วิหาเลมูลติงเยพลัมมานาเวตากุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจามังปาลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุปุติยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังกัตวะโมโลวาสาภะมะปะยิติโมหะปาลิตังเอาแล้วสวดอุตเตอะเปเปเรียกว่าสวดเขี้ยวขาดปลอดภัยของพญานกยุงทองเขี้ยวขาดจากบ่วงของนายพรานเตรียมมาคอยดักไว้นะเปิ่นไปเสาะหาเหยื่อหาป่าในเถินในถ้ำก็ถึงบาดติดบ่วงติดแห้วของนายพรานสักตื่อเนาะสะท่าจะนั่นพอออกไม่ออกสะท่าเนาะขบวนทุกขบวนมารถตู่ก่อตามปิกอัพก่อตามมารถเครื่องก่อตามไม่หนอมากันโดยความปลอดภัยเนอะมากินมาตานงานสลากเนาะสลากความปิ่นมาปิ่นอย่างใดอาจารย์ปะครูจลทานพิทักษ์ก็ดีท่านพระมหาสมชาติก็ดีอธิบายไปไม่ลายในเนาะมีแผวไผยานางยักษินีก้านี่ละอ่อนเล่งควายก้านี่มีลายในอยู่เหมือนกันเนาะวัฒนธรรมอันดีอันงามเนาะตามดีในธรรมประกอบว่าเฮาเดิน12มาก็เปิ้นทำบุญไปหาอย่างบรรพชนบรรพบุรุษบุพเปทัพพลีเปิ้นปล่อยเพศปล่อยผีนะเปิ้นว่าตั้งแต่เดิน12ออกมาปินเวลาอยู่1เดือนนะจ่ายยมพีบาลเปิ้นไขประตูหมอนะ6โล ตามในธรรมเปทัพพลีเปิ้นว่าไว้เนาะฉะนั้นเฮาก็ตามว่าละโอกาสเฮาก็ตานขันเขาขันน้ำไปหาตั้งญาติกาวงศาจะตานน้ำตานธรรมอย่างนี้ก็ดีเนาะเปิดอุทิศบุญกุศลส่วนบุญตานไปหาเขาเจ้าทั้งหลายที่หลงลับดับขันไปสู่ปาลโลกปันเนี่ยก็ปฏิบัติกันมากุปีซะนะฉะนั้นเฮาก็กินก็ตานกันไป ก็ปินตินาอนุโมทนาตีตังญาติโยมที่เปิ้นหับปินเจ้าภาพเนาะเพราะว่าจะเป็นท่านนายกอบจที่อาจารย์ประครูชลทานประกาศห้องตานต่างๆเปิ้นมาตานกันนี่ก็ขออนุโมทนาเนอะในส่วนบุญส่วนกุศลตีศรัทธาญาติโยมได้มารวมทำบุญกันเนาะแจ้งความจำลงประสงค์หมายในงานในครั้งนี้นะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในเมื่อว่ามาปะกัน1 ชั่วโมงนี่ตัวลุงเอานี่มาเล่ากำเกินเน้อนะถ้าว่ามีงานดอยนางแก้วเมื่อใดก็จะเอาประวัตินะความเป็นมาของแม่นางแก้ว เพื่อจะได้อันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะเปิ้นปิมมาหือนี่นะเคยวาแล้วก็หือมันเข้ากับบรรยากาศนี่มีงานนั้นที่บนดอยนางแก้วนะเขาจะเล่าประวัตินำกรรมนะก็เรื่องเล่าประวัติของพระแม่นางแก้วมีเรื่องเล่ามาว่าแม่นางแก้วนี่อีกสำนวนหนึ่งเนอะอันนี้นะทำสำนวนหนึ่งแม่นางแก้วนี่เป็นบุตรสาวก็คือเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองหาลิพุนชัยบุกโดหาลิพุนเมืองหิลันนครเงินยาง อันนี้นะนางมีจือหลินว่าลาวไอ้ปะนางมีจือหลินว่าลาวก่อนนางก็เป็นผู้ที่มีรูปโฉมโน้มพันอันงดงามเนอะกว่าแม่ยิ่งใดๆในแวนแคว้นนั้นเป็นตีหักตีโหงแหนของปอของแม่ผู้เป็นเจ้าของนครแต่เปิ้นหักโหงแหนลูกสาวเปิ้นเจ้าเมือง
จึงได้สร้างปราสาทเนอะอันงดงามไว้ให้นางอยู่นางก็จึงเป็นตีหมายป้องของเจ้าชายและก็บุคคลโทไปความที่มีสิริโสมอันงดงามได้เลืองลือจากเมืองสู่เมืองเนอะจากเมืองสู่เมืองก็ทำให้บรรดาเจ้าเมืองและก็ชายหนุ่มทั้งหลายต่างก็นำเครื่องบรรณาการของฝากของฝังมามอบให้อยู่เป็นประจำแต่ก่อนนางก็บ่ได้มีใจกับใจใดใจอื่นไม่นะนางก็มีอกมีใจกับไผนะจากกล่าวถึงเนาะจากกล่าวถึงชายหนุ่มผู้เป็นผู้ยากไล่คนหนึ่งชื่อว่านายกวงชายหนุ่มนี่ก็เป็นนายกวงนี่ก็คือเป็นคนที่อยู่เมืองเวลุคามป่าสร้างบ่นะโดอันนี้เปิ้นอยู่เวลุคามป่าสร้างบ่นายกวงนี่นะเมื่อว่าได้ยินคุณทั้งหลายเนี่ยเลิงลือถึงความงดงามของแม่นางแก้วบุตรีของเจ้าเมืองหิลันนครเงินนะนครเงินอย่างก็โดยความว่าบุพกรรมเนาะบุพกรรมที่ได้สั่งสมกันมาในอดีตชาติกับแม่นางแก้วนี่นะนายกวงก็จะมีจิตใจหลงไหลทันทีตามที่เปิ้นเราลือชากันในการละต่อมานายกวงจึงได้ไปเข้ามอบตัวเป็นลูกศิษย์ของครูบาตันเจ้าท่านหนึ่งเนอะ ในเมืองเวลุคามป่าสร้างแล้วก็ตั้งใจจะลำเรียนวิชาอาคมจนว่าได้แก่กล้าสามารถย่นระยะหนทางได้นะโดยกรรมที่สั่งลมกันมากับนางแก้วจึงได้กราบเรียนถามครูบาเนอะถึงวิธีการเข้าหาผู้ที่มีเดชเดชาเช่นเสนาอามาตย์แล้วก็เจ้าเมืองครูบาก็อยากให้นายกวงนี้ได้บวชก่อนเห็นนายกวงอยากจะเห็นนายกวงนี้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาจึงได้แนะนำว่าการเข้าหาบุคคลเหล่านั้นนะต้องมีวิธีง่ายวิธีที่ง่ายที่สุดที่อยู่มีอยู่วิธีเดียวนะที่ตั้งง่ายที่สุดก็คือการบวชเป็นตุเจ้าการบวชเป็นพระภิกษุเนอะเมื่อบวชแล้วเนาะก็สร้างความเหลื่อมใสให้กับบุคคลเหล่านั้นนะแล้วเข้าไปบิณฑบาตนะเข้าไปบิณฑบาตในบ้านในเฮือนเขาของเขาเปิดจะได้เข้าใกล้ชิดเขาเนอะนะนายกวงก็จึงได้มอบกายถวายชีวิตเข้าสู่ร่มภาคกาสาวพัฒน์ด้วยกันเนาะไปบวชเป็นลูกศิษย์ของท่านครูบารูปนั้นนะเราเรียนวิชาเนาะเราเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมต่างๆครูบาก็สั่งสอนนะโดยว่าบุพกรรมจึงได้ลาครูบาออกเดินธุดงค์ขึ้นเหนือก็เป้าหมายก็คือเมืองนี่ก็หิลันนครเงินยางนะจะมุ่งตรงมาไปดอกเป้าประสงค์ก็คือไปดูความงดงามของแม่นางแก้ว ไปดูความงดงามของนางแก้วจึงได้ใจวิชาย่นระยะหนต่างแน่ย่นระยะหนต่างใดนะที่ได้ลำเลียนมานี่เสียดายแล้วเฮนใดเนาะผมต้องใจลดนะย่นระยะหนต่างสมมติว่าจาก10 โยชน์เนาะเอาเลยให้โยชน์เดียวนะ16 กิโลก็ไกลอยู่นะ16 กิโลเนาะลำเลียนมาได้แล้วเมื่อว่าไปถึงเนาะไปถึงเมืองพระภิกษุกวงนี่ก็ได้เข้าไปบิณฑบาตตีไก่พาสาดแก้ววิมานทองของแม่นางแก้วผู้เป็นบุตรีของเจ้าเมืองเด้อ
นานวันเข้าไปก็ความสนิทสนมคุ้นเคยกันเกิดขึ้นแล้วนะพระภิกษุกวงจึงได้ลาสิกขาลาสิกขาปิ้นนานไปแล้วก็เข้าไปพักที่ไก่เมืองหันนั้นโก้งไปพักเขาที่ไก่เมืองหันแล้วนะแล้วก็ใจวิชาลองหนว่ารู้มีลองหนได้หายโตได้เนาะเข้าไปอยู่กับนางแก้วในพระศาสตร์สอยเวจยนในพระศาสตร์สอยของงานแม่นางแล้วก็คือกรรมมันสัญญาต่างๆนาเด้อนะต่อมาเลิงก่อนละแคะละคายเข้าถึงหูของพญาเจ้าเมืองนะผู้ปิ้นปอของแม่นางแก้วนะก็จึงได้ส่งคนจะซุ่มแอบดูหรอจนความแตกแล้วนะเจ้าเมืองก็จึงจับโตได้นะจับได้โกงเขาไปขังคุกนางแก้วก็เสียอกเสียใจจนร่างกายผายผอมไปนายโกงก็คิดว่าถ้ายังคืนอยู่เมืองนี้คงหาชีวิตบ่ได้แล้วจึงใจวิชาลองหนหายตัวออกจากที่คุมขังหนีปิกไปที่เมืองเวลุคามป่าสร้างหนีไปอยู่เต็มปูนก่อนนี่นะยาวอยู่เหมือนกันสถานฟังไปได้เนาะฟังไปรับไปนะก็เลยใจวิชาลองหนหายตัวหนีไปอยู่เมืองเวลุคามป่าสร้างเข้าไปกราบครูบาตันเจ้าที่บนโบสถ์นะขอรีภัยหมายความว่าเข้าไปกราบครูบาขอโบสถ์รีภัยทำกรรมหนึ่งนะแต่ด้วยจิตใจที่ผูกพันกับนางแก้วนะจึงลาครูบาเดินทางออกเดินทางแห่งกรรมหนึ่งในระยะการเดินทางนั้นก็คุ้นคิดถึงการลาสิกขาลาเพศตลอดเวลาว่าการที่ไปปะกับนางแก้วข้างนี้จะเป็นในภาละเพศแบบนี้บ่สมควรนะแต่ว่าเรื่องไปอ่ำสาวเนี่ยบ่สมควรจึงเดินทางไปถึงผาหลับนางไปถึงนาทีหารที่ผาหลับนางในเป็นวงเลยว่าปัจจุบันคือดอยผาหลาดนะมีประวัติมาดอยผาหลาดก็จึงได้พักผ่อนแล้วก็นั่งคุ้นคิดเรื่องการศึกษาลาเพศจากการปิ้นตุเจ้านะการศึกจากพระแล้วก็เป่าเดินทางลำห้วยนะมาตามลำห้วยจึงตัดสินใจเอาบาทไปขวางเอาบาทไปขวางลงทิ้งที่ห้วยในที่น้ำห้วยนะสถานที่นั้นจึงกลายเป็นวังทันทีเนี่ยกลายเป็นวังทันทีเจ้าบ้านก็เรียกว่าบาทค่ำวังบาทค่ำไปเนาะมาจนถูกวันนี้ก็จะอยู่ในเขตตำบลเชิงดอยนะตำบลเชิงดอยสะเก็ดปุ่นอำเภอดอยสะเก็ดปุ่นนะพอเดินทางไปถึงตีลำห้วยแห่งหนึ่งข้างทางจึงได้นั่งลงแล้วก็ไหว้พระและอธิษฐานลาสิกขาอธิษฐานจากการเป็นพระภิกษุลาสิกขาไปแล้วนาทีนั้นเพิ่นก็เลกันในปัจจุบันนี่ว่าห้วยนานซิกใบ ลำห้วยนานซิกใบนะอยู่ในเขตตำบลป่าเมงอำเภอดอยสะเก็ดปุ่นนะก็ด่านนางแก้ววกมาตั้งด่านนางแก้วเนี่ยเมื่อหูว่าปอของนางเนี่ยกีดกันความหักแบบสุดโต่งนี่แล้วก็หูว่านั้นกวงนี่ถูกคุ้มขังในคอกในคุกนะแล้วก็ได้ใจชีวิตอำพรางแอบหนีกับเมืองเวลุคามไปนางก็คิดที่จะ
ที่จะหนีตามนางหานานโกงนะนางคือคิดว่าจะหนีตามหานานโกงล่ะอาจจะไปโดยหาปีนานโกงจะนางก็กะเกมสะเบงไว้ว่ากะเกมสะเบงเสร็จแล้วก็แอบหนีนะแอบหนีออกจากเมืองหิรัญยนครเงินนครเงินยางนะฝ่ายว่าเจ้าเมืองผู้ปิ้นปอทราบข่าวเนอะก็โมโหโตโสโกธาเนอะเป็นอันมากมายเนอะก็ไปเอาวะถ้าเจอนั้นโกงตินไหนก็จะขาดทิ้งไว้ที่หันไอ้ดอกเปิ้นแค้น จึงได้นำไพ่พลเนี่ยนำไพ่พลและทหารคุณสนิทออกติดตามหานางแก้วซึ่งก็ตอนนี้มีต้องแล้วเปิ้นมานเนอะนางแก้วเปิ้นมานนางแก้วเดินทางเลาะลัดเลาะมาตามไหลทางเนอะมันจะเตียวกลางตั้งก็ตามลัดเลาะโกเปิ้นมหันใส่ลัดเลาะมาตามไหลกลางตีจดจำจากกำบอกเราของนานกวงนะจนนางเดินทางมาถึงยอดดอยผีปันน้ำ ถึงยอดดอยผีปันน้ำนะคือถ้าเฮามาจากเจ้งไฮในด่านขวามือจะเป็นอาจจะเป็นตาน้ำนะเป็นตาน้ำคือน้ำออกคือน้ำออกจากตีนเขาไหลลงสู่ลำห้วยก็กลายเกิดเป็นตุ่นน้ำนะเกิดเป็นตุ่นน้ำลำธารเนี่ยเนาะไหลไปฝั่งตั้งเจียงไฮเนอะฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตาน้ำตีนไหลออกจากตีนเขาตีนดอยเนี่ยไหลไปสู่ลำห้วยกลายเกิดเป็นตุ่นน้ำไหลไปฝั่งตั้งเจียงใหม่เนี่ยเมื่อวันนางแก้วมาถึงสถานตียอดดอยนั้นแล้วจวบกับนานกวงก็เดินทางมาพอถึงกันพอดีว่ามาหอดถึงกันที่หันเนาะนายกวงกับนางแก้วมาปะกันที่ยอดดอยผีปันน้ำพอดีทั้งสองก็ได้ไต่ถามกันสารทุกข์สุขดิบนะตามภาษาโพเมนะเปิ้นโทรไปนะแล้วก็นอนข้างคืนอ่างแลมกันที่หันคืนหนึ่งฝ่ายว่าพญาเจ้าเมืองเนาะผู้ปิ้นปอของนางแก้วนี่นะเมืองหิรัญยนครเงินยางปรากฏว่าผู้ปิ้นปอของนางแก้วพร้อมกับไพร่พลนี่เดินทางมาถึงยอดดอยผีปันน้ำพอดีอยู่หันก็ไปป้าใส่ในไปป้าหันนายนานกวงกับนางแก้วอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ้าเมืองนะพญาเจ้าเมืองก็ยิ่งว่าเกิดโทสะบันดาลโทสะปิ้นยิงหนักเนอะสั่งให้ทหารคุณสนิทนะทำลายนานกวงแล้วเอาสีหนาดนะเอาปืนจ่อลางของนายกวงนะนางแก้วหันดังนั้นแล้วก็จึงเอาลางของตัวเองเนี่ยนะเข้าไปทับลางของนายกวงเนี่ยใครมาบังลูกกระสุนไว้เนาะก็ประจวบกับเวลาที่ทหารลันไกปืนสีหนาดพอดีนางแก้วจึงถูกปืนตายฆ่าตีเนอะนางแก้วตายไปตอนนั้นน่ะนานกวงจึงนำเอาลางนานกวงจึงลายมนตองคาถาเพื่อป้องกันตัวแต่ก็บ่สามารถจดจำมนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ได้สมสู่กับนางแก้วซึ่งก็มีต้องแล้วนะจึงถูกทหารยิงตายตามกันไปนะตามคำสั่งของเจ้าเมืองในกาลต่อมาสถานที่นั่นน่ะจะโยมทั้งหลายในกาลต่อมาสถานที่นั้นก็จึงได้ถูกเรียกว่าดอยนางแก้วนี่ดอยนางแก้วนะ เอาก็ว่ากันดอยนางแก้วสืบต่อมาส่วนวาดน้ำที่ไหลไปตังเจงไฮก็จึงได้จือว่าตามนางแก้วว่าน้ำแม่ลาวในลาวเนาะ
น้ำแม่ลาวซึ่งก็เป็นจีหลินของนางแก้วแล้วก็ส่วนว่าตีไหลไปตังเจียงใหม่นั้นก็ได้ชื่อตามนานกวงนะก็ว่าน้ำแม่กวงน้ำแม่กวงเมื่อว่าคุณทั้งสองจบชีวิตลงแล้วเจ้าเมืองก็จึงสั่งให้ไผ่พลฝังนางแก้วกับนานกวงไว้คนละฝั่งดอยผีปันน้ำคนละฝั่งดอยผีปันน้ำเนาะแล้วก็ลายมนกำกับเอาไว้ว่าชายหญิงใดก็ตามตีเฮนมนนะเฮนมนมาจากฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งใต้เมื่อมาถึงดอยมอนนี่แล้วก็มนตรานั้นก็จะเสริมรุ่งทันทีต่อมาคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาระยะหนทางระหว่างเชียงใหม่เชียงรายมักจะนำเครื่องเส้นไหว้บวงสรวงต่างๆตามตีตนมีติดโตมานะวางปูชาวิญญาณของคุณทั้งสองไว้เนี่ยบางรายก็มาบนบานสารกล่าวเอาไว้นะหากว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นะสำเร็จดังความปรารถนาก็จะนำเครื่องบวงสรวงนั้นมาเส้นไหว้แถมอีกก็จึงกดแตรว่าเพิ่นขี่รถโอ้แต่คืนนี่แหละรถ10 ล้อ18 ล้อจ้างเขาได้ลงเนี่ยมันเป็นแก้ลุมนะกำลังกายมาถึงปั๊มเนี่ยนะรถหน่อยรถใหญ่ก็ตามนะมหเจ้าตีเปิ้นมาถึงนี่เปิ้นมาจะปิ้นลิงด้อยขึ้นตังปูนมาก็ลุงตังเจียงใหม่มันจะปิ้นกลางด้อยนะรถแต่ละกันในบางกันเปิ้นก็กดแก้บางกันเปิ้นก็บ่กดแก้หาผ่านมาตอนนี้ในการละต่อมาผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องตีบนบานศาลกล่าวเอาไว้ก็ได้มาสร้างศาลาสร้างรูปปั้นหรือว่า สร้างศิวลึงอย่างที่ปรากฏทุกวันนี้นะ เรื่องนี้ก็ จบรูปไปเนี่ยปิ้นตีมาตีไปตีเปิ้นจำสืบกันมาพระเจ้าภิกขุชลทานพิทักษ์ท่านอาจารย์เปิ้นได้ลิขิตไว้เมื่อว่าวันที่25 มกราคม2525ละปีแล้วนะสะดาเพื่อก็มอบไม้ถวายตุลุงเอานี่ไปเหลาให้กับมาตุลุงนะตุลุงก็เหลาไปนะสะดาอ่านกุมาอย่างได้ก็ขอสุมาอภัยด้วยเด้อสะดาเด้อเดี๋ยวเปิ่นก็จะมาต่อจากตุลุงเนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์สะดาตามที่ตุลุงได้เล่าตามที่ประวัติที่อาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์มอบหมายมานี่นะสะดาเมื่อว่ามาถึงที่นี่แล้วก็สถานนี้เป็นตำนานตำนานที่ยาวนานนายกวงนายลาวนางแก้วเขาเนี่ยนะเปิ้นปิ้นมีความหักอันอมตะผูกพันกันเลยเป็นที่มาที่ไปของดอยนางแก้ววันนี้ก็เจริญพรตอนรับที่เปิ้นจะมารวมทำบุญมหาทานอันยิ่งใหญ่นี่นะครูบาดอยเปิ้นว่าบินมหาทานสลักภัตตาหารนี่นะ ศรัทธาที่เปิ้นมาแล้วเปิ้นก็จะเอาก๋วยมา2 ก๋วยเอาตาลเข้าพระธาตุให้ก๋วย1ออกบัตรออกเบอร์ให้ก๋วย1และเปิ้นจะมีตุ่นก๋วยทั้ง2 ตุ่นจะตานอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ1 ตุ่นแล้วก็ปักยอดของอาจารย์เจ้าคุณมหาศัพท์ทั้ง1 ตุ่นนี่กะ2ทันเทละทั้งสองเนี่ยเปิ้นเป็นผู้ที่ริเริ่มการก่อตั้งมาแต่หึงนะโมน่ะเป็น20-30 ปีพุ่นก็มาสำเร็จกับหมู่เฮาเจ้าขาทั้งหลายเนี่ยเนาะครูบาอาจารย์ที่เป็นตุนช่วยกันเกิดกันสร้างนะจนว่าเป็นผลสำเร็จเสียงปัจจัยไปต่อใดอาจารย์ท่านพระครูชลทานก็ดีท่านมหาก็ดีเปิ้นก็แจ้งยอดนะแจ้งยอดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมเนาะวันนี้ก็ขอเชิญเดินทางเข้ามาโดยความปลอดภัยเนาะศรัทธาอันนี้ยาภัยยาบโทรมากันเดียวกันเนอะเจริญปอนเจ้าต่างได้ไม่รอเจ้าพี่น้องโดยหล่อมาเจ้าชัดเจนดิถ้าพูดนะเจ้าเย็นดีเจ้ายินดีเนอะอนุโมทนาเนอะสาธุเจริญปอนฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็จะมากันมากินมาตานบางพองเปิ้นก็จะเอาอาหารเพลมาโลมตัวเมื่อเจ้านี้ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมท่านครูบาศรีหมื่นนี่นะอาจารย์พระครูชลทานว่าวันนี้เพื่อจะมาปิ้นเจ้าภาพข้าวตุ่มไม่หรอกปิ้นข้าวตุ่มก็ดีก๋วยเตี๋ยวก็ดีอย่างหลายอย่างวันนี้โฮงตานก็มีนักเหมือนกันแต่ชงเจ้านี่กะครูบาอาจารย์8 ตุนถึง3 บันเนนนะคุณขับรถแถมมานอนด้วยกันเนี่ยต่างปังน้ำทุว่าฮือพองแม่ชื่นใจไพวันเขาตุลุงเช้าก็มาด้วยตุลุงเช้าลืมกันแล้วก็เปิดตึงในมนมดนะตึงอำเภออำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป้านะแต่บางตุนบางองค์ประกอบมีการไม่งานที่วัดที่วานะที่บัสามารถที่จะมาได้ก่อนปียังเนาะปีนี้แปลว่าปีทดลองก่อนนะปีทดลองแต่ปีต่อไปก็จะมีแถมก่อวากันกำเนาะตอนนี้ก่อนที่ตุลุงจะได้วัดวางลุงเนี่ย3:40แล้วจะขอลองเช็คคืนเช็คสายนะศรัทธาญาติโยมเนาะที่เปิ้นจะโทรมาก็โทรมาได้เด้ออันนี้ตอนเจ้านี้ก็มีแม่ครูเกษณีแม่ครูกันดาศรีเนตรโดยฟังอยู่ชัดเจนดีแม่อัมพรปุ่นทางจอมตองปุ่นนะฟังอยู่แม่ครูทองคำที่วงคำคุณแม่ศิรินทิพย์บุญเลิศลายมือเจ้านิ่มป้อนลายเพราะว่าตุลุงลุกเจ้าตามปกติมัน4 โมงปลายกันดูเดี๋ยวนี้3 โมงปลายเปิดสายก็เดี๋ยวพระครูชลทานจะต่อตุลุงเลยนะเจริญพรท่านครับหลวงตาตื่นเช้าครับหลวงตากฤษหลวงพ่อกฤษพุทธอุทยานปางโมนะชัดฟังอยู่เนาะมาเนี่ยเดี๋ยวก็มากะมาดูวัฒนธรรมถวายความเคารพหลวงตาหลวงพ่อกฤษนะเจริญปอนเจ้าตุลุงแม่พิมพ์ป่าแดดเนาะทุนเจ้าได้เดี๋ยวก็ถ่ายทอดต่อถ่ายทอดละนะชัดเจนเลยเนาะเจ้าชัดเจนดียินดีเลยฝนก็ตกละฝนก็มีละคือละฝนตกสิเหมือนกันวันนี้มีละเป่งเรื่องหมอกลุ่งละนี่เจริญปอนมันจะจ่ายเจ้ายายพรลูกเจ้าได้ครับตื่นเจ้าชัดเจนเลยเนาะฮัลโหลฟังอยู่เนาะดีละชัดเจนดีเจริญปอนแม่จันทร์สีสุขฟ้ามึงฝางนั่นแหละฝนตกขนาดมึงฝางตอนนี้โต๊ะห่อโต๊ะขึ้นซีหน่อยเดียวเดี๋ยวนี้เป่งลึกที่ได้ทำแก้วตรงน่ะดีแล้วเหรอนะกะของเป็นแล้วการกินตานแล้วก่อนนะพอแล้วกันก็ตกเนาะที่นี่ไม่ตกขนาดนี้ก็ยังตกอยู่เลยจุ่มยินเนาะวันนี้ก็จะเจริญพรต้อนรับตั้งคณะของแม่บุญปันคุณโยมแม่จงดีคุณโยมกนกพิษชัยนาเขาเนี่ยหลายท่านจะมากันเจริญพรศรีโพธารามแม่สุกแก้วเนาะสลับปีอย่างหนึ่งฟังเจ้าละก้ายินดีเด้อ
ชัดเจนชัดเจนวันนี้ก็ฟังการถ่ายทอดกันจุดจบรายการบ่เนอะเจริญปอน จ้าค่ะไม่ขายจ้าลุง แม่ศิรินทิพย์เนาะ จ้าฟัง ฝนตกทางกรุงเทพอ่ะ แต่ว่าตกหน่อยเจ้ามันตกนักตกต้องจำหน่อยเหมือนกันมันตกสีน้ำขึ้นแล้วกว่าน่ะนะตกบอกจุ่มบอกจุ่มนะเราทำบ้านไม่ตกแต่ว่าตอนนี้หมดตกต้นมาสองสามวันแล้วเจ้าแต่กะทางจันแต่ชัดเจนนี่เจ้าชัดเจนดีเนาะเจ้าเจ้าเจริญปอนเด้อค่ะไม่ขายเจ้าก็เดี๋ยวก็ฟังต่อแถมติดตามไปตัวหลายตุนหลายก็เนาะเจริญปอนเจ้าแก่ภาษาเจ้าตุลุงไม่สุเกศิลปพรสิทธิอโนมาปูนเลอติดตามตุลุงสมัครตุลุงเข้ารายการนั่นเลยเจ้านี่ตั้งสายไต่โซนไต่ขออนุโมทนาสาธุตัวเด้อตุลุงเนอะยินดีเนอะฟังการถ่ายทอดเนอะเจ้ากับไว้สานะตุลุงสาธุเจ้าแต่ขึ้นรับดีเนี่ยตัวปีหนุ่มมาห้องตี2 กึ่งตัวลงเข้ารายการเจริญปอนกับไว้สาเจ้าตุลุงใส่ปากการแม่สีทอนเนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้าแต่ระดมฝนตกขนาดกระเดียเนี่ยเดี๋ยวนี้ตกอยู่กะเจ้าตกกระซึกนี่ตกขนาดกอยมากะมีสายไว้นะแก้วบัดตกกะบัดตกสิ่งขึ้นแล้วหน่อยเดียวน่ะเดี๋ยวนี้เป่งบ่ล่ะดีแต่น่ากะมันจะมีงานดีแต่ยินดีเด้ออนุโมทนาตั้งเมืองฟางฝนตกว่ะปีนี้กอยกันมาเด้อเจริญปอนไว้สายครับตุลุงที่ตามฟังเลยปอนนั้นประเสริฐนาน้อยนาแดงอย่างชัดเจนครับชัดเจนเลยวันนี้ผมมีฝนตกเข้าไปดีกะเขตกำวันดีเนาะประวัติด้อยนางแก้วครับขอสาธุบุญด้วยครับเนอขอบคุณปนานเนอใจถึงครับยินดีหลายๆครับเนครับโนโมตนาเนอสาธุปนานเปิ้นก็เป็นตัวแทนพี่น้องเมืองนานนะพี่น้องเมืองนานนี่ก็เปิ้นฟังกันหลายสีคำเนาะสีคำเรดิโอสีคำนี่เปิ้นอยู่เมืองอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านบ่เด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในจังหวัดน่านนี่ครูบาที่แรกว่าจะเอาคลิปของครูบาน้อยวัดถ้ำเวรุวันนี่กะเนาะเปิ้นสติจะดีเนาะสติจะดีเปิ้นมรณภาพไปแล้วนะเจริญปอนสาเจ้าตุลุงนี่แบบสมบูรณ์เมื่อไหร่เสียท้องเพิ่มเมืองเสียลำปางเจ้าลำปางแม่ฟังสถานีไหนบุญญาวาสบุญญาวาสบุญญาวาสเพิ่นก็เปิดแต่ดีเจ้าได้เพิ่นอันนี้มาขอโมทนาสาธุตัวเนออนุโมทนาโดยกันกะเนาะฟังเพิ่นถ่ายทอดเนอสาธุเพิ่นจะถ่ายทอดโมนั้นด้วยนะเพิ่นถ่ายทอดนะก็แต่ว่าบุญญาวัดก็ถ่ายอยู่กะเนาะก็ว่าเพิ่นมีรายการประจำเพิ่นมีรายการประจำแต่กะพี่ยันยกมือสาธุอนุโมทนาได้มั้ยเนาะเจ้าเขาไปนอกไปไม่ได้เนาะแม่น่ะขออนุโมทนาสาธุตัวเองกับพ่อละเนาะนั่นน่ะยินดีแม่เด้อสาธุทางงานเมืองลำปางก็ได้ฟังกันเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ถ้าว่าไผจะรวมบุญก็โทรไปที่ท่านมหาหั่นเด้อท่านมหาเพิ่นก็
จะได้เป็นสะพานบุญนี่กะนะก็ถามว่ามีบุญก็ไม่ได้มาโคจรมาปะกันวันนี้นะ มีพระครูชลทานเป็นเก้ามีตังอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมมีท่านมหาสมชาติปิตุปิยุ่ยตัวสามเณรเขาเนี่ยมากันเพราะว่าทำมีบุญก็ไม่ได้มาโคจรมาปะกันเพราะว่าสักมื้อไหนก็มาให้เจอหนึ่งนะแต่ว่าปีนี้ก็ได้รับการตอนรับพี่น้องศรัทธามาทำบุญกันหลายปีหน้าเขาก็จะมีต่อไปแถมนี้กันเนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาวันนี้ก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยศรัทธาโทรกันมาได้อยู่ตอนนี้นะ40เก่าอยู่เนาะเดี๋ยวออกก่อนรายการเปิดเพลงรอท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์เข้ารายการอันนี้ก็ใจสถานีคอมบุกของอาจารย์มหาสมชาติ ไปตันใดประกอบติดตามโดยไปนะวันนี้ต้องขอบคุณทางคณะวัดฝายหินด้วยวัดฝายหินนี่เป็นนำเอาทีมงานมาถ่ายทอดเสียงซึ่งเปิ้นก็นำทีมโดยตัวปีหนุ่มแล้วก็ลูกเนนแถมไม่กะ2-3ก็แล้วปีนั้นถิ่นฐานด้วย ปีนั้นถิ่นก็มาเป็นเจ้ากี่เจ้าการมาตั้งกองตั้งสังไว้หมดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอกาสในวันตั้งหน้านี่ก็มีการไม่งานแต่ละวัดนี่ก็ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจที่ได้เปิดโอกาสให้ลูกพระหลานเนนลูกศิษย์ลูกหามาถ่ายทอดเสียงในครั้งนี้โดยเนาะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมวันนี้ศรัทธาก็อยู่ตั้งบาทตั้งจองก็อนุโมทนากันอนุโมทนาสาธุการกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้เข้ามากินมาทานกันวันนี้เนาะเอาละตอนนี้ไปก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่างงานตัวลุงก็จะได้ออกรายการก่อนเปิดว่าจะได้ให้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนาะมาเข้ารายการในตอนนี้ทำกรรมเปิดเพลงตัวใดมุนตัวนี้นะ อาจารย์ก็เดือก็ปักกันในภาคสนามทำกรรมศรัทธาก็ขอนำรายการจากดาศรัทธาไปก่อนแต่ไปหมุนคืนไปไหนนะเดี๋ยวเปิดเพลงรออาจารย์พระครูก่อนตุลุงก็จะอยู่ทั้งหมดเนี่ย จะเกมเกมโตสะดองผ่าเกมไว้เนาะอยู่ดีมีสุขจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มี
คนเข้าวัดน้อยจังอยากให้เหมือนก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญเชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญแจ้งสีแดงงามตานกบินทลาออกมาจากรวงรังคิดถึงเรื่องเก่าเราบวชแต่หลังช่างที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพเพื่อนคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพดอยชุมคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบาร
นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีทองเมืองธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยตุงผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสั่งสมท่านบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเน้อขั้นรายการให้เหมาะเนาะตุลุงแดงก็บ่แล้วตำเดียวเน้อลูกควายศรัทธาญาติโยมฟังจบไปแล้วเนาะเรื่องราวเป็นตำนานเน้อศรัทธาตำนานนี่คือตำเมินๆน่ะตำไปตำมาตำเรียกผ่องลืมไปผ่องตกลงแล้วว่าอย่างไรบอกว่านายกวังนางแก้วแล้วก็นายลาวอีกมีนายลาวเห็นคนก็อย่างหู้นะเดี๋ยวตุลุงแดงจะมาเฉลยครูบาที่ว่านั้นครูบาที่อันวัดอย่างก็เวรุวันอีกครูบานั้นก็คือตุลุงแดงนั่นนะตัวเพิ่นสูงอย่างเดียวกันนะจัดก่อนปุ้นเป็นครูบาน่ะจัดนี้ก็ได้มาเป็นครูบามาพัฒนาอยู่ที่ดอยนางแก้วโดยเปิ่นเนาะตัวลุงก็เป็นพระสงฆ์นักพัฒนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ชื่อราชทินนามตามงานที่เป็นทำพระครูชลทานพิทักษ์นะไปไหนก็ยุงกับป่ากับดอยกับเขานั่นนะก็เลยได้ชื่อว่าอยู่นี่พิทักษ์ป่าพิทักษ์เขานี่บ่ต้องไปอยู่ในเมืองก็เขาว่าก็เลยได้มาดูต้นน้ำลำธารที่ดอยนางแก้วนี้นะมันเป็นขุนน้ำศรัทธาญาติโยมเป็นขุนน้ำถึงสองฝั่งไปทางเชียงใหม่กับแม่น้ำกวางฝั่งไปทางฝั่งของเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้นี่น้ำขุนลาวเนาะเป็นขุนน้ำเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เปิ่นเนี่ยเปิ่นทำการที่
หม่อนสีสองเมืองดอยนางแก้วของเฮานี่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการอนุรักษ์รักษาต้นน้ำลำธารไว้ฮือตึงปีน้องเจียงใหม่ไว้ฮือตึงปีน้องเวียงปะเป่าของเฮาได้มีน้ำใจตลอดถ้าบะอนุรักษ์รักษาไว้สถาญาติโยมหนตางไปถึงไหนนะตีมันก็โล่งก็เตียนไปถึงหั่นเป็นตีทำกินเป็นสวนกาแฟเป็นอะไรอะไรทำไมไปถ้าบะรักษาไว้นะก็รักษาอนุรักษ์รักษาไว้โครงการในการที่เขาทำเรื่องของม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งในเปิดห้องว่ากุศโลบายหรือว่าอุบายในการที่จะให้คนทั้งหลายหันความสำคัญของสถานที่ตรงนี้ตีหัวน้ำขุนน้ำนี่ห้ามมีการตัดไม้ทำลายป่าก็ช่วยกันดูแลพอกอยกันตลอดมานะหนึ่งในนั้นที่อาตมาได้ฮู้จักมักคุ้นก็คือตู้ลุงแดงหรือว่าพระครูชลทานพิทักษ์ซึ่งเปิ้นมีภูมิลำเนาอยู่ที่ดอยสะเก็ดนะท่านอาจารย์พระครูก็ดูแลหลายๆพื้นที่ตึงในตึงฝั่งดอยสะเก็ดแล้วก็ฝั่งของตังเวียงป่าเป่าเนี่ยเป็นมีกิจกรรมตั้งเวียงป่าเป่าครูบาอาจารย์เป็นก็มาตังดอยสะเก็ดนี้เป็นมีการบวชป่าทุกปีนะสถาญาติโยมบวชป่าสืบชะตาป่าทำพิธีตีดอยนางแก้วเนี่ยปีก่อนอาตมาก็ได้มาร่วมงานกับตุ้ลุงเนาะมาช่วยตุ้ลุงนะก็ตุ้ลุงถ้าจะลืมซองอาตมานะยังไม่ได้ทวงกันมาแยกกันในสถานจิตอาสาทั้งนั้นเลยมาทำงานทำการอย่างเนี่ยหมู่เฮานี่พอตาหู้ใจกันบ่ได้ทำงานเพื่อต้องการปัจจัยอย่างทั้งนั้นมาทำงานถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีจิตใจฮักป่าฮักเขาเหมือนกันอาตมาบกรก็ตอนเป็นฆราวาสญาติโยมนี่ก็ทำโครงการกับท้องถิ่นแล้วก็ตั้งพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบวชป่าสืบชะตาป่าสตาหลายคนว่าไปบวชไม่อย่างป่ามันไปได้เรื่องอย่างอีนะมันก็เปิดห้องว่าเป็นอุบายในการที่ให้คนในอย่างนั้นก็เกรงใจพ้องนะผ้าเหลืองมันติดอยู่หันเต้นเวิร์นมันจะไปตัดมันก็กลัวนะสตาบางคนเปิ่นก็กลัวก็เว้นกลัวเป็นบาปเป็นกรรมพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปบวชเอาไว้แล้วห้ามตัดฝ่ายตัดของแม่อันเป็นไปเขาก็กลัวกันนี่ก็เป็นกุศโลบายนะสตากุศโลบายทำให้คนทั้งหลายฮักป่าฮักเขาทำไมต้องฮักป่าฮักเขาเพราะว่าป่าไม้ภูเขาถ้าบ่มีต้นไม้ใบหญ้าบ่มีต้นไม้รักษาไว้ภูเขาก็เป็นภูเขาหัวล้นภูเขาหัวล้นฝนตกมามันก็ไหลหลากไปท่วมบ้านท่วมจองพี่น้องเจ้าบ้านและที่สำคัญเนี่ยบ้านเฮาเป็นบ่มีหิมะนะสถาญาติโยมก็ต้องอาศัยน้ำติต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่นเก็บไว้น้ำไว้เวลาช่วงฤดูแล้งเปิ่นก็ก่อยคายน้ำออกมาทำให้เฮามีน้ำใจตลอดปีแต่ถ้ามันมีต้นไม้ล้อมันก็ดับปีเงาะน้ำนะอันเนี้ยครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบ่ได้ทำเรื่องของอยู่ในวัดในวาพัฒนาวัดวาอย่างเดียวสถาต้องมาช่วยกันในด้านนี้ตัวพี่น้องเจ้าบ้านทำไร่ใส่สวนมีน้ำมีท่าได้กินได้ใจมีเศรษฐกิจครอบครัวที่ดีเปิ่นก็มากินมาตานกินมาใจจ่ายเตตานมันอาศัยซึ่งกันและกันเนาะตัวเจ้าก็ห่วงตรงนี้นะบ่ใจห่วงกินนะห่วงว่าศรัทธาเปิ่นจะอยู่อย่างใดเฮามีเวลาที่จะนำเปิ่นเนี่ยเปิ่นทำอย่างก็ป้ากันเนี่ยกันทำหลวงปู่พระราชจินดานายกเป็นเจ้าคณะจังหวัดลำปางสมัยนั้นเนาะณปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดได้ทำโครงการนี้ร่วมกับอาตมาหลาย10 ปีซะท่าจนเป็นที่เรื่องลือของต่างจังหวัดลำปางหลวงปู่ตู้เจ้าป่าตู้เจ้าแพะนะไปนอนป่าไปนอนสืบชะตาป่าถ้ามีงานสืบชะตาป่าแล้วไผมาต้องไปถามหาที่วัดอารามหลวงวัดเจดีย์ซาวปุ่นไปนอนป่าปุ่นมีคนว่าให้เปิ่นอยู่มาสืบชะตาป่าแผ่วป่าเมียงแจ่ซ่อนเพศทาเพื่อจะเป็นอุบายเป็นกุศโลบายทำให้คนทั้งหลายเทวดาอาหักทั้งหลายได้ช่วยกันดูแลป่าดูแลเขาเนาะ
อันนั้นตั้งลำปางตั้งฝั่งเชียงใหม่นี่ก็มีหลายรูปหลายองค์แต่หนึ่งในนั้นที่อาตมาได้สัมผัสโดยตัวตนของอาตมานั่นก็คือท่านพระครูชลทานพิทักษ์วันนี้ก็มาเตรียมงานตั้งวันก่อนละหลายวันแล้วท่านพระครูเวลาจะมีงานที่นี่เนี่ยเปิ่นเตรียมงานเป็นเดือนส่วนตัวของเปิ่นงานนั้นงานนี้กว่าขาดตกบกพร่องก็ทำเองไปนักเนาะมาเตรียมสถานที่ก็หันเปิ่นถ่ายรูปถ่ายลงเฟซลงไลน์ไปก็ตุลุงก็มาตั้งแต่วันก่อนละวันนี้แต่คืนก็มานอนด้วยกันที่นี่เนาะตอนนี้ก็รอจะเข้ารายการสักจำลำกำเดียวก่อนนะแต่งตัวแล้วจ้ะทาแป้งทาอย่างก่อน ยุงครบ เนาะศรัทธาวันนี้ก็มาพบมาปะกันเนอะตุลุงเปิ่นมักเมียงเปิ่นว่ากาแฟ2 แก้วเต่าเมียงอม1อีนะฉะนั้นก็ศรัทธาเอาเมียงมาให้ตุลุงจิมเนอะก็กำลังเดินทางกันหลายคณะด้วยกันตะกี้ลากฟังตุลุงยองจัดรายการโยพี่น้องกำลังเดินทางมาจากตังเมืองฝางเนอะจากตังเมืองฝางจากตังเชียงใหม่จากตังลำปางเมืองฝางนี่ออกมาแล้วสตาออกเดินทางมาแล้วก็ตังลำปางนี่ได้ข่าวกันไว้ว่าอาจารย์เดินทางกี่โมงอาตมาก็ว่าในก็จะไปสัก6 โมงนี่ก็แม่ออกทาง6 โมงไปถึงปุ่นประมาณ9 โมงนะจากลำปางเขาจะไกลกว่าเขาอีกนะก็คงจะตามนั้นถ้าออกเดินทางสัก7 โมงปลายแพะมาถึง10 โมง11 โมงเปิ่นเตดแล้วนะศรัทธาวุ่นวายเนอะจังใดก็ตามก็ขอให้ทุกท่านทุกคณะเดินทางโดยความปลอดภัยสวัสดิภาพมาถึงที่นี่มาทำบุญปิกบ้านปิกจองก็สวัสดิภาพปลอดภัยเหมือนกันคู่คนต่างเพก็เตรียมรอรับนะวันนี้มาเจ้านี่เตรียมรอข้าวต้มครูบา40,000ก่อนจำลำกำเดียวก็คงจะเอามาแล้วก็ข้าวต้มนี่ ครูบาตื่นแล้วยังครูบา40,000เนาะวันก่อนหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินนะหลวงป่อท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอก็มาบัญชาการอยู่ด้วยกันนี่จนค่ำจนดึกแล้วก็กลับไปเจ้านี้ก็กลับมาแห่มใหม่นะค่ำคืนที่ผ่านมาก็อยู่ที่นี่จำวัดด้วยกันที่นี่8 รูป9 รูปศรัทธาใครโยมแห่มคนหนึ่งนะก็อยู่ด้วยกันนี่นอนด้วยกันนี่อากาศตั้งบนเพื่อเย็นเนอะอีป่อยอีแม่ตั้งหลายเย็นปนหนาวนะอย่าบอกฮึเนอะบ้านเฮาฝนตกนี่บอกอากาศสบายแกพาถอดเสื้อถอดอย่างได้ทีนี้นี่ต้องตุ้มผ้าห่มเนอะศรัทธาเฮยเนาะอากาศมันเย็นแต่นะนอนกลางคืนนี่ห่มผ้าห่ม2 ผืนยังเอาบ่อยู่นี่ก็อันละเนาะถ้าหน้าห้อนเนี่ยมาอยู่ตังเพศจะม่วนศรัทธาเนี่ยมีต้นไม้บนยอดดอยนี่อากาศจะเย็นสบายบ่เหมือนตั้งหลุมเฮาเนาะบ้านบ่มีต้นไม้บ่มีภูเขาอะไรอย่างมันเป็นคอนกรีตเสียส่วนใหญ่อากาศก็เลยร้อนซะท่ามาอยู่ตั้งเพศเฮาก็คิดว่ามันจะร้อนอย่างตั้งหลุมนะหมวกอุ่นก็ลืมมาอันนี้กลับไปบ้านดิมที่จะเป็นวัดนะมีบอกมีเหมยลงเนอะคุ้มนี่นะนี่แซมอ่องอ้อน้อยเหี่ยอ่อนน้อยหัวมันล้านซะท่า ตุลุงเข้าใจแต่งตัวเนอะได้เวลาแล้วมาเฉลยเรื่องอันปูเล้าเป็นไหวกำเนื้อกันเดียวเนี่ย อันแม่นางแก้วแหมชื่อเป็นเล้าใจกาตุลุงจะเขียนยังได้บอกฮู้นะเปิดได้ฟังคนบ่เก่ามาตุลุงนี่ทุสถาวิทยายุทธหลายอย่างหลายประการนะสมัยเป็นทุเจ้าหนุ่มๆนะตีปาดตีก้องเป่าแน่ก็ได้เครื่องอันแห่ปื้นเมืองเนี่ยเล่นได้แห่กุยางนะสมัยนั้นเนาะคนสมัยก่อนเนี่ยเปิ่นนั้นมีปอยมีลำมีปอยเปิ่นมีแห่เนาะตุลุงชอบไปดูแล้วก็จดจำเอามาอันนี้อย่างใดจ้าอีแม่ยังเปิดโอกาสให้โทรตั้มเตือนนะนี่อย่างใดนี่ฮะลูกจะเอาซองมาเอาซองยังนี่ว่าดอยลุงซองมาหือซองเป่านี่มาตัวก่อนซองเป่านี่ก็มีครับเปเลยอย่างว่าซองเป่านี่ว่ามันมีไม่อยากไปหืออีกเป็นยังเพ่ก็มีกับเป็นตึ้งเตรียมหรอมีมปนนักตุลุงแดงว่ามีมปนนักเอามาไต่นึงอีวะตุลุงแดงเอิญมานี่เอามาเลยวะ
ตุลุงแดงเงินมาใส่นี่เอามาเลยเอามาเตอะถ้ามีเอามาเลยเจ้าสาธุนะเดินทางเลยยังเดี๋ยวนี้เป็นว่ามาโทรมาบอกเรื่องอันสองเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะตอนนี้ก็ล้อครูบาอาจารย์สักกรรมเด้อเปิ่นแต่งเนื้อแต่งตัวเพราะว่าตื่นมาก็จัดโน่นจัดนี่นะเนี่ยเจ้าของงานคนทำงานอย่างเอี้ยหันอย่างพิษหูพิษตาก็โหลดไปจัดการเดี๋ยวคนเปิ่นมาจะมาตันนี่เนาะก็เดี๋ยวตุลุงก็จะมาเข้ารายการเนอะส่วนอาตมาภาพก็จะต่อจากตุลุงจบไหนก็ต่อฮั่นนะเดี๋ยวนี้เข้ารายการจ้า14 นาทีเดี๋ยวก็ให้ตุลุงต่อไปแหม14 นาทีก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะงานอย่างอีนะงานเข้าสลากหรือว่าปุพพเปตพีเนี่ยตีม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วพยายามจะให้มีกิจกรรมนะกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกปีละครั้งก็ยังดีศรัทธาเป็นการจุมนุมของชาวพุทธของเฮาผู้มีจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศลเจริญพรแม่ไม่ยินว่าผู้เล็กยังเสียงไม่ยินกันเนี่ยฮะอย่างไรเสียงปุ้นบ่ได้ยินก็ว่าอย่างไรโอ้อีแม่เสียงบดี เจริญพรแม่พวงพกาเจ้าไม่ยันสตังนี่ก่อนไม่หนีบสตังตุลุงเอาก็ไม่หนีบสตังเอาไปเจ้าเอามาไหมเอามาเลยเจ้าเอามาได้จ้ะสาธุนะแม่เนอะจ้าปากันเนอะแม่เจ้าแม่พวงพกาจะเอาไม้หนีบสตังมาโดยอีวะแม่จันศรีสุขาโทรมาแหมกำตะกี้แม่เสียงมันอดอัดได้หมดตะกี้ฝนตกบ้านอีแม่กะแล้วก็ว่าเดินทางอยู่นี่แม่จันศรีสุขานี่โยมแม่เดินทางอยู่กับตะกี้เสียงมันนั้นอดอัดอ่ะโตอย่างใดโทรศัพท์ดีก็ว่าจิเล่นได้นี่ว่ากันไปเนอะวันนี้สถานการณ์จัดรายการสดก็จะเป็นอย่างเอี้ยเนอะสถานเนอะคนนั้นโทรมาคนนี้โทรมาก็ว่ากันไปตามนั้นกันแล้วกันเปิ่นโทรมาอาจจะสอบถามหรือว่าจะบอกเรื่องอย่างสักอย่างก็รับสายไปก่อนก็แล้วกันแม่จันศรีสุขายังได้สายรุดนี่ตอดรุดว่ามาเจริญพรโยมแม่โทรไปกลมครับยังได้โทรศัพท์นี้อีแม่ถ้าจะแจ้งอย่างสักอย่างเสียงตั้งปุ้นบ่ได้ยินก็อย่างหูตะกี้อีแม่บอกกำแต่เฮาบ่ได้ยินดีเจริญพรอีแม่ว่ายังได้อีแม่เดินทางอยู่ก็ว่าได้ฮัลโหลโลโทรศัพท์บ่ดีลุงโทรศัพท์อีแม่บ่ดีนะโทรศัพท์บ่ดีฮัลโหลโลอย่างใดก็ได้เอามาแหมไหมเจริญพรนี่แม่ฝนมันตกมันไม่ยินผู้เลยเสียงสังกะสีล่ะล่มกะนี่มันไม่ยินเจ้าสาธุแม่ดีแล้วฝนตกก็รับต่อเจริญพรอุ้ยนงเจริญพรแม่อุ้ยนงแม่ครูเจริญพรได้ยินไหมจ๊ะอย่างใดดับปิ้งว่าอย่างใดเจริญพรอุ้ยเจริญพรกลับไปฮะเอาคนอื่นๆโทรมาเนอะเอาเจริญพรญาติโยมตั้งหลายอยู่ที่ไหนตั้งใดตอนนี้ถึงเรื่องตะกี้เนาะกับเรื่องราวของการจะมีกิจกรรมครั้งนี้ก็คือตันสลักกพัดนะปีนี้นะศรัทธาญาติโยมก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณี
ของการตานสลากพัดหรือว่าปุพพเปตพีเอาไว้เพื่อจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมของการทำบุญทำกุศลให้กับบุคคลที่เปิ่นมีส่วนเนาะในการพัฒนาสถานที่แห่งนี้มาเมินมานานเนี่ยโดยเฉพาะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งในการพัฒนายังหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ตั้งแต่สร้างศาลาสร้างพระพุทธรูปพระเจ้าศรีสองเมืองแล้วก็สร้างหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้มาร่วมกันบูรณะมาร่วมกันปรับปรุงสร้างพระธาตุศรีสองเมืองเพิ่มเติมเสริมเข้ามาแหมซึ่งเป็นถือว่าเป็นสถานล้านบุญเนาะที่บุญญาเขตทั้งหลายจะเกิดขึ้นในพื้นที่ในบริเวณในโขงเขตคลองตรงนี้เพื่อจะให้เจ้าพุทธทั้งหลายปีหนึ่งได้มาทำบุญกันครั้งหนึ่งทำบุญเนี่ยไม่ย่างทำบุญกับให้ตัวเก่ามีบุญแล้วก็อุทิศบุญนี้ไปให้กับปุพพกาลีทั้งหลายปุพพชนทั้งหลายที่เปิ่นอยู่ก่อนมาเก่าได้ทำไว้ให้หมู่เฮาทั้งหลายได้สืบสานสืบสอยห้อยตามสถานที่แห่งนี้อยู่ในบนยอดเขาปีปันน้ำดอยนางแก้วหม่อนสีสองเมืองนี้ตั้งไปตั้งเป็นเส้นทางผ่านไปตังเชียงใหม่แล้วก็ไปตังเวียงปะเป้าไปเชียงไฮ้สถานที่แห่งนี้อดีตก่อนเดิมมานั้นถนนหนทางมันบ่โล่งมันบ่สะดวกแบบนี้บ่ก่อนก็เป็น2 เลนสถานแบบทั่วไปเนาะเริ่มต้นจากเป็นถนนบ่ได้เนี่ยเวลาฝนตกมาก็ขี้เปอะเนาะต่อมาเพิ่นก็มีการบดอัดเป็นตังลูกลังออกก็สบายมาหน่อยวิ่งดีขึ้นมาหน่อยเอาไปเอามาก็ต่อมาก็เป็นถนนคอนกรีตลาดยางอย่างขึ้นมาเลยจนปัจจุบันนี้เป็น4 เลนถนนศรัทธาญาติโยมสมัยก่อนนั้นก็ว่าถนนลำบากรถลานี่ขึ้นบ่พดก็ไหลลงห้วยลงดอยก็มีแต่ปัจจุบันถนนดีซ้ำคนก่อยซ้ำมาเป็นนักแห่เหมาะศรัทธาญาติโยมเป็นนักหยังขับรถเลี้ยวนะรถแหกโค้งก็เสียชีวิตกันนักก็มีเจริญปอนแม่ว่าได้เจ้ามาได้พังตัวลุงหยองดีกะเราโคตรมาหาลูกนี่นะแม่ได้ยินเสียงลูกแล้วแม่ดีใจดีแล้วกำลังจะให้ตุลุงแดงเข้ารายการนี่แม่เปิดแล้วละสาธุนะแม่เนอะเจ้ามาซ้ำกันนี่ตุลุงพร้อมแล้วมาเลยเนอะฉันกาแฟแหมอยู่ตุลุงลึกขนาดเนอะอีปอนเนอะปนานประเสริฐถ้าว่าเจริญปอนปนานประเสริฐอีปอมาแล้วเสียงชัดเจนฝนตกฝนบัดตกเนาะต่างเมืองฝั่งตกขนาดนักอีปอตะกี้ฟังกันเสียงกันตกใส่หลังคาบ้านแม่ยายอันจันทร์ศรีสุขาลมจ้าป่อดีเนาะป่อเนาะขอบคุณอีป่อหลายๆพี่น้องเมืองนั่นทุกคนเนอะคือกำลังใจส่งมาคือครูบาอาจารย์กันฮับสายพี่น้องทางเมืองฝางกำป่อเปิ่นเดินทางมาละเจริญปอนโยมแม่ถึงไหนกำลังออกหรือแม่ออกมาแล้วยังแม่บุญปันออกมาแล้วยังเมืองฝางเสียงอดแอดหออย่างใดเนี่ยฝนเนี่ยจ๊ะได้ยินเสียงอีแม่เนอะแม่บุญปันกวัดเดินทางบอกว่าอะไรเอาเจริญปอนแม่คำนวณดินดำเจ้าภาษาเจ้าแม่มุกนาจะสอนกันจะฟันเขาเลยน่ะว่าแล้วนี่ลักมาเนี่ยนอนนะ1 ลำรถนี่บ่แจ้งฮือทราบแต่ลักมานี่ปะกันเนาะแม่เนาะเจ้าเลยสัก
สักตีห้าไปปลายเนี่ยก็จะออกกันนั่นน่ะมาเจ้าได้กินข้าวด้วยกันเพื่อนเนาะมาขวายเนี่ยลุบลับยุงดีละปะกันเนอะสาธุขอบคุณอีแม่เจ้าขอบคุณเจ้าเอาเจริญพรแม่บุญปันตาเหียงนมัสการเจ้าออกแล้วยังเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ออกเจ้ากำลังทำข้าวมีอยู่เจ้ามาขวายข้าวมีเป็นมันหมูครับเนอะเจ้ามาทำข้าวมีกันดูเจ้าสาธุเจ้าโอ้ตั้งเพศกัดตกอะไรย่างไปแล้วตั้งเมืองฝังนะกัดตกนักอะเนาะตกไปนั่นเนี่ยเจ้าแม่สาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาแม่นะเดินทางปลอดภัยกันเนอะเจ้าขอเหมือนไทยเจ้าเจ้าสาธุเจ้าศรัทธาญาติโยมตุลุงเรียบร้อยแล้วมาเข้าใจนะตุลุงเรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยก็มาตุลุงนะเป็นชั่วโมงของเปิ้นนะศรัทธาญาติโยมอันนี้เลยบ่กล้าอู้อย่างนักนะอู้แก่งนักเพราะจะเกินชั่วโมงเนาะสมมาเถอะตุลุงมาแล้วเอาศรัทธาพร้อมแล้วเนอะตุลุงเสียบเลยมาเลยถ้าเหมาแล้วเขาได้การนะการเสียนะเป็นเตอร์เนี่ยตัวแท้ยังอ่ะรู้ว่าการจะเสียที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพเพื่อนคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ท้าขอแตบใต้ไวสาในปุญญาปารมีธรรมของพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่รับฟังรายการโดยทั่วกันขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตั้งกาดตั้งลีที่ได้รับฟังรายการนี้จุผู้นายคนวันนี้เป็นรายการพิเศษที่เฮาท่านทั้งหลายได้ฟังถึงแม้ว่าในช่วงเวลาแต่ละช่วงนั้นจะเป็นรายการของตุลุงยองท่านอาจารย์ตุลุงชัยวัฒน์นาคาเสโนตั้งแต่เจ้าตีสามอาตมาภาพก็ว่ามานอนตั้งนี้ถ้าจะยังแควนน้อยปรากฏว่าตุลุงมาออกรายการบนหัวก็เลยได้ฟังถึงศรัทธาด้วยกันถึงหมู่ตั้งแต่เจ้ามาละว่าธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ปันติตะนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายได้จดจำและก้อนใกล้ออกได้เป็นตำนองกองธรรมและเป็นคำสั่งสอนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ
เอาสั่งเอาสอนเอาสืบกันมานั่นท่านทั้งหลายก็ได้ฟังลงไปที่แรกว่าจะเข้ารายการเจ้าต่อจากตุลเพราะว่าอันใดก็บ่แล้วเต้นก็เก็บป่าแล้วผ้าห่มก็บ่ได้เก็บได้เมียดหน้าตาก็บ่ได้ล้างเนี่ยขนาดหน้าเดียวเขายังขี้ข้านล้างมันตายนะบางพ่องว่าเนี่ยการเอาหน้าออกเอามาอย่างปลาล่ำเหลือหน้าเดียวขี้ข้านล้างแล้วดังนั้นการทำงานในด้านเนี้ยท่านทั้งหลายจะต้องมีใจฮักในด้านการเสียสละเมื่อเจ้านี้จะอู้เรื่องการเสียสละให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังหลังจากเทศธรรมผูกนี้จบแล้วก่อนพระธรรมเทศนาผูกเนี้ยจื่อมีปัญจันเป็นได้ถึงเอาธรรมปารมีปัญจันมาเทศให้ท่านทั้งหลายฟังก็เพราะว่าใครให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่าปารมีปกติมันมี30ตัดตั้งแต่ตานะปารมีศีละปารมีปัญญาวิริยะจนไปเปะสุดปลายวะมันมี30ถึงมีปัญจันก็จะได้เทศนาให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่าปัญจันมันเป็นจะใดก็ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาตามสมควรแก่เวลาสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภะกวาลาจะกะเหวิหะลันโตกิจจกุเตปะปะเตตัตตะโคภะกวาภิกขุนังอารัมภะกะเทสีสาธะโวดูลาสัพปุลิสะตั้งหลายตั้งยิงใจมวลหมู่อันพร้อมนาอยู่ฟังธรรมจุ่งดาจำฟังที่ดังผู้ขาจักจี้ยาไขลำดับไปนาบัดนี้และนาเอกังสะมะยังมีในกาลคาบหนึ่งปางเมื่อพระพุทธเจ้าก็ยังพงสำลานอยู่ในแก้วกูเขาคิดจะกูดอันมีที่จิ้มไก่เมืองลาจากาหานากรกับโดยอาละหันตาเจ้าปัน250 ตนก็มีแลตัดสามิงคันเนในคันนั้นมหาสาลีบุตรเห็นเจ้าก็ย่อมือก้มเกาถามพระพุทธเจ้าว่าพันเตภะกวาคาแด่พระพุทธเจ้าอันว่าปาละมีปัญจันยังมีกุลอันผาเสดล้ำเลิศแก่สัตตโลกสงสารดังดือจาขออาราธนาพระพุทธเจ้าจุ่งเตสนาภายโพดเพื่อเฮอเป็นประโยชน์แก่สัตตโลกทั้งหลายไปนานี้แดดเตออาทาโคภะกวาพระพุทธเจ้ากันว่ามหาสารีบุตรมากรมเกลาอาราธนาขอเทศนาธรรมดวงพระเสดพระก็มีกรรมบังเกิดเมตตายิ่งตั้งเก้าเทศนาว่านะมาทุรัตตานาตายังตานะปาละมีโยโสภะกวาอิติปิตานะอุปปาละปาละมี
โยโสภะกวาอิติปิตานะปาลามีโยโสภะกวาอิติปิลีละปาลามีโยโสภะกวาอิติปิศีลอุปปาละมีโยโสภะกวาอิติปิศีลปรมัตถปาละมีโยโสภะกวาอิติปิเนคัมมะปาละมีโยโสภะกวาอิติปิเนคัมมะอุปปาละมีโยโสภะกวาอิติปิเนคัมมะปาละมัทธปาละมีสัมปันโนอิติปิโสภะกวาปัญญาปาละมีโยโสภะกวาอิติปิปัญญาอุปปาละปาละมีโยโสภะกวาอิติปิปัญญาปละมัทธปาละมีโยโสภะกวาอิติปิวิริยะปาละมีสัมปันโนโยโสภะกวาอิติปิวิริยะอุปปาละมีโยโสภะกวาอิติปิวิริยะปละมัทธปาละมีโยโสภะกวาอิติปิขันติปาละมีโยโสภะกวาอิติปิขันติอุปปาละมีโยโสภะกวาขันติปละมัทธปาละมีโยโสภะกวาอิติปิดังนี้จะแลนามภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าก็เทศนายังปัญญาปาละมีปัญจันคือแก่นามหาเถระเจ้าได้ฟังในวันนั้นอันว่าปียทิธรรมโมจลาธรรมโมและนาภะปียทิตุโขก็เสียงไปจากกายอินทรีย์แห่งมหาเถรเจ้าไปโดยคาถาเทวทูตทั้งสามนี้กันว่าปุกาละผู้ใดใดจำเริญไปใจก็จักได้เข้าใกล้พระนิพพานเจ้าแต่ดีลีและนาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าปุกาละผู้ใดมีศีลอันมั่นคงดีแล้วก็คือมันเมตตาภาวนาไปอย่าขาดก็จักได้นำเอาตนไปสู่ไตรลักษณะทั้งสามประการคือหันยังสิ่งต่างหลายอันตาได้หันหูได้ยินได้ฟังได้ดูดังอันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาล่ำเปิงดูยังจลาเปียทิมรณาอันว่าพญามัจจุราชหากได้ไล่เลยขับไปอยู่ใจคือตัวเรานี่ได้ปันแก่ปันเท่าค่ำจะลามีนาตาก็หม่นเมียงไปอยู่จะอันดังนี้จะแลนาคือต้านต่างหลายได้กึดใจว่าผมยังหัวก็มางอกเอ็นก็มายานไปไขว้ตันตาเขี้ยวก็มาลุดหล่อนออกไปลายปลายตีนปลายมือก็มาสั่นสายได้อดใจหัวใจในอกในใจก็มาไว้เฟื่อนคอนเหตุดังอันพระพุทธเจ้าก็จิ้งกล่าวว่าอันนี้ได้ชื่อว่าเทวทูตปฐมหัวตีนั่นจะแลนาพญาที่อนาติโตนั้นก็มีโลกาพญาตมาบีบเบียนบอกขาดจักกินจักนอนก็ลำบากจักลุกจักนั่งก็ลำบากเกิดมาเป็นทุกข์ยากนักหนา
อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเทวทูตอันทวนสองจะเลนามรณะอนาติโตทัดนั่นไปเปียที่พญาตัวแรงกามันก็บ่เล่งนาแห่งผู้หนึ่งผู้ใดมันกดเต้ากระตำหือตายไปสันเดียวอันนี้ก็เป็นเทวทูตอันทวนสามบ่ญาจะเลนาเหตุดังอันปุกกะละยิงใจตั้งหลายก็ควรลำเปิงดูยังเทวทูตตั้งสามนี่ไว้เป็นกรรมฐานว่าอัญญังอัตตภาโวอนิจจังทุกขังอนัตตาอันว่าตนตัวแห่งเรานี่ก็บ่มันบ่เตี้ยงหู้ความอย่างไปมาทุกขาก็เป็นทุกบ่ขาดอนัตตา ก็บ่ใจตนตัวแห่งเราหากเป็นของว่างเปล่าแล้วควรลำเปิงจำเริญภาวนาพรหมวิหารตั้งสี่ฮือมีใจกุ้ยใจต่างธรรมฮือได้กระทำสมาธิและภาวนาไปใจก็จัดได้ลู่ได้แจงหันจริงยังทำตั้งหลายหู้จักแล้วยังเทวทูตตั้งสามยามนั้นพญายมพิบาลโตนองค์อาจกันมรณะตายไปเฮาก็จักไปปะไปปุ๊บก็จักมาโอกาสจะถามว่าดูกันลาตานเฮยยามเมื่ออยู่เมืองคนโลกลาก็ยังหู้จักเทวทูตตั้งสามอันหรือจาว่าอันกันปุกกระผู้นั้นใดขานตอบว่าตัวแห่งข้าก็หากได้หู้แล้วยังเทวทูตทั้งสามยามนั่นจะโยมพิบาลก็ซ้ำถามไปนาอยู่ใจที่สุดก็ได้ฮือจานรกมวลหมู่นำเอาปุกกะละผู้นั่นขึ้นเมื่อสู่จันฟ้าก็จักได้เสวยสัมปติทิพย์ในเมืองสวรรค์ขั้นแลมนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายผู้บ่ฮู้จักเทวทูตทั้งสามกันพญายมมาลาดมาถามดังอันพญายมก็จักฮือจานรกเอาเชือกเล็กมามัดมาคาดตนตัวแล้วก็เอาไปตกในมอนาหกอบายปุ้นและภิกขเวดูกัลาภิกขุตังหลายในยะธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าดวงอันพาเสดนี่ได้ชื่อว่าปาละมีปัญจันอันมีมาในกัมปีปัญญาปาละมีทวนสามหิโดยมีแต่และธรรมดวงพาเสดนี่ก็หากเป็นประโยชน์นะแก่สัตว์โลกทั้งหลายมากนักมีตนว่าปุกกะละผู้ใดยินได้ฟังได้สังวาสสวัสถีญายก็ดีได้ถัดลงจำชื่อไว้เป็นกรรมฐานก็ดีก็จักมีพละอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักอันจักนำมือใดถึงสุขในชาตินี้และชาติหน้าเตียนย่อมล่ำงับดับเสียยังภัยยะตั้งมวลมีตนว่าลาจะภัยโจรภัยอมนุษย์ภัยอัคคิภัยวาโยภัยอุทากภัยตั้งข้อเกณฑ์เว้นอุบาทกังวลอนตรายต่างๆภัยยะเปียที่พญาติเมื่อยใครตั้งหลายอันเกิดแล้วในตนตัวก็ดีอันยังบ่บังเกิดเตื้อก็ดีดังอันก็จักลำงับกับหายไปก็บ่มากรรมากายได้และเม่นว่าสัตว์ตัวมีปิดเครื่องคาบหยาบจ้ากาขนองก็จักบ่มาปองกัดตำลายใดจ๋าลวงสุดไปภัยยะตั้งหลายอันหูบอดได้ยินตาบอดได้หันป้อยเกิดกับตนก็จักลำงับกับหายไปโดยกับไฟไหลไปกับน้ำพร่ำจักกับกายเป็นดีหือได้จำเริญไปยิ่งกว่าเก่าได้สุกร้อยเต้าปันปุนก็โดยเตจะแห่งธรรมปาลมีปัญจันดวงผาเสดนี่บ่ญาจะแลนา
ตัดสมาเหตุดังอัญโยกาวจละปันติตะนักผาเจ้าตั้งหลายอันเกิดแล้วเป็นมาแต่ก่อนก็บ่หอนละเสียยังสักตนเตียนย่อมถือเอาเป็นกรรมฐานไว้จุตนจุพระองค์บัญญาจะและนาปปจิเตนะอันว่านักบวชเจ้าตั้งหลายตนได้ตนหนึ่งก็ดีปัจเจเวกนะขีตัวกันว่าได้กระทำปั๊มเปงแล้วก็กวนกล่าวเป็นคาถาว่าอาโหวัตตปังจีวลังปฏิกุรังอาโหวัตตโพปินติปาโตอาโหวัตตพังเสนาสนะปฏิกุลังตะโตอาโหวัตตโพกิลานะปัจจยะเพสัชชะปริคาโลปฏิกุโลดังนี้โดยเหตุว่าอรหันตาเจ้าตั้งหลายได้เล็งหันยังกุลบุตรเจ้าตั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ฮือภาวนาเอากุลพระพุทธเจ้าโตนพาเสดโดยบทว่าอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนตั้งแต่เก้าตลาบต่อเต้าลอดถึงปายแล้วก็ฮือลำเปิงในใจถึงปาละมีปัญจันโดยบทว่าตะสะนาปาละมีโยโสภะกวาลอดสุดปายเป็นดังอันแล้วอันกล่าวมานี่เบื้องตนนั่นเตะกันปุกละยิงใจฝูงใดใดปฏิบัติดังกล่าวมาแล้วก็จักบังเกิดยังพละอานิสงส์อันมากนักกว้างขวางจักได้ผ่าแป้ยังคาซึกสัตตหลูหมู่ภัยมานุปัทวะกังบนโนนตลายตั้งหลายได้เสียงและหิโดยมีแต่และ อรหันตาเจ้าตั้งหลายได้แต่งแปลงยังปาละมีปัญจันไว้กัมจูศาสนาถวายนาถลาบต่อเต้าหาปันพระวสากันปุกละยิงใจฝูงใดได้ปฏิบัติตามคำสอนแห่งพระอาลีญะเจ้าตั้งหลายก็จักได้ถึงยังมักกะพละไปสู่เวียงแก้วยอดมหานีละปันเจ้าเต้ดีบ่ญาจะและนาตุมเหพระวันตาอันว่าต้านตั้งหลายได้เกิดมาปบใส่วรพุทธศาสนาแห่งพระกัตตะตถากัตตะกวนปากันใส่ใจปฏิบัติตามคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าแล้วเฮือมันเฮือตานหักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจอย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทลาสาเพื่อเฮือได้เอาอัตตาตนตัวได้โป้นจากทางทุกข์ยากในวัฏฏะสงสารเฮือได้ถึงนิพพานเมียงแก้วเป็นที่แล้วดังกำปรารถนาบ่ญาจะและนาพระพุทธเจ้าตนพระเสดได้นำเอาธรรมปาละมีปัญจันอันติดเนื่องโดยสอดดันมาโดยกรรมฐานอิติบุตตปกาเลนะก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่บ่ญาจะและนานิทิตังขีญาอันเตเตสนายังทำดวงชื่อว่าปาลมีปัญจันก็บังโกมโสมเลศดีท่านพี่น้องศรัทธาพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังพระธรรมเทศนาปาลมีปัญจันได้อัธรสพ่องบ่ได้อัธรสพ่องอาตมาภาพเนี่ยในระหว่างติดเตดตัวไปก็เจ็ดขี้มูกตัวไปบนนี่มันอากาศมันชื้นมันเย็นตันทั้งหลายทำให้เป็นวัดเป็นไอได้ง่ายที่สุดใครจะมางานวันนี้เอาเสื้อแขนยาวมาตัวนึงหนาวอาตมาภาพถูกได้ตุ้มผ้านี่ทุกเจ้าทั้งหลายอยู่นี่ก็ตุ้มผ้าโซโตสตาแต่ตัวนุ่มตัวน้อยนี่ยังแขวนเตียวพินอยู่ผู้มีอายุ50ปลายขึ้นไปนี่ก้มกันล้อมกันก็มีแบบนี้นะอากาศมันเย็นเหลียวไปทางใดมีกระหมอกกระเหมยกระควนทั้งหลายระยะไปถึงลุ่มดอยนี่ก็ฮ้อนละ
ไปทางเหนือเนี่ยก็ถึงเนี่ยประมาณป้อมปางอย่างก็เนี่ยทางลุ่มเนี่ยก็บะหมี่ละฮ้อนไปละไปทางใต้นี่ก็เหมือนกัน เลยปางน้ำทุไปก็เมียฮ้อนเหมือนกันอากาศบนนี่จะชื้นจะเย็นเพราะนั้นนกทุกชนิดเกือบจะบ่มีบนนี่เขาจะว่านกหนูบ่มีก็ไม่ใช่แต่ว่ามันซื้นเพี้ยวครัวออกปัทโธธรรมโมสังโฆหนูครบด้านทั้งหลายหนูปากเลี่ยมหนูคาหนูจิกคนเท่าว่าหนูจิกหนูปากเลี่ยมมันอู้กับแมวอ่ะมึงมาถ้าอู้ทำอะไรกูขอหัวกูหลอดได้หมดอ่ะมันเข้าในนี่ได้อ่ะท่านทั้งหลายหัวมันเข้าได้มันก็เลยหลอดได้หมดฉะนั้นท่านทั้งหลายที่จะมาวันเนี้ยขอเอาเสื้อแขนยาวมาตัวมันเย็นหนาวหาป้อนยังแควนแต่มันเย็นแข็งเย็นขายาวแต่ก็ไม่ได้เอาหมอกแขนก้อมนี่มาตัวมาใจว่าย่อกกับเสื้อแขนยาวมากูฟังทุกเจ้าเตะแต่เจ้านะห้อนใบห้อนบอดนะเอาเสื้อแขนสั้นมาตัวเผื่อมันห้อนก็ถอดแขนยาวออกขว้างเนี่ยถ้าขี้ข้านเอามาหลายผืนก็ถ้ามันห้อนเลยแห้งก็เอามีดวากแขนยาวออกเหลือก็แขนสั้นปันติตะนักขัดเจ้าทั้งหลายได้ไปได้แปลงยังพระธรรมเทศนาทั้งหลายมวลฝูงเนี่ยเอามาไว้ฮือตั้นทั้งหลายได้ใจได้ไหวได้สาได้สักการะปูจาได้ห่ำได้เฮียนก็อย่างที่ตุลุงชัยวัดตุลุงยองอู้จากกับตันทั้งหลายมาตั้งแต่ตี3แต่เจ้าละอู้ถึงเรื่องนั่นเรื่องนี้อู้ถึงประวัติแม่นางแก้วอันประวัติแม่นางแก้วเนี่ยมันมีหลายสำนวนบางสำนวนก็บอกว่าอย่างไว้ก็คนมาทีหลังก็ได้ยินเปิ้นอู้ที่เขาได้ยินมามันใจอย่างอีนี่มันเป็นหำยั่งนี่ก็เลยเอามาเขียนไปหำยั่งอันสำนวนที่ตุลุงยองอู้จ่าเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังแต่เจ้านั้นมันเป็นเรื่องที่อาตมาภาพได้ยินได้ฟังมามันต่างจากในบทเพลงต่างจากสำนวนอื่นๆเพราะนั้นเรื่องแม่นางแก้วเนี่ย สำนวนตั้งเชียงใหม่จะไปแห่มสำนวนหนึ่งละปูนไปแห่มสำนวนหนึ่งเชียงไฮ้เชียงแสนมีตัวกันตึงมดเนี่ย4-5 ตำนานตึงเวียงป่าเป้านี่เปิ่นเขียนเอาไว้เป็นคนละตำนานเล่าสืบกันมาแม่นางคือมันเสื่อมไปหมดเลยนะเพราะนั้นหมู่ตั้งใต้มาเป่าให้หมู่ตั้งเหนือนี่บล่ำหายหมู่ตั้งเหนือไปเป่าให้หมู่ตั้งใต้ก็บล่ำหายมันจะดีที่สุดก็ไปเกิดที่พวกเมืองเวลุคามป่าซางบุญพ่อศิษย์ประกุลบุญยันทั้งหลายเราเนี่ยนานกวงเฮียนจากตุลุงวัดเวลุคามป่าซางพูดมาดังนั้นสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ยที่เปิ้นเล่าสืบตามกันมาเนี่ยมันเป็นประวัติเป็นตำนาน แล้วสิ่งที่เขาท่านทั้งหลายมาทำเนี่ยก็จะเล่าเป็นตำนานต่อไปแถมอาตมาภาพกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมเนี่ยขึ้นมาเมื่อใดมาปะกันก็มักจะอู้กันในเรื่องขนก้อนศิลาแรงเนี่ยสมัยว่าเป็นพระน้อยตุลุงมันเป็นพระใหญ่ละอาตมาภาพเป็นพระน้อยอยู่ดำคิตตี้สูงแก้งแดงมาสมัยนั้นนะยกบะแปะยกบะหินศิลาแรงเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยสมัยดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูสุตตะธนวัฒน์เนี่ยไปขนเอาจากพวกวัดพระบาทตากผ้าอำเภอจังหวัดละปูนว่าขนใส่รถมาลงเนี่ยบนดอยเนี่ยเชียงป่าเป้าตุลุงกุศลคันธวโรหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณ
คุณเนี่ยสมัยดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูมงคลศรีละวงศ์เนี่ยก็ปาเอาพระเจ้าพระสงฆ์ลูกตังดอยสะเก็ดมา3-4 ตนมาแว่วัดไหนก็จวนมาแว่วัดไหนก็จวนมาแล้วก็ป้ากันขนศิลาแรงเนี่ยขึ้นมานี่พระน้อยที่เอาแป้ก็เอาผ้าอาบเพิ่นจะบอกว่าสู่เขาไปเนี่ยเอาผ้าอาบไปตัวเอาผ้าลังกาไปตัวคลองผ้าลังกาเห็นแล้วเอาผ้าอาบปาดบาไปตัววัดหลวงพ่อคือเอามาเยี่ยนหยั่งมาถึงบนเพศได้ใจแต่เพิ่นบอกว่าเอาผ้าอาบวางลงช่วยกันหามหินศิลาแรงขึ้นวางผ้าอาบแล้วก็กำคนแจงเอาขึ้นไปมันถึงได้หมดงามตัวต้องเป็นอย่างหามขี้เดือนเป็นหมู่ยังได้เปิดก็บอกคือเป็นว่าได้ใจได้สอยขึ้นมาไม่ได้ก็อู้กันในเรื่องหมู่เนี้ยในเรื่องหมู่เนี้ยดังนั้นเป็นตำนานเล่าสืบกันมาเฮาตันทั้งหลายก็วันหน้าจะได้ฟังจากตำนานทั้งหลายแล้วเนี่ยแต่ว่าอาตมาภาพก็อู้ถึงเรื่องการสร้างศาลาการสร้างพระเจ้าการสร้างพระธาตุแล้วก็การขออนุญาตจากขุนแจ๋ใจสถานที่เนี้ยขออนุญาตใจสถานที่นี้เปิ้นก็กันเขตออกเป็นจำนวนอยู่ให้กว่า1 ไร่กว่ากันเขตออกเพราะนั้นการจัดกิจกรรมบนเนี่ยบางเตื้อก็จะ ได้บอกกล่าวตั้งอุทยานบางเตื้อก็บ่ได้บอกกล่าวเพราะว่าหลงลืมไปเหมือนกันท่านทั้งหลายได้ฟังหลายตนหลายองค์ตั้งแต่ตะว้ามาละก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังพระเจ้าพระสงฆ์ได้เทศนาธรรมเป็นธรรมะบรรยายพ่องเป็นสาระธรรมคำสอนพ่องในภาคภาษายองภาคภาษาไต้ภาคภาษากำเมืองภาคภาษาของพี่น้องชนเผ่าพ่องอย่างเงี้ยเขาจะฟังกันโดยตลอดตั้งแต่ตี 3จนไปฮอดถึงปุ๊บ4 ทุ่มก็มีบางสถานีก็ปุ๊บ5 ทุ่มบางสถานีก็ปิดเจ้าบางสถานีก็ถ่ายทอดในกิจกรรมของแต่ละสถานีที่เปิ้นได้วางตารางเอาไว้ท่านทั้งหลายก็ได้ฟังจากคลื่นสีขาวโดยมีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการปึ่งปะอาศัยซึ่งกันและกัน ในการกระจายข้อมูลข่าวสารในด้านการเทศนาธรรมการการจาอาศัยท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจตุเจ้าหลวงวัดฝ่ายหินพร้อมกับโดยทีมงานได้ถ่ายทอดเสียงเปิ้นก็ว่าได้รับอย่างเดียวกันนะพ่อก็จะต้องมาเปิดคอมเปิดวิทยุเปิดอย่างดูแล สถานีโดยตลอดเฮาท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังตั้งแต่เจ้าอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ท่านทั้งหลายเกิดมาพบคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ยินได้ฟังได้หู้ได้หันตุเจ้าตนนั่นตุเจ้าตนนี้ทางที่บ่ได้หันหน้าหันตากำเตือก็มีจำกระเสียงพอขึ้นเก้ามาแล้วก็ถ้าตนใด เคยขึ้นจะได้ก็มักจะขึ้นจะอ่านก็ได้ยินได้ฟังในส่วนที่เป็นสาระประโยชน์พ่องบ่เป็นสาระประโยชน์พ่องการฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยท่านทั้งหลายมันเหมือนฮอกแกงแค่มันมีในหันหมดตึงจีนตึงพักเผ็ดพ่องพักพริกแต่น้อยพ่องพักสะปะพ่องพักแคบพักอย่างนี้เอาใส่หันหมดเนี่ยเขาบ่มักอันใดเขาก็บ่กินนะเขามักอันใดเขาก็กินเนี่ยฟังพระธรรมเทศนาก็อย่างเดียวกันเป็นคำสอนก็มีเป็นคำตลกโปกฮาก็มีเป็นคำแก้ง่อมฮือท่านทั้งหลายหายแค่รับก็มีเพราะการฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยบางเรื่องเงาลับนะเนี่ยเปิ้นถึงบ่ฮื้อนั่งหิมปังเอกหิมฝ่าวิหารเบอนั่งอิงเสาฮื้อไปนั่งเหตุตีหนึ่งเพื่อเขาจะได้บรรลับพอเงาลับไปมันซบลงไปก็สะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งครับถ้าอิงเสานี่ลายใดลายนั่นกระเดียวก็โขนบึกอะเนี่ยเปิ้นบ่ฮื้ออิงเสาบัณฑิตนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายเนี่ยเปิ้นจะก้อนไก่เอาสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ยออกมาเป็นหนังสือพ่องออกมาเป็นคำสั่งสอนคำคำจากำเล่า
มาการล้างหน้าแปรงฟันบินหน้าไปทางใดเนี่ยอย่างทางใดเปิ้นเขียนเปิ้นกิตนากันไว้วันนี้ผีหัวหลวงอยู่ทางนี้บัดนี้บินหน้าไปทางนี้วันนี้ผีหัวหลวงอยู่ทางนี้บัดนี้บินหน้าไปทางนี้บัดนี้ออกเดินทางไปทางนี้คือออกลบออกทางพูดให้กรรมสมมุติว่าสมมุติกะสมมุติเฮียปื้นโต๊ะพุ่นนะสมมุติว่า5ถูกหวยรางวัลที่1 5จะปั่นคิงซาวไอ้ตัวนั้นยังใหญ่ลูกตีนปื้ดเฮียปื้นโต๊ะว่าคิงเต้5อย่างคิงปั่น5อย่างน้อยจะเอาหนักถูกรางวัลที่1จะปั่นกู้มันซาวเปิ้งมันดีดเฮียปื้นโต๊ะเนาะอันนี้จ่าว่าและสมมุติว่าเฮาตั้นทั้งหลายเนี่ยได้เนี่ยได้ทำอย่างอันใดอันหนึ่งเนี่ยก็ฮือทำตามคำสั่งสอนที่เพิ่นเล่าสืบกันมาสมมุติว่าผีหัวหลวงอยู่ตั้งเหนือแล้ววันนี้เขาจะมีการเดินทางไปตั้งเหนือเนี่ยเพิ่นฮือลบออกตั้งใต้เหตุกรรมเนี่ยทางเตียวไปตั้งใต้ก็เดียวก็พลิกมาตั้งเหนือนะเอามติมันเหตุกรรมหนึ่งเพราะในแต่ละวันนั้นมันมียามแม้ในวันเสียนะอย่างสมมุติว่าวันนี้วันเสียบัดนี้ทำอันนั้นอันนี้นะมันก็มียามดีอยู่ในวันเสียนั้นในแต่ละวันนะถึงแม้ว่าเป็นวันเสียก็ยังมียามดีอยู่เอายามเข้าติ่งวันเสียยามเข้าติ่งบ่ปนานปุ๊ยังสั่งกันว่าอันโลเพราะนั้นแม้แต่การหามื้อจันทร์วันดีหายามดีเนี่ยเพิ่นก็แบ่งเอาเป็นวันอย่างวันติดเนี่ยยามเจ้าได้อะโทหินังมันบดียามสายได้อุทังลาจาดีใกล้เตี้ยงได้ปานะโพจนังก็ดียามเตี้ยงได้ตันหาภาเวบดียามบ่ายมัชชิมะนังก็บดียามเย็นได้อะโทหินังก็บดียามใกล้ค่ำบุญไปได้อุทังลาจามันถึงดีวันนี้วันเสาร์ยามเจ้านี่ได้ปานะโพชนังโหอันนี้กินโดยตรงเลยนี่กินตายแล้วนี่กินตายดียามสายได้อุทังลาจาก็ดีเพราะนั้นการเดินทางของท่านทั้งหลายเนี่ยยามเจ้านี่สบายมากควายมาก็สบายมากแต่ถ้าพวกเตี้ยงไปนี่บ่พอสักต่อใดละดีแต่มันบ่พอสักต่อใดมันจะได้ถึงว่าดีแล้วบ่พอสักต่อใดเนี่ยท่านทั้งหลายลอง คิดให้เคยสูบบุหรี่เนี่ยให้เคยสูบบุหรี่เอาเรื่องยาเสพติดมาอู้ให้มาได้ให้เคยสูบบุหรี่เนี่ยถามว่ายานี่ขึ้นก็ขึ้นแต่มันบัดเจ็ดแต่งมันเตื้อแสดงว่าขึ้นเหมือนกันถ้าเป็นแต่งมันแต่นี่มันดึงพวกแม่หักไว้แม่หักไว้ไอ้นั่นสิ่งทั้งหลายเราเนี่ยมันดีพ่องบดีพ่องพอให้พอดีดีบดีพอให้พอดีจะมีในวันเดียวกันนั่นเพราะนั้นท่านทั้งหลายที่ต้องการยามดีกาลึกดีกาเฮาก็จะต้องไปพอไปใจแต่ถ้าบัดถือบ่พอบัดอย่างเนี้ยใครไปไหนก็ไปเลยนะอันนี้ก็ถามว่ามันเป็นอย่างห้องมันก็เป็นอย่างเพราะเฮาบ่ถือแต่ถ้าเฮาถือเนี่ยมันบ่ได้มันก็จะต้องทำตามนั้นโดยเฉพาะฮีดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านสุโขทัยเนี่ย8จังหวัดภาคเหนือเนี่ยท่านทั้งหลายมันก็มีมื้อจันทร์วันดีของไผของมันเตื้อสุดแต่จะนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเนี่ยสุดแต่จะนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเนี่ยนุ่งเครื่องทะลงเฮาท่านทั้งหลายเนี่ยนะถ้าจะให้มันเกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัวเก่า เพื่อให้ตัวเก่าเขี้ยวขาดจากอุปทวะกังวลโอนตรายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะต้องพอมื้อจันทร์วันดีออก1ค่ำเนี่ยจะได้กา2ค่ำเนี่ยจะได้กาวันนี้เป็นวันแฮม2ค่ำเป็นวันแฮม2ค่ำท่านทั้งหลายจะเอาเสื้อผ้าใหม่มาเนี่ยสบายมากเลยมีพี่น้องหลายเต็มหมู่เข้าก็แสดงว่าโอ้คนทั้งหลายฮักหุมเฮาท่านทั้งหลายตัดมุ้งแปลงมอนกาย้ายตีนอนกาแปลงเฮือนกานี่เพิ่นจะมีมื้อจันทร์วันดีไว้ว่าหลังจากศาลาตั้งวาง
วางแผนเอาระดับคนบ่เก่าว่าลงเติกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะหาวิธีที่จะปกยกเสาเอามาจุกันก่อนคนเดียวนี้หามลวดเพราะว่ามันบ่ได้กล่าวในกรรมปิศนูว่าไว้มันบ่ใช่ไม้เสามันเป็นเสาปูนมาถึงก็ลวดเอาลงบ่ลดดึงมานี่แล้วเอาลงต้นใดเป็นต้นใดบ่ว่าเอาลงไปเรื่อยๆคนตะก่อนนี่จะพอเอาปลายเสาไปตังใดเดือนนี้ขุดตังใดก่อนเอาขี้โขยไว้ภาคใดแถมมันละเอียดอ่อนนะเมื่อเอาเสามาเรียงกันแล้วก็คือปู่จานกะผู้รู้กะปากันเอากล้วยเอาอ้อยเอาบับเป้าเอาฝ้ายขาวแปลงน้ำส้มปล่อยมาขอปอน้อยปอนานเฮียกเสามงคลก่อนเฮียกเสามงคลเจิญเทวบุตรเทวดามารักษายังเฮือนหลังนั้นคือสิ่งสถิตอยู่ในเสามงคลต้นนั้นต้นนี้อย่างอี้เป็นต้นดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยก็จะได้สาระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนหนึ่งจะได้สาระอันเป็นแก่นสารที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนเอาไว้หลายที่หลายต่างแล้วก็เอามาจุมาเปาะมาหอมมาอู้มาจ่าให้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายได้ยินได้ฟังออกมาเป็นสำนวนต่างๆกันดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาสที่จะฟังให้ฟังมีโอกาสที่จะกินให้กินมีโอกาสที่จะพอก็ให้พอมีโอกาสที่จะไปทำบุญสุนทานก็ให้ไปทำเมื่อจิตยังดังสาบนี่ถ้าจิตก็บ่ยังดังก็บ่สาบใครไปเสียงตึกก็ไปตัวเปิ้นบ่ได้ยามหนุ่มกำดำไม้ใครกินใครไปใครตานสวัสดิ์อย่าลงสุดไปท่าว่าไปไหนบ่ได้ละใครตานตัวเปิ้นแต่ขอหมอนั่นหมอนี่ไปส่งก็ทุกทิกทำให้เกิดมนทินในใจเลยบ่ได้กินดีตานดีตัวเปิ้นดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาสก็ออกบ้านออกจองมาพี่น้องอยู่ตั้งเมืองฝางพี่น้องอยู่ตั้งลำปางพี่น้องอยู่ตั้งละปูนออกบ้านมาตั้งแต่เจ้าตัวในส่วนเรื่องอาหารการกินนั่นถ้าท่านทั้งหลายจะนำมาตัวก็ได้โอ้ได้ยินเปิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว1,500 ถ้วยเฮามักก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใดนี่ห่อมาตัวให้ถึงมันยับห่อมาตัวจะห่อน้ำพริกน้ำปูกับหน่อต้มมาก็ได้ห่ออย่างมาก็ได้แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะห่อมาเวลาต่อจากนี้ไปจะเปิดสายให้ท่านทั้งหลายได้อู้ได้จ่าได้ถามได้ไทยว่าบนนี้มันมีมันอย่างพ่องและต้องการมันอย่างพ่องและจะเงี้ยจะได้พ่องในวันนี้โทรมาได้เน้อ0817964608 0817964608 0817964608จะถามจะไทยในการทำบุญวันนี้ก็ถามมาได้เน้อท่านทั้งหลายเวลาที่จะประกอบพิธีอันเป็นมหากุศลในวันเนี้ย9 โมงนี่พระสงฆ์สามเณรศรัทธาประชาชนจากวัดวารามต่างๆก็จะปากันขึ้นมาละตุลุงมานิถาวโลออกวัดมาแล้วยังนี่ฮัลโหลเฮ้ยว่าจังไดแม่นตื่นเจ้ามาแล้วนั่งอิงเสาแล้วรับเนาะวันนี้มันออก2 ค่ำนะออก2 ค่ำเดือน12ออก2 ค่ำเดือน12ออก2 ค่ำเมื่อกี้ว่าเดือนแฮมมาโอ้เฮาอย่างมันลู่แฮมก่อนเพิ่นกำลังออกเนาะถ้าอิงฝั่งเอก็รับกันนี่เพิ่นแม่นถ้าจะอิงอาสนะรับ2 ตื่นเนี่ยเลยสวดไปกำด่าบ่จะว่าฟังกับครูบาแดงนะตั้งใจฟังคำพูดเลยยินดีเขาบอกมันแต่เองบอกกันเนาะอันเปิ้นฮ้อหยังถอนคำพูดอีเนาะจากแฮม2 ค่ำเป็นออก2 ค่ำอีเนาะเนี่ยบางเตื้อมันก็ลืมนะลืมนี่มันบัดได้เรื่องนะตุลุง
โอ้ลงโฮงมาว่าจะเอาอันนั้นก็เดี๋ยวลืมเนี่ยได้ปิ๊กขึ้นไปใหม่ละขอบคุณ40ลืมหมดอันนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะยินดีสาธุตุลุงมานิถาวโลสายต่อไป2012จากทางใดเจริญพรเจริญพรอยู่ทางใดแม่กรจ้ะอยู่ทางใดก็แม่กรหนองหานสันทรายวันนี้จะเข้ามาก็นี่วันนี้ไม่ได้ไปฝากหอมมาละเนาะอนุโมทนาเด้อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะยินดีเด้อยินดีสายต่อไป5094จากทางใดฮัลโหลเจริญพรวันนั้นประเสริฐอยู่นาน้อยนาแดงตื่นตั้งแต่เจ้าแล้วนี่เนาะฟังตุลุงยองมาแล้วนี่ฝนตกก่อนนาน้อยตกเสียบนนี่บัดตกเลยขอเทวดาไว้ตะบาละขอสัก2 วันเนอะทำบุญก่อนเลยเนาะเทวดาก็ปั่นตาเฮ้ยเทวดานี่อู้ง่ายแต่คนน้อยยินดีเนอะ5094แหมสาย1ลุดไปเหี่ยบัดตันได้หับสกรรมโทรมาแถมใหม่0817964608ก็เดี๋ยวจะสวะรายการนี่ท่านมหาสมชาติจะไปแยกการละเนอะถ้ามานั่งท่านทั้งหลายนี่โหการมาเดินก่อยเก้าอี้กลางละเง่งอยู่อย่างเก่าก็เดี๋ยวจะสวะรายการให้ท่านมหาสมชาติท่านมหานิมนต์นะครับนิมนต์เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันผมจะไปทำงานในด้านอื่นเพราะนั้นการออกอากาศเนี่ยท่านทั้งหลายมันต้องออกต่อเนื่องไปตัว1สวะก็ตัว1แตนตัว1สวะตัว1แตนมาแถมสายละ5345เจริญพรเจริญพรเจียงดาวหลวงพ่อเหรอหลวงพ่อกิจปางโม่ผมก็การมาเจริญพรมันต้องนมัสการเนาะฟังอยู่ได้ยินหลวงพ่อได้ยินทีก็ไทยอย่างได้ยินทีชัดเจนนี่เนาะฟังจากสถานีไหนหลวงพ่อสถานีฝายหินเหรอขอบคุณนะครับ6719ไผ่นี่ย้ายปั้นเนี่ยกะ6719ผู้ใดหายไปเหรอล่ะเอาละเนอรถไปเหียล่ะฮัลโหล1174เจริญพรถ้าท่านเป็นว่าท่านจะกินข้าวอะไรจุดเนี่ยเลยจะกินเนาะมินิ2-3 เม็ดยินดีเนอะอะไรจนเลือกยินดีสายต่อไปเจริญพรครับไว้สาครับท่านพระครูยังมาขึ้นมาตั้งประเดี๋ยวคนละบนป่ามันโลคอนมันฝังเลยครับนั่นน่ะก็ยังมาขึ้นมาตั้งประเดี๋ยวไปฝนตกตึกฝนตกฝนซึ้งเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างเดี๋ยวเอาไว้กิจกรรมแน่ยินดีเนอะสายต่อไป6611651เจริญพรเจริญพรแม่อายฝนตกก็แม่อายฝนตกทั้งวันทั้งคืนหน้าหมดแล้วเนาะหน้าฟ้าหน้าฝนในวันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วยนะจ๊ะยินดีเนอะ
สายต่อไป2105ฮัลโหลเจริญพรล่องงัวแดงไม่ตกแต่ที่นี่ก็ไม่ตกแต่เมืองฝางตกเสียแต่ว่าตกซี่ก็มันตกอย่างไรป้าพรตกซี่ตกสุยตกซอยตกโซ่ตกบ้าเมืองเขานี่มันแยกได้หลายอันนะเนาะขนาดฝนตกยังบอกว่าตกสุยซอยหุยหายมันตกอย่างไรป้าพรหู้ว่าฝนตกมาให้บดีเนี่ยหุยหายมันอย่างไรตกอย่างแบบนี้ตกพุ่นตกยินดีเนอะยินดีเนอะจะออกรายการก่อนเนาะจะให้ท่านพระมหาสมชาติมาต่อนี่อาตมาจะไปเนี่ยการจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์
รุณสวัสดิ์ ธรรมะสวัสดีสวัสดียามเจ้ากับศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่ทั้งหลายเนอ หลายท่านหลายคนนะก็กำลังเดินทางอยู่หลายท่านวันนี้บ่ได้มาก็นั่งฟังรายการสารธรรมยามเจ้าอยู่ที่บ้านที่จองเจ้าวันนี้ศรัทธาญาติโยมได้หลากหลายรสชาติหลายรูปหลายองค์เนอจบลงไปเมื่อสักครู่รายงานข่าวโดยครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ปารมีปัญจันตัวเนาะแล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่คงค้าง ที่ยังบรรจบกำเตื้อที่ครูบาอาจารย์ได้ได้จ่าไปเกี่ยวกับการจัดงานสลากพัดเปตพีประเพณี12เปงเนาะที่หม่อนพระศรีสองเมืองแต่ว่าของเฮานี้จะไปจัด12เปงมันก็จัดตรงกันกับประเพณีเดือน12เปงของวัดวาอารามต่างๆ12เปงวัดไผ่วัดมันจะมาประชุมจุ่มนุมกันที่นี่จะนิมนต์มาอย่างใดก็มาบ่ได้ฉะนั้นก็เลยเลื่อนขยับมาเป็นคืน2ค่ำเดือน12เนาะสถานที่เฮาได้กำหนดหมายกันในวันเนี้ยก็12ค่ำคืน2ค่ำเดือน12จะทายอีปออีแม่ตั้งหลายท่านหลายคนได้ฟังที่ครูบาอาจารย์ได้ในรายการได้ประกาศออกทางวิทยุไปเมื่อนานพอสมควรแล้วก็ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวจะมาร่วมการร่วมงานมากินมาทานด้วยกันที่ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วที่นี่จึงได้มีการจัดรายการถ่ายทอดสดอยู่ที่ดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองเป็นการเชิญชวนเชิญชวนให้ศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นี่ถ้าไปจัดรายการอยู่ที่เชียงใหม่พุ่นกาที่ลำปางกาเดียวไปปะการพุ่นน้ออีนะมันบัดตันนะศรัทธาอันนี้ก็มาตั้งเครื่องกันตั้งแต่ตะวาแล้วเนาะตั้งเครื่องเตรียมอย่างเช็คเครื่องเช็คระบบต่างๆว่าถ่ายทอดได้บ่ได้ถ่ายทอดดีบ่ดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตโอเคก็เนาะก็เช็คกันทำกันตั้งตะวาก็ทำฮือกัน ถ่ายทอดเสียงการรายงานสดในสถานที่จัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็ต้องขอบคุณทีมงานของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจตอนนี้ก็นั่งมอนิเตอร์อยู่ที่วัดฝายหินสถานีวิทยุที่ท่านอาจารย์ดูแลควบคุมอยู่ทีมงานของท่านอาจารย์หน่วยแนวลบด้านหน้าเนาะก็ส่งมาแต่ว่าแล้วตุปินุมลูกเนนอีก2รูปแล้วก็ปินานทินอันนี้ก็มาติดตั้งดูแลความเรียบร้อยในการถ่ายทอดเสียงอาตมาภาพก็นำเครื่องถ่ายทอดของตัวเก่าซึ่งได้ใช้จัดรายการอยู่ที่ลำปางหรือว่าอยู่ที่เชียงใหม่กูเตือติดตัวไปทุกหนแห่งเวลามีกิจกรรมที่ไหนก็เอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของการถ่ายทอดเสียงให้ศรัทธาญาติโยมได้รับชมได้รับฟังอยู่ที่บ้านที่จองวันนี้ก็ได้นำติดตัวมาก็และได้ใช้เป็นลิงก์สัญญาณถ่ายทอดของคลื่นสีขาวเนาะนำส่งไปยังคลื่นสีขาวซึ่งมีศูนย์อำนวยการอยู่ที่วัดปากตางเจริญโดยเมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมดูแลควบคุมสถานีเครือข่ายอยู่ท่านอาจารย์ก็มาจำวัดปฏิบัติธรรมด้วยกันทีเนี้ยศรัทธาญาติโยมตะคืนก็อันจัดสถานที่อย่างเรียบร้อยแล้วมีคนมาฮับญาติโยมมาฮับไปเทศน์ที่สันปะตองกว่าจะกลับมาก็ดึกเดิงเกินคืนละจริงๆแล้วตอนเช้านี้เนาะกุเตือศรัทธาจะญาติโยมทั้งหลายจะได้ยินน้ำเสียงธรรมจากท่านอาจารย์ห้องลุกปลุกตื่นทุกเช้าเวลาตี 5 ถึง 6 โมงนี่ตื่นเน้อลุกเน้อน่ะลูกเจ้าได้หลายลูกควายได้น้อยจนเป็นที่คุ้นเคยของศรัทธาญาติโยมทุกวันนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันบอกกล่าวให้กับศรัทธาถือว่าทุกเจ้าศรัทธาที่เป็นเครือข่ายคลื่นสีขาวครอบครัวคลื่นสีขาวก็มีครูบาอาจารย์มาห้องลุกปลุกตื่นได้แนะได้น
การปฏิบัติต่างๆทุกคำทุกเจ้าทำให้เฮาทั้งหลายได้อยู่ใกล้ชิดพระรัตนตรัยใกล้ชิดของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยสาวกของพระพุทธเจ้าก็คือครูบาอาจารย์ในเครือข่ายของเฮาที่จัดรายการด้วยกันที่นี่เนาะเจ้าวันนี้เนออีปออีแม่ทั้งหลายก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางอยู่ท่านเจ้าทั้งหลายเดินทางมาเดินทางไปเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางตะกี้พี่น้องเมืองฝางได้แจ้งมาว่ายังบ่ออกเตื้อท่านอาจารย์เนาะแม่บุญปันตาเหียงบันห้วยงูในกำลังพัดมีอยู่วันนี้ได้กินมีพี่น้องเมืองฝางแหมแล้วเนาะโครงการมิติดังของพี่น้องห้วยงูในติดตาติดใจติดปากของคณะทายกทายิกาสถาญาติโยมทั้งหลายก็คือพัดมีเมืองฝางซึ่งเป็นเจ้าลำนะเป็นไปเป็นทีมงานของคุณโยมกนกพิชัยนาที่เมืองฝางเนี่ยก็ทำไปร่วมงานบุญกับครูบาอาจารย์ตลอดทีมงานของตังโยมแม่จงดีเชื้อกันทาคุณป้าหมออินทร์เชื้อกันทาวันนี้น่าจะบ่ได้เดินทางมาเนื่องจากว่าโยมแม่โยมพ่อได้เดินทางไปยังต่างประเทศเนาะเพราะว่ามีลูกมีหลานอยู่ต่างประเทศพอดีเขาส่งตั๋วเครื่องบินมาเพื่อจะให้พ่อแม่ไปพักผ่อนที่เมืองนอกเมืองนาไปดูแลลูกหลานไปแอวหาลูกหาหลานทั้งพุ่นก็ได้เดินทางไปที่ต่างประเทศบอกอีแม่อยู่ประเทศใดเนอะแล้วก็วันก่อนได้ยินโยมแม่บัวพัดกุหลันได้แจ้งให้ทราบว่าโยมแม่จงดีจะเดินทางไปต่างประเทศต่างเมืองฝั่งบ่มีไผเป็นผู้นำไปท่านอาจารย์จะได้กี่ลำรถบ่ฮู้เน้ออีน่ะอันนี้ก็คงจะมากันอยู่แต่ว่าคงบันนักเหมือนที่โยมแม่จงดีเชื้อกันทาเปิ้นประสานงานอีแม่เปิ้นฮู้จักรถฮู้จักคนที่จะมาเนี่ยคนทั้งหลายจะไปไหนก็แจ้งไปที่โยมแม่จงดีและโยมพ่อหมอกันทาเปิ้นก็จัดรถหารถมาตามจำนวนคนที่เดินทางอำนวยความสะดวกให้กับคนเดินทางพอผู้นำมาอยู่ก็ยังว่านั่นนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็อาจจะทำให้คนที่อยากจะมาเนี่ยเปลี่ยนใจเสียแล้วเนี่ยทีแรกก็จะมากันหลายอยู่อีนะ ก็บ่เป็นยังเนาะกิจการงานบุญของเฮานี่ก็เจอกันบ่อยครั้งหลายครั้งอยู่ไปต่างเมืองฝางก็ได้เจอกันไปแล้วเมื่อตอนเอาไปตานเตียนที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเมื่อวันที่13หรือว่า15ที่ผ่านมาเดือนก่อนเนาะก็ได้ไปพบปะกันก็ถือว่าเขามีงานที่พอสมควรนะศรัทธาหล่อเตียนที่วัดทุ่งโป่งบ่เมินนานเขาก็มาตานเตียนที่เมืองฝางจากตานเตียนที่เมืองฝางเขาก็มาร่วมงานบุญกันที่นี่ก็เว้นเป็นเดือนก็เจอกันจริงๆแล้วครูบาอาจารย์ก็ได้ปรารภกันเหมือนกันว่าบางเตื่อบางทีเนี่ยก็รู้สึกเกรงใจศรัทธาญาติโยมเวลาเขาจัดการจัดงานที่ไหนญาติโยมก็จะต้องมาร่วมถ้าบ่มาร่วมเปิ้นก็รู้สึกอย่างใดบ่ฮู้นะเฮาเองก็เหมือนกันครูบาอาจารย์เวลาจัดการจัดงานบอกว่าเป็นอย่างไปก็ได้ไปก็ได้เนอะศรัทธาปะกันบ่อยแล้วทำงานกันบ่อยแล้วแต่เวลาเปิ้นมาแต่ก็รู้สึกจะง่อมหากันเหมือนกันเนี่ยก็เป็นอย่างอีเนาะอย่างใดก็ตามการจัดงานในบริบทที่มีความเกรงใจเขาก็เกรงใจศรัทธาก็เกรงใจครูบาอาจารย์ถ้าเปิ่นมีการมีงานบ่ไปก็เหมือนจะได้หูง่อมหากันก็มากัน ในครั้งนี้อาตมาก็คิดว่าพี่น้องตังลำปางถ้าจะมาบ่นักเพราะวันนั้นก็ไปเมืองฝางด้วยกันเปิ่นถ้าจะอิดจะเหนื่อยตะกี้แจ้งมาแหมว่าพี่น้องตังเมืองปานตังแจซ่อนได้มาแหมตู้หนึ่งเน้อท่านอาจารย์ตังในเวียง5-6ตู้แล้วตังแม่แจห่มก็แหม1ตู้ตังเมืองปานก็แหม1ตู้แล้วก็ตังวังเหนือแม่บัวรวยแรงจริงกับคณะพี่น้องเครือข่าย สายบุญของน้องเจ้าขุนเนาะ น้องเจ้าขุนก็อยู่ที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือก็จะพาญาติโยมมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่นี่วันนี้เจ้าขุนจะเอาก๋วยฉลากมาด้วยนะศรัทธาญาติโยมก็จะมาร่วมงานที่นี่เฉพาะสายลำปางนี่ก็มากันนักกันหลายอยู่ปนานมูลบ้
บ้านแม่เฟืองวันนี้อีปอบอกว่าท่านอาจารย์เอาทีแรกเตรียมรถแล้วจะไปพอดีว่าลูกบ่าวเปิ่นอันฝนตกดีเปิ่นตกกาดำนากันช่วงนี้พอดีว่ะอีปอไปบ่ได้แล้วเนอะโอ้อย่างใดปอมันมีไผขับรถฮื้อว่ะก็เป็นอย่างเนอะได้รับทราบแล้วเนาะก็อนุโมทนาบุญกับปอตั้งใจแล้วบ่ได้มาก็บ่มีความผิดหยังความตั้งใจแต่เดิมก็ได้บุญไปแล้วพอบ่ได้มาก็แจ้งมาให้ครูบาอาจารย์ได้รับทราบก็ได้รับทราบแล้วก็บ่ได้เป็นห่วงละโอ้บัดใจว่ายังได้ถึงเวลานี้อีป้อมมาตั้มเดียวบัดล่างเป็นอย่างกานะอันนี้เปิ่นแจ้งให้ทราบแล้วว่าอีป้อมบ่ได้ไปแล้วเนอะลูกมาหานะก็ดีแล้วอยู่ที่บ้านที่จองมีการมีงานของลูกของหลานก็ให้เขาได้ทำงานเต็มที่นาให้นาช่วงนี้ฝนฟ้ามันมาจ้าไปน้อยสะทาความจริงก่อนที่จะเข้าว่าสามันก็ตกเหมือนกันแต่ตกบ่นักแล้วก็ห่างหายไปบางพ่องได้หวานก้าไปแล้วโอ้ฝนบ่ส่งสะกำแห้งไปเหี่ยถูกได้ปั่นแห่มใหม่สถาได้หวานแห่มใหม่ได้เตรียมแห่มใหม่เสีย2 รอบเนาะก็พอดีรอบนี้ฝนฟ้ามาแล้วน้ำท่าเข้าให้เข้านาเปิ่นก็ปลูกกาดำนากันก็บ่เป็นยังส่งจิตส่งใจมาฮื้อกันแล้วกันสำหรับการถ่ายทอดสดเนาะก็ตั้งสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินก็จะเป็นเครือข่ายลักที่จะรับสัญญาณทางปุ้นส่งไปในสถานีเครือข่ายร่วมกับต่างวัดปากต่างเจริญและก็ส่วนที่เขาส่งสัญญาณออกไปจังหวัดลำปางก็คงจะออกอากาศไปได้ช่วงนี้ถึงชัก 8-9 โมงเนาะเพราะช่วงต่อจากนั้นก็จะเป็นรายการภาคปกติของเปิ้นก็บ่เป็นหยังหรือว่าตั้งลุงโบก็ดีแม่ลัดดาก็ดีโอ้วันนี้ได้ทราบว่าเปิ้นถ่ายทอดเสียงจากตังม่อนพระศรีสองเมืองเปิ่นแจ้งมาติดตั้งสถานีว่าบ่เป็นอย่างเนื้อรับสัญญาณจากตังดอยนางแก้วก็ได้อีกก็ต้องขอบคุณและทีมงานที่ฟังอยู่เนาะน้องเอ็มพัชรยาฟองจันตาน้องนัทสถาพรสุตาคำช่วยประสานงานให้จิมถ้าเป็นไปได้ถ้าถ่ายทอดสดให้สถาตังลำปางฟังด้วยกันไปได้ก็ต้องขอบคุณหลายๆแต่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเด้อเฮาได้ฟังเรื่องราวกันเกี่ยวกับงานครั้งนี้มาเมินนานพอสมควรเนาะทุกท่านที่ตั้งใจร่วมบุญก็ได้ร่วมบุญมากันละบางพ่องที่ฟังอยู่ในขณะนี้โอ้ท่านอาจารย์อีแม่จะหอมบุญไปตันก่อนะก็ยังพอจะตันอยู่เนอะแต่ว่าก็ต้องหมายความว่าหู้จักเลขที่บัญชีของอาตมาแล้วก็เคยโอนจะตังมาร่วมบุญกันจะร่วมบุญด้วยกันก็ได้แต่ว่าก็ขอคอมกันคนเล็กคนน้อยพอกระเป๋าสีจะแปบไปแล้วเหลือแต่บรรนักต่อใดละแต่ว่าก็เอาใส่ให้กับสถาญาติโยมบางคนมา500บางคน200 300โอ้ใส่ไปก็ว่าไปอยู่บนดอยเพื่อจะไปเบิกที่ไหนไปถอนที่ไหนก็บ่ได้เนอะสถาลงไปเวียงปะเป้าก็หลายกิโลอยู่นะไปถอนไปเบิกบ่ได้อยู่ตังบนเวนี่ก็อาศัยสตางค์ติดตัวมาเท่านั้นนะเอาแล้วโยมแม่จันดีสุขเจริญสันนาเมงอีแม่ว่ายังได้จ้าได้อยู่เนอะเจ้าอันมาเดียวนี้แม่จะเอาเฮียวไปได้ก่อนเฮียวสตางค์โอ้จำดีว่ะเน็ตกะเอามากะเอามาเอามาเตอะเอาของใหม่มานะกะดีเนาะที่มีนี่มันก็เก่าแล้วแน่จ้าโอ้ดีแล้วป้ากันดิห้ามลืมเอิ้นกันนะจำได้ก็จำมหาสมชาติได้อยู่ก็จำได้ก็โอ้จำได้น่าเอิ้นใส่จิมเนอฉันนาเมงเจ้าสาธุป้ากันเนอะแม่สาธุสันนาเมงแจ้งมาแล้วแม่จันดีสุขเจริญเนาะขอบคุณอีแม่เนอะอู้กันไปโทรกันไปเถอะศรัทธาญาติโยมเปิดโอกาสให้กันแล้วกัน0808844173เนอะ0808844173เบอร์โทรของอาตมาภาพที่จะสามารถโทรมาแจ้งผลการรับฟังโทรมาแจ้งว่าอีแม่จะเดินทางมาเหมือนกันนะหรือว่าโทรมาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์เปิ้นในงานสลักกภัทรเปตพีประจำปี2566ที่ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วเจ้าวันนี้ศรัทธาญาติโยมเนอะ
เปิดสายแล้วก็แล้วกันเปิดสายฮื้อศรัทธาญาติโยมได้โทรเข้ามา0808844173โทรเข้ามากันได้เนาะเฮาได้มาชำระสะสางเมื่อนนานเข้ามาเพียวมาพัดพัฒนาปัดปูดูแลตีม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาก็มีกิจกรรมงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญของคนเหนือของคนล้านนาของเฮานะสลากกพัดนี่เจริญปอนโยมแม่กรกมลดอยน้อยมาก่อนนี่แม่นมัสการค่ะไม่ได้ไปค่ะฝากคอมไปแล้วค่ะจ่าโยมแม่ได้แล้วเห็นอยู่เห็นชื่อแม่อยู่ อันมีโอกาสก็ได้ทำฝากเขาไปก็ยังดีเนาะจ้าแม่อย่างนั้นเนี่ยเนาะงานมันมีงานแม่มันเป็นแบบ4-5 วัน6 วันเงี้ยจ้ะแล้วทีนี้คนมันจะขาดเลยก็เลยไม่ได้ไปก็เลยฝากคอมไปเนาะจ้าได้ยินเสียงแล้วเหมือนกับแม่มาอยู่บนดอยแล้วตอนนี้ฟังดูตั้งแต่เมื่อวานที่จ้ามันออกอากาศนะจ้าสาธุแม่นะจ้าเมื่อเช้านี่ก็ดูอยู่จ้าสาธุแม่ทำบุญด้วยนะคะค่ะสาธุนมัสการค่ะสลับสายก่อนเจริญปอนอีแม่ออกแล้วยังโอ้สายลุดไปแล้วแม่อมรวันเล่ากุลอันนี้ก็อู้กันแล้วว่าอีแม่จะมาเหมือนกันเนอะอีนะแม่อมรวันต่อสายมาแหมไม่เนอะแม่มากันกี่คนเอาไออย่างมาพ่องถ้าเอาหงตาลมาก็จะได้เขียนชื่อติดหงตาลไว้เนอะอันนี้สายใหม่มาอีกสาย10271จากที่ไหนโอ้คนนี่บ้านกาดโปงแหละกาดโปงเอาบุญเพียงแน่เลยแน่เลยไปบุญเพียงแน่เลยหมายความว่าหอมกะหอมคือปันหนึ่งกะหอมไม่แม่กันได้ลูกวันที่14ปันไหนได้วันที่ไหนหอมคือร้อยแต่ใส่ปันเนาะร้อยแม่แก้วแม่แก้วเอาบุญเพียงแม่เยอะๆจะเอาฮือมดน่ะใบเยอะฮือมดแช่เลยสาธุนะแม่นะจ้าบุญรักษาแม่เป็นกำลังใจเด้อจ้าแม่ขอบคุณนี่แม่เนอะเอา8510ว่าจะเจ้าค่ะอีแม่ว่าไปเลยเจ้าแม่ไม่ได้ไปเนอะอันฉันแม่ฝากที่นั่นบินไปอย่างเงี้ยอันนี้แม่อย่างนี้แม่เฉลียวกะใช่เจ้าแม่เฉลียวเนาะเจ้าแม่เฉลียวลองเนาะแม่จะไปแล้วไปมาจะไปจะทำอะไรจะฝากที่นั่นบินไปหอมเลยเจ้าเนอะเป็นอย่างเนอะแม่เนอะรับทราบจ้าอนุโมทนาบุญแม่เนอะสาธุแม่เฉลียวฝากปนานวินมาแล้วอนุโมทนาบุญเจริญปอนแม่จันศรีสุขาแจงหัวลินเมืองฝางเจ้าก็เจนชื่อหมออินทร์เป็นหมอกันทาเห็นไหมแฮมอ่ะปากนี่เป็นยังใดนี่เฮ้ยเบาไหวละนี่ไปเช็คสมองแล้วกันทาชื่อหมออินทร์เลยดูปหมอกันทาอินทร์อีสุมาอภัยเนอะป้าหมอเนอะเรียนชื่อเป็นหมอกันทาว่าไม่ใช่เนอะป้าหมอแม่จำได้ไปเนอะอินทร์แม่อนุโมทนาตัวแม่จะเป็นปฏิบัติธรรมวัดบุตรบาสาธุกับอนุโมทนาบุญด้วยแม่เต้นนะเจ้าอยู่ดีมีสุขอีป่อเปิ่นไปแล้วยังป้าหมอกับมันอีแม่จงดีไปแล้วเจ้าไปหลายวันแล้วล่ะเจ้าสาธุเนอะสาธุแม่บุญรักษาอีแม่ปะพี่น้องเจียงใหม่ก่อนพี่น้องแม่สู่แก้วคำอ้วนศรีโพธารามแม่ฟังอยู่เนอะไม่ได้ไปเนอะเจ้าเป็นยังฟังอยู่วันนี้ถ่ายทอดวันค่ำมีเวลาฟังวันค่ำก็ถ้าบ่มีเลยเจ้าอยากกันไปโดยฟังไปโดยเด้อเจ้าขอบคุณอีแม่จ้าสาธุศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยมาตานกันเข้าแล้วนะศรัทธามากันเจ้าตักแกน่ะแม่อมรวันเล้ากุลแม่ดาราหนองแฝกสารปีตะกี้ก็ฮับสายบัดตันเนอะศรัทธาญาติโยมอันบางเตือนี่นะสมองกับปากนี่มันเสมอกันเฮ้ย
สมองกึดอย่างปากว่าอย่างว่าตะกี้ปหมออย่างก็ยังเป็นการเจ้าอันนี้มันดาราสองแปดเนื้อโอ้แม่ดาราเจริญพรโยมแม่ว่ายังได้มาก็แม่วันนี้แม่ไปว่าถึงแม่วันเกิดถึงแม่จะว่าเมาตาเค้กก่อนวันนี้มาว่าเท้าเป็นคนนึงเรื่องไหว้สาเนอเจ้าโอ้ยพรวันเกิดให้แม่อายุมันขวัญยืนเนออยู่ดีมีสุขแต่ตุกะลัง80รถ8 ขวบอยู่เนาะเติม0ไปแห่งตัวนึง8 ขวบสาธุแม่บุญบอกว่าเก็บไข่ได้เปิดก็เอาเนาะได้เนาะดีแล้วขอสุขภาพให้อยู่ดีสบายเถอะแม่เจ้ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าอำนวยพรให้แม่อยู่ดีมีสุขมีโอกาสได้ไปหากันอยู่เมื่อใดบอกเนาะเจ้ามานั้นไม่เคยไปแล้วแต่ปล่อยสองเมืองไม่เคยไปไม่อ่านละยอมซองเป็นช่องแต่ก่อนล่ะเจ้าแม่เป็นมาแก้อีกเนี่ยนะสาธุสาธุแม่อ้าวตะกี้สายที่บ่ได้ฮับแม่อมนวันเล่าคุณโทรมาแหมใหม่เน้อแม่ตะกี้บ่ได้ฮับสายแม่สกรรมเนาะพี่น้องตังลำปางออกเดินทางกันแล้วยังแม่บัวเย็นจันทบแม่น้อยอินยาศรีแม่ศรีนวลสุรินทร์มงคลก็จะเดินทางมานี่โยมแม่มณีโยมแม่มนเตรียมโยมแม่ปราณีพี่น้องบ้านห้วยฮีอันนี้2กันรถนี่จะเดินทางมาบ้านหนองร่องแม่ตันทุละแม่ศรีกุลตันทุละแม่ศรีนวลวงชุมพูตังปงดอนแจ่ห่มนี่แม่จันฟองแม่ฟองจันตังดินดำตังแจ่ซ้อนแม่คำนวณบ้านดินดำแม่ฉลาดโยมแม่หมอโยมป้าหมอสะอาดขาวสะอาดก็จะเดินทางมากันโอ้หนักเนอะลำปางนี่เดี๋ยวมาปะกันเช้าเนี่ยลำปางหนานี่มานี่แล้วก็ตังเจียงใหม่เนอะพี่น้องเจียงใหม่ลำปูนพี่น้องตังเวียงป่าเป้าเฮานี่ก็จะมานักมาหลายตั้งดอยสะเก็ดจะติดตามครูบาอาจารย์หัววัดต่างๆมาแหมนี่ศรัทธาญาติโยมวันนี้ติดอยนางแก้วก็คงจะคลาคล่ำไปด้วยนักศีลนักบุญคลื่นสีขาวของเฮามากันแน่นขนัดเนืองแน่นเนาะมาทำบุญกันมาชำระศีลมาชำระกายชำระใจโดยทานศีลภาวนากันที่นี่ปกติแล้วศรัทธาญาติโยมเฮาอาบน้ำชำระร่างกายตึงวันสกปรกลืมสกปรกแต่เฮาก็ชำระร่างกายทุกวันแต่ว่าจิตใจของเฮานั้นบางครั้งบางทีบ่มีโอกาสได้ชำระสะสางในเรื่องของสิ่งที่มักบ่มสิ่งที่ทำให้จิตใจของเฮาบ่สะอาดอย่างพ่องที่ทำให้จิตใจของเฮาบ่สะอาดศรัทธาก็คือโลภะโทสะโมหะนี่ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายที่มาเป็นสิ่งแปดเปื้อนในจิตในใจของเฮาความโลภอยากได้เข้าของทรัพย์สมบัติอย่างนักทำการทำงานอาจจะเผชิญกับอารมณ์มีคู่ต่อสู้เกิดโทสะเกิดความขึงเครียดเกิดความโกรธความเกลียดกันเกิดการชิงดีชิงเด่นกันในการทำงานแล้วก็ความหลงความบ่หู้ต่างๆคิดว่าทรัพย์สมบัติจะติดตามตัวเฮาไปแต่ว่ามันก็ติดตามไปบ่ได้เจริญพรอีแม่จะคงสตัง100นึงแม่สีจดหมดแล้วนะวันแม่สีนี่นามสกุลอย่างก็อีแม่สุรินทวงศ์เจ้าสุรินทวงศ์เนาะแม่สีสุรินแม่สีสุรินทวงศ์ทะวงเนาะ100 บาทเนาะแม่เนาะสาธุอนุโมทได้เดี๋ยวจะเอาใส่ให้แม่จะใส่บัญชีลูกเนอะสาธุแม่อนุโมทนาบุญให้แม่อยู่ดีมีสุขเนอะเจ้าสาธุลูกด้วยกับรักษาสุขภาพด้วยเด้อเจ้าโยมแม่อนุโมทนาบุญให้อีแม่เนอ
เจ้าสาธุสาธุโอ้ศรัทธาญาติโยมทยอยกันมาแล้วตั้งบนวิ่งยังมืดอยู่นะศรัทธาญาติโยมตี5:43 นาทีมูลศรัทธาแม่จันตากำลังพัดกระลังพัดและลูกหลานขอร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองดอยนางแก้วจีมนะบ้านแม่ต่ำตาก็แม่สวยโอ้ที่มาตะกี้นะกาตุลุงมาจากแม่ก้อท่าสวยฮะโอ้ไปเชียงใหม่มาแวะหอมก่อนแม่พี่น้องจากแม่ต่ำเนอะถ้าก็แม่สวยเจียงไฮ้ของเฮาเนี่ยเปิ้นจะไปธุระเจียงใหม่แวะมาทำบุญก่อนดีแล้วขอให้ครอบครัวของแม่จันตากำลังพัดเดินทางโดยความสวัสดิภาพปลอดภัยถึงไปถึงกลับเนอะอยู่ดีมีสุขเนาะเอิญเชิญชวนไปหาพี่น้องตังอำเภอดอยหล่อเนอะอำเภอดอยหล่อวัดเหล่ามณฑาทิพย์พี่น้องวัดปากตังเจริญพี่น้องตังสันปะตองเวียงตาการโยมแม่สีโยมแม่จันเรือนใสเนาะโยมแม่จันเรือนใสก็กำลังเดินทางเนอะแม่จันเดือนใสแม่เดือนเพ็ญทิมวังแม่ก้อนกำมลหลายท่านหลายคนด้วยกันก็จะเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลตีม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่ขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเหมือนกันตั้งแม่แตงก็มาน้องสาวน้องพันนิกาพันนิตราพรหมมินก็จะมาจากเมืองแม่แตงโยมแม่ทองคำพรหมมินพร้อมคณะก็จะมากันนี่โอ้ศรัทธาสายบุญมากันนักหนาเนอะตั้งเวียงป่าเป้าของเฮาแต่ว่านี่ก็ไปแวะหาโยมแม่ไปเยี่ยมโยมป่อเนาะที่บ้านที่แถวปางแงะนะแถวปางแงะนี่แม่จีรพันธ์โมป่อซึ่งก็โยมป่อเป็นงูสวัสดิ์ศรัทธาญาติโยมยังบ่หายดีกำเตื้อกูเตื้อนั้นโยมแม่จะมาโฮงตาลนี่โยมป่อเพิ่นก็ขับรถมาส่งแต่ว่าวันนี้มาบ่ได้ละเนื่องจากว่าเป็นงูสวัสดิ์ตั้งแต่ไปเมืองฝางมาอีวะเป็นงูสวัสดิ์นะเป็นงูสวัสดิ์เกือบจะจอดจะอ้อมกัดขนาดท่านอาจารย์เจ็บปวดทรมานมาเป็นเดือนปลาย2 เดือนแล้วบัดเดียวนี้ยังเจ็บอยู่ยัวออกที่แผลอยู่ออกจีอันบริเวณที่เป็นงูสวัสดิ์อยู่ว่าอันนะแต่ว่าก็ไปแวะหาได้สนทนากันวันนี้โยมแม่ก็จะมีโยมแม่บัวรวยแรงจริงจากร่องเคาะนะบันร่องเคาะต้นพึ่งร่องเคาะวังเหนือจะแวะมาฮับโยมแม่เอาหงตาลขึ้นมาตัวยก็ขอขอบคุณแม่บัวรวยเนอะบัวรวยแรงจริงจะมาแวะฮับเอาโยมแม่จิรพันธ์โมป้อพี่น้องตังร่องกูเนอะวัดร่องกูท่านอาจารย์ครูบาเจ้าพระครูปริยัติรัตนโชติแม่วิไลมณีวรวันนี้จะเอาน้ำบะเป้ามาแหมแล้วนะหลวงปู่จะเอาไอติมมาว่าอันตู้อากาศก็เย็นวันนี้ไอติมหลวงปู่ข้างเหียก้าไอติมหลวงปู่จะขายออกบ่ฮู้เนอะวันนี้นะหลวงปู่จะเอาไอติมมาตะวันนี้มีตังใดก็ทุลุงเอาไอติมมาเนี่ยนายกอบจ.เชียงใหม่เนาะเอาเชียงไฮ้กะนายกอบจ.เชียงไฮ้เอาไอติมมายังเหลืออยู่หั่นเต็มถังเนอะจ้าท่าวันนี้มาอาหารการกินโรงทานนี่เยอะเนอะจ้าท่าอุ่นหนาฝากข้างตั้งบนนี่นะบอกว่าจะเป็นกับข้าวกับปลาของหวานเป็นน้ำดื่มนี่น้ำดื่มตะวาก็หลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันทุกเปียนมขออันตีอันหงตาลท่านเยี่ยมละสมุดท่านนะสีนั้นนะขอพอเปิ้นกำแล้วหงตาลตังเมืองฝางเนอะแต่ว่าวันก่อนแจ้งมาแล้วคุณโยมกนกพิษชัยนาพร้อมคณะพี่น้องบันหวยงูในเปิ้นจะเอาหงตาลพัดมีมาตอนนี้เตรียมสถานที่ไว้ให้แล้วเนอะหงตาลคุณโยมกนกพิษชัยนาคุณโยมคุณครู
แม่ครูธนวรรณชัยวงศ์ก็เอาโรงทานมาแล้วก็แม่จิรพันธ์โมป้อก็เอาโรงทานมาเหมือนกันร้านสถานียำซาวนะหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำยำรวมมาออกโรงทานโอ้ยำซาวนี่เป็นยำที่มีชื่อเสียงนะสถาที่มหาลัยเชียงใหม่หลังมอเนี่ยโอ้เปิ่นขายดิบขายดีเนอะแต่วันนี้เปิ่นจะเอาโฮงทานมาช่วยกันมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่ม่อนพระศรีสองเมืองของเฮานี่โรงทานของท่านนายกนกอาทิตย์ตาทรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายจำนวน100 แพ็คนะเอาน้ำดื่มมาจำนวน100 แพ็คแล้วก็ป้อกำนันองค์อาจขันใจ30 แพ็คป้อกำนันเกษมพรหมเรืองฤทธิ์10 แพ็คเนอะท่านนายกประจิตรพรหมเรืองฤทธิ์10 แพ็คนี้เอาน้ำดื่มมาโอ้ปอกกำนันสีทันปอกกำนันธัญพัฒน์ปาเขื่อนตะบ่ได้โทรหาอีป่อชะกรรมวันนี้อีป่อมาก็จ้านี่กูแต่งานดอยนางแก้วอีป่อจะมาทุกครั้งแต่เที่ยวนี้บ่ได้โทรหากันกำเตื้อเนาะเจ้าภาพโรงทานเนอะศรัทธาเจ้าภาพโรงทานมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์นสจจรัญสิทธิวงศ์เขต2เวียงป่าเป้าเจ้าภาพโรงทานลำไยเปียกตยอีนะนางจิราพรเควิทหมู่15ป่าซางพัฒนาแม่หลวงยุพินจันตะมาป่าซางพัฒนาก็จะเอาโฮงทานมาตยโฮงทานไอศกรีมก็ของท่านนายกเนอะอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์เอาโฮงทานไอศกรีมมาก็ขออนุโมทนาบุญมีแหมนักหลายอยู่นะโรงทานสถาตุลุงบัดได้จดมานี่เนาะก็ขออนุโมทนากับทุกโฮงทานที่ตั้งอกตั้งใจเอาโฮงทานมาออกโฮงทานที่งานบุญเปตพีในวันนี้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาเนาะตลอดถึงโฮงทานพี่น้องบางปานปางน้ำทุเนอะแต่ว่าโยมแม่แจ้งมาโยมแม่ชื่นใจไพวันเนาะบ้านปางน้ำทุบอกว่าโอ้ตัวลูกแม่บ่ได้ไปแต่เนอะวันนี้วันดาแต่ว่าเนาะปาอีน้องไปหาหมอที่เชียงใหม่แต่ว่าเจ้าวันพุธจะมาก็คือวันนี้แหละเนาะโอ้ทุลุงเปิดพิมพ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอาตมาบอกฮู้มันอยู่ไหนตอนนี้มาแล้วเนอะบัญชีรายชื่อเจ้าภาพโฮงทานงานทำบุญเปตพีประเพณีสลากพัดณศูนย์การเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาม่อนพระศรีสองเมืองหมู่ที่7ตำบลแม่เจดีย์ใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายวันที่16 กันยายน 2566โฮงทานที่1พระปารัตน์40,000สุธีโรวัดสันกูทองป่อบุญตาลแม่มาลีคำมงเมืองบ้านสันกูทองมีนำโฮงทานข้าวต้มทรงเครื่องมื้อเช้ามาถวายครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมานอนจำวัดปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองเนอะเจริญพรแม่สีดาคนงามเอาไว้สาเจ้าทานเอาเสียงนี่กับเจ้าโฮงทานหยัง1มะม่วงอบแห้ง2มะแตงเป็นหน่วย3อารมณ์ดีไปอยู่เจ้าอารมณ์ดีไปด้วยเจ้าอารมณ์ดีไปด้วยกับแม่สีดาคนงามปะกันเจ้าเรามีแม่ที่ลาโยนิพร้อมหลังคาท่านมานี่โอ้สาธุสาธุจะไปลืมเอาฮือเนอะเจ้าแล้วน้องมาโยนินี่ทำ300เนอะเจ้าสาธุอนุโมทนาแม่ลาโยนิที่ตรงสีใจนี่100เนอะเจ้าพ่อลูกหลานสาธุสาธุอันนี้ของท่านมหาสมชาติเจ้านี่ก็ตรงบุญต้องต่ออาหารสักหน่อยบัดซ้ออาหารถึงจำได้แม่สีดานี่ตึ้มเหม็นไผ่งามเหลือเกินเหลือตันนะอารมณ์ดีสาธุแม่เดียวปะกันเนอะคุณลุงมุงใจเนอะเจ้าอารมณ์ดีไปอยู่สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสัทธานา
ที่วัดบรรพตสถิตอันนี้นอกงานของเฮาน้อยหนึ่งก็ขออนุโมทนาบุญกับอีป่ออีแม่ทั้งหลายตัวเนอแม่เรือนป่าช้างตะกี้จิมากำติดแล้วก็ดับไปเนอแม่เรือนป่าช้างอยากจะฮู้ว่าอีแม่ฟังอยู่อีจ้าเนาะหรือว่ามีอย่างจะสื่อสารก็โทรปิกมาแห่มไมเนอร์แม่เรือนป่าช้างแล้วก็แม่อมนวันเล้ากุลสงสัยจะเดินทางแล้วก้าป่านนี้ตะกี้ถึงท่านที่สองเนาะคุณโยมอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายคุณโยมจรัญสิทธิวงศ์สจ.เขต2เวียงป่าเป้านี่ก็เอาโครงการมาเจริญปอนโยมแม่เรือนคำตาเทพสาธุแม่นอนฟังนี่ก็การทำบุญได้กวนตัวเองเนาะแหมแล้วมาขอทานออกขึ้นใน200ได้กว่าโอ้เรือนคำตาเทพไปลืมจ่ายคืนนะแม่เรือนคำตาเทพ200เนาะ200เจ้ามาเจอลูกสาวคนได้ให้ได้สาธุแม่ได้สาธุเจ้าจะเลิศปอโอ้ดีแล้วตอนฟังเรื่องนี้เจ้ามาจะหันเพื่อนท้องกันชื่อจีนอกแม่ก็เคยได้บุญโดยนะขอท่านขอคือโดยเนาะเจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุอนุโมทนาสาธุไอ้แม่ก็ไปไหนก็มาได้นี่ได้ละส่งเสียงมาบัดเดียวเสียงมาอยู่ดอยนางแก้วนี่เท่ากับมาถึงแล้วเนอะเจ้าขอบคุณจะนักเนอแม่อากาศหนาวรักษาตัวด้วยแล้วเจ้าห่มผ้าหนาแน่สาธุเจริญปอนแม่ดวงดีนารัตะน้ำรัดจอมตองพี่เสียไปแล้วนะพี่เจ้าน่ะหลวงพ่อพระราชธรรมาลังการพี่อย่าไปเสียไม่ได้อันพระราชทานเพลิงนี่ก็ปีหน้าพุทธก้าแม่ปีหน้าเพิ่นแต่เปิ้นทำบุญ7วันนี่วันที่18เนี่ยทำบุญครบรอบ7วันนะครบรอบ7วันครบรอบ50วันครบรอบ100วันนะคะแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นทุกวันจันทร์เปิ้นจะเปิดศพทำบุญเอาหอมแม่ได้ปะได้กะแม่จะหอมงานศพกะจ้าร้อยเด้อได้ไปไหนก็ได้ก็จะขอท่านนั่นแหละเจ้าสาธุเจ้าแม่จ้าอนุโมทนาบุญนี่แม่เด้อสาธุเจ้าสาธุต่อจากนี้เนอะศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตอนนี้5:55 นาทีก็คงจะฮับได้แหมสักสายเนาะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองไผจะร่วมบุญก็ขอให้ถึงสัก7 โมงนี่ก็พอนะหลังจากนั้นไปอาตมาภาพนี้บ่สามารถจะฮับสายได้เนาะเจริญปอนแม่ศรีเขื่อนย่างลูกปล่อยก่อนกันแล้วไปเจ้าแม่จ้าสาธุเนอแม่เนอบ้านจงศรีชัยอันนี้ไผเอ่ยไม่ใช่ครับท่านใหม่คุณในวัดไม่จงจงศรีชัยครับปอชื่ออย่างก็ปอสุทนครับปอสุทนนามสกุลลูกนามสกุลเตจะสังครับเตจะสังเฮาอันจดไว้แล้วก็อันบ่ได้จื่อปอกำแต่วันนั้นจดแต่บ้านบ่ได้น่ะสีชัยลีหน่อยป้อฟังชัดเจนดีเนาะวางสถานี101ของวิทยาถือนี่ได้ยินกับสับที่บ่ได้ครับทุกวันเหมือนได้ยินครับโอ้สาธุ
ใจครับอาจารย์วันนั้นอาจารย์ใส่ตัวนี้นี่ครับวันนั้นครับเจริญปอนแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมิงเจ้าเดี๋ยวว่าออกมาโอ้ดอยนางแก้วนี่ตักปิ้งนี่เนาะเจ้าวันนี้มาอยู่ดอยนางแก้วเจ้าโยมแม่ฝนตกก็โอ้ฝนนั้นมันก็ตกเป็นระยะนะแม่แต่มันตกแต่ตัวหาบ่เล็กบ่เลื่อนเลยเจ้าแม่โอ้ดีแล้วเนาะข้าวน้ำโภชนาอาหารก็จะบริบูรณ์ถ้ามีฝนแล้วก็ดีแล้วแม่เจ้าบริบูรณ์เพื่อนในย่าเลยธรรมดาหรอยานี่มันทำให้รักษาหน้าดินลูกแม่ยามันรักษาหน้าดินลูกสาธุอนุโมทนาบุญตัวแม่เจ้าสาธุเจ้าแม่เจ้าเอาศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ตี 5:59 นาทีแล้วเนาะก็กระเดียวก็จะได้สลับสับเปลี่ยนกับครูบาอาจารย์รูปอื่นๆจะได้เปลี่ยนกันพักเปลี่ยนกันทำงานพ่องนะกระเดียวครูบาอาจารย์รูปอื่นๆก็จะเข้ามาเนาะเดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็อยู่กันนี่หลายรูปท่านอาจารย์ถ้าเปิ่นพร้อมเปิ่นจะเข้ามาแจงเรื่องราวต่างๆให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบรับฟังต่อไปสำหรับชั่วโมงนี้อาตมาภาพก็ขอนำรายการจากศรัทธาญาติโยมไปก่อนกระเดียวจะเข้าท่าค้นชั่วโมงของแต่ละที่ละแห่งตัวเนาะศรัทธาก็ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีแก่ศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายเนอะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา712ดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชา
านงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนรฝากเพียงผ่านสายล้อมล้อม1 2 3 4ขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุณพ่อกุณแม่กุณครูบาอาจารย์กุณศีลธรรมกรรมฐานจงได้ปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่บุญญาบารมีพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ในอดีตการที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาต่อวัดวาอารามต่อคณะสงฆ์ถึง2 อำเภอทั้งอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอเวียงป่าเป้าขอไหว้สาบารมีพระมหาเถระครูบาอาจารย์สังฆะเจ้าคณะพระสังฆาธิการในอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอเวียงป่าเป้าไหว้สาถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูนิวิตศิรสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำไหว้สาถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดสารคามรังสรรค์ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ที่ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมมาร่วมกันช่วยการช่วยงานณสถานที่ม่อนพระศรี2 เมืองณที่นี้เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองมาแล้วกำลังนึ่งเข้าอยู่บางท่านบางคนที่อยู่ใกล้ก็ยังบ่ลุกเตื้อก็มีฉะนั้นแล้วเวลาตอนนี้6 โมงกับ8 นาทีไผที่ยังบ่ลุกเตื้อก็ลุกมาเหียนเด้อลุกมาได้แล้วตื่นมาได้แล้วหลับลุกเจ้ากินพักดังปายหลับลุกควายกินพักดังเก้าลุกเจ้าได้หลายลุกขวายได้น้อยหลับลุกเจ้าเป็นเจ้าดังหลายหลับลุกควายปาเฮือลูกหลานเป็นนี่เป็นข้าเนอตื่นมาเนอลุกมาเนอลุกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกับหันเยื่องนาพังพร้อมลุกควายบดตันหนทางกิดก้อมกล้าตัวบดต้อมปุ่นอายจุงเก่งเข้าไว้อย่าไปฮื้อขวายต่อหน้าสบายจำไว้เนอเจ้าจำไว้เนอเจ้าอรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดีสวัสดียามเจ้าทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่วันแห่งความสดใสวันแห่งความสดชื่นเบิกบาน
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่16เดือนกันยายนพุทธศักราช2566วันนี้เป็นวันเดือน12เหนือขึ้น2ค่ำพล่ำว่าเป็นวันเสาร์เป็นวันที่เฮาทั้งหลายได้นัดหมายร่วมใจกันสามัคคีมาทำบุญบุพเปตพีกินตาลสลากพัดณม่อนพระสีสองเมืองเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดกะเชิญชวนญาติโยมท่านทั้งหลายบอกว่าไกลว่าใกล้โดยเฉพาะญาติโยมที่เราทั้งหลายใช้เส้นทางสัญจรไปมาเส้นทางหมายเลข118เส้นทางจากเชียงใหม่ไปเชียงรายโดยสะเก็ดไปเวียงป่าเป้าญาติโยมทั้งหลายเป็นจะใดถึงเชิญชวนญาติโยมเข้ามาทำบุญทานสลากพัดในวันนี้การทำบุญเปตพีคือการทานหาบรรพบุรุษพ่อแม่ที่ถึงแก่กรรมไปญาติพี่น้องตามจารีตฮีดน้อยแบบเบาโบราณล้านนาของเฮาเปิ้นอุปมาไว้เหมือนดังญาติพี่น้องที่เฮาอยู่ด้วยกันมาเก่าก่อนตอนที่เฮายังคนนี่ก็ฮักกันหูใจกันเนี่ยคนนั้นมักอันนั้นกินอันนี้มีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดถึงแก่กรรมตายไปแล้วก็กึดเติงหาจะเนี่ยจะใดตัวเก่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าคนที่ถึงแก่กรรมไปนั่นจะไปตกระกรรมลำบากไปอยู่ในภพภูมิใดเฮาก็บ่ฮู้เมื่อเฮาบ่ฮู้เฮาก็จะต้องทำความมั่นใจให้ตัวเก่าความมั่นใจที่ญาติโยมทั้งหลายจะทำได้นั่นคือการได้ฮือทานได้รักษาศีลแล้วก็การเจริญภาวนาญาติโยมทั้งหลายได้ทานทำบุญให้ญาติพี่น้องมั่นใจแล้วเติงเวลาเปิ้นอุปมาเหมือนคนที่ถึงแก่กรรมไปอย่างมนุษย์เมืองคนเฮานี่เวลามีความผิดกาได้ทำกรรมมันใดไว้กาเนี่ยเปิ้นก็จะเอาไปติดขอกเอาไปขังคุกขังตารางมวลหมู่มนุษย์ก็เหมือนเดียวกันขณะที่มีชีวิตอยู่นี่ไปทำกรรมมันใดไว้พ่องกายวาจาใจเจตนากรรมเจตนากรรมมันใดบอกว่านักว่าเบาตายไปแล้วเปิ้นก็เอาไปตามกรรมไปตามภพตามภูมิพ่องก็ไปเป็นเดรัจฉานพ่องก็ไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายพ่องก็ไปตกมโนหกแต่โดยส่วนใหญ่นั่นระหว่างเขากับขนงัวเนี่ยอย่างไม่นักกว่ากันเปิ้นอุปมาไว้ว่ามนุษย์เมื่อถึงกาละที่ตายไปแล้วจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนเก่านี่มีก้าเต่ากับเขางัวนั่นแล้วมวลหมู่มนุษย์ที่ถึงแก่กรรมไปแล้วจะไปตกมโนหกไปสู่อบายมีกาเอาท่านทั้งหลายก็ตั้งสมมุติได้เลยว่า
ญาติพี่น้องของเฮาอาจจะไปตกอบายอยู่ภพใดภูมิใดเฮาก็อย่ากินทานทำบุญเฮ้อเหมือนดังคนที่เปิ่นเอาไปติดขอบติดขังตึงเวลาเปิ่นเปิดโอกาสเฮ้อเป็นวันเยี่ยมญาติระหว่าง1 เดือน12ออกค่ำไปจนถึงเดือน12ดับเวลา1 เดือนนี่นะคือมาหับของกินของทานเหมือนเขาไปเยี่ยมญาติเปิ่นปล่อยโอกาสเฮ้อเป็นวันเยี่ยมญาติเขาก็หู้ว่าญาติของเขาไปติดขอกติดขังเขามักอันยังเขาก็ห่อไปใส่ปิ่นโตเปิ่นก็เปิดโอกาสให้ได้ปะได้พบกันตามธรรมก็เปิ่นไปหาเมียไปหาผัวเนี่ยพี่ไปหาน้องอย่างนี้เป็นต้นสัตว์นรกหมู่เพศหมู่เพบางตัวบางตนก็ญาติบ่ได้มาเยี่ยมไม่เอาหาเติงเวลาจะหมดโอกาสเวลาก็ไปหาครูบาอาจารย์ตนปฏิบัติบางเถื่อบางทีพระเจ้าประสงค์ตนที่เปิ่นมีสมาธิหมู่บรรดาเอาทั้งหลายจะได้มาแผ่บุญแผ่กุศลคือกับบรรดาญาติญาติพี่น้องติดถึงแก่กรรมไปบอกว่าจะกี่เจนคนตามกำปอนที่เปิ้นบอกว่า7 เจน7 เจนก็คือว่าเอาตัวเก่าเฮานี่อยู่ตั้งกลางนับขึ้นไปตั้งบนนี่3 เจนลงไปตั้งลุ่มแถม3 เจนรวมกันก็เป็น7 เจนถ้าเป็น9 เจนนี่ก็เอาตัวเก่าเฮาอยู่ตั้งกลางบน4ลงตั้งลุ่ม4ก็เป็น9 เจนอย่างนี้อันนั้นญาติโยมวันนี้เป็นโอกาสอันดีเป็นความสามัคคีหน้าหมู่ซึ่งม่อนพระศรี2 เมืองนี่เป็นที่รวมจิตรวมใจของหมู่เฮาท่านทั้งหลายบอกว่าไปในแล้วก็ไปนอกไปในก็มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพระเถรเน้นน้อยตั้งแต่อดีตเก่าก่อนที่ญาติโยมได้ฟังท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เล่าเมื่อแต่ว่าเมื่อเจ้าก็ดีแต่ว่าเมื่อแรงก็ดีครูบาอาจารย์เพิ่นได้คิดได้สร้างริเริ่มกันมาเก่าก่อนตกถึงเจนหมู่เฮาท่านทั้งหลายก็สืบสารสืบต่อสืบทอดเจตนาญาติโยมก็ได้กินได้ทานทำบุญซึ่งกุศลอันเกิดขึ้นจากการทานนั้นมีอยู่3 อาการ1ก่อนทาน2ขณะทานแล้วก็3หลังจากทานไปแล้วม่อนพระศรี2 เมืองนี่เขาก็ได้ทำเจตนา3 อย่างนี่คือพร้อมตั้งแต่เก่าก่อนตั้งแต่ศาลาติดตั้งแต่เจดีย์โดยสุเทพจำลองโดยตุงจำลองตั้งเจตนากันไว้แต่แรกว่าเขาจะร่วมกันแปลงกึดให้มันเป็นดีเป็นงามให้มันสืบกันต่อไปแถมสุดเจนแต่ละเจนไปสืบกันไปเสียงเจนไผเจนมันเนาะสืบต่อกันไป
นั่นคนสืบคนไม่สืบไม้เนี่ยไม่สืบไม้ก็บะม่วงมันหน่อยมาแล้วมันเป็นต้นมาแล้วมันดอกมาแล้วมันหน่อยมาแล้วมันก็ตกลงดินงอกขึ้นมาเป็นบะม่วงแถมหน่วยไม้ตั้งหลายมันสืบกันไปอย่างนี้สืบเผ่าพันธุ์ไปคนสืบคนเนี่ยอย่างนี้ญาติโยมเขามาร่วมกันได้ตั้งกุศลและเจตนาเมื่อการงานกำหนดเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ตั้งเจตนาไว้3 อย่างก่อนที่เขาจะทำเขาก็มีการอู้กันเสียก่อนปรึกษาหารือครูบาอาจารย์ถึงไปในไปนอกพระเจ้าประสงค์คณะสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านป่อหลวงป่อกำนันปรึกษาหารือกันจะทำอย่างนี้ดีก่อทำอย่างนั้นดีจาออกความคิดความหันนี่เป็นความงดงามต่างฝ่ายต่างมีความหันพ้องต้องกันหันชอบพิจารณาแล้วก็ตกลงกันว่าเก้าแรกหัวทีก็ว่าจัดเอาวันที่17เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แต่เนื่องจากว่าวันพุธวันอาทิตย์นี่ต่างคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าเนี่ยเป็นมีศาสนกิจ1วางศีลฤกษ์ที่วัดหนองบัวหลวงพ่อพระครูอดิศัยธรรมโมภาสเจ้าคณะตำบลแม่เจดีเพิ่นจะมีงานที่วัดหนองบัว2มีโครงการธรรมสัญจรคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าเพิ่นจัดคณะสงฆ์เวียงกะหลงโครงการธรรมสัญจรที่วัดแม่ห้างนั้นก็จำเป็นต้องไหลหากันเพิ่นว่าไหลหากันคำว่าไหลหากันนั่นก็คือว่าแปลงใจหากันเนี่ยคนนั้นก็อยากจะมาร่วมงานทางนี้ก็บ่ฮื้อเสียงานทางนั้นก็บ่ฮื้อละก็เลยมาได้วันที่16นี่เป็นวันเสาร์พอดีก็ถือว่าเป็นวันดีนะญาติโยมเพราะว่าก่อนนั้นเขาก็บ่ฮู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นจะมาเจียงไฮ้เพิ่นจะมาเจียงใหม่เขาก็บ่ฮู้เนาะโอ้เขากำหนดวันได้ปุ๊บก็โอ้นายกเพิ่นมาแต่เพิ่นบ่ใช่มานี่นะเพิ่นขี่เครื่องบินกายไปนี่บ่ได้ กายไปนี่ญาติโยมทั้งหลายอันนั้นแล้วก็วันนี้เนอะวันที่16 กันยายนก็เป็นโอกาสอันดีเชิญชวนหมู่เฮาทั้งหลายมาร่วมกันกินทานกล้วยสลากทำบุญเพื่อพระสงฆ์สามเณรในอำเภอเวียงป่าเป้านี่โดยสรุปแล้วก็มี194 ตน194 รูปญาติโยมก็แบ่งเส้นกันมาแบ่งกล้วยแบ่งต้นกันมาบางคนเปิ้นก็ตั้งเจตนาอันนี้จะตานออกเด้ออันนี้เป็นกล้วยสลากโจกเปิ้นก็แบ่งมาสลากโจกนี่ก็ฮื้อมาเอาเบอร์ฮื้อมาเอาเบอร์ฮื้อมาเอาเส้นตัวอันนี้เป็นสลากพิเศษจำนวน 1,000 บาทขึ้นกล้วยญาติโยมเอาไว้ที่หั่นเอาไว้ติดตัวญาติโยมนั่งที่ไหนก็ไว้ที่หั่นเติงเวลาเพิ่นจะจกเบอร์พระเนรนี่จะได้เบอร์เต่ากัน1 2 3 4 5 6 7 8ไปจนถึงปุ่น100 ปลายเพิ่นจะแจกเบอร์ให้พระเนรเดี๋ยวก่อนพระเนรที่นั่งเก้าอี้นี่เพิ่นจะแจกเบอร์หมดแต่จะได้บ่ได้เพิ่นถึงว่าโจกสลากโจกก็แล้วแต่โจก
50 ตนกันแล้วว่าโจกไผ่บุญไผ่เนาะญาติโยมต้นสลากโจกนี่ก็กำหนดไว้ 1,000 บาทขึ้นไปก็เป็นที่น่าอนุโมทนาครูบาอาจารย์บางวัดบางวานอกจากเพิ่นจะมาเป็นตนเมตตามานั่งเป็นสงฆ์แล้วเพิ่นก็ยังแปลงต้นด้วยแปลงต้นสลากมาห่วมตัวในนามวัดนั่นวัดนี้วันศีลแต่ว่าวันเชิญนี่ก็บอกคือศรัทธาหอมกันบางวัดก็ได้ปันปลาย2 ปันปลายนั่นอันนี้ก็แล้วแต่โจกของพระเนนเนาะอันนี้เป็นต้นโจกสลากพิเศษแถมอันหนึ่งญาติโยมที่แป่งกวยมาตามที่เสาะมาหาได้แป่งมา2 กวย2 ต้น2 กวยนี่กวยแรกนี่เอาไปเกณฑ์กับพระธาตุเอาตั้งไว้ที่พระธาตุฐานพระธาตุท่านถึง2 จั่น3 จั่นคือเต็มท่านเนาะญาติโยมจั่นบนจั่นลุ่มตั้งบนเต็มแล้วก็เอาเลี้ยงไปตามตั้งลุ่มนั่นอันนี้เป็นต้นเป็นกล้วยที่เขาตานเข้าพระเจ้าเป็นต้นตานกับพระธาตุแถมกล้วยหนึ่งก็คือมาเอาเส้นมาเอาเบอร์ก็จะมีพระเจ้าหน้าที่เปิ้นนั่งเป็นประจำไว้ไผมาก่อนก็ได้เบอร์1ไผมา2 3 4ก็ได้ตามนั่นอันนั้นเขาก็บ่มีโอกาสใดๆเลยญาติโยมที่จะทินไผทินมันแต่ม่อน42 เมืองนี่เขาเป็นหน้าหมู่มาร่วมกันอันนี้บางทีเขาก็บ่ได้นั่งด้วยบ้านเดียวกันนะเพราะเขามากันคนละเวลาบางทีคนนั้นมา8 โมงปลายอย่าสมมติเอาง่ายๆอย่างเป็นน้องปางน้ำทุบ้านขุนเล้าก็อย่างบ้านขุนเล้าคนนั้นมา8 โมงปลายแถมคนมา10 โมงไม่ได้นั่งด้วยกันนะเนอะเพราะว่ามันเบอร์มันเรียงไปตามเลขนั่นเขาก็ไปนั่งโดยบ้านอื่นไปเป็นอย่างจุดประสงค์คืออย่างนี้ใครคือไปนั่งกะลากันบ้านเดียวกันเขาต้องหู้จักกันอยู่แล้วเขาเป็นนั่งโดยหมู่เมืองฟังอู้กันไปก็เดียวเอาอย่างมาเตะกินด้วยกันจะได้เจ้าหมู่เพิ่มมาเข้าไว้หลายเมืองเนี่ยญาติโยมอันเนี้ยจุดประสงค์คือว่าได้ให้ญาติโยมหู้จักกันปีน้องตังลำปางอาจจะได้นั่งโดยปีน้องแม่อายปีน้องสันปัดตองอาจจะได้นั่งโดยปีน้องแม่สวยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเปิ้นถึงจุดประสงค์เป็นอย่างนี้เปิ้นห้องว่ามันแก่งแค่มันม่วนอกม่วนใจรวมมิตรเนาะญาติโยมกล้วยที่เขาจะออกเบอร์ออกเส้นนั่นก็จะมีเบอร์ติดไว้เฮ้อเติงเวลาเขาก็เลี้ยงไปพอเขาจะได้นั่งที่ไหนเปิ้นก็จะมีเลขติดไว้เลขนั่นสำคัญเนอะวันนี้ก็สำคัญนะเลขติดนะเอาเสียกึดใจเอาคนเดียวเนอะได้หมายเลขไหน1 2 3เนี่ยเอาได้นั่งเบอร์ตัดใดนี่จะเป็นโจกเน้นก็ว่าโจกศรัทธากานี่จ่าบดีก็ได้โจกถึง2เนาะญาติโยมเนอะอันนั้นก็โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะตักญาติโยมไว้พอสมควรเพียงเท่านี้ต่อไปก็จะได้มอบหมายคือกับตุลุงยองได้ทำหน้าที่เพราะตอนนี้เวลา6 โมงครึ่งสถานีบางสถานีเปิ้นก็รับถึง7 โมงตัดข่าวเหี่ยเกิงชั่วโมงก็ถ่ายทอดต่อส่วนที่ด้อยรอจอมตองวันนี้ก็ลากยาววันค่ำเนอะวันนี้นะเอาจนแล้วตามกำหนดการวันนี้9 โมง
เปิ้นก็จะมีการได้ไหว้พระอย่างต่างๆฮับศีลแล้วก็พัดโดยลูกเนนอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็ปูจานมัคคณายกตังโดยสเก็ตนี่จะเป็นคนอาราธนาเป็นคนสุมาควาตานเวนตานฮือแล้วเมื่อไงนี่เลยเมื่อตอนฉันเพนแล้วปั๊บก็กล่าวคำถวายนะญาติโยมอันนั้นก็เชิญชวนเด้ออยู่บ้านทั้งหลายศรัทธาอยู่บ้านอยู่จองก็เกียมพร้อมเดินทางก็ระมัดระวังฝนมันตกบางท่านว่าฝนที่บ้านตกแต่ตรงว่าแต่โดยนางแก้วนี่บ่มีเนอะถนนแห้งเนอะญาติโยมเพราะว่าถนนแห้งตัวลุงแดงเอาเครื่องไปเป่า เป่าถนนไปเป่าที่สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเตรียมไว้รองรับญาติโยมเนอะตัวลุงพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยครับนิมนต์ครับขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแนบไตรไว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพขอความเจริญในธรรมขอเจริญปอนกับบรรดาพระออกไม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่ฟังกันอยู่ต่างบ้านต่างจองต่างหอต่างเฮือนต่างใกล้ต่างไกลที่สถานีเฮานั้นได้ถ่ายทอดเสียงมาตั้งแต่ตีสองตั้งแต่ตีสองตีสามนะจนพอจามเฮ้ยมันใช่เป็นวัดนะฝ่ายงามตีนไฟยกแล้วตอนนี้เป่งดีเป่งงามเนอรุ่งอรุณรุ่งของวันใหม่วันสดใสเป็นวันโชควันใจโดยศรัทธาญาติโยมวันโชคแห่งบุญใหญ่หมู่เฮาทั้งหลายที่จะได้มาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลในงานมหาสลักพัฒน์นี่นะครูบาดอยเพิ่นว่าอย่างนั้นว่าจะรวมคนตั้งไกลนะมาจากทิศทั้งสี่ได้เข้าสู่ในที่บนยอดดอยนางแก้วหรือว่าม่อนพระศรีสองเมืองก็ติดถนนเนี่ยญาติโยมนะติดกับถนนเนี่ยนะฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายวันนี้บางท่านบางคนขบวนนั้นก็กำลังขยับขยื่นเคลื่อนมาเอาไก่แต่พี่น้องดาวเมืองฝั่งได้ออกมากันแล้วนะแต่ยังบ่ถึงเตื้อบางท่านบางคนนั้นก็กำลังอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ตามหิมกิ่มใกล้แต่ตังบ้านป่างน้ำทุก็ดีเอิ้นบัดตังเอานะพอส่งก่อนพอส่งเขาออกบ้านออกจองมาเจ้าหน่อยแล้วก็ตังตุปิการก่อนนี่อันนี้เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าของพื้นที่เพราะฉะนั้นก็วันนี้ยินดีต้อนรับเจ้าปีในน้องสถานาบุญปีในเตื้อเดียวนะสำหรับกินสลากหากไม้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองเราจะได้ร่วมทำบุญก็เอากล้วยมาตานเหมือนกับอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมกล้วยตานองค์พระธาตุเจ้านั้นก็มี2 ชั้น 3 ชั้นเนี่ย
สักกวยนึ่งนะหรือว่าจะเอาออกมากวยนึ่งเป็นกวยตาลไปต่างนอกยกเบอร์พระสงฆ์องค์เนนแล้วก็ศรัทธาญาติโยมบางท่านพี่น้องทางพะเยาจะไปเชียงใหม่แวะมาแล้วประเดิมก่อนก็มาร่วมทำบุญกันไปเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมไปจะร่วมทำบุญในการกินการทานอุทิศบุญกุศลแผ่ภายใยบุญไปหายังญาติกาวงศาอาจารย์พระครูว่าเจ็ดเจ้นขกุลเป็นเก้า นับตั้งกลางตั้งหน้าตั้งสามตั้งหลังสามความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่เปิ้นล้มหายใจจากไปตามถนนสายนี้ก็ดีเนาะนะประสบอุบัติเหตุกายนะจิตตะดวงวิญญาณอาจจะล่องลอยแต่กี้ก็เล่าเรื่องประวัติตำนานของดอยนางแก้วตังแม่นางแก้วก็ดีนะในกวงในลาวเขานี่ที่เปิ้นได้ลิขิตเขียนเล่าสืบกันนอนอยู่ที่นี่นะได้ยินเสียงแตรรถคืนหุ้งขึ้นก็แป๊บล่องก็แป๊บเลยนะเปิ่นตักตายเปิ่นตักตายพระแม่นางแก้วเปิ่นก็ฮับทราบก็เดินทางโดยปลอดภัยเดินทางไปดีมาดีทั้งขาไปและขากลับเหมือนกับพี่น้องศรัทธาที่ออกจากบ้านจากจองมาตะกี้ตุลุงก็ได้ประกาศได้สวดพญานกยุงทองโมหะปริตไปเรียบร้อยนะได้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางพี่น้องถ้าภัยมาก่อนก็จะได้นั่งหน้าตรงนี้ถึงสองฝากฝั่งนี่เอามาพอที่เปิ้นแป่งแตะอันนี้นาท่านพระครูแดงท่านพระครูจลทานพร้อมด้วยคณะศรัทธานี่เปิดนอแตะมาแป่งมามั่นขันดีเฮ้ยแต่สมัยแต่ก่อนบ้านเฮาเนี่ยจังชนบทบ้านนอกบ้านนานี่มีกลิ่นมีตานี่เพิ่นจะแปลงอย่างเงี้ยนะสมัยเป็นละอ่อนตอนนั้นเฮายังมีเก้าอี้มีโต๊ะอย่างแต่ว่าเพิ่นก็จะแปลงเนี่ยนะซับฟ้ากาเนี่ยแปลงยาวไปเอาวางขันเข้าเลี้ยงแขกพี่แขกน้องกันอันนี้ก็ช่วงเจ้าเขาก็เฮือเปิ้นวางครัวกินครัวตาลโฮงตาลกันไปก่อนเพราะสถานที่นี้ก็จะกีดไปหน่อยแต่กว้างด้วยน้ำใจ เป็นที่เราจะได้ห่วมทำบุญได้กินได้ทานกันเนอวันนี้นะศรัทธาญาติโยมแล้วภายจะอุทิศบุญกุศลปักต้นแถมสองต้นนั้นก็คือที่เราจะได้อุทิศถวายแด่ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเป็นผู้ที่มีริเริ่มครั้งแรกเป็นนิติแบบอย่างมาแล้วก็แต่จนมาถึงหมู่เฮาทั้งหลายนี้ก็มาเล็กอำเภอดอยสะเก็ดอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีนะแล้วก็ตังพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยติวิกรมอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เนอะอดีตนั้นเพิ่งก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดป่าเงี้ยวนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายดังนั้นเราจะได้อุทิศถวายนะท่านเจ้าทั้งสองเนี่ยที่เปิ้นเป็นผู้ที่ริเริ่มคือสร้างห้างแปลงมาแล้วก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณที่เราได้ร่วมด้วยช่วยการจนสำเร็จหลายท่านนะผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีนะครับ
แล้วก็คุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วโดยที่เพิ่นได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ตัวนะฮะเดี๋ยวเขาต้มครูบา40,000จะมาแล้ว มันไก่โลเนาะครูบา40,000ก็จัดใครมานอนแล้วแต่ว่าเปิ้นก็จะได้ช่วยกันนะเนาะบุตรเปิ้นจะนำเขาต้มมาเนี่ยโอ้วันนี้โฮงการที่เปิ้นมาเพิ่มเติมท่านนวันชัยวงศ์แต่ว่านี่เปิ้นก็มาเกียมสัตว์แตกต้นรับโดยบุตรจะมีฟ้อนจากตังปุ้นปัดจันปุ้นนะ มาฟ้อนสำหรับโยมกนกพิษชัยนาโดยหน้าเมืองฝางนะเปิ่นเจ้าขนมมาแถม100 ถุงนะขนมนะร้านสถานียำซาวนะก็นึกว่ายำเต่าเว้ย เป็นว่ายำซาวอย่างละซาวไว้นะยำซาวแล้วก็เปิ้นอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะยำรวมมาออกโครงการโดยยำรวมซาว และก็ท่านนายกอบจเจียงไฮ้เด้อที่อาจารย์พระครูประกาศไปตะกี้ต้องขอขอบคุณเนาะหลายทางแม่สีดาด้วยนะได้ยิน เปิ้นประกาศตะกี้จะเอาเนี่ยนะน้ำอารมณ์ดีน้ำชาอารมณ์ดีเนี่ยนะมา และหลายท่านโดยนอกต้องขอบคุณโดยก็มีนะเจ้าภาพลงทานนี่โอ้ทำบุญบุปผาเปตปรีประเพณีตานเข้าสลักกับภัตตาหารณที่ศูนย์การค้าส่วนสุมาศูนย์การเรียนรู้ ไปศูนย์การค้าคุณดำละศูนย์การเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษาม่อนพระศรี2 เมืองนะเปิ้นอยู่ในเขตตำบลหมู่ที่7ตำบลแม่เจดีย์ใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเนาะซึ่งก็วันนี้วันที่16นี่ก็มีท่านพระปลัด40,000หรือว่าครูบา40,000สุทธิโลจำนันสุทธิโลนี่นะวัดสันกูทองพร้อมด้วยคุณพ่อตาลบุญตาลนะพ่อบุญตาลแม่มาลีคำมงเมืองนี่สันกูทองนี่เปิ้นก็จะได้น้อมนำเอาข้าวต้มทรงเครื่องมาเป็นมื้อเจ้าวันนี้โดยเนอะนะมึงแควนเพชรน้อยเนอะ ว่าเป็นกำเล่นเซลกันบ่ได้นะสุมานะโยมเนอะก็กำเดียวก็จะมีพี่น้องศรัทธาบ้านไก่จ้าจะมาตานขันเข้าอยู่จ้าจังแม่คุณแม่ชื่นใจไพวันก็นี่คงจะมาตอนเจ้าทำบุญตอนเจ้าโดยจะได้ก็เอิ้นไปทางตุลุงเชาเนอะ ได้ปะกันเหมือนละมากินมาตานมาห่วมฮับตานโดยการเนอะเปิ้นนิมนต์ด้วยนิมนต์นะอำเภอเวียงป่าเป้าก่อนนิมนต์ทุกวัดอำเภอดอยสะเก็ดก่อนนิมนต์ทุกวัดแต่ว่าเปิ้นติดจะได้จะนึ่งก็บอกฮุกกับเปิ้นนะมาได้ก็ดีถ้ามาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังไอ้โลเปิ้นว่านะแต่เดี๋ยวก็มีการงานเขาดำการงานตันหันตอนนี้มันถึงมีมาก็เอาฐานเก่าเขาไว้ก่อน ยึดฐานเดิมเอาไว้ก่อนเนาะกินข้าวเปิ้นถึงวันนี่ แล้วก็คุณโยมท่านนายกอบจจังหวัดเชียงรายคุณอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์อันนี้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายคุณจันลันสิทธิวงศ์นี่สจ.เขต2เวียงป่าเป้านี่เปิ้นก็เอาน้ำมาเป็นร้อยแพ็คนะแล้วก็พัดอาหารแถมเนี่ยต้องขอบคุณด้วยท่านนายกอบจเฮา แล้วยังบอกต่อแต่นั้นในคุณท่านนายกอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์นี่เปิ้น
เอาน้ำมา100 แพ็คน้ำดื่มนี่นะน้ำดื่มมา100 แพ็คก็ต้องขออนุโมทนา แล้วก็คุณองค์อาจปกกำนันองค์อาจขันใจป้องกำนันองค์อาจขันใจอันนี้ก็แม่งานใหญ่เด้อการนำปลาดังป้อหลวงแล้วก็ผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ มาช่วยการช่วยงานมาแปลงมาแปลงตั้งเต็นท์แปลงอย่างต่างๆนี่ช่วยกันแปลงหานร่องตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ขนโต๊ะขนต่างมาเป็นภาระรับผิดชอบโดยเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะท่านกำนันเปิ้นก็วานี้เปิ้นมาถวายเพลโดยนะกำนันตำบลแม่เจดีนำเอาน้ำมาถวายเต็ม20 แพ็คด้วยกันเนาะน้ำเป็นสิ่งสำคัญศรัทธาแล้วก็ต่อไปก็มีคุณเกษมพรหมเรืองฤทธิ์นี่ก็ท่านกำนันตำบลแม่เจดีใหม่น้ำมาแต่10 แพ็คคุณประจิตพรหมเรืองฤทธิ์นี่ก็ท่านนายกอบต.แม่เจดีใหม่น้ำดื่มแต่10 แพ็คมีคุณอนันต์นะคุณอนันต์มูลชมพูนี่ก็แม่เจดีน้ำแต่10 แพ็ค โอ้เจริญพรต้อนรับโยมเนอะพี่น้องดังปากน้ำถูมาแล้วปลาลูกปลาหลานมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ได้ แม่ชื่นใจไพวันเจริญขึ้นทางบนเนอะไว้พระนพธรรมก่อนโอ้วันนี้โอกาสดีเจริญพรจ้าสาธุสาธุจ้าตุจ้า ขึ้นทางบนเนอะใส่ดอกคันไม้ก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาทางบนกูบาแดงอยู่ทางบนพุ่นละบัดเต้าแต่นั้นนี่ก็คุณอนันต์มูลชมพูบ้านแม่เจดีน้ำดื่มแดม10 แพ็คแล้วก็มีคุณพันประพรปัญญาและก็คณะนะเจริญพรแม่มาด้วยกันแน่เนาะดีกะพี่น้องปากน้ำทุก็เดินทางมาแล้วพี่น้องต่างบ้านต่างจองเริ่มมาแล้วศรัทธาญาติโยมถ้าทยอยกันมาแล้วก็ถ้าว่าบูธนี่ถ้าอะไร ถ้าหากว่ากวานนี่เพิ่นพร้อมนี่ถ้าไผเอาน้ำก็ดีสั่งมาก็ดีนี่เอาจะเอามาขึ้นมาด้วยกวานนะบ่ใช่กวานพะเยานะเป็นกวานที่นำเอาของที่มันนักขึ้นมามันคล้ายกับลิฟต์นี่นะเปิดใจมอเตอร์คนขับมันมีหันรางแก้วมากันแล้วคุณพันประพรนะปัญญาพร้อมคณะบ้านป่าเมือดสันทรายโยมอ้อมนี่กันเนาะโยมอ้อมไม่กล้าเนี่ยแต่ผู้ประสานงานก็ท่านพระอาจารย์วันใหม่ท่านก๋วยเตี๋ยวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องบ้านป่าเมือดวันนั้นเพิ่งก็มาถวายเพลโดยคุณโยมอันนั้นนี่โยมเจ๊มวยเนาะเจ๊มวยแล้วก็คุณสมพรรัตนังก็นี่แม่ครูเพิ่นมาถวายเพลที่วัดปากตังเจริญนี่แล้วก็เพิ่นมาตานเตียน9 วัดแถมวันนั้นก็มากันหลายพี่น้องแม่แก้ดน้อยมาอยู่เนาะต่างงานโยมเจ๊มวยเขาแต่วันนั้นนี่เพิ่นก็มาตานกันแล้วก็เพิ่นเอาก๋วยเตี๋ยวมาพี่น้องป่าเมือดนี่ก็บ้านเดียวกับพี่ติ๋มกันนะโยมพี่ติ๋มเก่าพี่สมพรคนนี้นะเพิ่นก็จะมาโดยก็น้อมนำเอาก๋วยเตี๋ยวมา1,500 ถ้วยโยมอ้อม คุณพันประพรปัญญาแล้วก็กองทุนพระศรีสองเมืองเอาก๋วยเตี๋ยวมาโดยก๋วยเตี๋ยวก็ต่าง
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบ
สียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพเพื่อนทำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วของคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดได้ช่วยไปเดินสายโดยภิกษุสงฆ์องค์เนนเพราะดอยสะเก็ดนี่บวชแล้วนี่จะเอาเดินสายไปเป็นตำบลไปดังนั้นไผเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านตุลุงสมบัติตัวน้อยๆอู้ไข่หัวนะอู้ตลกนะท่านตุลุงสมบัติอาภัสโลบัดเดียวเปิ้นมาอยู่วัดสันมณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้มรณภาพลงแต่เจ้าก็ลูกศิษย์ลูกหาครับครูบาอาจารย์ก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไว้ที่วัดสันมณะการอื่นจะแจ้งให้ทราบภายหลังแต่การเนี้ยรับทราบไว้ก่อนว่าตุลุงเสียแล้วเมื่อตี 3ของวันนี้ก็อนุโมทนากับแม่ศรีพันธ์เกิดสุขพร้อมด้วยครอบครัวแม่ชื่นใจไพวันพร้อมด้วยครอบครัวตานไปหานางรัตชัยโยแล้วก็แม่อุ้ยคำใจปีนตานไปหาเทวบุตรเทวดาส่วนหนึ่งตานไปหาป่ออุ้ยสิงแก้วชัยโยแม่อุ้ยตุมมาชัยโยที่บ้านปางน้ำทุได้มาร่วมทำบุญสุนทานกันในวันนี้ก็ขออนุโมทนาเนอะส่วนไผ่ได้สลากมาต้นสลากมากดตกแต่งก่อนเนาะขอรอเจ้าหน้าที่ตัวกรรมรอเจ้าหน้าที่ตัวกรรมเพราะว่าเบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ยถึง15จะอยู่ตั้งตั้งวันตกแจ่งเหนือถ้าเอาบินหน้าเข้าหาศาลาเนี่ยมันมีขวามือจ๊อกว่าเบอร์ 1ถึงเบอร์ 15แต่ว่าตอนนี้ท่านทั้งหลายเอามาแล้วก็เอามาตั้งสัจจะอธิษฐานที่พระธาตุนี่ก่อนหน้านี่เลยอธิษฐานจะขอยังก็ขอนะวันนี้วันที่16นะขอยังก็ขอวันนี้วันที่16แล้วเขาจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่1ถนนสายนี้ถนนสายที่หมายเลข118แล้วเขาจัดงานนี้เป็นงานครั้งที่1ในการทำบุญนี้ก็เชิญชวนเขาท่านทั้งหลายเนาะอยู่ตั้งบ้านตั้งจอง ออกเดินทางได้ละเนอะอยู่ไกลๆเนี่ยนะอยู่ใกล้หาบ่ว่าละพิธีการก็สัก9 โมง 10 โมงนี่จะได้ฟังอานิสงส์สลากพัดแล้วก็จะได้ฟังการโอกาสเวนตาลอู้เรื่องสลากแล้วก็กินข้าวถวายภัตตาหารเพลส่วนการถวายภัตตาหารเพลตุลุงดอยได้ประชาสัมพันธ์เนื้อตันทั้งหลายไปแล้วเนาะก็เอาเข้ากล่องใส่กลับมาบนนี่มีถ้วยมีจ้อนมี1เก่าแต่มันเหมือนนักแถมว่ามีน้อยก็คนล้างหายากละถ้าจะเอามาก็ขอเป็นกระดาษถ้วยกระดาษชานอ้อยหรือเป็นอาหารกล่องอาหารกับเอาใส่มาแล้วก็เอามาตำไว้บนโต๊ะหลังศาลานี่ตู้เจ้าเปิงใจอันใดเปิ้นก็จะยิบไปฉันที่บนโต๊ะหลังศาลาดังนั้นก็ท่านทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งวัดตั้งวาก็ขอนำเรียนถวายว่าเวลา10 โมงจะฟังเทศน์อานิสงส์สลากพัดต่อด้วยการโอกาสเบญตาลหลังจากนั้นถวายภัตตาหารเพลแล้วก็เวลาสักบ่ายโมงจะจุดธูปจุดเทียนปูจาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการปูจาเจติญะเจ้าแล้วก็ปูจารูปเหมือนของครูบาอาจารย์อดีตเจ้าคณะอำเภอทั้ง2 รูปแล้วก็จะได้
เข้าสู่พิธีการถวายเส้นสลากหากกล่าวคำถวายเสร็จแล้วพออาจารย์กล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วก็พระสงฆ์จะได้อุปโลกนกรรมได้แบ่งปันกันตามบรรดาที่มาถึงแล้วหลังจากนั้นก็จะได้รับฟังสัมโมทนียกถากล่าวสัมโมทนียกถาเมื่อกล่าวสัมโมทนียกถาจบแล้วก็จะปั่นปอนจบแล้วเฮาท่านทั้งหลายก็เฝ้าต้นสลากของภัยของมันตุเจ้าพระเนนก็จะออกเดินทางไปหาเส้นสลากมันจะมีเป็นเบอร์เนอะเพราะนั้นเขาเป็นคนติดเขายังลืมนะว่าเบอร์อย่างอยู่ตั้งใดนะคือท่านทั้งหลายไปเสาะเอากรรมว่าเบอร์1ถึงเบอร์15มันอยู่แตะอันใดเบอร์2ถึง30อยู่แตะอันใด30ถึง45อยู่แตะอันใด46ไปถึง60อยู่แตะอันใดก็พอไปตั้งไว้นี่อยู่300 กว่าตีแต่ว่าเส้นสลากจะมีมาต่อฮือยังบ่ฮู้เพราะเป็นอนาคตะอันจักมาปลายหน้าหมื่นจะและประเดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันนะในขณะนี้ก็มีศรัทธาอยู่10 ปลาย20 ปลายละขึ้นมาทำบุญสุนทานกันนี้โดยเฉพาะท่านเจ้าภาพป่อบุญตาลแม่มาลีคำมุงเมืองเนี่ยมาโดยท่านพระปลัดจำนันสุธีโลหรือเฮาท่านทั้งหลายฮู้จักกันในนามครูบา40,000ได้เอาข้าวต้มมาทะปันนาถวายเป็นทานแก่พระเจ้าประสงค์ที่มาปั่มเปงปารมีธรรมโดยการพักจำวัดที่ม่อนพระเจ้า42 เมืองนี่ไผได้ต้นสลากอย่างมากก็เอามาตกแต่งห้างตำดาเนอะเอาห้านได้ก็ได้แต่งห้างตำดาเนี่ยบ่จำเป็นต้องมาดาในศาลาเนาะโต๊ะใดตัดใดวางได้ก็วางแล้วก็แต่งดากันปักยอดปักชื่อปักเสียงอย่างเรียบร้อยลักกะเดียวถ้ากรรมการมาก็เอาไปลงเส้นถ้าจะตานออกไผ่โอ้ข้าบัดตานออกเอาทุกเจ้าเอามาตานห่วมเปิ้นก็เอาไปเกณฑ์พระธาตุเจ้าหน้าที่มีท่านก็คือเปิ้นยกขึ้นหรือยกคนเดียวเลยเต็มใจดีอธิษฐานแล้วยกขึ้นต่ำไผ่จ๋าอธิษฐานขอเตชะบุญกุศลในการทำบุญตานสลากวันเนี้ยคืออยู่ดีมีสุขมีอายุมันขวัญยืนก็ว่ากันไปคือลูกคือหลานอยู่ถ้อยฟังกรรมหิมากล้าขึ้นไปตั้งใดก็ปลอดภัยจากพยันตรายโจรภัยทุพพิกภัยอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยหมู่เนี้ยโจรร้ายคนร้ายสัตว์ร้ายคือปล้นจากสิ่งทั้งหลายอันเป็นภัยเนี่ยบ่ฮือได้มาเบียดเบียนบีทาโจรแต่จักเข็บแมงป่องแมงเว้างูเงี้ยวเกี้ยวก่อนหมู่เนี้ยก็จะได้ฮือเกิดมีก่ออธิษฐานเอาว่าด้วยเตชะบารมีของพระเจ้า42 เมืองด้วยเตชะบารมีธรรมของพระธาตุเจ้า42 เมืองพระธาตุเจ้าดอยตุงจำลองพระธาตุเจ้าดอยสุเทพจำลองถึง2 องค์นี้บัดเดี๋ยวนี้มี3 หลังคำว่า2 องค์ก็คือองค์พระธาตุเจ้าดอยตุงจำลององค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพจำลองแต่ดอยตุงนี่เปิ่นมีองค์ปี่องค์น้องก็เลยกลายเป็นพระธาตุเจ้า3 หลังอยู่บนนี่ม่อนพระเจ้า42 เมืองเขตแบ่งระหว่างเจียงใหม่และเจียงไฮ้อันนี้ห้องว่าสันผีปันน้ำผีเปิ่นปันน้ำกันบนนี่ทั้งฝากทั้งวันออกพุ่นก็ไหลไปทั้งเข้าน้ำแม่กวงฝากวันตกไปก็ไหลเข้าน้ำแม่ลาวเพราะนั้นน้ำแม่กวงเนี่ยบางเตือกก็ใสบางเตือกก็ขุ่นแต่น้ำแม่ลาวเนี่ยจะมีสีขุ่นอยู่เสมอเพราะว่าต้นน้ำเกิดจากโลหิตของนางแก้วเมื่อผ่าสูตรลูกวันนั้นก็จึงทำให้น้ำแดงมาโดยตลอดแล้วก็ดินทั้งหลายแล้วเนี่ยเป็นดินที่น้ำไหลไปตั้งแม่ลาวเนี่ยก็จะมีสีแดงดอยต่างๆก็มีสีแดงน้ำกัดเซาะเข้าไปก็ทำให้สีของดินนั้นลงในน้ำแล้วก็ทำให้เกิดกลายเป็นสีแดงอย่างนี้เป็นต้นไผ่ได้เข้าตอกดอกไม้มา
ขันศีลขันน้ำตาลขันแก้วตั้งสามอยู่ตั้งวันออกแจงเหนือศาลาไปเนอะถ้าบินหน้าออกศาลาจะอยู่ซ้ายใส่ไปเถอะพุทโธอะระหังใส่อันแรกอันที่สองก็ธัมโมปัญจตังอันที่สามก็สังโฆญะที่ทังใส่แหมอันก็นิพพานังปะละมังสุขังเนี่ยโอ้ขาดไปใบแต่พระเนนตั้งหลังถ้าว่างขอสวะจอนเอาขันมาแถมใบเหรอเอาขันมาแถมใบขันจะอยู่เต็มหลังนะเอาขันโตกนั่นก็ได้โตกใบใหญ่นะเพื่อศรัทธามาใส่ดอกนักโอ้เพื่อศรัทธามาใส่ดอกนักเอาดอกง่ายออกสามเตื้อกันนะก็โง่ก็โง่ศรัทธาคนใดมาก็เอาดอกไม้มาปูชาเพราะว่ามันเป็นสิ่งก่อนหน้านำตาลต่างทั้งหลายเขาตอกดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยที่จะเอามาปูชาท่านทั้งหลายที่บัดได้มาวันนี้โดยเหตุผลใดก็ตามเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ตามหรือไปมาบัดสะดวกแล้วก็บ่มีคนมาส่ง บ่มีคนมาส่งก็อยู่ตั้งบ้านตั้งจองไว้สาเอาเนอะที่ฐานจิตเอาว่าเขาได้ทำบุญโดยเปิ้นฝากซองเปิ้นมาหอมก็ดีฝากสตางค์โอนมาหอมก็ดีเนี่ยก็ขออนุโมทนาในส่วนกุศลและเจตนาท่านทั้งหลายไผ่ที่ได้วัตถุสิ่งของมามันนักเอาขึ้นแบบแป้ฮือเอิญมาเนอะฮือขึ้นมาบอกข้างบนจะให้เจ้าหน้าที่ไปขับกวานลิฟพิเศษไปขับกวานอันนี้ถ้าคนขับจ้างนี่จะดีดใส่หน้าแข้งตัวเก่ามันต้องคนขับจ้างก่อนพี่น้องทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วปอุ้ยแม่อุ้ยก็เจอเนอพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนเกือบบ่เท้าออกแม่เขากลัวพะเลิศเกือบบ่ต้องเอาออกก็ได้ใส่ฮะเนอะมันเป็นหยังใส่ไว้เสมอมันเป็นหยังถอดแล้วมันจังหายนอกจากหายแล้วมันเติกมันเคืองคนที่จะมาไม่ลุ้นหมูจะย่ำตะใดนี่อย่างตะใดละก็ใส่ไว้ฮั่นตีนไผ่ตีนมันแล้วก็ซ้อหาตีนั่งตีเจ้าเนาะไผ่บ่ได้กินข้าวเดียวก็เดียวก็ไปตั้งหลังเนอะป่อบุญตาลแม่มาลีคำมุงเมืองท่านพระประหลัด40,000 สุธีโลเป็นเจ้าภาพข้าวต้มในเมื่อเจ้าวันนี้ตะกี้ตุลุงยองห้องหาตุลุงเชาปกตินี่ตุลุงเชาจะมาตั้งแต่ตะวาละแต่งานนี่ตุลุงเชาหายตุลุงยองเลยห้องหาดังนั้นก็คือออกวัดออกวามาได้แล้วเนอะตุลุงเชาถ้าบัดติดภารกิจการงานอย่างใดก็ทราบข่าวว่ามีงานหลายที่เหมือนกันในตำบลปะเมียงอันใดก็ปออันใดนะศพก็ปอศพเฮือนใหม่ก็ปอเฮือนใหม่เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนทั้งหลายจะกินจะต้านมาเดี๋ยวนี้เสาะหาวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเดียวเพราะว่าลูกหลานได้อยู่จะได้ให้เขาไปส่งตุลุงแมวถวายพระธาตุเอาไปเกณฑ์เลยเอาไว้เกณฑ์ได้เลยเกณฑ์ได้เลยไผ่ที่เอาสลากมา2 ต้นที่จะเอาถวายเข้าพระธาตุเอาไปตั้งสัจจะที่ฐานข้างพระธาตุแล้วเอาวางไว้บนนั่นเลยเนอะจะขออย่างขอกับเนี้ยหลวงตาแมวขอพาน1 ใบพานใหญ่พานตกไทยก็ดีอู้เมืองก็ดีกวยเขาตุเจ้าตนได้ฉันพระทหารแล้วมาเปลี่ยนกันอู้นี่เนอะเพราะมันต้องอู้เหี่ยคนแล้วไปฉันเหี่ยคนเหี่ยตนเหี่ยคนวะถ้ามาอันสถานีมันจะดักเพราะเขาถ่ายทอดไปถึง8 จังหวัดภาคเหนือคนอยู่8 จังหวัดภาคเหนือได้ยินเขาตั้งหลายอยู่บนนี่มดไผ่มาไผ่บมาจะได้ยินมดแม่อุ้ยคำใจปีนปางน้ำทุตานไปหาไผ่เพื่อก็อ่านละแม่ชื่นใจไพวันแม่4,000เกิดสุขเนี่ยตานไปหาญาติพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตอนนี้ท่านครูบา40,000ฉันพระทหารเพนเสร็จแล้วขอนิมนต์ฉันน้ำให้ดีก่อนก็เดี๋ยวจะไอแคกฉันเจ้าฉันเพนว่ามันจังว่าไปเลยอันนี้เอาเดี๋ยวก่อนเอาตำไว้เดี๋ยวนี้ก่อนตำไว้โต๊ะก็ได้ไหมก็เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่มาจะเอาไปลงทะเบียนรอสักกรรมขอเตของครูบากรรมเตพอหรอก่อนเปิดหอจะเตอีกอะอย่างก็ไข่หันก็พอเนี่ยก่อนมันหอก็เตมันยังได้หมัวกรรมเก่าว่าไว้นิมนต์ครับ
ยกมือ10 นิ้วแตบไตไวสาบุญบารมีครูบาอาจารย์ทุตนทุกองค์ถวายเคารพพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่อยู่ตั้งวัดตั้งวาที่ยังเตรียมตัวจะมาก็ดีทุกตนทุกองค์ทุกวัดทุกวาเน้อครับผมเจริญสุขเจริญธรรมวันนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองเจ้าพ่องก็กำลังเดินทางออกมากันเจ้าพ่องก็กำลังเตรียมตัวจากนั้นในวันนี้ที่เฮาท่านทั้งหลายได้รับข่าวสารงานกุศลก็คืองานบุญประเพณีเป็นเปตพีประเพณีสลากพัดณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกในการที่จัดสลากพัดบนม่อนพระสี่สองเมืองแม่เดี๋ยวไว้นี่เดี๋ยววุฒิครูบาจะจัดการให้นอกเจ้าก็เป็นปีแรกในการที่เฮาได้จัดสลากพัดทั้งนี้ทั้งนั้นตนตัวอาตมาภาพพระประหลัดจำนันสุธีโลหรือว่าในนามครูบา40,000เจ้าวาดวัดจันกูทองในนามผู้จัดงานร่วมตั้งแต่เก้าจนถึงปลายมาวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนติตันได้มานอนแฮมแก่มือตั้งแต่ว่าแมลงมีพระอาจารย์ท่านพระครูจุลทานพิทักษ์อาจารย์พระอาจารย์บรรยงดันตุลุงยองดันมหาชมชาติและครูบาอาจารย์วัดฝ่ายหินเปิดมาดำเนินการเรื่องของสถานีวิทยุแล้วก็ออกอากาศตั้งแต่ตะวามาแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นครูบาอาจารย์เล็งเห็นความสำคัญและปรารภซึ่งเหตุและผลที่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่เก้าบอกว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระสุนทรปริยัติวิกรมดึงสองตนนั้นต่างอดีตท่านก็ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอผู้ปกครองสงฆ์ตนหนึ่งกับปกครองสงฆ์อยู่อำเภอดอยสะเก็ดตนหนึ่งกับปกครองสงฆ์อยู่อำเภอเวียงเป้าแล้วม่อนพระสี่สองเมืองนี่ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องระหว่างอำเภอเวียงเป้ากับดอยสะเก็ดเจียงไฮ้เจียงใหม่โอ้มาแล้วเนอะนักบุญแต่ว่าก็มาค่ำมามืดท่านพระครูโสพลกิตินิวิทย์เลขาเจ้าคณะอำเภอเวียงเป้าเจ้าอาวาสวัดปะงิ้วนำลูกพระลูกเนนเอาก๋วยเตี๋ยวมาเหมาะงานนี้ก็เหมาก๋วยเตี๋ยว3 วันจะตาญาติโยมวันที่มาช่วยกันแต่งดานี่ก็ก๋วยเตี๋ยวตะวันนี่ก็ก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวมันผู้ขอย่างก่อน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเหลือเกินไปถามพุ่นท่านเอากันอยู่จากนั้นก็ พี่น้องศรัทธาเฮาวันนี้ใครมีข้าวปลาอาหารนึกโอ้บอกว่าจะเป็นแกงอม ยำพักยำอย่างก็เอามาเนาะมาถวายส่งเอามาเลี้ยงดูปู่เสือเป็นปัจยังเป็นคู่อันนี้ก็เป็นอาหารรอเลี้ยงชีวิตเสริมสติปัญญาให้กำลังแก่ครูบาอาจารย์ตีตันได้มาปฏิบัติธรรมได้มาร่วมกันในงานบุญประเพณีเขาจะฮ้องว่าเปตพีก็ได้แล้วก็ประเพณีสลากพัดนี่พี่น้องศรัทธาญาติโยมจากนั้นสิ่งที่เขาได้ร่วมกันมาตั้งแต่เก้าจนถึงปลายปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่งามซึ่งก็ย้ำเหมือนกันเรื่องสลากพัดมันก็เหมือนในวัดเนาะในวัดแต่ละวัดหมู่บ้านนี่เพิ่นจะหู้จำนวนว่าเพิ่นนิมนต์สงฆ์กี่ตนมันมีกี่หลังคาเฮือนนี่นะเพิ่นกำหนดเส้นกำหนดอย่างได้แบบสะดวกสบายแต่ที่ม่อนพระสี่สองเมืองนี่เราได้กำหนดสงฆ์พระสงฆ์ทั้งนั้น194 รูป194
แล้วศรัทธาก็เป็นศรัทธานามบุญหมดบอกว่าเชียงใหม่ละปูนลำปางเมืองฝางเมืองแปะเมืองนั่นอย่างนี้มานี่นะก็กำหนดให้คนละ2 กุยนะคนละ2 กุยกุยหนึ่งก็เอามาประเคนไว้บนพระธาตุพร้อมใส่ยอดตามเจตนาพร้อมใส่ยอดตามเจตนาแฮมกุยหนึ่งก็เอามาบึดหนึ่งถ้าใครมาก่อนก็เอาเกียมไว้ก่อนบึดก็มาเอาเส้นเอาเบอร์ตีเจ้าหน้าที่ตอนนี้มันเจ้าอยู่นะเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมตัวกันมาอยู่อันนี้ก็แจ้งศรัทธาญาติโยมและแหม2 ต้นที่อยู่ลานตั้งหน้าพระธาตุที่หันไปตั้งถนนก็คือจะมีรูปเหมือนอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอดีตเจ้าหน้าอำเภอเวียงผาเป้าพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าหน้าอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็พระสุนทรปริยติวิโกมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงผาเป้าจะมีต้นกล้วยอยู่ในสาในกุยฮันเนอแล้วก็มีไม้มหัศจรรย์พ่อแม่พี่น้องศรัทธาก็มาร่วมกันปักยอดเขาจะน้อมเกณฑ์ถวายแด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณ2 ท่านที่หน้าพระธาตุปักตามเจตนามีต้นกล้วยอยู่หั่นมีไม้หีบอยู่หั่นแล้วศรัทธาญาติโยมก็ไปร่วมกันอธิษฐานปักถวายแด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณทั้ง2 ท่านถือว่าวันนี้เราได้ตานให้ครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมกันลำดิก่อสร้างกันมาหม่อนพระศรี2 เมืองนี้พร้อมกันทั้งวันนี้เอาท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันถวายทานพระหาอย่างเทพไต้เทปาอารักษ์เทวุฒิเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าตีเจ้าแดนเจ้าตีเจ้าฐานสัมภเวสีผีเล่ร่อนก็ดีฮือมาฮับเอาของกินของทานวันนี้ถือว่าเป็นบุญประเพณีปีแรกที่เราท่านทั้งหลายนั้นอาจจะได้มาร่วมกันซึ่งบางพระองค์ท่านก็ได้ยินข่าวสารทางวิทยุเป็นหลักบางพระองค์ท่านก็ได้ยินตั้งเจ้าอาวาสหรือว่าสืบกันมาจากนั้นในวันนี้ในด้านของคณะสงฆ์อำเภอเวียงผาเป้านำโดยท่านพระครูโสพลกิตินิวิทย์เลขาเจ้าคณะอำเภอเวียงผาเป้าเนี่ยเจ้าอาวาสวัดปังงิ้วก็ได้นำก๋วยเตี๋ยวมาศรัทธาญาติโยมมีอย่างก็มาให้มาหอมมาเปาะกันโอ้ลูกพระลูกเน้นติ้วมาดพร้อมกันนั้นท่านอย่างนี้ได้สั่งกระทานมาตานให้โยมพ่อโยมแม่เป็นตัวก็อนุโมทนาเป็นกล้วยเป็นสังอาตมาก็เอามา2 กุยตานให้ดวงวิญญาณพ่อคือพ่อดวงจันทร์สะอาดล้วนแม่ฟองนนสะอาดล้วนอันนี้ก็ได้มาร่วมบุญด้วยกันฉะนั้นวันนี้ศรัทธาญาติโยมเขาจะหันว่าในส่วนของกิจกรรมต่างๆก็ได้รับความร่วมมือฝ่ายตั้งบ้านเนาะก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแล้วก็ศรัทธาประชาชนทั่วไปอันที่เป็นอันดับแรกก็คือกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่เขต2กำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลแม่เจดีย์กำนันประกิตสารพันแล้วก็พ่อหลวงบ้านทุกหมู่บ้านถึง2 ตำบลได้มาร่วมกันจากนั้นวันนี้งานบุญสลากพัดจะเป็นจะได้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านที่เคยแยะเป็นประเพณีจัดเป็นประเพณีที่บ้านของตัวเก่ามาจัดพอบนดอยพอแล้วบนม่อนวัดศรีสอเมืองเนี่ยจะถามที่นี่เนรมิตเอาเทวดาช่วยกันเนรมิตเอาแต่ว่าวันซื้อมีแค่มีเต็นท์มีผ้าเต็นท์กลางเนาะมีกลางเต็นท์แค่นี้ก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านพระครูชลทานวิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงเจ้าอาวาสวัดแม่ของไข่อันนี้ก็เป็นตัวเก้าตัวลักเนาะเป็นที่ปรึกษาอย่างดียิ่งท่านทำงานนี้ก็ด้วยความรอบคอบเป็นลักเป็นไม้เป็นแค่นี้ท่านคนลุกรถสเก็ตมาหมดอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุในส่วนของโรงทานศรัทธาญาติโยมที่แจ้งความประสงค์ไว้แล้วก็มาดูเอาป้ายเอามันจะมีป้ายอยู่ติดภายในเต็นท์ภายในเต็นท์แล้วก็ในส่วนของหมายเลขบึดศรัทธาญาติโยมจะได้รับหมายเลขของแต่ละกันแต่ละกุยแต่ละกันแต่ละกุยถ้ารับหมายเลขแล้วโยมแม่ก็เก็บหมายเลขไว้แล้วก็เอาไปตั้งที่
เพื่อนแปลงไว้แค่น่ะกล้วยนี้จะเอาไว้แค่ตั้งหลังก่อนเด้อถ้าใครเอามานะเอาไว้แค่ตั้งหลังตั้งครัวตานก่อนส่วนโต๊ะตั้งหน้านี่เพื่อนจะเอาไว้สำหรับอาหารลงทานเพราะสถานที่มันบังคับก็ต้องจัดเป็น2 ส่วนโต๊ะตั้งหน้านี่เพื่อนจะตั้งอาหารลงทานที่ศรัทธาญาติโยมนำมากันนั่นน่ะหลังจากที่เขากินข้าวน้ำจำข้าวตอนพระสงฆ์องค์เจ้าถวายเพลฉันแล้วกินข้าวทานญาติโยมกินข้าวน้ำจำข้าวตอนได้กันแล้วก็จะยกอาหารลงทานออกเลยออกแล้วเสร็จแล้วก็โยงก๋วยติวตั้งหลังแค่ตั้งหลังเนี่ยมาไว้ตั้งหน้าเพื่ออะไรหยังเพื่อตีว่าถ้าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านได้ไปเดินเส้นเปิ้นจะได้หันโอ้เดี๋ยวนี้อย่างสมมุติว่าอาตมาพระครูบาศรีมือนี่เนาะได้หมายเลข66ก็ไปเสาะหาเลข66อยู่จุ่มใดน่ะแต่ว่าตัวละจะได้ตัวละกี่เส้นเนี่ยพร้อมกันอันนี้ก็เราจะแจ้งกันจากนั้นพี่น้องเราท่านทั้งหลายงานนี้เป็นงานพุทธห้องว่าบุญจัดสรรเนาะบุญจัดสรรเป็นบุญจัดสรรที่เราท่านทั้งหลายจัดสรรกันมาตั้งแต่บ้านโอ้ก้อยนะลูกนะลูกพระลูกเนนติวหม้อก็ติวมาโตโอ้มันจะธรรมดาหลอกก็มีให้ครับจ้างเนาะบุญจัดสรรต่างกันแต่นั้นก็สิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้โอ้อนุโมทนาเนอะโยมพี่บ้านโบกขอนเนาะได้เอาจ้องประกาศมาถวายแล้วก็ได้มาทานถึงสังกลากพัดตัวก็อนุโมทนาเนอะอันนี้ก็ลูกบ้านบัวหลวงซิดบ้านโบกขอนนั่นท่านได้มาตามได้ก่อนบอกมีธุระตั้งบ้านมีการตั้งบ้านนี่อุตส่าห์ลูกโบกขอนมาถึงเพ่เนาะแล้วก็ตานแล้วก็จะพลิกไปทำบุญ100 วันอีกอันนี้ก็อนุโมทนาสาธุโยมปีเนอร์นะนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบุญจัดสรรแล้วเฮาก็มาจัดสรรด้วยกันนะอันบุญทานการกุศลทำไปเตอะบ่เสียหลายจักสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งล่าอมตะมหาเนรปานท่านใดที่ปรารถนาจะเข้าสู่นิพพานก็บุญนั่นแหละจะนำพาไปแต่บุญนั้นจะไปได้อย่างไรก็ด้วยการกระทำและสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นเรียกว่าบุญกินบุญทานกตญาติโยมทั้งหลายมางานทุกครั้งเฮาก็จะได้หันหน้าข้าตาปะกันหมู่ญาติทั้งหลายคือยาติธรรมชุดสีขาววันนี้เข้าใจว่าจะขาวเพื่อเขาเพือกเขาตอกดอกไม้จะหล่นลงม่อนวัดศรี2 เมืองนี่ขาวเพื่อเขาเพือกน่ะตึงเทววุฒิเทวดาน่ะอันนี้เฮาตั้งทั้งหลายในส่วนพระสงฆ์เขาเจ้านี่อย่างท่านพระครูเลขาเนี่ยพวกโอ้มาตั้งเมื่อวันเมื่อคืนมาตั้งเมื่อเจ้าเมื่อไงก็มาช่วยกันเนี่ยโอ้ศรัทธาสาธุเนอวัดอะไรอย่างก็เรามณฑาทิพย์สุมาตุปีวันใหม่กึดจืบออกมาถึงละจากนั้นวันนี้พี่น้องศรัทธาญาติโยมหลังจากที่จอดรถเป็นท่าเป็นทางเป็นเรียบร้อยดีแล้วตอนนี้อันเจ้าหน้าที่ปัญญามาเถอะก็จัดสรรคนเดียวก่อนการจอดรถนะก็คือมันได้คนอื่นได้เข้าง่ายพ่องก็ขึ้นมาตั้งตัว1 2สุมมาเถอะไฟมันกระชากโล1 2 3 4ดังอยู่มูสถานีเป็นได้เนาะได้อยู่เนาะขยุบก็ให้กำโอ้มาละเนาะก็อนุโมทนาในส่วนที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมบุญด้วยกันเนี่ยนะอาตมาถึงบอกว่าอันบุญทานการกุศลทำไปเตอะบ่เสียหลายนะจะสุขสบายในภายภาคหน้าสุขแหล่งละอมตะมหานิรปานเฮารับตาลาโลกไปแล้วเขาจะได้กินอย่างน้องบะหมี่ยังกินเนี่ยพวกเขาว่าฮ้อนก็ไม่ได้อาบยากก็ไม่ได้กินเพราะมันได้กินได้ตานครับผลสักเตื้อนะผ่านผลกินก็กินไปลูกกินมาได้จายมบีบานเคียนนะเอาแซ่ทองแดงเคียนมาได้ตัวยังมาทำไว้เมื่อยังคนน่ะมาลูกผลยังไงนี่ผลเขาว่าฮ้อนก็ไม่ได้อาบน้ำก็เคยตานนั่นเตื้อยากก็ไม่ได้กินเข้าป่าอาหารก็ยากไม่ได้ตานเข้าป่าอาหารก็ไม่ได้กินก็เพื่อนหรอกนี่อันนี้ก็คือติลักษณ์พุทธศาสนาเขาสอนไว้ว่ามันเป็นสัจธรรมความจริงอย่างนั้นนั่นเองนะมันเป็นสัจธรรมความจริงอย่างนั้นนั่นเองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่ยามาอยู่บนโลกมนุษย์นี่เนี่ยอยู่โลกมนุษย์นี่จะไปให้มันสุญโยจะไปให้มันป่างเปล่านะกินตันหม่นเล่นนะ
ก็เป็นวิสัยของมนุษย์แต่ว่าอันเรื่องตาเนี่ยตานะปาลามีนะอย่างพระเวสสันดรก่อนที่จะกลับชาติมาเกิดเป็นพุทธเจ้านี่มหาบริจาคมหาปริจาคะเนี่ยก็คือบริจาคตาลโอ้จะปะสะเปดร้อยมันไม่กระทั่งลูกเมียอันเป็นที่ฮักเลือดเนื้อเชื้อไขตัวเก่านี่ร่างกายตัวเก่านี่ก็จอมพลีให้ได้ก็เพื่อปารามีนี่แหละบำเพ็ญตานะปารามีศีลปารามีไปเป็นฤาษีอยู่เมืองใหญ่เมืองโตมีข้าราชบริพารนักไปเป็นฤาษีอยู่ป่าอยู่เขาน่ะฉะนั้นบ้านเฮาเมืองเฮาเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคโลกาภิวัตน์นะยุคโลกาภิวัตน์โอ้ลูกเนนมันมีไห้ครับหลอกลูกเขยแบกน้ำถังมาให้นะลูกเนนวัดปักยิ้วนะยุคโลกาภิวัตน์นี่มันบ่มีไข่เพราะว่ามันเป็นยุคที่นะมันเป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงถ้าเฮามาทำอย่างในอดีตในพุทธกาลมันก็ลำบากประเดี๋ยวนี้มันแมงสีขาวิ่งเต็มถนนใหญ่กระปุ้งเต็มบนฟ้านี่ปูจากันก็หันหน้าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ยินเสียงกันอยู่อย่างประเดี๋ยวเนี่ยก็ใจสื่อวิทยุก็คือคลื่นสีขาวของวัดฝ่ายหินเนี่ยต้องขอบคุณตุลุงเขาเนอะขอบลุงท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ลูกพระลุงเนนที่มานอนแฮมแก่มือนี่ตุยฉะนั้นในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงพัฒนาเนี่ยมันก็ไปตามกาลเวลานะอย่างที่เฮามาตานสลากาพัฒน์วันนี้ก็ถือว่าเป็นกาลตานเหมือนกันนะกาลตานเป็นว่าเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพุทธศาสนาเขาจะก้างกรุงรุ่งเรืองได้ก็เพราะว่ามีหมู่เฮาตั้นทั้งหลายเนี่ยนะได้ช่วยกันกำจุนกำยันไว้บ่ฮื้อมันเงียงมันคว่ำนะใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจน้อมนำคือพระสงฆ์ใจมั่นคงก็คือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบอกว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกานะศรัทธานาบุญเขาตั้งหลายนะฉะนั้นพุทธศาสนาเขาตั้งมั่นมาได้ถึง2,666 ปีศรัทธาญาติโยมในอดีตชาติในอดีตการที่พระพุทธเจ้าปฏิสรู้มาเนี่ยนะ4 พระองค์หลักแห่งพระองค์หน้านี่ก็จะเป็นพระอริยเมตไตรเขายังโมโหว่าพระอริยเมตไตรหน้าตาว่าจะเป็นอย่างไรเฮาทำบุญนี่ตายเกิดเขาจะได้อยู่ร่วมศาสนาพ้นกออันเนี้ยนะตีเฮาพึงจะได้รู้ว่าโอ้บุญตีเฮาตานอันเล็กอันน้อยเนี่ยเป็นบุญที่บริสุทธิ์แล้วนะเป็นบุญที่บริสุทธิ์โดยการทำมากินโดยชอบทำเนี่ยเอามาตานเนี่ยนะสิ่งที่เอามาตานได้เนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้เฮาตั้งหลายนั้นสุขกายสบายใจในเมื่อใจเขาสบายกายมันก็สบายตัวถ้าใจมันบาดสบายกายมันถึงก็งดงิดงดง่านมันสวัดมันแสดงอากาศออกมาโดยตีว่างามแต่ถ้าใจมันฟูฝังแล้วใจมันงามแล้วมันก็จะงามดีขึ้นมาจิตตังทันตังสุขาวะหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮานั้นใจเป็นนายกายเป็นเบาถ้าจิตใจมาม่วนบางงานมันงุดงิดมันฟุ้งซ่านมันก็ทำอย่างออกมาเป็นสิ่งที่บดีมันงามเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่าทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้โดยชอบก็ให้แบ่งเป็น4 ส่วนนะบทว่าอันเอาไปใจหนี้เก่าโอ้เขาเคยมีหนี้เก่าแล้วนี่หน้าพี่กะสาธุแม่ปิจทาบ้านปางน้ำพุน่ะได้มาร่วมมาเจ้าจีตาเนยหน้าเขาจะบูรณาได้ในโมตนาพระเจ้าบอกว่าเอาใจหนี้เก่าเขามีหนี้เก่าอย่างงอก่อนหนี้เก่าเขาก็คือพ่อกับแม่เขานั่นแหละศรัทธาญาติโยมหลายมีพระคุณกับเขาสูงสุดเป็นผู้มีพระคุณอันประเสริฐสูงสุดเฮาตั้งหลายจะเอาพ่อแม่เอาพ่อนั่งบาขวาเอาแม่นั่งบาซ้ายคือเปิ่นขี้เยี่ยวหดหน้าหดหลังเฮาถึงวันสิ้นปีก็ยังบัดเต้าว่าได้แต่ตอบแทนพระคุณบนเด้อนะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ว่าเนี่ยเฮาต้องใจหนี้เก่าส่วนที่2ทรัพย์สินเงินทองตีได้มานี่หามาได้โดยชอบนี่เอาไปใจหนี้ใหม่เอาละหนี้เก่าใส่ไปแล้วจะใจหนี้ใหม่อย่างแหมก็ใจหนี้ใหม่ก็คือลูกผ
ผู้ที่เขาได้สร้างเปิดมาได้ศึกษาเราเรียนวิชามีวิชากับตัวกับตนใหญ่ไปไว้หน้าเขาจะได้เอาตัวรอดใจนี่ใหม่เริ่มเป็นนี่ละโลกละอ่อนเกินมาถึงวันนี้แหวอีนะถ้าได้แหวกาวนี่เป็นนี่ละแต่อันทรัพย์สินเงินทองอันที่3ก็คือเอาฝังไว้ก็คือฝังไว้ในบวรพุทธศาสนาคือทำบุญนี่เอาฝังไว้ทำบุญนะชะตางบาท2 บาทสลึง2 สลึง50 บาท20 บาท30 บาท100 200 1,000 10,000 แสนก็ตามเอาฝังไว้ก็ฝังไว้ในพุทธศาสนาเอามาทำบุญนะอันนี้นะเป็นปัจเทยังเข้ามาเสบียงคอของเขาทรัพย์สินอย่างที่4ก็คือเอาขว้างลงเหวหรือเอาทิ้งลงเหวโอ้ก็เก็บได้มาหิมาหาได้เอาไปขว้างไปทิ้งอย่างเหววุ่นก็คือความหมายก็คือเอาไปเอียงไปกินไปใจพ่องเอาไปคือความสุขส่วนตัวพ่องนะคนเฮานี่มีเงินทองล้นฟ้าสุมาเตชะตาญาติโยมตั้งหลายตายแล้วเอาไปมันได้สักสลึงนะเพราะฉะนั้นก็คือกำไรชีวิตของเฮาพ่องอันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่านี่แหละนะเงินทรัพย์สินเงินทองที่เฮาหามาได้โดยชอบธรรมนะคือแบ่งเป็น4 ส่วน1เอาปัจจัยนี้เก่าคือเปาะคือแม่2เอาปัจจัยนี้ใหม่คือลูกเต้าเราหลานได้ศึกษาเราเรียน3เอาไปฝังไว้ก็คือฝังไว้ในพุทธศาสนาคือไว้ทำบุญเกื้อหนุนวัดวาอารามที่ได้ก่อสร้างห้างแปลงบรรณักก็น้อยนี่นะ4เอาทิ้งลงเหวก็คือเอาไปกินไปจ่ายไปเอี่ยวไปคือความสุขกระตกเก่าพ่องอันนี้นะเป็นวัฏจักรมันก็จะหมุนเวียนกันเนี่ยจะตายญาติโยมทั้งหลายฉะนั้นวันนี้เรามาปลูกต้นบุญนะมาปลูกต้นบุญกันต้นบุญนี้ก็เป็นบุญกุศลที่จะนำติดตามเราไปโดยตลอดบุญที่เราทำนั้นสำเร็จด้วยการบริจาคหรือจาคะคือการสละแบ่งปันบริจาคคือฉะนั้นบุญคือตัวที่นำเราข้ามภพข้ามชาติบุญเป็นที่เพิ่งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายฉะนั้นจะตาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองตอนนี้ก็กำลังลังไหลกันมาเด้อบางผู้องค์ตั้นบอกว่าโอ้มาแล้วกลัวฝนตกขอมาตานก่อนเดี๋ยวนี้ตุลุงแดงปกปั่นปอนฮือตานฮือก่อนก็ได้มันเป็นอย่างจะตาญาติโยมเอาการมาแล้วก็มายกยอที่ฐานใบบนถาดเลยบึดถ้ามันเต็มจะมีเจ้าหน้าที่ปนขึ้นไปเขาเลี้ยงชั้นบนบุญเลี้ยงบนขั้นบนระดับฐานธาตุระดับฐานธาตุจากนั้นแหมส่วนหนึ่งก็มาเอาเส้นวันนี้การที่เราท่านหลายได้รับทราบข่าวสารเนี่ยบนบอกว่าเป็นหน้าบุญเนาะเป็นบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์เนี่ยเสียสละเวลาได้มานอนแฮมแก้มมือได้มาสวดโยโกห้องได้มาออกสถานีสถานญาติโยมฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้อาตมาเชื่อแน่ว่าได้ฟังทั่วจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายดูอย่างเป้านี่นะตั้งเมืองเหนือตั้งเมืองน่านเมืองปานเนี่ยก็ได้อำเภอปานนี่ก็จะได้ยินอยู่ตั้งวังเหนือหรือว่าตั้งแม่แจ่มไกลๆก็เนาะก็ด้วยคลื่นของวัดฝ่ายหินจากนั้นก็เจริญพรที่อยู่ทางบ้านทางจองตอนนี้อาตมาภาพกับมารับหน้าที่แทนครูบาอาจารย์กตุลุงยองกับอาจารย์มหาสมชาติก่อนในส่วนของเจ้านี้ก็ได้ถวายข้าวต้มเวลาโอ้วันนี้วันดีวันที่16สถานญาติโยมตู้เจ้า194 ตน194ได้บอกหวยอู้ฟังนี่นะนั่นโยมแม่ทำใบสีมาถวายโอ้โมทนาบุญเป็นบุญเป็นกุศลส่วนตาญาติโยมที่มาถึงแล้วก็จับจองที่นั่งให้ก่อนบึดเฮาบอกว่าเฮาจะได้เบอร์อย่างที่เฮามาลงเส้นนะเส้นมันจะอยู่เหมือนจะตีเดียวนะมันอยู่พระผายเต็มขนาดนะถ้าอีแม่เขาได้เบอร์แล้วเบิดนี่เจ้าที่บนหนังเอาเบอร์แล้วมาลงเส้นแล้วก็มาไล่พอว่าเบอร์นั่นอยู่สมมติได้เบอร์35ขอไล่พอเบอร์35อยู่ไหนนะเอาไปนั่งรอตรงนั้นแต่ต้องเอาต้นไว้หรือว่ากุยเนี่ยไว้ตั้งหลังให้ก่อนตั้งหน้าได้พ้นจะเอาอาหารมาตั้งเนาะส่วนทางเหนือนี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเบิดนี่โอ้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มตาญาติโยมบุญนี่บุญได้ไส้เต็มไม่ต้องกลัวอาหารการกินนี่สัพพยะแหละเพราะว่าบุญมันเกิดแล้วอาตมาถึงบอกว่าบุญจัดสรรมาโดยทาญาติโยมเฮาเนี่ยบางพวกท่านตี 1 ตี 2 ตี 3ก็ตื่นละตื่นตัวไหตุ้ยลุงยอง
ตื่นตัวจากมหาสมชาติตื่นตัวลุงแดงเพื่อที่จะรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมนะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีเนอะนะเป็นวันพิเศษและวันความหวังแต่ละท่านละคนตัวนะเพราะว่าเราได้ร่วมกันทำบุญกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีพรรษานี้เป็นพรรษาที่จะเข้าพรรษาที่8ละหรือว่าศีลที่8ละตั้งหน้านี่นะก็จะได้ทำบุญเป็ดพีกันแต่เราทำบุญก่อนนะเรามาร่วมกันปลูกต้นพุทโธนะภาวนาให้เต็มหัวใจเรามาปลูกต้นอภัยให้กันได้ทุกที่ทุกเวลาคนเฮานะทำพิษเถียงกันให้อภัยกันทุกที่ทุกเวลาก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขเอามาปลูกต้นศรัทธาคือความเชื่อให้ได้ตลอดกาลศรัทธาแปลว่าความเชื่อเอามาปลูกต้นบุญต้นทานให้ทั่วทุกถิ่นสถานเนี่ยอย่างวันเนี้ยเอามาปลูกต้นทานมาตาลกุยสลักไปทุกที่ทุกถิ่นสถานเอามาปลูกต้นศีลมีศีลธรรมประจำใจเพื่อเพิ่มชีวิตชีวาศีลแปลว่าปกติคนใดแปลว่าปกติคนนั้นมีศีลเอามาปลูกต้นภาวนาคือกับชีวิตชีวาคนเฮานั้นถ้าจิตใจขุ่นมัวจิตใจรุ่มร้อนมานั่งสงบสติภาวนานั่งภาวนานี่นะก็ชีวิตชีวาก็จะดีขึ้นมาปลูกต้นจิตคือมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็จะได้ปลูกต้นจิตโอ้จะมีเมตตาต่อกันและกันต่อสรรพสัตว์หลายโอ้มาแล้วเน้อพระเดชพระคุณท่านพระครูบวรธรรมาภิรามหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ไม้เขต2เจ้าอาวาสวัดโป่งน้ำร้อนเป็นมาลาเมืองน้อยอันนี้ก็เป็นช่างเทคนิคตั้งเครื่องเสียงหน้าที่ของท่านตั้งเครื่องเสียงอดตีตู้เจ้าอู้กันเดี๋ยวนี้ก็ท่านพระครูบวรเนี่ยหรือว่าตุ้ลุงมาเมืองน้อยได้มาติดมาตั้งเดี๋ยวก็ขามลำโพงมาทำละก็จะได้ตั้งลำโพงเพราะว่าตึงวันนี้มันต้องใจเสียงลำโพงลำพังมันใจคลอโคงนี่มันไหวละเนาะจากนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้นบุญต่างๆที่เราได้นำมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่นำพาเราข้ามพ้นโอคะวัฏสงสารถึงวันนี้เรายังเวียนว่ายอยู่ในโอคะวัฏสงสารอยู่เพราะข้ามพ้นเดือดอยู่เพราะข้ามพ้นเดือดเป็นเตี้ยวขัวก็เป็นเตี้ยวขัวก็เตี้ยวอยู่กลางขัวอยู่แหละเตี้ยวอยู่กลางขัวอยู่แหละย่ำพ้นขัวเด้อย่างไปก็จะพ้นละย่างไปก็จะขึ้นสวรรค์นิพพานพุ่นละจะย่างลงนะถ้าย่างลงนี่ก็พวกคนที่กินบะตานพวกจะย่างลงตั้งลุ่มพุ่นคือนรกเนาะอันนี้ก็พี่น้องจะตาเฮานื้อตอนนี้ก็ทยอยมากันตอนนี้ก็ออกบ้านออกจองก็ติดล่มติดอย่างมาตัวเนอติดจองมาตัวเนอแต่บนนี้สบายนะศรัทธาญาติโยมว่าบรรนักมนายังสักอย่างเทวดาเปิดเข้าใจเนาะเปิดบ่ฮื้อฮ้อนแต่ว่ามันจุ่มน้อยเดียวมันได้บ่ต้องห่วงพี่น้องตามมาจะได้นั่งในเต็นท์มีเก้าอี้มดนี่มีเก้าอี้ทุกอย่างแล้วในส่วนของศาลาพระศรีสองเมืองนี้ส่วนเก้าอี้ส่วนหนึ่งก็จะให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั่งจะตาญาติโยมเฮาตอนนี้นั่งพระกรก็เป็นยังเพราะว่าพระสงฆ์ทั้งนั้น194ตนเนี่ยจะมาคบกันหรือไม่อย่างใดจะมาคบกันหรือไม่อย่างใดก็เพราะว่าอย่างวันนี้ในเมื่อเวลา 3:07 นาทีนี้ก็ได้รับข่าวไล่คณะสงฆ์อำเภอเวียงกระเป้าก็ต้องขอแสดงความเสียใจครับพระสมบัติอภาทัตโกซึ่งได้ถึงแก่มรณภาพไปเป็นพระลูกวัดสามณะเนาะอันนี้ก็ด้วยโรคประจำตัวหรือว่าที่เขาเคยได้ยินสมัยก่อนเคยได้ยินเสียงบนออกรายการวิทยุจื่อจุลุงใจนั่นเปิดได้มรณภาพไปแล้วเมื่อคืนนี้เวลา3:07 นาทีเดี๋ยวอาตมาภาพเขาเช็ดงานจากทางบนดอยนี่แล้วก็จะลงไปดูไปช่วยวัดของพระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์พระนักจัดการแถมตัว1เจ้าวัดวัดสมณะพระลูกวัดเพิ่นเสียเนาะจากนั้นในวันนี้เจ้าภาพน้ำดื่มก็มีหมายมีท่านนายกอาทิตย์ธรวรรณชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายจำนวนน้ำดื่มนี่จำนวน100 แพ็คพ่อกำนันองค์อาจขันใจกำนันแม่เจดีย์ใหม่30 แพ็คพ่อกำนันเกษมพรมเดืองฤทธิ์10 แพ็คท่านนายกประจิตรพรมเดืองฤทธิ์นายก
องค์การส่วนบริหารตำบลแม่เจดีย์ใหม่10 แพ็คแล้วก็เจ้าภาพลงทานก็จะมีท่านนายกอบจคือคุณอาทิตย์ตะทรไทยวันชัยธนวงศ์ตุยแล้วก็ท่านสสจรัญจิตติวงศ์ท่านสจสุมาเตสจจรัญจิตติวงศ์สจเขต2เวียงเกาะเป้าแล้วก็ลงทานเจ้าภาพลงทานน้ำลำไยเนอะหรือว่าลำไยเปียกเนี่ยลำไยเปียกเนาะอาจจะมีข้าวด้วยแหละข้าวเหนียวลำไยอย่างเนี้ยคุณจิราพรเดวิดหมู่15ป่าสางพัฒนาแม่หลวงยุพินจันตมาบ้านป่าสางพัฒนานี่ก็ลำไยเปียกเนอะลำไยเปียกอีนะแล้วก็ร้านสถานียำ20หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำยำรวมมิตรมาออกลงทานอนุโมทนาสาธุเนอนี่ผลอยู่ปุ่นเนอร้านสถานียำ20หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็แม่ครูธนวันชัยวงศ์โอ้แม่ครูธนวันนี่ก็มาตะวาวันซืนก็มามาช่วยจัดสถานที่แปลงหั่นแปลงนี้ได้นำขนมมาร่วมลงทาน100 ถุงแล้วก็กับโยมกนกพิษชัยนาอันนี้เจนาแม่เลี้ยงนาเมืองฝางเนาะก็ได้นำลงทานมาอ้าวพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่นำกุยมาตอนนี้กุยนึ่งเพื่อมาสัจจะอธิษฐานไว้บนพระธาตุดื้อคำกุยนึ่งเอาเก็บไว้ติดตัวก่อนบุญก็มาเอาเส้นตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเดี๋ยวมันเจ้าอยู่ รอเจ้าหน้าที่มาก่อนจะได้จัดสรรกันเนาะต้นหนึ่งก็ได้อธิษฐานเนื้อสัจจะวาจาอธิษฐานถวายเกณฑ์ไว้บนถาดเลยตั้งบนถาดเลยนะต้นหนึ่งก็เอาไว้กับตัวก่อนก่อยมาแล้วก็ก่อยมาเอาเส้นฟังสัญญาณอาตมาภาพเขาบอกว่าจะให้มารับเส้นรับเบอร์เมื่อใดนะสามเณรลักนิมนต์นะครับเด้อมาละเนาะมาฉันข้าวต้มเจ้ากันเด้อตั้งหลังเด้อลานลูกเน้นมาตัวแหมไอ้ปลาไปเลยเนาะวันนี้ก็ทุกที่ทุกสถานเดินทางกันมาพร้อมเพียงกันณสถานที่แห่งนี้ก็คืองานบุญสลากพัดต้นหนึ่งชัดจ้าอธิษฐานตอนนี้เลยขึ้นไว้บนถาดเลยท่านใดเอากุ๋ยมา2 กุ๋ยนะหรือว่าต้นลากกับแฮมกุ๋ยนึกเก็บไว้ก่อนบุญเกิดมาเอาเส้นเอาเหล็กเพราะเหล็กมันจะเลี้ยงอยู่ตามเต้นต่างๆนะซุ้มเหล็กนี่ฐานป้านจะมี15กุ๋ยนะแล้วก็ต้นตีหน้าพระธาตุนั่นก็ปักต้นยอดถวายแด่ดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุนทรปริยัติวิกรมเนอะวันมีไม้หีบท่านแล้วเนาะช่วยกันปักยอดบุญเขาจะได้ตานยกยอดตานถวายเพิ่นวันนี้โอ้ชะตาญาติโยมไม่อุ้ยก้อยเตียวเนอะโอ้ไม่อุ้ยก้อยย่างขึ้นมาเนอะก็กำขึ้นมาเนี่ยบุญจัดสรรแล้วบุญขึ้นทางนี้เลยแม่มาเลยนั่นตอนนี้ก็ฝนลงอ้อยๆเป็นยังบันนักบันหนาฝาปังพอม่วนพอเย็นพอจุ่มเย็นเนาะพอจุ่มเย็นซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์วันมั่นมันคงเนาะโอ้เสาร์รักมั่นวันนี้นะมาทำบุญบำรุงกินบุญตามจะได้เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนเขาตั้งทั้งหลายได้เสวยสุขในภายภาคหน้าเสวยสุขในภายภาคหน้าช่วงเวลาที่เขากำลังรอศรัทธาญาติโยมนี่ศรัทธาญาติโยมตันใดที่ยังบ่ได้กินข้าวเจ้ามาก็มีข้าวต้มหลังอยู่เหลืออยู่เนอะ ประมาณประธานพระครูเลยข่าวว่าก๋วยเตี๋ยวก็มีเนอะวะแต่ว่าจะไว้เปิดมาตอนก็จะตอนนี้ก็ตามสะดวกพอมีเยอะแยะอีหนักฮ้อนๆอยู่บนนี้อากาศจุ่มเย็นเนาะข้าวต้มก็มีตั้งหลังเนอะอันนี้บุญที่เราทำกันนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถือว่าเป็นบุญที่เราได้กติกาคือตั้งใจมาละตั้งแต่บ้านแต่จองแล้วบุญที่นำเรามาเนี่ยก็คือตั้งแต่อดีตชาติคนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะว่าเกิดมาได้ง่ายๆศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางคนเกิดมายังแบบตั้งได้ออกต้องพ่อต้องแม่มาเถอะตายก็ละตายในคันก็มีพ่อมีบุญได้มาลืมตาดูโลกได้มาเกิดก็จริงแต่ผมได้มีบุญลืมตาดูโลกคนเฮาเกิดมาร่างกายมันว่าเท่ากันเฮานี่ตั้งหลาย32เนี่ยผมว่าอาการ32ครบถ้วน
ในชีวิตร่างกายนี่แล้วเขาก็เลี้ยงขาบเน่าเขาตึงวันจะตาญาติโยมหลายเลี้ยงขาบเน่ากันไปตึงวันกินพ่องใจพ่องเล่นพ่องแอวพ่องหยังพ่องก็เป็นวิสัยของมนุษย์แต่ที่สุดแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าบุญตัวเนี้ยเป็นตัวที่แก่กล้าเป็นบุญที่นำปลาเขาตั้งหลายน่ะข้ามโอคะวัฏฏะสงสารเดี๋ยวเขายังเวียนว่ายหรอกเขาข้ามบนเถอะนะคนบอกโอ้คนดีๆก็ยังมาตายบ่อยแต่ก็บุญปุ่นเสี่ยงกรรมเปิ้นมาเติงบุญเสี่ยงกรรมบดเวรละเปิ้นก็ไปสู่ภพภูมิดีของเปิ้นยังเฮานี่ยังต่อสู้อยู่นะเปิ้นบอกว่าคือทำบุญกันเนี่ยตอนยังที่นึ่งตาได้หันหูได้ยินหูดังได้กินลิ้นได้ลิ้มรสยังหูรสชาติอยู่ลมหายใจยังมีอยู่ก็คือทำบุญไว้นะแต่นะการทำบุญจะไปทำให้ตัวเก่าลำบากการทำบุญนั้นทำให้มันพอประมาณนะจะไปทำบุญแล้วให้ตัวเก่าลำบากเดือดร้อนลูกเต้าเราหลานญาติพี่น้องบ่ได้อันนั้นถือว่าบ่ได้บุญมันจะเป็นบาปตั้งใจทำบุญแล้วกินแหนงกึดนั่นกึดนี่และการทำบุญนั้นในเมื่อเราทำบุญไปแล้วด้วยใจด้วยวาจาก็จะไปเสียดายของนะปัจจัยไปห้ามกับของที่ทำตามไปนะอย่างอันพอจะใจก็พอจะกินก็พอจะได้ก็บุญมันสำเร็จแล้วเนี่ยถือว่าจะได้บุญจะตายญาติโยมทั้งหลายแม้กระทั่งทำบุญให้สัตว์เดรัจฉานนี่ก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่เหมือนกันนะเพราะสัตว์เดรัจฉานนี่มันหากินโดยที่ว่าเหมือนมนุษย์นะมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่มีสติปัญญาที่หากินได้แต่วิถีชีวิตของมันก็มีแหละนะแต่นั้นวันนี้เขาจะหั่นบนพระธาตุตอนนี้ก็มีอยู่หลายกุยอยู่เนอะบางตันกับแปลงกุยกุยขี้ปุ๋มบนว่าบางตันกับแปลงช้าอาตมาก็เอาช้ามาเนี่ยดาครัวก็ใส่บางก้อนก็เอาสังฆทานก็บ่เป็นยังก็บุญตานเหมือนกันหมดนะบางท่านนี่ก็โอ้ตั้งใจแต่เมินอ่ะปออุ้ยแม่อุ้ยที่เปิ่นจ้างนี่สารกุยขี้ปุ๋มบ่ได้นี่กุยขี้ปุ๋มนี่เปิ่นมีขายด้วยนะเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเขาจะหั่นนะสมัยอาตมาเป็นเน้นน้อยนี่มีกุยขี้ปุ๋มนี่อ่ะแล้วก็ปักยอดไม้เหี่ยวนี่เปิ่นก็เหลาเอาฝอยไปค้อนทั้งบนมันน่ะแปลงดอกแล้วเอาเหรียญบาทเหรียญ50เหรียญบาทนะเน็บไว้หั่นบางทีก็เน็บไว้ติดไม่ขีดไฟหรือว่ากับไฟนี่สมัยเป็นละอ่อนละอ้อไว้บาท2 บาทเนาะไปสลากตัวหนึ่งนะได้กุยขี้ปูมได้บาท2 บาทมันจะเหมือนสมัยนี้ยังมีก็50ขึ้นชาวขึ้น50ขึ้นนะก็แล้วแต่เจตนานะที่เราจะได้นำมากันเนี่ยแต่อย่างน้อยคนละ2 ต้นแล้วทีนี้วันนี้จะบอกว่าจะมีต้นโจกก่อทางคณะกรรมการผู้ดำเนินงานได้กำหนดกันว่าต้นโจกต้นละ 1,000 บาทต้นละ 1,000 บาทนะโจกไข่โจกมันครูบาอาจารย์เนี่ย194 ต้นเนี่ยไข่มีต้นโจกมาก็จะได้ถวายได้ตานวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันโจกนะวันโจกใหญ่วันที่16เดี๋ยวนี้นะจะไปลืมนะก็ได้ข่าวว่าตั้งวัดหนองยาวเปิ่นแปลงต้นโจกไว้5 ต้นนะท่านเจ้าวาดเปิ่นว่าโอ้ 2,500 ก็เหนื่อยนะก็เตตนาเป็นที่ตั้งแหละบอกว่ากันนะตกตนได้กับตนนั่นแล้วแต่คือตามไปแล้วคือแล้วนะเพราะฉะนั้นเดวิดเขาจะหันว่าต้นโจกมีกี่ต้นท่านใดที่มีต้นโจกตั้งใจทำต้นโจกจำนวน 1,000 บาทให้มาแจ้งตั้งอาตมาภาพเขาเฮ้แล้วมาเอาเบอร์ระเบิดเนี่ยเปิ่นอุปโลกเปิ่นอย่างกันแล้วเนี่ยก็จะได้จับฉลากวัดประนิ้วต้นโจก2 ต้นกราบขอบพระคุณท่านพระครูเลขาพระครูสมพลกิจนิวิทย์เลขาเจ้าหน้าอำเภอเวียงกระเป้าเจ้าวัดประนิ้วต้นโจก2 ต้นต้นละ 10,000ก็ครับต้นอะไรแล้วก็วันนี้เขาจะได้ฟังน้ำเลียงเสียงธรรมสามเณรโรงเรียนปางีวิทยาวัดปางิ้วเทศอานิสงส์สลากพัดเอาเสียงจะปล่อยหมอกใดเบิดไข่มีวิดีโอก็ถ่ายวิดีโอไว้เนอะใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศอานิสงส์สลากพัดก็เชิญได้เนอะเบิดนี่นะสามเณรเอาเน้นเทศเพราะเขาจะปลูกฝังค่านิยมอันดีสืบสานให้เน้นนั่นอาจจะเป็นนักเทศดังในบรรพชาได้ครูบาอาจารย์ตุเจ้าพระสงฆ์พระเจ้านี่เปิ่นเทศมันนักละเทศมันนักละเนาะ
จากนั้นเบิดนี่ใครจะบูชากันเตดก็มาร่วมกันได้เนอะนะมาร่วมกันได้เบิดนี่จะนั่งหน้าพระเจ้าสี่สองเมืองก็เตดหันหน้ามหาสถาไปนะวันนี้มีเตดอันนี้สงสลักกระพัดตัวนะจากนั้นก็เจิญเนอแล้วก็ต้นโจกโอ้วันนี้วันที่16เคยตั้งใจลุกยังใหม่มาเมืองฝางมาตั้งใจลุกเบียงกับเป้ามาหัวเวงมาตั้งใจลุกวังหนือมาเอาต้นโจกมาสัก2 ต้นร้อยนะท่านพระครูโสพลกิตตินิวิทย์นี่ท่านเลขาเพิ่นนำร่องไปละตานต้นโจกนี่มันจะตานให้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นนะโยมพ่อโยมแม่เพิ่นนั่นก็เสียไปตั้งเพิ่นอายุน้อยละนะก็ตานให้เพิ่นเนาะผู้ภาคกะลีผู้มีพระคุณก็เจริญพรเนิดตันใดติยังก็จะได้ไฟแต่เติงว่าโอ้วันนี้วันโจกวันงามนี่นะวันที่16จะเอาต้นโจกมาเป็นโจกลาบเพื่อตัวเองนะแล้วก็แผ่โจกลาบเพื่อคนอื่นตัวนั่นก็คือถวายสงฆ์ก็เจริญพรเนิดเบิดมาเอาเอาเบอร์ได้นะเปิดก็เอาใส่บาทแหละพระสงฆ์ทั้งนั้น194 ตนเนี่ยจะกลแล้วก็จับคนเบอร์นะบอกหัวต้นโจกจะมีกี่ต้นนะจากนั้นพี่น้องตานำต้นตำกุยมาแล้วก็ได้มาพักผ่อนนำมนต์ก่อนเนอะนะตอนนี้พอค่อยควายสักน้อยก่อนงานจะเริ่มแล้วเพราะว่าตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ต่อเด็ด7:54 นาทีนะตอนนี้ทุกที่ทุกสถานก็กำลังทยอยกันมาก่อนได้เปรียบอีพ่ออีแม่ตอนทั้งหลายมาก่อนหนังหน้ามาลาหนังหลังเนอะเต้นก็ มีเต้นผ่องเอาผ้าใบมุงผ่องแต่ก็กุ้มฝนได้อยู่ตอนนี้ฝนก็ประปรายแบบสบายแบบเบิดนะหมอกลงด้วยนะสถานญาติโยมเนี่ยเขาพอไปตั้งถนนบนด้วยนะบนไม่ก็ไม่อยู่ไหนหมอกลงแล้วนี่บนนี่มันจุดหนาวเย็นเนาะในงานนี้นะเฮาปรารถนาเอาเนอะกรรมปรารถนาคนไทยเขาว่าอธิษฐานคนเมืองเขาว่าปรารถนาเอาเฮาใครได้อย่างอ่ะโอ้เตียวขึ้นมาบนบ่อนสี่สองเมืองก็ด้วยบารมีพระธาตุเจ้าประจำเมืองดอยสุเทพเชียงใหม่พระธาตุเจ้าประจำเมืองเชียงไฮ้โดยพระธาตุดอยตุงนะขอข้าพเจ้าเดินขึ้นมานี่หัวเข่าแข้งขาจะไม่ปวดจะไปเจ็บเนอนะอธิษฐานจะบุญบารมีพระสี่สองเมืองนี่นะปฏิสถานอยู่ณม่อนตรงนี้ก็ขอให้ปกปักรักษาอย่าได้เจ็บจะใครอย่าได้ป่วยนะให้มีโจกวิลาไปขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยลูกเชียงใหม่มาเชียงไฮ้ไปพะเยาไปลำปางวังเหนือลูกมาจากเชียงไฮ้จะไปเชียงใหม่ก็ผ่านนี่มดสถานญาติโยมทั้งหลายนะผ่านเช่นนี้ก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยบุญบารมีเจ้าแม่นางแก้วนี่วันนี้เขาก็จะอธิษฐานถวายตานให้นายกวงนางกันยังนางแก้วเองถวายแม่นางแก้วตัวเนื้อศาลเจ้าแม่นางแก้วแต่เขาจัดบนที่มันเป็นสถานที่เชิงพุทธเชิงอนุรักษ์เนาะอันนี้ก็แจ้งพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมเนอะส่วนห้องน้ำย้ำกันกำบางผู้ของท่านมาก็เข้าใจละบางผู้ของท่านบ่เข้าใจก็จะได้แจ้งว่าห้องน้ำอยู่ด้านทางทิศตะวันตกของเจ้าบ้านเนอะส่วนทางเหนือเพก็เป็นของพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์องค์เนนห้องน้ำอยู่หลายปุ่นเด้อแต่ก็ช่วยกันดูแลห้องน้ำห้องท่าแล้วก็ตอนนี้ในส่วนตั้งหลังก็ต้องไปยื้อไปพอตัวเนอะมันอากาศมันเย็นเนาะจะมีมีแมงอย่างตอนนี้ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะนี่ละใครจะมาเปลี่ยนอัตมาภาพผมนี่ก็เชิญนิมนต์นะครับ7:57อาจารย์มหาชมชาตินิมนต์นะครับตอนนี้เนาะเจ้าภาพต่างๆนารวมถึงชะตาญาติโยมได้นำอาหารน้ำอย่างมาตอนนี้ก็ขยับขยายกันตีจอดเลิศก็ดูจอดได้นักอยู่เนอะถึง2 ฝากฟังอย่างวันนั้นวนมาช่วยกันเพียวเนี่ยตมาเนอะมีปอยละเลิศเต็มยาวเหยียดนะตอนนี้มาแล้วครับท่านอันนี้เพิ่นถวายไว้ใจนี่ก็ได้นะท่านอาจารย์สมชาติเนาะมาเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวจะได้มอบโอนไม้ถวายแด่ท่านพระอาจารย์สมชาติมหาสมชาติเนาะก็จะได้กู้จากศรัทธาญาติโยมเป็นระดับลำดับต่อไปกราบนิมนต์นะครับกราบไหว้สาครูบาอาจารย์เด้อ
ทยอยกันมาถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแล้วก็ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานักศีลนักบุญทั้งหลายครูบาอาจารย์อยู่ตั้งบนเนอะศรัทธาท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมวันนี้จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับศรัทธาญาติโยมบ่เมินเท่าใดเนอะศรัทธาท่านอาจารย์จะต้องมีศาสนกิจไปเผยแผ่ได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงพระธรรมเทศนาธรรมสัญจรเนาะที่ทางเชียงใหม่ทางสันตะปะตองทางพุนะนะก็จะต้องเดินทางออกที่นี่ไปประมาณ 11 นาฬิกาก็มาได้เซตงานกับหมู่เฮาแต่ว่าตอนนี้ท่านอาจารย์มาตะวาแล้วศรัทธาญาติโยมตะคืนไปเทศสันปะตองปีกมาแหมก็เพื่อจะมาต้อนรับศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่อยอีแม่ตั้งหลายกว่าทำพระพบกันจะกึดเติงหากันจริงๆแล้วถ้าเป็นคนอื่นก็จะอยู่เชียงใหม่เพื่อไปสันปะตองเพื่อแล้วก็อยู่เชียงใหม่ลวดเตดวันนี้แต่ท่านอาจารย์ก็เมตตามาเป็นประธานคือศรัทธาญาติโยมได้มาแอวหาได้มาอูมาจาใครจะพบปะกับท่านอาจารย์ช่องเจ้านี้เนอะขึ้นไปหาเพื่อนใดแล้วก็มีอย่างจะมาฝากครูบาอาจารย์ก็ขึ้นไปทางบนหรือว่ามีอย่างจะมาตานเข้าเนาะศรัทธาตานวันนี้อีแม่บ่ได้เอากล้วยมาจะตานนั้นตานนี้ตานเป็นโรงตานก็ดีขึ้นไปหาเลยกราบพระก่อนเน้อเข้ามาการทำบุญพี่น้องศรัทธาทั้งหลายมาถึงสถานลานธรรมแล้วสิ่งที่เราจะควรทำก็คือไปกราบไหว้สาลูกปินปาของพระเจ้าสี่สองเมืองบนศาลาก่อนจากนั้นก็จะใส่ขันดอกขันดวงเขาก็มาใส่ขันดอกขันดวงใครจะมาให้มาห้อมอายังก็ให้ห้อมตามเจตนาศรัทธาที่เราเตรียมมาไว้เนาะขณะนี้บรรยากาศตังวนบ่ต้องกว่าฮ้อนเนอะถ้าไผ่มีผ้าห่มตุ้มมาโดยจิมอากาศตังบนเย็นสบายอีปอยอีแม่ตั้งหลายเดินทางมาช่วงนี้มาตังเชียงใหม่ก็ดีมาตังเวียงป่าเป้าก็ดีขอไปตังสองข้างนี้นะเมฆฟ้าเมฆฝนต่างๆฝนก็คงจะอ่อยลงมาฝนลักษณะแบบนี้นั่นหนทางจะมืดเนาะอีปอยอีแม่ก็ดีคนที่ขับรถของครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาวันนี้โปรดใจความระมัดระวังเนอะโปรดใจความระมัดระวังถนนหนทางโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันมีความชื้นสูงมันจะมืดเนาะบางที่บางแห่งสถาน้ำมันยดลงไปกาอย่างลงไปถ้าไปผสมกับน้ำมันทำให้มืดจะดีบางครั้งก็เบรกบ่อยู่ชะลอบ่ได้เบรกบ่อยู่ก็ทำให้อาจจะตุบจะต่ำกันก็ขอให้ศรัทธาผู้เป็นพลครับคนขับรถตั้งหลายถ้าฟังรายการตังตีบนรถของท่านมีคลื่นวิทยุได้ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ก็บ่ต้องเหตุต้องฟังเนอะเจ้าอยู่แล้วก็ตั้งเพก็จะก่อยทำพิธีกันไปเรื่อยๆถ้าถึงเวลาหมู่เฮามาถึงบ่ได้ก็บ่มีปัญหาอย่างแต่ขอให้ได้เดินทางด้วยความปลอดภัยบ่ต้องเหตุต้องฟังพี่น้องตังเมืองฝางก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันถ้าเดินทางข้ามตังดอยมาตังแม่สวยเพราะว่าบนดอยบนภูเขานั้นได้ดูตามข้างต่างที่เดินต่างไปนั้นมีส่วนของที่บนดอยต่างๆนะเป็นปลูกข้าวโพดกาปลูกอะไรอย่างต่างๆกันนั้นมีหลายที่หลายแห่งด้วยกันที่จุดที่มีดินสไลด์ก็เคยหันอยู่ว่ามีดินมีหินสไลด์หล่นลงมาเดินทางจ่อยใจความระมัดระวังพอสองข้างต่างจริงใจเปิดห้องว่าใจสัมผัสที่หกพอไปด้วยข้างต่างตะใดมันเป็นฝั่งเป็นฝาจึงหึ่งนะก็ขอให้ระมัดระวังขอให้บุญติศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจจะมาร่วมบุญในสลากพัดบุญเปตพีประจำปี 2566 ที่พระธาตุเจ้าศรีสองเมืองดอยนางแก้ววันนี้บุญนั้นคุณพระแก้วเจ้าสามประการคุณศีลคุณธรรมกรรมฐานของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์จงแผ่ไปปกห่มศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทาง
ท่านเจ้าทั้งหลายเดินทางโดยความปลอดภัยสวัสดิภาพมากินมาทานด้วยกันมีตึงไปตึงกลับก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยเนอะตังเพชรก็จะอยู่รอท่านเจ้าทั้งหลายตะกี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้โทรมาหาว่าตั้งพุ่นเป็นจะได้พ้องนี่เนาะก็ได้บอกทุกหลวงพ่อไปว่าเป็นเรื่องนะหลวงพ่อตะกี้ผลโทรมามันเป็นเรื่องตอนนี้ก็แสะลงมานิดหน่อยตั้งเวียงป่าเป้าถ้าจะยั่งแล้วก็ป่านนี้เนาะผลบอกว่าตกมาตั้งแต่ว่ามาแรงบ่เดี๋ยวนี้ยังบ่ยั่งใจอีกนะมันก็จับมือจับยามเป็นนักศรัทธาเขาจะหลีกลี่หนีไปไหนตึ้งมาได้ช่วงเข้าพรรษาช่วงกลางพรรษาฝนฟ้านี่เปิ่นก็ต้องทำหน้าที่ของเปิ่นถ้าฝนบัดตกนี่มีปัญหากับเจ้านาตีเปิ่นทำให้ไทยนาถ้าบ่มีน้ำเข้าให้เข้านาปลูกข้าวปลูกกายอย่างก็บ่ได้ผลมีฝนตกลงมาได้ผลแล้วได้ฝนได้นี้แล้วก็ขอให้ฝนฟ้าจงเมตตาคนนาจะไปเอาลงมานักหาเจนวันนี้บ่ให้บ่ดีก็ยั่งผ่องมั่งเวลาศรัทธาผลเตียวขึ้นมากว่าเป็นเพี้ยนะปัดไปลงไหลวันตกปัดไปลงไหลวันออกผ่องก็ได้เว้นตรงกลางไม่ไว้ให้เพิ่นเดินมาสะดวกสบายก็ยินดีต้อนรับกับคนเฒ่าคนแก่โยมป่อโยมแม่ตั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วนะโยมแม่โยมป่อตั้งหลายหอบตุ้มเปล่ากันขึ้นมาอินโดถ้าบอกว่าเอามากันเต็มที่หลายๆคนก็จะหอบกล้วยสลักมา10 อัน20 อันวันนี้เปิ่นเข้าใจเนาะเปิ่นบ่ได้เอากล้วยสลักมันนักเอามากล้วย2 กล้วยก็เพราะจะหิ้วจะติ้วขึ้นมาได้จ้องก็ดีกังกล้วยสลักก็ดีกำนะแต่ก็ขึ้นมาถึงกันแล้วหลายท่านหลายคนแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมที่มาเสาะหาครูบาอาจารย์ท่านพระครูอยู่ไหนนะเพิ่นอยู่ทางบนเพิ่นศรัทธาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครูบาอาจารย์ท่านเจ้าอยู่ทางบนคอยดูแลต้อนรับศรัทธาญาติโยมสตังมันจะเปี้ยหลวงพ่อนิมนต์กำเถอะเจ้าภาพเก้านี่นะเจ้าคณะตำบลแม่เจดีเนื้อศรัทธาญาติโยมตะคืนกระจุผู้น้องลำปางว่าจะนอนด้วยกันหายเซ็บไปซ้อมเคียงอีหรอดับปิงแจงมั่มเจ้ามาเดียวนี้เนอะศรัทธาญาติโยมตอนเจ้านี้ก็มีตังโรงทานของครูบาอาจารย์ท่านครูบา40,000พร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นวัดสันกูทองเนาะบ้านสันกูทองได้นำข้าวต้มทรงเครื่องมาข้าวต้มทรงเครื่องมาเป็นอาหารจังหันเจ้าเนอะตู้ลุงแดงกันลายเส้นสมุดอยู่ที่ตู้ลุงแดงว่าอันนะตู้ลุงอยู่ทางใดก็รอกำเนื้อแม่เนอะไผ่ได้กินข้าวเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนเนอะวันนี้เขาตกต้องสักเม็ดได้ก๋วยเตี๋ยวไป3 ถ้วยตะอันไหนล่ะเอาเลยเนอะก๋วยเตี๋ยวครูบาอาจารย์วัดป่างิ้วเอาก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่วันดา2 วันมาแล้วนะศรัทธาไผ่ถ้าใจบดีเนอะเดินขึ้นมามันห้อนเนอะไอติมหันเปิดได้นะแม่ไอติมหันก็มีเนอะไอติมหันนะถ้าอากาศมันห้อนบ่ไหวนะแม่ห้อนปัดเลยไอติมก็มีเนอะท่านนายกอบจ.เจียงไฮ้เป็นเอาไอติมมาถวายบอกเป็นลงตาลไผ่จะเอายิบเอาเลยอันนั้นบางคนว่าอันนี้มาอย่างนี้มาตั้งขวางนี่นะเอาตั้งที่อื่นมาได้มันบ่มีปลั๊กไฟแม่เอาไปตั้งตะทันมันปลอดภัยแล้วก็ศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ก็ยิบง่ายด้วยเนอะไอติมก็มีเนาะศรัทธาตอนนี้บรรยากาศทางบนนี่เย็นสบายเนอะศรัทธาญาติโยมถ้าอยู่กลางแจ้งก็จะเปียกนะฝนตกมาเล็กน้อยเนาะศรัทธาอีป่อยอีแม่ทั้งหลายส่วนหนึ่งก็ทยอยขึ้นมาแล้วอนุโมทนากับครอบครัวของแม่ชื่นใจไพวันมีหลายท่านหลายคนมากัน3-4 คนพี่น้องพร้อมกับลูกหลานของอีแม่วันนี้ก็ได้เอาอาหารเป็นจังหันเจ้ามาถวายเนอะ
มาถวายครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติศาสนกิจปฏิบัติธรรมมาที่วัดที่พระธาตุม่อนสีสองเมืองที่ตะคืนนี้8-9 รูปด้วยกันแจ้งบ่าเจ้าโยมแม่ว่าถ้ามาขวายกว่าบ่ตันครูบา40,000อีหรอบ่ตันอย่างอีแม่ครูบา40,000เอาข้าวต้มมาอาหารของอีแม่จะเหลืออีนะบ่เดียวหมดเสร็จแล้วเนอะอาหารของอีแม่โอ้ครูบาอาจารย์ได้ฉันถึงข้าวต้มได้ฉันถึงอาหารเนาะอาหารมีแกงหน่อไม้มีน้ำพริกเนาะน้ำพริกก็มี3-4 ขนาดอันนี้ต้องขอบคุณศรัทธาปางน้ำทุเนาะโยมแม่ชื่นใจไพวันทุกครั้งทุกคราที่ครูบาอาจารย์มาทำการทำงานกันอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ก็มีศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นอยู่บ้านใกล้ชิดติดเคียงกับม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เปิ้นก็เอาจังหันเอาอาหารนะอาหารเจ้าอาหารเพลมาถวายครูบาอาจารย์ตลอดหนึ่งในนั้นก็คือโยมแม่ชื่นใจไพวันและลูกหลานของเปิ้นครอบครัวพี่น้องบ้านปางน้ำทุนะแล้วก็พี่น้องตังขุนลาววันนี้ก็ขึ้นมาแล้วหลายตั้นเนาะปลวงนานกับครูบาอาจารย์บ้านขุนลาวถ้าขึ้นมาบ่ได้จ้ะฝนถ้าจะตกอยู่ตั้งบ้านเปิ้นก็เดี๋ยวก็จะขึ้นมากันเนาะตอนนี้เนอะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองที่ตั้งใจจะเดินทางมาถ้าอย่างใดเนอะเตรียมชุดเครื่องกันฝนมาตัวเหี่ยเฮาเดินทางออกจากบ้านบางเตื่อบ้านเฮาบ่มีฝนแจ้งลึงนะออกมาเอาถึงกลางตากลางตางมันก็แต่ละตีละแหงบ่เดียวมันตกเป็นย่อมเนอะบางตีก็ตกบางตีก็บ่ตกบางตีก็ตกนักบางครั้งบางตีก็ตกน้อยแต่ก็เตรียมป้องกันไว้มีล่มมีจองมีผ้ายางห่มผ้ายางคลุมหรือว่าเสื้อกันฝนเตรียมกันมาช่วงนี้หน้าฟ้าหน้าฝนเฮาประมาทบ่ได้เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอย่างใดก็ตามหน้าฝนก็ต้องมีฝนถ้าหน้าฝนบ่มีฝนชาวนาเจ้าสวนเจ้าไร่ต่างๆก็เดือดร้อนก็เดือดร้อนกันไปนักหนาอยู่นะอย่างลำปางนิศรัทธาโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่ทะอาศัยนาจากน้ำฟ้าเนาะอันตอนที่ก่อนเข้าวาสาอาตมาเดินธุดงค์อยู่นั่นหันเปิ้นไถพวนไถนาไว้แล้วก็ฝนตกลงมาช่วงนั้นเปิ้นก็หวานก้าหวานเข้ากันศรัทธาหวานเรียบร้อยหมอกกำลังจะออกฝนแล้งไปเหี่ยกลายเป็นดินแดงอุกยุกแหมใหม่กลายเป็นว่าบัดเดียวนี้มันแข็งไปแล้วเปิ้นต้องปั่นแหมใหม่ปั่นแหมใหม่ก็เลยได้อันต้องทำ2 รอบเนาะทำนา2 รอบ2 รอบนี่หมายความว่าเริ่มต้น2 ครั้งนะผลผลิตยังบ่ออกกำเตือกตอนนี้ก็เลยขอฝนเปิ้นไปตกตั้งแม่ทะหลายๆน้ำจะได้เข้าให้เข้านาเปิ้นเจ้านาจะได้ชื่นอกชื่นใจมีจิตมีใจที่จะทำบุญสุนทรทานในการทำบุญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันมีที่มาที่ไปเนาะมันมีขนบมันมีธรรมเนียมมันเป็นประเพณีที่สืบต่อสืบทอดกันมาที่เปิ้นทำบุญเปตพีนี้ก็เพื่อจะให้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่ได้สืบทรัพย์สมบัติของปู่ย่าตายายของพ่อของแม่เฮาเปิ้นเสี่ยงไปแล้วเปิ้นละไว้คือเฮาเฮาได้กินข้าวกินปลามีให้มีนาก็เพราะเปิ้นมีบ้านอยู่อาศัยก็เพราะเปิ้นถึงวันหนึ่งมาพบนั้นการกตัญญูก็คือฮู้กุลต่อเปิ้นเนี่ยอย่างใดเมื่อเฮาได้เข้าได้น้ำหรือว่าได้ทำให้ไถนาเสร็จนาแล้วก็ควรที่จะทำบุญระลึกถึงบุญคุณของเปิ้นความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นคุณธรรมที่เป็นที่หนึ่งในการจะพิจารณาว่าคนจะเป็นคนดีก็บ่ดีซะท่าคนดีบ่ได้พิจารณาที่ว่าไผนั้นเป็นคนร่ำคนรวยเป็นเศรษฐีมีหั่งหรือว่าจบการศึกษาสูงปานใดคนที่จะเป็นคนดีได้นั้นเพิ่นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือความกตัญญูกตเวทีกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ที่เลี้ยงดูเฮามาเปิ้นมีชีวิตอยู่ก็ดูแลเปิ้นให้มีความสุขให้
อยู่บ่อนกินหวานเจ็บเป็นเย็นอุ่นปลาไปรักษาทำกับข้าวกับป่าพอกอยเปิ้นอันนี้ตอนเป็นมีชีวิตอยู่เมื่อเปิ้นละชีวิตละสังขารละร่างกายจากลาตายไปสู่ปาราโลกแล้วเมื่อเฮาคิดถึงเปิ้นสิ่งที่ลูกหลานจะควรทำจะต้องทำก็คือทำบุญทักษิณานุปทานกิจไปหือกับเปิ้นการทำบุญทักษิณานั้นมีหลายขั้นหลายตอนหลายครั้งหลายคราวที่เฮาจะทำได้ตอนติดตั้งศพบำเพ็ญกุศลเนาะเปิ้นก็จะสวดพระอภิธรรมได้กินได้ทานเฮือกับพ่อกับแม่ทำพิธีทุกอย่างทุกประการเฮือพ่อแม่ได้อยู่ได้ติไปสู่ปรโลกนั้นได้บุญได้กุศลกับเฮาเอาแจซ้อนมาแล้วรายงานตัวเนอะแจซ้อนลำปางแม่คำนวณเนาะกำลังแข็งบันดินดำป้าหมอสะอาดแม่ฉลาดแจซ้อนเนอะมาแล้วถ้าบ่ได้กินข้าวง่ายกำเตื้อกินข้าวตอนเหี่ยก่อนกินข้าวตอนเหี่ยก่อนถ้าบ่ได้กินข้าวง่ายกำเตื้อก็มาก๋วยเตี๋ยวเพใดเนอะอากาศเย็นๆมากินของฮ้อนๆมาสดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆตังฝั่งตังแม่ขจานเนอะตังนี้เปิ้นห้องว่าตังใดตุลุงตังเหนือตังเหนือนี่ตังตังวันออกโอ้นะตังวันออกอันพระธาตุเนอะตังวันออกศาลาเนอะสถาก๋วยเตี๋ยวอยู่ตังเพก๋วยเตี๋ยวอยู่ตังเพเนอะถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องนะถ้าไม่ได้เห็นหน้าน้องมันอย่างไรก็จะลงพี่ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องมันไม่ค่อยสบายนะตอนนี้สบายแล้วได้เห็นหน้าน้องหน้าปีหน้าน้องหน้าป่อหน้าแม่ถ้าย้อยเดินทางมาเลยแล้วนี่เฮาบอกกว่าศรัทธาญาติโยมฝนตกแล้วก็ปล่อยให้เปิ้นตกไปเขาจะทำบุญเหี่ยอย่างมาฮื้อถึงมาฮื้อใดไปฮื้อถึงตอนนี้มาถึงแล้วขออนุญาตกันเจิญศรัทธาวัดดงหลวงขึ้นมาตังบนเพื่อนนะพี่น้องศรัทธาวัดดงหลวงท่านพระครูท่านอาจารย์พระมหาจำลองเพิ่นมีบนเวแล้วก็เจิญศรัทธาเขาขึ้นมาบนเพื่อนนะศรัทธาวัดดงหลวงมากินมาตานตัวกันขึ้นมาบนเพื่อนเลยขึ้นมาบนนั่งเก้าอี้ไผมาก่อนก็ได้นั่งเก้าอี้ตังบนเพเจิญขึ้นมาเลยโอ้มานักมาหลายมาอยู่5 กันรถตู้5 กันก็50 คนเนาะศรัทธาวัดดงหลวงอำเภอเวียงหนองล่องเจิญขึ้นมาตังบนเพนเด้อขึ้นมาบนเพนนั่งเก้าอี้จะได้กินได้ตานร่วมกันต้นที่ตั้งกลางศาลานี่จะเป็นกันเทศเดี๋ยว10 โมงนี่จะเทศธรรมละขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยกับญาติโยมที่เอากล้วยมาแล้วจะไปเอาเส้นกับไปที่ครูบา40,000นั่นนะเครื่องเสียงมีตังใต้เพิกตังใต้นั่นนะสำหรับท่านใดที่จะมาเอาเส้นเอากล้วยมาแล้วก็เอาไปขึ้นเส้นไผมางานวันนี้มีเส้นหมดมีเส้นเป็นเด็กเส้นหมดน่ะได้เส้นหมดเลยเอาศรัทธาดงหลวงขึ้นมาก่อนขึ้นมาตังบนเพนเนอร์ขอเจริญพรเจิญขึ้นมาได้กินได้ตานร่วมกันได้ได้จ่ามานักมาหลายอนุโมทนามาพ่อหลวงบัดนำทีมเนาะเพื่อจะไปเอาฝนมาตัวรู้นี่โอ้ฝนตกลงมาโอ้จับพอดีเนาะข้าหุ่นทีจะมาวันที่
เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้วันนี้พอดีแน่เนอะวันนี้มาวันที่16นะวันนี้นะเจิญขึ้นมาบนเพนั่งเก้าอี้เดี๋ยวเอาปอนก่อนเอาปอนแล้วก็ข้าวต้มมีหลังนี่เนอะใครข้าอยากหิวข้าวก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวมี2ลงก่อนลงทานก๋วยเตี๋ยวเกี่ยมไว้1,500 ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่เนอะก๋วยเตี๋ยวพระเน้นของโรงเรียนปังงิ้วแป่งก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวสถาบ้านดงหลวงเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกินตานโดยการหม่อนอกหม่อนใจญาติโยมที่อยู่ทางในศาลาถ้าเอาโกยมาแล้วนี่เอาไปขึ้นเส้นแล้วก็ไปนั่งในเต็นท์เนอะเก้าอี้ที่เป็นสีน้ำตาลนี่จะเป็นที่นั่งพระเนนขอแจ้งให้ทราบกรรมเนาะก็เดียวขออนุญาตได้ขยับขยายเก้าอี้สีน้ำตาลในศาลาถ้าศรัทธาจะนั่งถาวรนี่นะได้แต่ถ้านั่งชั่วคราวอีได้ นั่งชั่วคราวอย่างดงหลวงนี่ได้แล้วบึดนี่พระเนน194 ตนนะพระเนนนี่แล้วเนาะเอาปอนเลยเนอะเอาปอนเนอะท่านพระครูวัดดงหลวงท่านพระครูสุตตะกัลยาณกิจพร้อมกับศรัทธาวัดดงหลวงเวียงหนองล่องเอาปอนเนาะยะถาวะเลวะหาปุราปะลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังดุมหังกิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนลโสยะถามณิโจติลาโสยะถาสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสิลิสะนิจจังวุฒาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเจิญโคศกดังลุ่มเลยขอบคุณพี่น้องต่างดงหลวงวันนี้ต่างงานตุปี้เพิ่นบอกว่ามา4 กันรถตู้บุกเดียวเต็มลำรถเลยท่านพระครูว่าเอาฝนมาตัวก้าไอ้ลูก จะไปหลายที่อยู่ครับพ่อโอ้เนี่ยจะไปหลายที่อยู่แม่กำปองด้วยเนาะฝากแอวด้วยดู แม่ท้องฝากแอวด้วยมากันหลายแต่เพิ่นมานอนแต่ว่าแล้วเจริญพรพระหลวงสมบัติเนอไววางผู้ประสานงานในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุตตะกัลยาณกิจเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าคณะตำบลวังผางเจ้าวาดวัดดงหลวงไปแหละที่แม่กำปองด้วยเนอะฝากแอวด้วยแม่ละเจริญพรเนอะพี่น้องศรัทธาดงใต้พัฒนาดงหลวงดงเหนือมากันหลายแต่เดินทางปลอดภัยเจริญพรท่านนายกก็มาเนาะดีแล้วขอบคุณนักเด้อเอาพี่น้องบ้านไหนก็ตัวหลวงบ้านไหนก็เดี๋ยวนี้ดงหลวงโอ้มาสิกันตูฟังไปเตอง่อมหา ไปแม่กำปองเนาะข้ามดอยตังเพไปยะไปตังแม่ปงนี่เนาะไปแม่กำปองแหมตังปุ้นกับมีปอยกะจ๊ะสาธุเนื้อแม่เนื้อพี่น้องดงหลวงอนุโมทนาบุญได้แวะมาหาโต๊ะตั้งนาจะเป็นหงตาลเนื้อควาตาลจะอยู่ตั้งหลังเนื้ออีแม่ไผ่ที่เอาเข้าสลากกวยสลากไว้ติดโต๊ะเล็กนะโต๊ะที่วางกวยสลากจะอยู่ตั้งหลังเนื้อ
โต๊ะตั้งนั้นจะเป็นโฮงตาลอีแม่เนาะแจ้งฮือทราบเนอะแจ้งฮือทราบเนอะตั้งติโต๊ะเล็กนี้จะเป็นโฮงตาลโต๊ะตีวางกวยสลาก็คือที่เป็นไม้ไผ่ตุ้ลงไปแล้วเนาะโอ้สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องดงหลวงเนอะขึ้นมาพบปะครูบาอาจารย์มาฮับศีลฮับปอนแล้วกลับแล้วพี่น้องตั้งใจซ่อนโลกินข้าวแล้วยังฮะแม่คำนวณแม่คำนวณดินดำนี่นะฮะเป็นสาวอยู่เป็นสาวอีป้อมอยู่แล้วเป็นแม่เป็นสาวมากี่คนพี่น้องแจซ้อนแจซ้อนมาหนึ่งกันรถตูเนาะว่ายังไงการพัดดีละการพระธาตุเอาเกณฑ์ตีพระธาตุท่านเลยแล้วกันของเขาก็เอาไว้ตีเอาเบอร์เดี๋ยวเขาได้เบอร์แล้วก็เอาวางตีเบอร์ท่านเนอะเจ้าแม่อันนี้อย่างแจซ้อนนะก็เดี๋ยวก่อนกะเอามาฮื้อท่านเฮานี่มันใจจ้ะเดี๋ยวกรรมการเพิ่นจะมาจดอยู่ถ้าฮื้อนี่เดี๋ยวหายฮื้อพอเนาะฮื้อพอเนาะโอ้งามไผ่เขียนตัวหนังสืองามได้งามว่ายอดถ้าจะหลายผู้จารย์โอ้ดีละดีใจพี่น้องบ้านเฮามานี่เดี๋ยวอันตั้งที่ครูบา40,000เป็นอยู่น่ะครูบา40,000อยู่หันได้แม่ไปหาเพิ่นเด้อเจ้าเอาเส้นเอาอย่างไปไว้หันเจ้ากวยถ้าเรียบร้อยแล้วเขาเปิ่นบอกว่าเขาได้เลขที่อย่างเขาก็เอาไว้ตีอันเลขที่ตีบอกนะเพราะเปิ่นจะมีเลขที่ติดเลขที่เขาได้เลขที่ต่อได้เขาก็อยู่หันนะตันกับพระธาตุเอาขึ้นไว้ที่พระธาตุได้เลยเจ้าสาธุบุญรักษาพี่น้องแจ้ซ่อนเมืองปานเนาะนิติตามลำตัวกันมาโอ้ครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินนี่ศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นน้องศรัทธาแจ้ซ้อนเนาะเมืองปานเปิ่นเคารพนับถือเปิ่นฟังรายการมาเมินแล้วเวลามีการมีงานที่แจ้ซ้อนเมืองปานเปิ่นได้แจ้งบอกหลวงปู่ก็ไปนะเกือบจะทุกการทุกงานคราวก่อนนี่เปิ่นก็ไปร่วมบุญหล่อเตียนที่บ้านแจ้ซ้อน4ดอนมูลก็ขอขอบคุณพี่น้องแจ้ซ้อนเด้อเฮาบัดละบ่ทิ้งกันเนาะกินข้าวสลากกินม่วนตันหวานกินหวานตันต้อมตีม่อนพระศรีสองเมืองก็มาทุกครั้งนะตานตอนที่ปอยหลวงก็มากันหมู่พี่น้องเฮาแล้วก็ไปเมืองฝางก็ไปด้วยกันอันนี้แสดงว่านักบุญตัวจริงใจเกินร้อยเนาะตะกี้ถามคนขับรถว่าออกจากบ้านเป็นอย่างไรพ้องฝนตกก็โอ้ลำปางแจ้งลึ่งอาจารย์ว่าออกจากบ้านมาบ่มีฟ้ามีฝนมามีเอาติแม่ขาจานนี่บันไดอีน่ะโอ้อันก็ติอื่นก็คงบ่มีปัญหาตั้งเชียงใหม่ก็ดีในเวียงลำปางก็ดีที่เดินทางมาก็คงจะฝนฟ้าก็คงบ่รบกวนนักเท่าใดเนาะมันก็จะตกแบบเนี้ยซะท่าตกสักจำลำก็หายไปก็เดี๋ยวก็ปิกมาแห่ใหม่ก็บ่ได้ตกนักตกหนาอะไรยังศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่จองเนอะฟังรายการอยู่โอ้นึกใจได้ไปใจตันไล่ใจตันไข่ม้าอีนะถ้าลูกหลานมาส่งได้ก็มาเนอะสุกหลานมาส่งได้มีรถส่วนตัวรถเก๋งการถปิกอัพกาที่เดินทางมาได้ก็ปากันมาก็ได้ตันอยู่เนอะก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่ศรีสุรินทวงศ์ได้ฝากอาตมาภาพหอม100 บาทแม่เรือนคำตาเทพก็ฝากมา200 บาทแม่ชื่นกันท่าตันก็ฝากมา100 บาทเนาะที่ฝากมาตะวาได้เอาถวายเปิ่นไปแล้วเนอะศรัทธาบ่ได้อ่านแห่มละที่ฝากมาตะวาได้แจ้งไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้จากเงาแม่ชิมมุนีแก้วแหม100 บาทเนาะตะกี้นี้มีไผแหมคนได้เปิดส่งโอ้แม่สุพัฒน์เอี่ยมเจริญแหม100 บาทเนอะโยมแม่สุทัศน์ถ้าฟังอยู่ตังครูบาอาจารย์ได้รับทราบข่าวงานการบุญที่อีแม่ให้หอมมาแล้วเนาะได้เอาหอมให้อีแม่แล้วเจริญปอนอีแม่ว่ายังได้
เอาได้กะวางก่อนวางก่อนเอาแม่มานีพี่น้องอีแม่เขามากันแล้วถึงแล้วเนาะเจ้าตู้ลุงดอยท่านอาจารย์อภิวัตรอีแม่ขึ้นไปหาเปิ้นบนเลยเนาะถ้าอาจารย์พระครูอยู่บนท่านเอาไปหาท่านอาจารย์พระครูเลยอันตู้ลุงดอยท่านพระครูอภิวัตรเนาะเอาไปถวายเปิ้นเลยก็เดี๋ยวเปิ้นจะได้เอาไปเชียงใหม่ด้วยสาธุเนอท่านอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่มาเนอะมาตอนเจ้านี่ก็อาจจะมีโอกาสได้สนทนาประสัยกับครูบาอาจารย์เนอะขึ้นไปกราบไปสาเปิ้นได้เลยเนอะตู้ลุงดอยยังมาถึงใจไหมเอาไว้นี่ก่อนเนอะเอาไว้นี่ก่อนเนาะตู้ลุงดอยบันไกนี่จะมาจ้าหน่อยมีภารกิจอยู่มีภารกิจอยู่หลายที่หลายแห่งเนอะศรัทธาญาติโยมใครอยากจะพบปะครูบาอาจารย์พอคลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นอยู่บนปุ่นเนอะโอ้อีแม่มาแล้วน่ะพี่น้องแจซ้อนเนอะพี่น้องแจซ้อนเฮาสาธุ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 ลืมจื่อไปเห็นละโอ้แม่ลัดดาถ้าบ่เอิญบอกนี่จำมาได้แต่หายแซบไปเลยเหรออย่างใดนี่โอ้แม่ลัดดาพี่น้องตั้งเชียงใหม่หลับปูนเนาะแม่ลัดดานี่คนหลับปูนเพื่อนปัดซางก็อย่างโอ้เชียงใหม่กะจอมตองกะโอ้สันปัดตองวันนี้ท่านอาจารย์ก็ไปธรรมะสัญจรสันปัดตองน่ะโอ้แม่ลัดดาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนตอนนี้ได้เกษียณแล้วเนาะเจริญปอนแม่เป็น 1,000 บาท 1,000 บาทเดี๋ยวอีแม่เป็นสลากจบ 1,000 บาทเป็นสลากจบเดี๋ยวเอาอันรอท่านครูบาไม่มาแล้วหรอครูบานี่กะครูบาแดงกะโอ้ครูบานี่มาเร็วๆสลากจบอีแม่เอามาหาเปิ้นเลยเอามาหาเปิ้นเลยเอาต้นมานี่มาแล้วเอามาโอ้เนี่ยโอ้กองว่าสลากจงปุ่งมาลุบๆโต๊ะทกธรรมโมสังโฆได้ฮันแล้วอันนี้เป็นสลากจกอันนี้มีอันนี้ติดแล้วนะตุลุงว่าใดนี่เอาคืนก่อนนี่นั่นเอาคืนเป็นสลากจกเนอะ1 ปันขึ้นไปเป็นสลากจกขึ้นไปเนอะโอ้ตังหมดเนาะสาธุเนอะอันนี้จะมีโจกนะวันนี้นะใครได้เลขก็ตะคืนบอกจำแล้วยังประจำใช่กรรมโอ้จบข่าวนะเอาบอกแห่มกรรมเนอะเขาถามว่าอันที่เปิ่นสร้างพระธาตุสีสองเมียงเสี่ยงไปต่อใดอีนะใจใจไปต่อใดนะศรัทธาญาติโยมโอ้อยู่ไหนเสร็จแล้วนะหาไปเจอนะโอ้เดี๋ยวหาแห่มใหม่เนอะกล้าใจเนาะโอ้เขาว่าเลขเน็ตขนาดโลอาจารย์อีวะแต่ว่าซองเปล่าเนอะซองเปล่าเอาซองเปล่ามือหือกำลุกซองเปล่าอยู่ทางปุ้นเดี๋ยวรอกำเนอะแม่เนอะเอามาไว้ตั้งนาเพื่อกำซองเปล่าขอซองเปล่าซองเปล่าไว้กำเนอะตุลุงเดี๋ยวผมไปซองเปล่าให้ได้ฮั่นล่ะมีน้อยล่ะตุลุงเดี๋ยวไปขออันรายการนี้กำตุลุงครับขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะจะไปเอาใหญ่เหมาะ ตอนนี้เจริญพรต้อนรับคุณแม่จิมหลังเขาเนาะแม่จันทิพย์เขาพี่น้องตังสลับปีต้าวังตานได้เดินทางมาภัยย่ำได้บัตรได้เบอร์ไปตังครูบา40,000ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมไปที่จะได้เอาขอบคุณยินดีนักๆเลยแม่เดี๋ยวไปเอานี่ก็เดี๋ยวอันนี้ถวายกับน้ำกับไฟเจ้าพระมหาสมชาติเนาะ
ท่านพระครูสุเมธอยู่ในระหว่างการเดินทางเดี๋ยวก็มาถึงแล้วเนาะน่าถึงเจ้าให้ดีแต่เวลาว่าวันนี้ก็จุ่มเนื้อเย็นใจศรัทธาญาติโยมเน้อเดินตามมาก่อกำเดียวอาจจะซ้อเบอร์ที่นั่งโดยไปครับที่ครูบา40,000ครูบาสมานเนาะยินดีนักเด้อศรัทธาที่ห่วมขินห่วมทานห่วมทำบุญฝุ่นมันเอื้อนพอดีล่ามาขวายมาถึงยั้งศรัทธาญาติโยมเพราะว่าจะได้เพิ่นว่าถ้าแดดออกเมื่อเจ้าเปิ้นเฮือขุดน้ำขุดห้องรอถ้าฝนตกเมื่อเจ้าเปิ้นเฮือซักสุดเปิ้นว่าน่ะขวายมามันจะเป่งไปเน้อศรัทธาเด้อขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่มาถึงแล้วก็ฮับบัตรฮับเบอร์แล้วก็พอเบอร์ที่นั่งเอาโดยที่กำลังเดินทางมาเนาะศรัทธาเดี๋ยวนี้ก็มาแล้วพี่น้องทางปุ้นแจ้ซ้อนสลากโจกมาแล้ว1 เส้นตั้งแต่ปันป่ายขึ้นไปโอ้อันนั้นต้นตาลตังใดเนี่ยมากันแล้วห้วยม่วงเนาะละโหไปม่วงนะโอ้พี่น้องละโอห้วยม่วงมาแล้วเดี๋ยวอันนี้สลากโจกกันนี่โอ้ใส่มาปันป่ายกันแล้วนี่เนาะพี่น้องมากันจัดหลายนี่ท่านอาจารย์มหาเพื่อนอู้ได้พี่น้องละอูโอ้ศรัทธาพี่น้องมาแล้วอันนี้สลากกะสลากโจกล่ะมาต้นใหญ่ๆอันนั้นอย่างฮะจ๊ะโอ้ข้าวสารล่ะโอ้ข้าวสวยอันข้าวลงตาลตุลุงข้าวลงตาลเอาไปเอาตุลุงจี้ไปเลยแล้วเอาตั้งใดก็ตั้งตามตุลุงเนอะศรัทธาญาติโยมเนาะอันมีคนถามว่าโอ้ที่เปิ่นต่อเติมต่อเติมดำเนินการติดตั้งจ่อฟ้าปันลมต่อเติมห้องด้านหลังศาลาเพิ่มโครงสร้างเล็กด้านหลังศาลารวมการก่อสร้างศาลาพระเจ้า42เมืองหลังงามๆนี้ใจเงินเต่าใดเนอะศรัทธาตีใจจ่ายไปในตอนนั้น1,220,000ไม่ใช่200อย่าง1,221,646 646นะตุลุงถ้าจะเอากัดตั้งไปนะ221,646แล้วแต่ไผ่แต่มันเนอะโจกไผ่มันถามมาต่อไป1,221,646บัลลังหับมาเหียกะ2,221,646อีหลักอันนี้ก็คือการใช้จ่ายที่เปิ้นได้สร้างศาลาหลังนี้นะศรัทธาเฉพาะศาลาเนอะแต่ส่วนของพระธาตุเจดีย์เจริญปอนอีแม่3 ล้านไปนะอีแม่ได้มากะโอ้นี่ละกันเนาะลูกสาวมาอันไหนแม่มณีมีไหนล่ะแม่มณีบุญฟูแม่หมอนเตรียมบุญฟูเนอะปูน่ะเอามาแล้วแม่มณีหันไก่จำได้แม่มณีบันหุยหีเนอะอันนี้สถานาบุญโยมแม่อุปถากเคราะห์ตึงครอบครัวเนาะโยมแม่อุปถากของอาตมาภาพทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวตีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลตั้งแต่มอนยันถึงลูกถึงหลานถึงเลนชอบหุ่มทำบุญชอบฟังธรรมะกันตึงครอบครัวตอนนี้มา2 กันรถเนอะรถตู้กับรถส่วนตัวมาแล้วอีแม่ตันก็ตะกี้2214646น่ะ มาแล้วเอาตามเบอร์จะไปลืมนะไผ่นั่งเบอร์ไหนพอดีๆเนอะนั่นเบอร์ของไผ่27กันน่ะ70ไปแม่เบอร์อย่างก็23ล่ะ23อันนี้มัน37 23ตั้งเพศอีแม่มาพอตั้งเพศเด้อมันนักแล้วเนาะ23อยู่ตั้งปุ้นตุลุงช่วยพอจิมกาตุลุงอันเปมาลามนี่หันหน้ากันกัดตึง
แต่เดี๋ยวมันจะไหม้เห็นมั้งกันตะวาก็ไหม้ไปแล้วรอบนะไหม้ไปแล้วรอบแล้วเนาะอันนี้เครื่องเสียงก็ได้จากวัดเปมารามเนาะท่านพระครูบวรธรรมพิรามเนาะบัจใจพรมบัจใจพรมพิรามนะญาติโยมทั้งหลายบางพ่องว่าพระครูบวรพรมพิรามว่าอันนั้นมันพิษณุโลกปุ่นเนาะครูบามาของเฮาพระครูบวรธรรมพิรามเนาะธรรมพิรามอันนี้เข้าสลักเนาะถวายแหละถวายเอาไปหาอาจารย์บนเลยเอาไปตานบนพุ่นเลยเอาไปตานที่ท่านอาจารย์บนเลยเพิ่นจะได้ปั่นปอนฮื้อเนอะติมาตานนะสถาตันเข้าของแล้วก็อย่างต่างๆเนอะวัตถุปัจจัยทายาธรรมต่างๆที่เอามาตานบัดได้เอามาเป็นข้าวสลากขึ้นไปหาท่านอาจารย์ไปฮับปอนตังบนพุ่นเลยเอาพี่น้องหมู่เฮาถ้าย้อยกันมาเนี่ยเปิ่นบอกว่าคนใจถึงคนใจบุญคนห่มกินห่มตานมันจะกวนอย่างใดก็บ่สนใจนะบางพ่องก็ว่าฝนตกนี่เป็นมันคัดขวางไปบ่ได้นะบางพ่องก็ว่ามันห้อนลำไปบ่ไปหนังรถแอร์เย็นเช็ดฝนตกอย่างใดหนังรถตู้มันก็ไม่ได้เปียกเนาะจ้าท่าบางคนนี่เป็นข้ออ้างบ่มาสกรรมแต่บ่ใจอีป่อยอีแม่ตั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้วเฮาบ่มีข้ออ้างตานออกแหละเอาไว้อีแม่ได้เลขที่หยังพอเลขที่กะพอเลขที่หั่นไปเชาะป้ายเลขที่เลย24อยู่ตังเพียนะเนอะศรัทธาครูบาอาจารย์ช่วยพอจิมเนอะช่วยพอว่าเลขที่1ที่2อยู่ตรงใดเวลาเปิ่นถามเขาจะได้บอกเปิ่นถูกเนาะมาอยู่ช่วยกันที่นี่ก็ขอให้ช่วยกันพอก่อนเนอะอันนี้นะอันกวยสลาของเขาอยู่ไหนเนอะศรัทธาพยายามหนังใกล้กวยกระเดียวมันจะหายนะเบอร์ที่เขียนนี่ขอเอาอันอย่างก็ปากกาเมจิกเขียนตัวแหมสักกรรมก็ดีเนอะครูบาเจ้าเพราะว่าเปิ่นเอามาฮือพอนี่โอ้ขุนเล้ากำลังมาโอ้ไก่ขันจ้าโลนี่โอ้เจ้าของพื้นที่ถวายความเคารพครูบาอาจารย์1 ถึง 3ปุ้นปุ้นกวยไปไว้เนาะเจ้าตีมาขวายบัดหาเฮ้ยวันนี้ขอบคุณเนอะอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายก้อยเตียวก้อยเดินเนอะก้อยเตียวก้อยเดินสถานที่สำหรับที่นั่งเนอะสถานที่หน้าที่หน้ากองอำนวยการที่หน้าพระธาตุนี่จะเป็น VIP หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำนันท่านนายอำเภอแล้วก็ตังป่าไม้ที่เปิ่นจะมานะพี่น้องหมู่เฮาที่มานั่งท่านี่แล้วดีก็ต้องได้ลุกเฮือเปิ่นเนอะเดี๋ยวพอตีของเฮาที่จะนั่งเหียเนอะเข้าสลากของเฮากวยเฮาอยู่ไหนก็พยายามปากันไปนั่งท่านไผ่เป็นผู้นำหมู่นำจุมมาบอกกันจิมส่วนที่ด้านตะวันตกนะศรัทธาอีป่อยอีแม่ตั้งหลายด้านตะวันตกนั้นตะวันตกก็คือถ้าหันหน้าออกไปทางหนทางเนี่ย
ขวามือของเฮานั้นที่มีโต๊ะเล็กอยู่นั้นเปิ้นเอาไว้สำหรับโรงทานเนอะศรัทธาญาติโยมที่เอาก๋วยสลากมาโอ้ได้เลขได้เบอร์แล้วต้องไปเสาะหาเลขหาเบอร์ฮือเจอฮือปะถ้าแบบเจอแบบปะก็ต้องเอาวางที่อื่นนี่วางบัถูกบัได้เนอะมันจะมีคนอื่นเปิ้นมาวางตามเลขที่ของเปิ้นอยู่ก็ขอศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายช่วยพอตามที่เฮาจะวางตัวจิมถ้าเฮาไปวางในที่มันใจที่วางของเฮาเดียวก็โดนย้ายเห็นมั้งนะไปวางคือถูกก้อนบะอันนี่บะบึดมันจะวุ่นวายตอนที่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าเปิ่นมาปั่นปอนโหยังใดนี่อีนะอันนี้อยู่ที่ไหนโอ้บ่ฮู้นะมันจะถามกันบ่ฮู้เรื่องมันบ่เหมือนกับวัดวาบ้านเฮามันฮู้จักกันดูแต่ทางเพศนี่มีไผฮู้จักไผนะสาธาโอ้อีแม่อยู่ไหนอีแม่เวียงปะเป้าอีแม่อยู่ไหนแจ้ซ้อนเมืองปานเนี่ยแล้วเปิ่นมาถามหาก็บ่ฮู้ไผเป็นไผก็ขอให้อีป่ออีแม่ตามเลขที่ตามหมายเลขของตัวเก่าเนอะศรัทธาพี่น้องห้วยงูไหนถึงไหนแล้วจ้าสลากโจกมาเพ่เนอะครูบาสลากโจกมาเพ่บ่ได้ยินปุ้นเนาะมาเพ่สลากโจกมาเพ่ครูบาตบไม้ใส่ละ ตบโต๊ะกับบ่ได้ตบไม้ใส่กันแล้วเอามาสลากโจกที่ได้1,000ขึ้นไป1,000ขึ้นไปที่เป็นสลากโจกเนอะเอามาตั้งเพอีพ่ออีแม่ตั้งหลายครูบาอาจารย์เพิ่นจะมาจัดฮือเนอะสลากโจกไผจะมีโจกมีใจอย่างไรบ่ฮู้ไผเป็นไผแจกสลากไปแล้วไผได้ก็โจกดีไผบ่ได้ก็บ่ดีให้ดีห้องเนาะสลากโจกเจริญพรเอาฟังตั้งแต่เจ้าเนาะเอาฟังแต่บ้านมาแล้วเนาะเอานี่เอาสลากโจกเอานี่เจ้าแม่อำไพเนาะแม่อำไพกองลาดสลากโจกต้นสลากจากแม่คือเนอะต้นมาเอาสตังมาทำครบพันมือ มาแล้วอีปล่อยอีแม่ฟังแต่บ้านมาดูโอ้ตัวลงมาถึงแล้วเนอะโยมแม่มานี้หาอย่างกินเห็นเนอะอีแม่กินข้าวกินโอ้ห่อลูกบานมากะโอ้น่าดีแล้วเอาไปลืมติดตั้งนะจำของตัวเก่าโอ้สีเปิ่นงามเลยแม่อำพรบ้านแม่คือเนาะแม่คือหอมพระธาตุอยู่หน้านี่แม่เดี๋ยวแม่เอาไปตำโอ้ดีเอาต้นเขาไปวางก่อนที่พระธาตุนี้เอาใส่นี่เลยเอาแม่มาเนอะอันนี้มาด้วยกันกะแม่คือเนาะโอ้สาธุแม่สลากโจกแม่ตั้งนี่เนอะแม่คือปอกไปตั้งหันเลยปักต้นไว้เลยสาธุบุญรักษาเนอะไฟนี่เนาะโอ้สาธุเจ้าโอ้แม่จันทิพย์โอ้ตาวังตานปั่นป้อนฮือก่อนสาธุโอ้เกณฑ์ก่อนสาธุกวยเนาะเอาเส้นแล้วนะกวยเอามาตั้งเพศเนาะเอาไว้ตั้งหลังเอาเนอะไผ่ที่มีเส้นเอาตามหมายเลขเนอะสาธุแม่อันนี้หยังติวตังยองโอ้แม่เทพเสด็จมาแล้วอันนี้ตุกชิดตุลุงแดงเทพเสด็จมาแล้วแม่นวลเทพเสด็จแม่พ่อเลขที่เนอะตั้งหลังฮะเนอะแม่เนอะตีโต๊ะไม่ไผ่เนอะแม่พ่อเลขที่กำสาธุแม่เจ้าโอ้สาธุเนอะแม่ยายศรีวันสายกงอินอันนี้ท่านสมสายวงอินเนาะโอ้แม่ยายศรีวันสายวงอินแม่วันเพ็ญหลายท่านหลายคนเนอะเปิ่นถวายมาโอ้แม่จันทิพย์แสงทองตลาดปากล้วยท่าวังตานสารปีโอ้สาธุเนอะโยมแม่เนอะโอ้วันนี้ได้มาพบปะครูบาอาจารย์
ถวายปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟช่วยกับสถานีพร้อมกับภัตตาหารถวายสงฆ์เป็นอาหารเพลเนออนุโมทนาฮือยุมแม่จันทิพย์แสงทองตลาดปากกล้วยท่าวังตาลมาถึงแล้วถวายกับน้ำกับไฟครูบาอาจารย์ขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่ฮือแม่เจ้าอยู่ดีมีสุขฮือได้มั่งมูลตุนเต้าเนออายุมันขวัญยืนที่ได้เส้นสลากแล้วเนาะเอาสลากไปฮือติครูบา40,000เรียบร้อยแล้วท่านได้เลขที่เต่าใดเลขที่1ถึงเลขที่100เนาะจะอยู่ฝั่งตังเพเนอะสถาฝั่งตังเวียงป่าเป้าฝั่งตังเวียงป่าเป้าฝั่งตังวันตกนี่ฝั่งดอยสะเก็ดฝั่งตังเวียงป่าเป้าเนี่ยได้เลขที่1ถึงที่100นี่มาตังเพเลยมาเอามาวางไว้ตามเลขที่ของตัวเก่าก็พอเด้อแต่ละเต้นเปิ้นจะเขียนไว้เลขที่1ถึงเลขที่30เลขที่31ถึงเลขที่เต่าใดเปิ้นจะเขียนไว้ใส่ซองห้อยอยู่ตามต้นไม้ให้ห้อยอยู่ในศาลามาพอเลขที่เอาเนาะมาพอแล้วก็ปักต้นของตัวเก่าให้เรียบร้อยแต่ถ้าอีป่ออีแม่ถ้าอีป่ออีแม่ต้องการว่าเป็นสลากโจก1,000 บาทขึ้นไปนะเอามาที่กองอำนวยการที่ตู้ลุงแดงที่อาตมาภาพประกาศอยู่ตรงนี้เอามาที่นี่เลยเพราะเปิ้นจะมาลงเส้นเป็นสลากโจกตรงนี้เนอะสลากโจกก็คือสลากที่1,000ขึ้นไปเนาะอันนั้นคือเลขที่เต่าใดอีป่ออ่านพอเลย31ตังเพครับตังเพเนอะอันนี้60ปลาย70ปลายเลขเก้าตังปุ้นอีแม่นับ1มาเอามาอีแม่เลขที่ยัง8กะโอ้ไปปุ้นเนอะอุ้ยเนอะเก้าหน้าห้องน้ำพระเจ้าพระสงฆ์เลขที่8ที่9อยู่แถวนั้นไปช่วยพ่องโอ้อันนี้เก่งเนี่ยพออาจารย์บ้านใดนี่ขอบคุณเนอะช่วยพ่อนี่ต้องการคนใจบุญแบบนี้เนอะช่วยพ่อกำเปิดเตียวมานี่หู้เลยว่าเปิดเลขที่อย่างจี้เปิดไปเลยเนอะอย่างอีช่วยกันสาธุอีแม่เอาตู้ลุงปั่นป้อนอยู่ไผ่จะเอาควานักคืนกว้านตู้ปียุ่ยมาแล้วเนอะขับกว้านเนอะมือขับกว้านมาแล้วสาธาเอาของนักใส่กว้านขึ้นมาเลยเปิดจะขับขึ้นมาฮับเอาตังบนเพนเนอร์คนที่เอาควานนักมาแม่อุ้ยเนอะโอ้หอบอย่างมาแต่ว่าแม่นวลโอ้คนเนี้ยตุลุงยองหล่อนี่ปีอายเก้าเฮาโอ้ดูตุลุงยองของตุลุงแดงก็มีบัดต้องให้ต้องห้องห่อมันจะน้อยกว่าตุลุงยองหน่อยนะน่ะยังตู้ลุงไผ่ท่านยังเอานึกก่อนนึกแล้วก่อยบอกตู้ลองดอยยังมาเด้อเจริญปอนเอาเมียงยาเสพติดลูกอมของตู้ลุงตู้ท่านอาจารย์อยู่บนนี่ไหมขึ้นไปเลยขึ้นไปหาอาจารย์เลยจ้าโอ้นั่นตัวลุงยองโอ้นั่นกว่าจะเปลี่ยนวะโอ้อันใดมีอันนี้มีเมียงของตัวลุงล่ะโอ้ของตัวลุงขาดเมียงบัดได้สัตว์ตู้ของไผ่พ่องเอ้ยโอ้บ่เขียนชักคำอันนี้เมียถวายกระน้ำกาไฟแม่ยังแม่ลาทำไมโอเคสาธุดีหลีจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันละยามยมแม่ลาธรรมชัยตันไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรนางอาริยธรรมชัยตันไปหาเจ้ากรรมนายเวรอาริยสารพันตันไปหาเจ้ากรรมนายเวรเด็กหญิงอรัญญาศรีบุญเรืองตันไปหาเจ้ากรรมนายเวรพร้อมทั้งตันไปหาสัมภเวสีตั้งหลาย
คือท่านเจ้าทั้งหลายอยู่ที่ไกลมาปัตตาอนุโมทนาอยู่ที่ไกลฝากเทวบุตรเทวดาไปจูจ่อหลอดถึงเติงจิตตาดุยานแห่งท่านเจ้าให้พ้นจากที่ยากให้พรากจากที่ทุกข์ให้ได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือเมืองแก่ยอดในลาปานั้นจงจักมีเตียงแต่ดีลีอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรามังสุขังเจ้าแม่ไผ่พ่องไปจดหมายไปหามหาเสาแก้วฉบับหนึ่งเนาะตุลุงเปลี่ยนกันเนาะศรัทธาตั้งหลายที่อยู่ตั้งลุ่มตั้งล่างอยู่ภาคตั้งเหนือฟังกำเนิดถ้าเอาครัวขึ้นมาบะแปะขอให้คนหนุ่มเอาใส่กว้านขึ้นมาเอาใส่กว้านและตั้งบนเพศจะมีท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธสิทธิวรยาโนกองงานเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดจะเป็นคนบังคับกว้านเอาครัวท่านทั้งหลายขึ้นมาเป็นน้ำเป็นแกงเป็นอย่างนี้เอาใส่กว้านแล้วมัดเหี่ยดีๆหน่อยมัดเหี่ยดีๆแล้วก็เอาขึ้นมาครัวตุเจ้าพระเนรวัดใดพ่องก็เอามาเด้อแล้วขอคนขึ้นมาอยู่บนไม่คนก่อนเพื่อว่ามาฮับเอาครัวของตัวเก่าถ้าคนอื่นกำไปแล้วโหไปไว้ไหนเพื่อเขาติวขึ้นดอยมาซ้อหามปะเหมาะตอนนี้ท่านทั้งหลายที่เอาสลากไปลงเส้นเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้ตั้งหลังไว้เนอะเส้นมันนะอันนี้นี่อย่างไรอันนี้ลงฐานอันนี้จะเอาตาลเอาเส้นได้เบอร์อะไร43เพตะปุ้น43ปูนฮอ7อันนี้อย่างนี้61 43เพสุมาเด้อเพห้านเพไปพอหาเบอร์เนาะเอาไปตั้งไว้หันแล้วลงทานนี่จะอยู่ตั้งโต๊ะตั้งหน้าเอาตำตั้งใดก็ได้อันนี้ตาลพระธาตุย่งขึ้นบนบุเลยแม่เอาไปเกณฑ์บนพระธาตุบุเลยพักนักบุญทุนน้อยบ้านต้าห่อบ้านล่องทานบ้านหนองตุ้มบนซ้ายขาวเนี่ยตุลุงแดงอันนี้ตุลุงยองอันนี้ตุลุงแดงอำเภอปานแม่เอาไปเกณฑ์บุเลยแม่ท่านเลขาเลขาบอกให้แม่เอาไปเกณฑ์บุเลยอธิษฐานเอาคนเดียวเนอะอันนี้เอาวางให้เลยแม่หงทานนะไข่เขาเอาไปตัวบ่ตัวโคตานหมดละเอาไข่ปิ้งมากำไข่ติ้วแผงไข่เปียมาทั้งเพเขาจัดที่อยู่แม่เดี๋ยวเขามาละเจอเนอร์ถ้าตั้งลุ่มนี้เต็มขอกองงานเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่เขต1เขต2ขึ้นได้ขึ้นบนพุทธกรรมเนาะขึ้นได้ขึ้นบนพุทธกรรมหัววัดหัววาต่างๆตีมานิมนต์นะครับบะหมี่ตาลหัววัดเนอะวันนี้นะจะเอาออกเส้นสลากอย่างเดียวเอาออกเส้นสลากอย่างเดียวแต่ถ้ามีเจตนาจะเอามาตาลก็ตามเจตนาตั้งหลายเนาะตะกี้ไผ่ถามหาซองมีกล่องเลขาให้เนอะแต่มีสตางค์ใส่เนอะมีกระซองมีกระซองมีตั้งหน้าให้เนอะซองลาไผ่อันนี้แม่น้องฝากมาทำบุญเอาไปเสียบติธาตุเลยเสียบติธาตุเลยอธิษฐานเอาคนเดียวอธิษฐานเอาคนเดียวเนอะแปลงโหนตางให้ทุกเจ้าพระเนรมาตัวเนอะตอนนี้หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อพระครูกัลยาณปราโมทแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูอาจารย์เชื้อตนเนี่ยอาจารย์เชื้อต่างคนต่างออกรายการอยู่คนที่คนต่างกำลังหันหน้ากันวันเนี้ยอาจารย์เชื้อก็มาตุลุงกัลยาณปราโมทก็มาตุลุงสุเมธก็มาถึงละหมู่นี่หมู่ขี้อู้หมดตนในชั่วโมงอู้ออกอากาศวันนี้มาจุ่มนุ่มกันนี่หมดละเป็นตู้เจ้าพระนักจัดรายการอันนี้ป่อบุญทรงถวายก้าน้ำก้าไฟถวายพิเศษวัดแม่ห้องไคอนุโมทนาเนอแล้วไผ่ที่เอาต้นสลากมาเพิ่นบอกว่าไม่เกินคนละ2 ต้นนี่นะได้ยินกระเสียงตัวเนี้ยต้นบางงามเลยเพื่อนเนี้ยแต่อู้ได้ไฟเปลืองเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
จะเอาน้ำมาตาลเอาน้ำมาตาลหันตัวจริงตุลุงยองเกยหลายเตื้อเนาะก็เดี๋ยวจะเอาน้ำมาตาลตุลุงยองปั่นมาห้อมเพะเอามาห้อมเพะแล้วเขาจะอู้ไปเลยตุลุงดอยยังบ่มาเตื้อตุลุงดอยยังมาเตื้อกำลังอาบน้ำแต่งตัววีหัวตาแป้งอยู่ ตุลุงดอยยังกำลังจะออกเดินทางในคณะที่เขาอู้กันเนี้ยตุลุงดอยก็ฟังตลอดเบอร์อย่างป่ะพอเบอร์กำอันนี้ที่จะตาลโจกสลากโจกแล้วก็ต้นมีไหนไม่มีต้นนะมีต้น สลากโจกอันนี้ไปนออันนี้อันนั้นสลากกระพัดนี่สลากโจกเอานี่เนพันลาวางนี่ต้นเงินนี่นี่คือสลากโจกไผ่ได้สลากโจกมาที่ยอดตั้งแต่ปั่นขึ้นเนี่ยเป็นสลากโจกเนอะตั้งปั่นขึ้นนี่นะสลากโจกแล้วส่วนที่จะตานเข้าพระธาตุเนี่ยเอายองบนธาตุเลยอธิษฐานคนเดียวเกณฑ์คนเดียว ก็เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นขอกองงานเลขายกขึ้นกับอาจารย์พระครูบวรนิมนต์นี่ครับขอสุมาเด้อเอาใส่ตู้ครับตู้อยู่ไกลกันอู้กันคนที่คนต่างขอเน้นเจ้าหน้าที่เขาเอาน้ำนี่ไปตั้งหลังกันเนาะเปิดเอาน้ำมาตาลนี่ขอช่วยยกไปตั้งหลังกันเด้อส่วนไผ่เอาน้ำมาตาลวันนี้ไผ่เอาน้ำมาตาลวันนี้ก็เอาตั้งเต็มหิมถังเลยเด้อถังอยู่ตั้งใต้ธาตุแกนหนึ่งตั้งเหนือธาตุแกนหนึ่งวันออกเจดีย์แห่งแกนหนึ่ง3 แกนอีแม่นี่เบอร์อย่างแม่อีแม่ได้เบอร์อย่างเบอร์52ตังเพี้ยไปเสาะหาเด้อถ้าบัดติดก็ไม่ก็ติดเต้นเบอร์มันจะอยู่ติดเต้นติดก็ไม่เนอะเบอร์อย่างถึงเบอร์อย่างเนี่ยเอาตั้งหลังก่อนตั้งหน้านี่เขาจะเอาตำของกินก่อนบึดถ้ากินเข้าแล้วก็จะเอาขวดทานมาไว้ตั้งหน้าท่านพระธิการสงการช่วยพ่อช่วยก้อยกันเด้อก่องานเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่แม่เจดีย์เก่าถ้ามันตกเอาเสียบในซ่าเดียวกับฮันตุลุงนั่นไหนกระตานเข้าธาตุเหมือนกันนะเอาเข้าตีเดียวกันช่วยพ่อช่วยก้อยโอ้แม่ครูยามาละกำลังจะหาว่าแม่ครูมาเนอะอย่าปะนี่พอดีละเจอเนอสะท้าวตันทั้งหลายตุลุงยงอยู่ตรงบนเนาะตุลุงดอยมาเด้อกำลังจะออกเดินทางตันพระมหาทิติวุฒิยานวีโรตุเจ้าหลวงดอยปล่อยนกมาละถ้าจะตานครอบตานครัวตานที่ตุลุงยงตรงบนเนอะแต่ถ้าจะเอาต้นออกตานตั้งลุ่มมันมีสลากโจกสลากอย่างตุเจ้าตนใดศรัทธาคนใดที่เอาสลากมายอดเกินปันฮือมาเอาเส้นตีเพเนอะตีเพนี่หมายความว่าหน้าศาลาแต่ถ้าจะเป็นสลากธรรมดาเนี่ยก็ฮือเอาไปลงเส้นตีขั้นใดห่างขั้นใดผักตั้งใต้โอเคอนุโมทนาเนาะอนุโมทนากับพี่น้องวัดศพโปงได้ร่วมอนุโมทนาทำบุญมาด้วยกันก็ตอนนี้กองงานเลขาถึง2 อำเภอก็จะต้องบุ่นวายกันด้วยนะครับเพราะแต่ว่าบ่ได้มาอู้กันต่างคนต่างติดภารกิจวันนี้ก็ขอนำเรียนถวายว่าที่เปิ้นจะตานเข้าธาตุหรือเปิ้นเอาเกณฑ์ธาตุนั้นยกขึ้นบนธาตุเลยที่เปิ้นจะตานออกเพื่อไปเอาเส้นที่ครูบา40,000มันเส้นก็บ่ใจเส้นนี่ละท่านทั้งหลายเขียนลูกวัดมาลูกบ้านมาละทีนี้ว่าก็จะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องหมายความว่าไปเอาเบอร์ที่ครูบา40,000ไปเอาเบอร์ที่ครูบา40,000พุ่นตั้งหน้าพุ่นเอาเบอร์ที่ครูบา40,000แล้วก็เอาติดต้นสลากอันหนึ่งแล้วก็มันได้หมายเลขอย่างตั้นทั้งหลายพอสมมุติว่าได้เบอร์12ไปซ่อหากลุ่มมันเบอร์1ถึง15อยู่ตั้งเหนือศาลาแล้วก็เบอร์61ถึง75อยู่เหนือศาลาแล้วก็39 45อยู่ปุ้นไผ่หู้เป็นเบอร์ใดก็อยู่กลุ่มใดช่วยแนะนำกันครับเนอะตอนนี้พี่น้องเมืองน้อยผู้จานไม่หรอคนขับรถนะ
คนขับรถเมืองน้อยช่วยอธิบายตัวกระเดียวท่านเจ้าคณะตำบลก็อยู่หน้านี่อันนี้จะตานจะหือแม่อุ้ยฝากมาตามชื่อนี่เนาะฝากตานได้กระเดียวจะถวายเฮ้แต่ละตนแต่ละชื่อเพราะว่าบ่ฮู้จักทุกเจ้าเสียงเนาะอย่าเหลือเฮายังฮู้จักกันวันนี้กระเดียวจะดำเนินการเฮ้เนาะแม่อุ้ยวันนาพิรงบ้านสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าอันนี้ทำบุญกระเบื้องตันพระมหาสมชาติอันนี้ต้องไปลำปางเนี่ยทำบุญกระเบื้องเนี่ยเพราะว่าจุดเจ้าแต่ละโตนี่แปลงยังมาเหมือนกันเนอะอันนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ทำบุญกันเตศวันศุกร์มันจะมีเป็นลายไอ้FC ไผ่ FC มันไผ่ได้ขวดตาลมาก่อถ้าเป็นได้เส้นมานี่เฮ้เอาไปตำตามเลขที่เนอะแต่ถ้าจะเอาตาลเข้าถาดบัดต้องเอาเส้นครูบาศรีหมื่นช่วยประกาศด้วยนะครับถ้าบ่เอาตาลเข้าถาดบัดต้องเอาเส้นบัดต้องเอาเส้นเอาตาลเข้าถาดบัดต้องเอาเส้นยกไปเกณฑ์บนถาดน้ำแล้วแต่ถ้าจะเอาตาลออกคือไปเอาเส้นถ้ายอดเกินปันขึ้นไปคือมาเอาเส้นตีหน้าศาลาเพยอดเกินปันมาเอาเส้นหน้าศาลาเพเนอร์แถมบึดตุเจ้าจะเอาเบอร์น้อยๆเนี่ยมันมีหัวเบอร์ต้านทั้งหลายกำนั่นมันเป็นหางเบอร์บึดเปิ่นจะมาเซาะตามนั่นเนาะซึ่งตอนนี้ก็หลายผู้หลายต้านก็กำลังเดินทางมาถึงอิดออนอยู่ก็เอาต้นสลากดาก่อนเอาไปตำไหนก่อนก็ได้ดาฟังเอาไปหาเจ้าหน้าที่เตี้ยเขาก็อิดเฮาก็อิดเดี๋ยวอู้กันหมู่เรื่องอย่าโมโหใส่กันเอาขึ้นดอยมาดิอิดตัวเจ้าอู้บ่เข้าหูมินะ จะลำบากเอาตำลูกนี่แม่ตำหั่นเดี๋ยวแปลงให้ก่อนแปลงฮื้อดีฮื้องามใส่ยอดน้ำแล้วอันใดติดตาลธาตุยกอธิษฐานขึ้นวางบนธาตุแล้วอันใดติดตาลออกก็เอาไปตำตามหมายเลขที่เปิ้นเขียนไว้ในเบอร์หั่นเบอร์อย่างเป็นเบอร์อย่างอันนี้วัดโป่งกุมวัดโป่งน้ำร้อนโป่งกุมเก่าเอาไปลงเส้นบุญปีนันพรลงเส้นติดตุ๊ดลุงหมื่นแจงวะอันนี้จะตานก่อนกะถ้าตานก่อนไปเอาปอนบนบุญเดี๋ยวเปิ้นจะจัดการลงมาเจิญเนอศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายตอนนี้จะนิมนต์ตุลุงยองอู้จ่าไปก่อนอาตมาจะไปการอื่นก่อนนะมะขอบคุณตุลุงแดงเนาะท่านพระครูชลทานพิทักษ์มันไม่กลัวเป็นยังไหมนะเอาขึ้นไปตานถ้าว่าเขาจัดตานออกไปเอาเบอร์แต่ถ้าจัดตานเข้าพัดธาตุนี่มันต้องเขียนเบอร์นึกเอาไปเกณฑ์เลยนะครับทราบกันตามนี้โดยศรัทธาญาติโยมเด้อที่เดินทางมาแล้วบางท่านบางคนพอไปตามบัตรตามเบอร์เด้อนั่งไปตามบัตรตามเบอร์นะครับเด้อแต่ถ้ามันนั่งไปเลยไม่ได้อะไรนะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเด้อที่กำลังเดินทางมามากันหลวงกันหลายขอบคุณเนาะขอบคุณแม่ครูยานี่พร้อมกับคณะของเปิ้ลเดี๋ยวจะได้ประกาศไปว่าขอตุลุงอ่านกันเลยนะตอนนี้ลาชื่อผู้มีจิตศรัทธาสายบุญจากแม่ครูธัญญาทองอิ่มร่วมทำบุญเป็ดตะปรีตันสลักกพัดดอยนางแก้วพระธาตุศรีสองเมืองเวียงป่าเป้ากลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่16กันยายน2566ก็มีประกอบไปด้วยแม่อุ้ยหม่อนเพ็ญพักทองอิ่มแม่ครูธัญญาทองอิ่มกศนแม่ครูสังวรเพ็ญพาณิชย์พร้อมด้วยครอบครัวแม่ครูสังวานแสนเรืองพร้อมลูกหลานแม่ครูสุพีไตรเวทแล้วก็แม่ครูปราจินสัตยมงคลแม่ดาวพระศุกร์เนาะแม่ดาวพระศุกร์พัฒนาเจริญคุณแม่อัมพายิ่งเจริญคุณแม่บัวน้ำคุณกัน
คุณประดับรุ่งคุณวิชัยพิริยะอนันต์แล้วก็มิสเตอร์คริสเนี่ยคริสคริสคอปเปอร์นะแล้วก็คุณทันสนีวังพฤกษ์แล้วมีแต่น้อยในเดียวกันเปิ้นหอมาถึง4 ปันป่ายก่อนเดี๋ยวอ่านเปิ้นแล้วใจเนาะแม่นงแม่นุชลินนะฮะถ้ามินเหมยแม่เยาวพันธ์เหลี่ยมจงกลคุณแม่อุ้ยหม่อนศรีบุตรเทิดทูลแม่ศรีทรีแม่พันตรีคุณยานวิทย์ชัยสิริวงศ์แม่วรัญญาพวงมาลัยน้องนัทนันใจบุญมาแม่ครูนิจจันนาถนะแก้วทับทิมกศนดร.ประภาพรคำโอภาสกศนแม่ครูวิจุลดานะฮะทั้งสิริกศนแม่ครูนงนุชอนุพันธ์กศนแม่เกษณีนะฮะตะตุ้ยกศนคุณแม่อรมนนะอมนวิมลเศษคุณกันทิราพันธิรากงทองแล้วก็แม่ครูจุธามาศวงศ์สิริกศนคุณสิริรัตน์อุ่นอุโมงค์เนาะมีอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บไหนเดี๋ยวโอ้แล้วก็มีคุณแม่ค้าตลาดดอกไม้100 บาทคุณดารุณีผ้าสดใสและคุณแจ๋วกำแก้วนะตึงมดตึงเสี่ยงนี่นะรวมปัจจัยได้4 ปันกับ39 บาทเนอะขอบคุณเนอะโดยการนำของคุณแม่ครูนี่ใส่ตู้เลยนะใส่ตู้ที่โน่นเลยเนาะขอบคุณแม่ครูใส่ตรงตู้นั่นเลยเนาะตอนนี้คณะสถาเอาฉลากโจกพุ่นเลยนะเอาไปรวมกันที่นั่นเลยนะม่อนฤาษีเนาะแม่ครูขอมาเนาะม่อนฤาษีคุณแม่เดือนเพ็ญแม่จันเพ็ญคำโพธฮะมานี่อันนี้ตุ้ลุงแดงนี่เนี่ยเบอร์นี้สำหรับต้นเกินปันไปนี่นะเป็นสลากโจกเนอะเอาเบอร์ที่ตุ้ลุงแดงนี่ถ้าเบอร์เตติตันนังกับสลากกาพัดนะก็เอาจะเอาตาลออกก็เอาก็ต้องไปเอาเบอร์ที่ครูบา40,000แต่ถ้าเขาเอาออกก็กินยอดธาตุเลยนะมันง่ายดีเนาะตะกี้สมณเณรเอาลักผ่านโยนนันนิมนต์มาทางหน้าพี่กันเด้อนั่งทางใดเปิ้นไข่หันวะเนี่ยสมณเณรเอาลักอันนี้ก็เจริญกันได้เนอะศรัทธาญาติโยมกำลังทยอยกันมายินดีต้อนรับเนอะสายบุญตอนนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเด้อหลวงพ่อมาก็มาอยู่ด้วยกันวันค่ำวันนี้มาแล้วไหว้สานะครับเด้อไหว้สาครับตอนนี้เมตตาธรรมหลวงพ่อครูบาอาจารย์ได้มีเมตตาเดินทางมากับวัดศาสตร์ตำบลเลยนะครับเนอะคุณโยมพัฒนันแทรกตั้งวิจิตรไพศาลคุณโยมพันนิตานางสาวพันนิตาพรหมมินนะฮะพร้อมเลยคณะคุณแม่จันเพ็ญมาถวายเพลเนาะโอ้ขอบคุณมาณโอกาสที่นี้ตัวเนอะโอ้คุณแม่กันดาศรีเนตรโอ้แม่จันเรือนใสแม่เดือนเพ็ญเขามาแล้วนี้ก็สายบุญเนาะตังเจียงใหม่สลากโจกมาครับเส้นที่นี่กล่องประชาสัมพันธ์กล่องเลขาได้เลยนะครับเด้อถ้าสลากโจกมาครับเบอร์ที่นี่ได้เลยนะเกินปันขึ้นไปนะโยมเด้อหน้าผาตนาเอานะโยมเด้อผาตนาเอาตอนนี้โยมกำลังน้อมนำเอาปัจจัยเครื่องทายธรรมทายทานกล้วยสลากถ้าจัดตามเลยผาตนาเกณฑ์ยอดธาตุเลยนะประเคนยอดธาตุเลยนะบัดนี้เนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอ้ท่านครูบาเมตตาเดินทางนิมนต์ตำบลแล้วนะครับเด้อวันนี้194
194รูปแต่คงจะเกินนะเนาะแม่อันนี้เบอร์อย่างเส้นโจกมาเพื่ออะไรที่คุณอันนี้เอาโจกนี้มานี่ที่ท่านอาจารย์นี่แต่ว่านี่ท่านอาจารย์เมื่อก่อนหอมบัตรเดิมมาแล้ว100อะไรหลายปันเนอะนิมนต์นะครับจากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาจารย์เชื้อก็มาตะกี้คนถามหาดูถ้าพร้อมทำบุญมาทำเพกรรม อาจารย์เชื้ออาจารย์พงศกรนะครับมาวัดม่อนฤาษีต่อบทต่อแต่นั้นนี่ศรัทธาญาติโยมครูบาแดงเปิ้นก่อนรอถ่ายสายทานน้ำจิตน้ำใจพี่น้องที่เป็นนั้นสลากโจกเด้อใส่คันสินคันสุมาทั้งปูนเนาะแต่วันนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องปากตังสามัคคีนะเปิ้นเอาสลากโจกมาโดยแล้วก็ศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางเจริญพรเจ้าสลากโจกสลากโจกอันนี้แล้วนี่เลยนะพี่นี่ที่กล่องเลขานี่แหละเอาเบอร์ก่อนนะเบอร์ก่อนถ้าว่าเป็นสลากเกินหมื่นไม่ใช่เกินพันนะเกินพันมาครับครับเส้นที่นี่เลยนะเบอร์ที่นี่ครับธรรมดาเอากินพูดเลยกันนะเส้นโจกอ่ะเส้นโจกอันนี้หนึ่งอันปักเอาเบอร์ที่ครูบา40,000เนอะครูบา40,000แล้วก็เอาไปยองไว้บนเมื่อก่อนได้เชิญกันได้เด้อศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญเรากำลังมากันโอ้อันนี้พี่น้องพอไปตามป้ายตามเบอร์ที่เฮาได้เบอร์แล้วก่อนนั่งที่เบอร์เฮาได้นะถ้าเฮานั่งที่อื่นน่าจะไปเบียดเบียนที่นั่งคนอื่นเพิ่นแบ่งเบอร์ไว้เนาะประกาศย้ำตามกรรมถ้าปันมาเอาเบอร์ที่นี่นะที่กล่องเลขาแต่ถ้าว่าลุ่มปันลงไปเพื่อไปเอาเบอร์ที่ครูบา40,000หลายท่านั่นนะครับครูบาสมานนะรับทราบตามนี้ตัวเนอะเอาศรัทธาญาติโยมเนาะโอกาสในตอนนี้ไปที่จะร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญมากันนักเจริญพรแต่กี้หันแวบๆพ่อบุญเย็นวิชาเถินก็มาดีใจวันนี้ดีใจหันพ่อแข็งแรงเหมือนเดิม80ปลายแล้วนะดีใจที่หันพ่อวันนี้แถมมีบุญด้วยกันเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ตั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเปิ้นจะมากันแต่โมดนอนแล้วก็พร้อมกันนั้นได้รับเกียรติจากท่านนายกอบจ.จังหวัดเชียงรายโดยขอบคุณแม่จันเด้อเชิญเจ้าศรัทธาญาติโยมภายที่เส้นปันภายที่เส้นปันนี่มาฮับเบอร์ที่กล่องเลขานี่ถ้าลุ่มปันลงไปนี่เตติตันนังก็ไปเอาเบอร์ที่ครูบา40,000ที่ครูบา40,000ทางแจ่งทางปูนนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ถวายการต้อนรับในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อรองก็ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเจนใจแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาเนาะในวันนี้เป็นวันที่จุ่มเนื้อเย็นใจใส่ทานนักศีลนักบุญพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่เดินทางทยอยกันขึ้นมาของใดที่มันนักนะปุ่นเอาจะได้ครับขึ้นกวานขึ้นมาของใดที่มันนักขึ้นมานี่นะขึ้นเอาไปเอาขึ้นทางกวานคนขับกวานเพิ่นมาแล้วโมทนาศรัทธาญาติโยมจะไม่ลืมบัตรเบอร์กำลังตกแต่งห้างดาตันในโอกาสในตอนนี้นะเป็นเบอร์ต่างๆมีศรัทธาญาติโยมที่ร่วมกินร่วมทานเขียนประกาศต้นโจกเบอร์32อยู่ที่ไหนขอขึ้นมาที่กล่องเลขานิกรรมนะครับ
สำหรับหมายเลข32เบอร์ต้นโจกนะเป็นเบอร์ไผ่ขอมาประสานงานที่กองเลขาธิการเพราะมีปัญหานิดหน่อยนะรับทราบตอนนี้เลยนึสำหรับเบอร์32ได้ยินแล้วก็ขอขึ้นมาที่นิกรรมเนอเบอร์32ไม่เอาอย่างวัดห้างต่ำวัดห้างต่ำหลวงพ่อเปิ้ลมาได้ก่ะนะรอเปิ้ลมาก่อนหลวงพ่อห้างต่ำนี้เปิ้ลเป็นเจ้าคณะอำเภอนะในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระคุณนิวิศิลสังวรเดี๋ยวนี้ท่านรองก็เดินทางมาแล้วนะเดี๋ยวหลวงพ่อก็อยู่ในระหว่างการเดินทางมาใส่ใต้เนอมาแล้วท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีอาจารย์เชื้อวัดม่อนฤาษีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วนะชุดแรกมาแล้วใส่ใต้แถมน้อยลูกเนนใจลูกเนนสุมาแล้วสมณเณรเอาลักปัญโยนนันนะครับเด้อถ้าพร้อมแล้วนิมนต์มาทางหน้านิกรรมนะขยับขยายมาตั้งแต่เปิ้ลใครหันตัวตัวนะญาติโยมที่ได้ห่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีตะกี้ก็พี่น้องศรัทธาถ้าเป็นหอวัดจัดการครัวก็ขึ้นทางบนนึนะแล้วก็ถ้าหากว่าญาติโยมเนี่ยพระหลวงเอาเบอร์เนาะเอาเบอร์สลากโจกเป็นสลากโจกสลากธรรมดานี่ก็ไปฮับปุ่นไปฮับเบอร์ที่ครูบา40,000นะฮะครูบาท่านเจ้า40,000นั้นเพิ่นก็อยู่ตั้งแจงกำแพงแจงงานหน้าแจงธาตุแจงธาตุเนาะฮะแม่ตามแม่เอาไปวางพุ่นกะที่แม่อันนี้เป็นเบอร์ออกกะต้นโจกเดี๋ยวเอาเบอร์นี่เบอร์เอาเส้นนี่โอ้หงตาลมาแถมแล้วขนมปัง วันนี้ต้องขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูเลขาด้วยนะครับท่านพระครูโสพลท่านเลขานะประกาศเนื้อศรัทธาญาติโยมเนาะตั้งผากทางนี้นะแม่เขานั่งชั่วคราวได้ว่าตอนนี้นะก็เดี๋ยวจะเป็นที่นั่งของพระเนรนะแถบนี้นะแม่เสมอเด้อเนาะท่านมหามานิกรรมท่านมหามานิกรรมขอแจ้งเอิ้นให้ท่านมหากรรมมหาสมชาติแถบนี่เนอะอีแมนเนอะแจ้งให้ทราบตอนนี้มันนั้นตั้งนอกก็มิตีนั่งเนาะอิดอะละนะวันนี้แต่ว่าตรงนี้ตีแม่นั่งกันอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวพระเนนจะมานั่งเนอะพระเนนจะมานั่งนี่เป็นอย่างนั่งนี่ก่อนพอตั้งนอกเขาก็หูจะเฮ้ยแม่ไปนั่งที่ไหนเขาพอเอาคนเดียวเนาะเจ้าใช่นี่อีแม่เดี๋ยวจะปั่นป้อนออกวิทยุตั้งงานบ้านเขาพวกเนาะอันนี้ปั่นวันนี้ป้อนแปลงเนอะสลากโจกไผ่ที่เอาไปตั้งพุ่นตะกี้นะไผ่มีสลากโจกที่เอาไปอันได้บัตรที่กองอำนวยการแล้วถ้าจะลืมก็เอาไปตั้งที่อันตีพระธาตุเหียก็เดี๋ยวเปิดมาซ่อหามปะเนอะสลากโจกเอามาตั้งเพศเนอะเอามาตั้งเพศนะสลากโจกไผ่ที่มี1,000ขึ้นไปเป็นสลากโจกเอามาตั้งเพศเนอะเอามาตั้งเพศ โอ้อีแม่ครับตุลุงแดงตาจะให้เปิ้นนั่ง
แหมเอาแหมแล้วกระชากแหมแล้วเนอะเอานั่นใช่บ่ได้ว่าเรื่องนั้นอูเรื่องอันคนเฮาเปิ่นจะนั่งไหนอิ่มได้โอ้สาธุสลักโจกเนาะอันนี้เนาะมลังของทุกปีกันแม่นกำแม่นหัวอันนั้นจะโจกกำโจกหัวตัวลุกเขียวเนาะสลักโจกอีปอชะตังจะตกหันใบในเขตหนึ่งนะตัวลุกบนนั่นน่ะสิริโอวัดเจดีย์ศรีมงคลบันร้องเนอะสลากโจกดูโอ้อินดูตาแม่ยายคำมามะนีวงแม่ทองคำพรหมมินสลากโจกเบอร์15ได้อยู่เต้นเจ้าอีน้องไปตั้งนาพุ่นนี่ไหมแม่ตรงไปหามันอยู่ปะอยู่นาปะอันนี้ลายใดนี่ตุลุงเอาไว้ก่อนเจ้าสาธุเนอะญาติโยมทั้งหลายทยอยกันมาตอนรับครับสู่ดูแลบัดทั่วบัดถึงอย่างใดโอ้นี่เก้าอี้เอามา อายุวันโนสุขังพลังฮะเอาเขียนไว้นี่แล้วต้องบอกจะจดให้อีแม่ตามนั้นตุลุงยองมาอีแม่ตุลุงยองโยมแม่บัวทองคำพรหมมินสาธุเนออนุโมทนาบุญเอาสถานาบุญกำลังเดินทางมากันทึดๆเนอะแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงบ่มาก็วันนี้นะ แม่เทียมจันทร์มาแล้วเนอะเอาศรัทธาปอยหลวงโอ้พ่อบุญนักพ่อบุญนักบุญบานักอย่างใดมาอย่างใดโอ้เติมบอกค่อยปะกันเนาะอีแม่เหรออีแม่มีนังใดมาแล้วเหมือนกันเนาะเอาไปท่านอาจารย์อยู่บนพุ่นนี่ป่ะอันนี้ก็เอามาก่อนมา เอาศรัทธาญาติโยมเนอะเอาช่วยกันพอโอ้แม่น้อยอินยาศรีมาแล้วแม่น้อยอินยาศรีแม่พิกุลวงแก้วจากลำปางเนอะมาแล้วแม่บัวเย็นจันทบมาถึงแล้วยังยังบ่ถึงจ้ะอีแม่ระวังเนอะหนทางมันมืดเนอะศรัทธาระวังหน่อยเกิดไผ่ดอกยางบดีก่อนระวังอย่างพ่องอีแม่อันนั้นไปที่อันตีกับเข้าทุกเจ้าดอกหันเลยไหมเจ้าจะเฉพาะรวมกันฮะรวมกันหันหมดละรวมกันหันหมดละเพราะว่าแยกบ่ได้ละเจ้าเขามีเวลาแยกละอีแม่เอาไปเตียนตั้งหลังหันเลยเนอะอาหารถวายส่งเนอะแม่ครูธนวันแม่ครูธนวันเนี่ยของตุลุงยองอะไรไม่ไรตุลุงยองได้ชื่อเมียง3 เดือนเบิ้ลนะกะวันนี้ตุลุงบัดได้ชื่อเมืองไป3 เดือนเบิ้ลนะเอาศรัทธาเปิ่นหูตุลุงมักอัน
ใจนะเปิ่นศรัทธาอยู่นี่อ่ะตัวหลวงเอามาผมอันนี้ผมขี้ข้านไปลูกเขาตัวหลวงจะเฮือได้กันเอานะอีแม่ส่งแล้วยังอ๋อเดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวต้องอย่าบอกให้เขาป้าไปท่านเรามียอดปัจจัยถวายสงฆ์1,000 บาทขึ้นไปนั้นติเป็นยอดสลากเอามาตั้งกล่องอำนวยการนี่เนาะตั้งเจ้าหน้าที่เปิ่นจะใจจดเอาลายหมายเอาชื่อเอาเซ็นสลากคือท่านหมายแล้วก็บอกว่าท่านจะเอาไปตั้งไปจัดวางไว้ที่ไหนเนอะสลากโจกมาตั้งเพส่วนสลากทั่วไปเนาะเอามาถวายพระธาตุเจ้าแล้วก็ถวายเข้าพระเจ้าเนอะก็ไปเอาไปวางเอาไปตำไว้ที่พระธาตุสีสองเมืองเนอะสถาจะหันว่าเปิ่นเอาไปตำไว้หันนะอันนั้นเปิ่นห้องวัดตานเข้าหรือว่าเข้าพระเจ้าเนอะอีปล่อยอีแบบตั้งหลายได้รับทราบกันตามนี้ตัวส่วนสลากโจกก็หมายความว่า1,000 บาทขึ้นไปเอามาที่กองอำนวยการเปิ่นจะได้ทำเครื่องหมายไว้ให้เอาเส้นไปให้ท่านและท่านก็เอาเส้นไปกำไว้ไผ่ได้สลากโจกของท่านเนาะก็บ่บืดนะเปิ่นก็จะประกาศเนอะโอ้เอามาไก่อย่างอีอันนี้มันลุดปุ่นนะมันใจเน็ตปุ่นนะมันใจเน็ตปุ่นเดี๋ยวมันใจอินเทอร์เน็ตบัลลังลุดเห็นแล้วก็สถานีตัวลุงเดี๋ยวผมขอดูเน็ตปุ่นครับตัวพี่วันใหม่พอเนอร์เน็ตเป็นจะได้พ้องเน็ตเหลือตัวลุงนั่งเน็ตนักแกนะพวกเราเอาแอลอยู่วาบท่านมาหาไปพอเน็ตทำละนะเน็ตลุดทำแล้วสถาวิทยุดักแซบไว้สาครูบาอาจารย์นะครับเด้อปันป้อนไงโอ้ขอบคุณนะแม่น้อยเอียนยาสีสลีมอมจื้นมาดำแล้วอย่างท่านมาหาว่านั่นนะไว้ชะตังก็เมียงเนี่ยไปเป็นเดือนบุ่นศรัทธาญาติโยมเนอะเป็นใส่ไวยะมาแล้วเนาะในตอนนี้ถ้าหากว่าท่านมาแล้วฮับเบอร์ที่กุบา40,000แล้วนั่งไปตามเบอร์นู่ถ้าห้ามนั่งไปตามเบอร์นี่มันจะไปเบียดเบียนที่เปิ้นนะศรัทธาญาติโยมเนาะอันนั้นภายที่ได้สลากโจกถ้ายอดเกินปันนี่โดได้จัดหลายแล้วเริ่มมาเดี๋ยวนี้นะมาครับเบอร์ที่กองเลขาจะได้แจกบัตรแจกเบอร์ตะกี้อาจารย์ท่านพระครูวรธรรมาภิรามท่านเจ้าคณะตำบลเปิ้นว่าเดี๋ยวประกาศนะฮะเดี๋ยวประกาศศรัทธาญาติโยมเอาเนาะสำหรับเก้าอี้สีน้ำตาลบริเวณมณฑลพิธีศาลานี่เป็นที่นั่งของพระเนรว่ะ อีแม่จะต้องลุกไปนั่งที่ตั้งนอกแถมแล้วนะเอาสลากโจกมาแถม1 เส้นเอาจัดโยมที่เอาสลากที่บ่เอาเบอร์นะถ้าตานเข้าพระธาตุนี่มันต้องเอาเบอร์แล้วเอาไปเกณฑ์ด้วยตัวเองผ่าธนาเอาขออยู่ดีมีสุขบุญบารมีของครูบาเจ้าทั้งสองนั้นนะปกปักรักษา
ให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีเทวบุตรเทวดา โปรยปลายข้อต่อดอกไม้เป็นฝนหาแก้วจุ่มเนื้อเย็นใจเก้าอี้มีตั้งหลังมีที่นั่งกันด้วยเก้าอี้มีตั้งหลังนะเอาออกมานั่งได้นะเพราะว่าเก้าอี้สีน้ำตาลทุกตัวจะเป็นที่นั่งเจริญพรมาเลยต้นโจกมาที่ท่านเลขาป่าเมี่ยงได้เลยนะ มาได้เลยเนาะสายตาน้ำจิตน้ำใจพี่น้องศรัทธาที่จะฮับก๋วยเตี๋ยววันนี้ในเมตตาธรรมจากพระครูโสพลกิตินิวิทย์นะท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอเปิ้นเอามาแล้วก็โยมอ้อมรอยแถมจำนวนเป็น1,500 ถ้วยด้วยกันนะโยมอ้อมได้นะอันนี้พระจนนะเจ้าเนอศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายน้ำเนี่ยช่วยแม่ครูด้วยเนอะแม่ครูช่วยยกน้ำกันที่เปิ้นตันน้ำแล้วนี่เอาไปไว้ที่ใกล้ๆกับทางงานถังน้ำนะถังน้ำสีฟ้าที่เปิ้นได้เอาตั้งนั่นนะโยมถ้าหากว่าเฮาตานออกนี่นะใส่ขานเส้นขานสูมมาใส่ขานแก้วตัง3แล้วก็เฮาก็เอาจ่อมในหีบแต่กี้แม่เปิ้นฝากมาจ่อมในหีบเลยแม่เนี่ยนะจะเป็นกองทุนสี2 เมืองกันต่อไปเพราะว่ารายจ่ายจะมีทุกเดือนค่าน้ำค่าไฟนะของสถานที่นี่บัจจัยวัดนะโยมเนอะโปรดเข้าใจว่าบัจจัยวัดและบ่มีศรัทธาด้วยนะศรัทธารวมโดยการถึงหมู่เนี่ยนะ ที่เราได้ไปได้แปลงกันเนี่ยนะรวมระยะเวลา 2-3 ปีนะมีอย่างไรใจกวานได้อะกวานได้นะใส่กวานได้นะกวานใส่ขึ้นลิฟต์มาเลยใส่กวานขึ้นมาเลยนะยะทาวาริวะหาภูลาภริภูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเพทานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาบัตนีหมายมีคณะสัทธาวัดนิวาสไพรสนกิวแลทุ่งยาวในอำเภอโดยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้ตกแต่งน้อมนำยังต้นสลากต้นหนึ่งน้อมนำมาถวายเป็นทานที่พระธาตุศรีสมเมืองในวันนี้นั่นเพื่อว่าจะอุทิศกุศลบุญทานไปหาเทวบุตรเทวดาและเสวยไปนาโคอัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกาผู้มีฤทธิ์เก่งกาจงมาจดเอาลายไม่เอาจื่อเจ้าเก่าเงามูลศรัทธาวัดนิวาสไพรสนนาพี่น้องเมืองฝั่งเนาะเอาของตานขึ้นมาเนาะหลับเงินหลับตอนนี้พอจิตอาสาเปิ้นมีปัจจัยมาโดยคนเดียวเอาของขึ้นกวนประซักรบกวนไปตีอันกวนลูกคุณกำเอาของขึ้นนั้นกวนให้เปิ้นกำในวันนี้นั่นจุงจักมีสัแล้วก็ประพันธ์เขาพี่น้องเขาติดลูกอันวัดเหล่ามณฑาทิพย์มาท่านอาจารย์วันใหม่ขอกำลังจิมเนอะของคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วขึ้นไปพุ่นเลยโนจัตตารุธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเนอะมหาอุบาสกที่มาช่วยกันปกล่างสร้างแปลงเนาะผู้เป็นเจ้าภาพใหญ่ในการที่สร้างพระธาตุศรี2 เมืองศรัทธาญาติโยมได้มาถึงแล้วเนอะไอ้ป้อช่วยเปิ้นเอาของพี่น้องเมืองฝั่งเอาของขึ้นกว้านกันแล้วเอาขึ้นมานี่เปิ้นอยู่ตั้งลมเปิ้นมีปัจจัยคนเดียวเปิ้นลูกเมืองฝั่งมาเอาของโฮงตานมาหลายหมู่ปัจจัยเฮาเนอะอันขอกำลังปัจจัยที่บาแปลงแห่งนักช่วยกันพอกำบ่เดียวมีเก้าอี้อยู่ที่หน้าห้องน้ำห้องน้ำพระสงฆ์เนอะอีปอยอีแม่ถ้าเก้าอี้บ่มีนั่งไปเฮือหมู่ปัจจัยเขาไปเอาเก้าอี้ตรงนั้นมาเลยเอาอย่างมาเก้าอี้อยู่ที่อันหน้าห้องน้ำพระสงฆ์เนอะด้านตังเวียงป่าเป้านี้นะเก้าอี้ตรงนั้นมีเนอะส่วนเก้าอี้ที่อยู่ตั้งหน้าเนอะอีพ่ออีแม่ทั้งหลายตรงนี้นี่พระเน้นจะนั่งเนอะด้านตังนี้ตังอย่างก็ตกลงตังวันออก
ตั้งหนึ่ง ตั้งนี้ของพระเนนจะนั่งศรัทธาญาติโยมขอรบกวนเนอะอีแม่อีแม่ขอรบกวนอย่างอีแม่ยากะอ๋อยาแม่อมนวันเล้ากุลมาถึงแล้วยังอยู่ตั้งใดมีคนมาเสาะหาเพื่อนนี้แล้วก็ฮะโอ้หลวงพ่อลองจังหวัดเนอะยะทาวาริวะหาภูลาภริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธาบัดนี้หมายมีคุณแม่ฟองจันคิวแก้วพร้อมด้วยลูกหลานบริษัทเพชรอินทรีย์ฐานสปอร์ตจำกัดบริษัทเคมระฐานสปอร์ตจำกัดได้ตกแต่งน้อมนำมายังต้นสลากพัดน้อมมาถวายเป็นทานและคุณกัลยาทิพยารัตน์รวมทำบุญวันเกิดเพื่อว่าจะอุทิศกุศลบุญทานไปหายังบรรพบุรุษและคุณนนท์นงลักกิ่วแก้วดวงวิญญาณของพ่อนานขันแม่ดวงพากิ่วแก้วคุณนงลักกิ่วแก้วผู้ถึงอนิจจกรรมไปสู่ปรโลกไปนาหากแม่นบดวงวิญญาณที่เอ่ยนามมานี้ได้วางอารมณ์อะไรไปบ่จางได้ตกวางของข้างอบายตายเป็นเพนี่เป็นเพศทุกขเวทเวทนาขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกาผู้มีฤทธิ์เก่งกาจงได้นำเอากุศลผลบุญทานเครื่องไตยทานไปปรากฏเจ้าชื่อต่อหน้าดวงวิญญาณของพ่อใจแม่ปันนาตาจุมปาพ่อนานขันแม่ดวงพากิ่วแก้วคุณนงลักกิ่วแก้วไปถึงยามเจ้าหือได้เป็นเขานำเขางายยามควายหือเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้ายามลาหือเป็นเขาทิพน้ำทิพหือได้กินหือได้พวกหัวดวงวิญญาณได้เสวยกุศลผลบุญตาในวันนี้แล้วข้อจงมาปกปักรักษาอย่างคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วผมได้ลูกเต่าหลานเลนตั้งหลายคือประกอบไปด้วยกายสุขสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเทพวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุเนอศรัทธาญาติโยมตอนนี้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระโพธิลังสีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เนาะเอาจากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดได้เดินทางมาถึงแล้วเนอศรัทธาครูบาอาจารย์ได้เข้าไว้สากันเนาะตอนนี้เนอศรัทธาอันพี่น้องปัจจัยเฮาที่บาแปลงแห่งนักอันลงทานที่เป็นมาจากเวียงป่าเป้าตอนนี้อยู่ตั้งลุ่มขึ้นมาบ่ได้ตอนนี้ขอกำลังไปช่วยเอาอันขึ้นกว้านหรือว่าบางส่วนที่สามารถช่วยกันอุ้มขึ้นมาได้ช่วยกันกำเนอะตะกี้ปอพันเนาะปอพันปอน้องจากอันเหล่ามนทาที่ไปช่วยอยู่เนอะสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังที่ประจักษ์ปัจจัยที่ฟังเสียงประกาศตรงนี้พอจะช่วยกันได้ขอเมตตาไปช่วยตั้งหงทานกำเนอะที่เป็นมาถึงตั้งลุ่มขึ้นมาบ่ได้ก็จะช่วยกันยกขึ้นใส่กว้านนำใส่ลอกเปิ่นจะขับขึ้นมาเนี่ยส่วนศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลายนะก็ไปจับจองหาที่นั่งพ่อบุญทันแม่ลาก็ได้มาแล้วพี่น้องวังเหนือของเฮาบ้านแม่พริกนะวังเหนือพ่อบุญทันยมแม่ลาบ่ได้ปะกันเมินเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีการมีงานทางนี้ถวายความเคารพครูบาอาจารย์หลวงพ่อมานิษฐาวโรมาถึงแล้วเนาะแต่เจ้านี่ลูกควายน้อยมาควายป้อขอรบก่อนเนอะคนเฒ่าคนแก่ก็ได้ประจับประจายนี่ยังบาแปลงแห่งหลายช่วยหงตานกำเตะเนาะหงตานเพิ่นมาถึงตั้งลุ่มขึ้นมาตั้งบนบ่ได้เพราะว่า
มันจะต้องยกขึ้นก้อนก่อนแล้วก็ถึงจะเอาขึ้นมาได้เนาะโอ้เจริญพรโยมแม่มาถึงแล้วพี่น้องบันสีหมวดเก้าวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวัฒนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังศรัทธาเนอแล้วก็ตอนนี้สำหรับตีนั่งเก้าอี้เนอศรัทธาทั้งหลายเก้าอี้อยู่ตีหน้าห้องน้ำของพระสงฆ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอรบกวนศรัทธาที่เข้าห้องน้ำนะห้องน้ำฝั่งตังเวียงป่าเป้านี้เป็นห้องน้ำสำหรับพระสงฆ์เนอะเปิ้นจะเขียนป้ายติดหันห้องน้ำพระสงฆ์ตะกี้เปิดไปปะใส่คนเฒ่าโอ้หลายลุเห็นแล้วห้องน้ำของสุภาพสตรีของปัจจัยของคารวะญาติโยมจะอยู่ตังเจียงใหม่เนอะตังฝั่งพุทธมอบให้หมดเลยโอ้สาธุอีแม่จะปักอยู่แหละเอาปักเลยอันนี้มาหอมที่ปักมีแล้วมาหอมเดี๋ยวจะเอาเหลือนี้จะเอาไปลำปาง ลำปางมีผ้าป่าบ่อยเอาแล้วศรัทธาวันนี้เนอะจะตานาบุญอีปออีแม่ตั้งหลายที่เดินทางมาถึงที่นี่เนาะโอ้บรรยากาศตะกี้ฝนตกนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเทวดาเป็นโอกเป็นใจฝนก็คลายห่างเม็ดออกไปแล้วตอนนี้แสงสว่างเริ่มกลับมาศรัทธานาบุญอีปออีแม่จะได้สะดวกสบายในการมาจดเอาลายหมายเอาชื่อเนอสำหรับสลากโจกมีคนมาถามว่าสลากโจกเป็นอย่างไรท่านอาจารย์ของอีแม่เป็นสลากอะไรหยังสลากโจกนี่ก็คือสลากที่อีแม่มีต้นมียอดที่จะตานั้น 1,000 บาทนะเอามาเข้าเป็นสลากโจกมาแจ้งกับคณะกรรมการพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านั่งอยู่ที่นี่เนาะ3 รูป 3 องค์คอยจดลายหมายชื่อท่านแล้วก็จะได้แจ้งบอกว่าท่านได้เลขที่ต่อใดแล้วก็จะเอาสลากไปวางที่ไหนนี่คือสลากโจกเนอะหงตาลเนอะของแม่จิรพันธ์โมป้อแล้วของพี่น้องตังบันหุยงูในแม่จิรพันธ์โมป้ออยู่ตังปุ้นเนอะตังอันด้านตังหลายปุ้นนะมีชื่อติดฮันไปอ่านเลยไปอ่านเลยแล้วก็โต๊ะบปออย่างใดช่วยกันเอามาจัดมาเลี้ยงใดเนอะขอเมตตาจากตู้ปีวันใหม่จิมตู้ลุงแดงอยู่เต็มเนี้ยเนอะตู้ลุงแดงโอ้หมายเลขไผ่หาย105ไปทั้งปุ้นก้า105แล้ว109มันมี05ถึงไหน105ฮัลโหลตู้ลุงแดงฮัลโหลว่าตู้ลุงแดงฮัลโหลตู้ลุงแดงอธิบายละโยมแม่ของแม่อยู่ปุ้นหงตาลแม่มีปลายอยู่ฮั่นเจ้าลูกเวียดนามมั่มได้ผู้นี้ สาวเวียดนามสาธุอีแม่ไปหงตาลก่อนเนอะเอาจ่อยเปิ่นกำโอ้ปอซักขอบคุณเนอะยะทาวาริวะปอซักนี่ก็มาจากลำปางมาจ่อยเป็นขยมเนอะศรัทธาญาติโยมไปทางพุ่นเนอะหงตาลห้วยงูในไปทางพุ่นนี่แม่ไปทางลายของคุณกนกพิษชัยนาหงการคุณโยมกนกพิษชัยนาเนอะเอาไปทางพุ่นเลยเอาไปกันเนอะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนรเนอะเข้ามานั่งด้านในนี่นะครับเนอะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายศรัทธาเฮาตั้งทั้งหลายเส้นสลากน้อยเส้นสลากนี่นะไปลงติปุ้นเนอะติหัวห่างขั้นใดฝั่งเชียงใหม่ยกเว้นต้นสลากโจกเอามาติศาลาตั้งทั้งหลายที่จะเอาเส้นเอาอย่างน่ะไปดาต้นมันเรียบร้อยก่อนแปลงต้นปักยอดให้เรียบร้อยแล้วยุ่งมาเอาเส้นตะกี้นี่มาเอากระเส้นเขาถามสลากไว้ไหนอีแก้วกับเราเอาขึ้นรถบ้านมาเลยว่าปดโทธรรมโมสังโฆเอาเส้นก่อนละเอาเส้นสลากเอาต้นก่อนแล้วมาเอาเส้นอันนี้ห่วมตาลกระเบื้องวัดอย่างก็บรรพตสถิตบรรพตสถิตตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายสาธารณูปการก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงบริเวณงานละอีแม่เขาไปปักก่อนเนาะ
ปักคือเรียบร้อยก่อนซ่อหาที่นั่งที่เจ้าปักคือเรียบร้อยศรัทธาเอาต้นสลากตั้งหน้าเอาไปไว้ตั้งหลังเนาะเอาต้นสลากไปไว้ตั้งหลังก่อนตั้งหน้าอย่าตั้งของกินก่อนบึดถ้ากินเข้าแล้วก็ย้ายมาตั้งหน้าตอนนี้เอาต้นสลากไปไว้ตั้งหลังก่อนตากฝนจังวันเปียได้ไม่เสียเจอเนอร์เอาต้นสลากขอย้ายต้นสลากไว้ตั้งหลังตั้งหน้าจะเอาเป็นโรงทานที่สั่งอาจารย์มหาสมชาติไว้สั่งแม่ครูธนวันไว้อยู่ตั้งใต้ศาลาเพราะถ้ามาถามตนอื่นนี่โมโหละต้องสั่งตนใดไว้ไปถามตนนั้นประเด็นนี้มันกำลังยุ่งหยาบกันยังเปิ้นตานสลากโดยนางแก้วเจอเนอร์ตามอัธยาศัยนิมนต์ตุลุงครับก็ตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ได้มีสมณเมตตาหัววัดหัววาก็มาแล้วเนาะแต่ว่าจัดการหัววัดก็ขึ้นตำบลนึกแล้วตอนนี้ก็ศรัทธาพี่น้องตามเมืองฝางเวียงป่าเป้ามาแล้วมีเพียวจังฟ้อนบุญดู สำหรับญาติโยมจะไปลืมบัตรลืมเบอร์เด้อโอ้พ่ออาจารย์พ่อหนานนัชวินนัตวินเนาะตังเวียงป่าเป้าชมรมน้อยหนานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะตอนนี้ก็พี่น้องศรัทธาญาติโยมวันตกวันออกใต้หนเหนือไปหาที่นั่งนะจังฟ้อนนี่จังฟ้อนน้องลูกตั้งใดลูกโรงเรียนไหนปัจจันท่านพระครูปลัดนัทพงศ์นำจังฟ้อนเล็บมานี่นั่งพักก่อนนะนั่งพักก่อนหาปูลาปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยธามณิโชติระโสยธาบัดนี้หมายมีคณะสัทธาวัดบรรษาเจริญหมู่ที่16ตำบลเมจิดีอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายได้ตกแต่งน้อมนำมาอย่างต้นสลากพัดน้อมนำมาถวายเป็นตานเพื่อเป็นพุทธบูชาพระธาตุเจ้าศรีสองเมืองในวันนี้นั่นจุงจักมีขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกขาผู้มีฤทธิ์เก่งกาจุงมาจดเอาลายไม้เอาชื่อเจ้าเก่าเงามูลศรัทธาคือนักคณะสถาบันสาเจริญหมู่ที่16ไว้ในหลับเงินหลับคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำอย่าหือไหลไปไหนตกไฟให้ได้ไม่ด้วยอานิสงส์แห่งการมาถวายสลากพัดนาที่พระธาตุศรีสองเมืองในวันนี้นั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทานาสีริสนิจังบุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุก็เดี๋ยวจะจัดทำไมเนาะเดี๋ยวแม่ครูพระเจ้าจังฟ้อนที่นี่นะเพราะสถานที่มันคับแคบหน่อยเป็นการต้อนรับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะก็คุณโยมคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วนี่ประธานในการคิดสร้างข้างแปลงเจ้าภาพใหญ่ของเราตัวเองนะฮะเดี๋ยวจัดสถานที่นี้ก่อนเนาะปรับปรุงสถานที่นี้ก่อนวันนี้ได้รับเกียรติจากคณะครูและก็ท่านเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตัวเองนะเอาจังฟ้อนมาญาติโยมไผ่ที่เป็นเจ้าภาพสลากโจกมาครับฮับเบอร์ด้วยฮับบัตรฮับเบอร์ที่กองเลขาอันนี้อย่างอาจารย์มหาสมชาติเอาซองไป เปิ้นหอมซองท่านมหาสมชาติที่ฮับตานก็ได้ครับ ซองมาเรื่อยๆพระศิวลีเดินดงเอาสลากโจกมาที่โยมเนอะสลากโจกมาครับเบอร์ที่นี่เลยนะที่กองเลขาป่าเมี่ยงแม่ฟองปงดอนมาแล้วหาที่อันนั้นตะเกณฑ์นั้นพระธาตุเลยเนาะเกณฑ์พระธาตุเลยดังก่อนนี่พี่ดังก่อนกระเดียวท่านพระครูบวรทาวาริวะพระครูบวรนี่หมดเลยครับใส่ซีดีได้หรอรังเอวะเมวะใส่เฮดได้เพตานาง
อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาบัดนี้หมายมีคณะสถาบันอุโมงค์ตำบลอุโมงค์จังหวัดละพูนพร้อมโดยกับบ้านปากกองสารพีได้ตกแต่งน้อมนำมายังต้นสลากพัดน้อมมาถวายเป็นทานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาที่พระธาตุเจ้าสีสองเมืองในวันนี้ก็ขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกาเทวบุตรเทวตาที่หักสมรักษาโดยนางแก้วที่นี่จงมาจดเอาลายไม้เอาชื่อเจ้าเก่าเงามูลสถาคณะสถาบันอุโมงค์จังหวัดละพูนไว้ในหลาบเงินหลาบคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำอย่าหือไหลไปในตกไฟได้ไม่โดยอานิสงส์แห่งการถวายสลากพัดในวันนี้นั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คาอยู่คู่ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายิโดชตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุตอนนี้ได้รับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ขอโทษครับเชียงใหม่ไปเปลี่ยนจังหวัดไปแล้วอันนี้โหวัดกันนี่โหวัดนะเอานิมนต์ขึ้นตำบลเลยนะครับเนาะอีแม่เขาเฮ้อพระคุณเจ้าขึ้นไปก็พอก็ได้เนาะเพราะว่าตำบลมันคับแคบหน่อยนะยะทาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณราโสยธามณิโชติราโสยธาวัดนี้ไม่มีคณะสถาวัดโพทองเจริญอำเภอดอยสะเก็ดเป็นเก้าเดตกแต่งน้อมนำมายังเขาตอกดอกไม้ลำเตียนต้นทยตาลต้นสลากพัดน้อมมาถวายเป็นทานเนื่องในงานสลากพัดพระธาตุเจ้าสีของเมืองในวันนี้นะขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกาเทวบุตรเทวดาอินพรหมทั้งหลายที่หักสมหักษาพระธาตุเจ้าสีสองเมืองและโดยนางแก้วที่นี้จุงมาจดเอาลายไม้เอาชื่อเจ้าเก่าเงามูลสถาวัดโพทองเจริญไว้ในหลับเงินหลับคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำอย่าหื้อไหลไปไหนตกไฟให้ได้ไม่ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายสลากพัดพระธาตุเจ้าสีสองเมืองในวันนี้นั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คาอยู่โกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลังต่อไปทางคณะจ้างฟ้อนจะฟ้อนต้อนรับสไตล์กรรมเนาะฟ้อนเล็บถวายฟ้อนเล็บต้นเส้นลำปางเนาะถ้าพร้อมแล้วฟ้อนเลยโวยๆหน่อยฟ้อนโวยๆกัน ไปตามจังหวะเนาะแล้วพี่น้องที่เดินทางมาก็สำหรับที่ลืมมาได้ก็คือเบอร์เนอะไปหาเบอร์ที่ครูบา40,000ก่อนถ้าเบอร์สลากโจกเกินปันขึ้นไปมาหาเบอร์ที่กองเลขาป่าเมี่ยงมาครับที่เลยเอาพร้อมเนาะจ้างฟ้อนเดี๋ยวรอเพลงก่อนศรัทธาที่จะเอาเบอร์นะแล้วมีที่วางถ้าว่าได้เบอร์จากครูบา40,000แล้วก็นั่งไปตามเบอร์เนอะจะว่านั่งไปเลยไหนไหมนั่งไปตามเบอร์เนอะเดี๋ยวภาวาริวหาปุราปริเพิ่มใจอันนี้เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะราโสยธามณิโชติละโสยธาอิมินาสลากพันนานังไม่มีโพนันหมอทวัตอาเลียลาแม่ชวนชมสุยฟูได้ตกแต่งน้อมนำมายังต้นสลากพัดต้นหนึ่ง
และสำนักสงฆ์พัฒนามงคลหนองน้ำแดงตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อว่าจักป้อนานหมอจะอุทิศกุศลบุญตานไปหาเทวบุตรเทวดาพ่อพัดเมลาผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกภายนานั่นจุกจักนี้พ่อพัดเมลาหากเป็นว่าดวงวิญญาณพ่อพัดเมลาที่ได้วางอารมณ์อะไรไปบ่จางได้ตกวางคงข้าอับายตายเป็นเพนี่เป็นเพศตุกเวทเวตนาโคอัญเชิญเหล่าเตมเหสิกาจุงมาจดเอาหลายไม้เอาชื่อเจ้าเกาเงาบุรสธาปนานทวัตเลียลาแม่ชนชมไว้ในหลับเงินหลับคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำอย่าหื้อไหลเป็นได้ตกไฟหื้อได้ไม่ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายทวะทานสละกพัดในวันนี้นั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขที่คายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุขณะนี้เวลา9 นาฬิกากับ58 นาทีเป็นเวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ฟังพระธรรมเทศนาทำอานิสงส์สลากภัตตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ที่จะรับรองหัววัดขอท่านพระครูชลทานพิทักษ์กับท่านพระครูวัดห้องโกช่วยเป็นธุระหับหัววัดตั้งลุ่มกรรมนะครับตอนนี้ขอให้ระงับการหับหัววัดตั้งบนนี้ไว้ก่อนส่วนจังฟ้อนตะกี้ได้ประสานเวลาไว้ว่าใช้เวลาฟ้อน8 นาทีก็ช่วงบ่ายยังพอมีเวลาแถมนักโยมศรัทธากำลังขึ้นมาก็เดี๋ยวถ้าเตะแล้วก็ฟ้อนเต็มที่คนกำลังมาหลายตามกำหนดการนั้นเราจะทำพิธีเวลา10 โมงตอนนี้ขอท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้เป็นเจ้าปอนอยู่ตั้งรุ่มก่อนนะครับขอนิมนต์นะครับพุทธปูชาธรรมปูชาที่พระธาตุเจ้าสี2 เมืองในวันนี้ขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกาจุงมาจดเอาลายไม่เอาชื่อเจ้าเกาเงามูลสถาวัดกิวตำวัดแม่ตอนอำเภอดอยสะเก็ดและสภาวัฒนธรรมตำบลปางงิ้วชมรมกำนันตำบลปางผู้ใหญ่บ้านตำบลปางงิ้วไว้ในหลับเงินหลับคำสนำจำชื่อไว้ตกน้ำอย่าหื้อไหลไปในตกไฟได้ไม่ด้วยอานิสงส์แห่งการร่วมถวายทานสลากภัตติพระธาตุเจ้าสี2 เมืองในวันนี้นั่นจุกจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขจารย์อำเภอดอยสะเก็ดเกียมตัวเนอะขึ้นมาตั้งบนนี่จะได้ไหวพระนำสมทานศีลปุจจารมกนายกตอนนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนปุจจาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลแล้วก็ฟังเทศในช่วงเจ้าช่วงบ่ายก็จะมีแถมขั้นตอนหนึ่งซึ่งช่วงเจ้านี้ก็จะมีการเทศแล้วก็สุมาโคตานเวนตานไปก่อนช่วงบ่ายเวลา 13 นาฬิกาถึงจะได้กล่าวคำถวายและตานสลากเด้อศรัทธารับทราบตามนี้ตอนนี้หัววัดก็ขอให้ระงับก่อนนะครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านครูบา40,000ช่วยเป็นธุระตั้งหัววัดตั้งลุ่มกรรมนะครับจะเริ่มพิธีแล้วนะครับหัววัดหัววาก็เอาที่ขั้นใดนี่ก็ได้นะครับ
ลูกหลานจ้างฟ้อนก็เข้าตีเข้าตางก่อนเนอะลูกเนอะวัดดอนจันทร์เอาไว้ฟ้อนตอนเทศแล้วตัวตั้งดีฟ้อนตอนเทศแล้วก่อนอิชิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยถามณิโชติราโสยถาบัดนี้หมายมีพ่อนานทวัดเลียละพ่อนานทวัดเลียอาราเมชนสมสุยาฟูคณะศรัทธาบ้านป่าจันนายสมเพชรนางจันมณีจักแก้วคณะศรัทธาบ้านป่าห้วยขุนพระคณะศรัทธาวัดพระครูสถิตศรีระคุณวัดชัยพฤกษ์มาพฤกษาวาดสันต้นแหนและคณะศรัทธาวัดสันขีเล็กอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายต่างคนได้ตกแต่งน้อมนำมายังต้นสลากพัดน้อมมาถวายเป็นทานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในบวรพระพุทธศาสนาเพื่อถวายไว้กับพระธาตุเจ้าศรีสองเมืองในวันนี้ขออัญเชิญเหล่าเทพมเหสิกขาเทวบุตรเทวดาตั้งหลายจุงมาจดเอาลายไม้เอาเจือเจ้าคณะศรัทธาวัดป่าจันทร์ปอนนานสามเณรองค์เทศนิมนต์ขึ้นมาตั้งบนศาลาเนอะสามเณรสุรดิษฐ์เหล่าพรสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมโรงเรียนวัดป่างิ้วนิมนต์ขึ้นมาตั้งบนจะได้เป็นองค์เทศณเวลานี้นิมนต์สามเณรแห่งการถวายทานสลากพัดในวันนี้นั่นจุกจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเทภวันตรายโยตุเกที่คายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังบุทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุอันนี้เป็นชุดสุดท้ายสำหรับหัววัดเนอะขอบคุณอนุโมทนาหัววัดหัววาที่เอาต้นขวดตาลมากินมาทานห่วมกันตอนนี้ขอญาติโยมทั้งหลายได้นั่งประจำที่ไปเอาเส้นกับไปเนอะมาเป็นหยังมันม่วนอย่างการตานสลากเนี่ยตานสลากมันม่วนอย่างอีกกินตานทำบุญเป็นบุญเป็นกุศลเนอะตั้งอกตั้งใจจะได้ฟังธรรมแล้วเนอะญาติโยมเนอะนิมนต์องค์เทศนะครับสามเณรองค์เทศนิมนต์นะครับได้เวลาแล้วจะได้ฟังธรรมอานิสงส์สลากภัตญาติโยมก็ประจำที่ตอนนี้อากาศก็เป็นใจเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมต้อมจิตต้อมใจก็ญาติโยมที่นั่งใกล้องค์พระธาตุเจดีย์ก็พอไปที่องค์พระธาตุเจดีย์เราจะได้ต้อมจิตต้อมใจช่วงที่รอองค์เทศแล้วก็รอปุจจานปุจจานก็ยังมาเตื้อองค์เทศก็ยังมาเตื้อเนอะรถถ้าจะติดตอนนี้เฮือศรัทธาเฮาเฮือศรัทธาเฮาได้สวดอิติปิโสอย่างอื่นเฮาก็มีธุระอย่างเฮาก็บ่ต้องอู้จาอย่างกันเตื้อก่อนที่เฮาจะเริ่มพิธีนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเนอะจะได้ฟังธรรมแล้วอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะปันโนสุขันโตโลกวินโทอนุตตโรปุริสัทธรรมสารติสัทธามโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาศรัทธาบดังก็บเตธรรมเนอะสวดช่วยกัน
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสัทธามสาลันติสัตตาวามนุสานังพุทโธภคะวันติอังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสัทธามสาลันติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคะวาติอิติปิโสโอสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสัทธามสาอันไหนฮะเนาะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาลันนาสัมปันโนสุขโตโลกวิโตโนตตโลปุริสัทธามสาลันติสัทธาโทภคะวันติอนุโมทนาจับเวลาพอดีต่อไปนี้ก็จะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยศรัทธาเขาทั้งหลายตั้งใจประนมมือเนอะในนามคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงขอเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ครับรัตตาเฮาตั้งใจประนมมือเนอะกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดวัดป่าผางกราบนิมนต์หลวงพ่อได้จุดธูปเทียนบูชาหน้ารูปหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงหลวงพ่อได้เมตตามาเป็นประธานในวันนี้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าในนามต่อแทนคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าได้จุดธูปเทียนปูจากุลหน้ารูปหล่อหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดป่าเงี้ยวขอกราบนิมนต์ครับพระนานนัชวินขึ้นมาบนนี่กำนะขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์เกี่ยวแก้วในนามคุณแม่จันฟองเกี่ยวแก้วโยมอุปถัมภ์ในการสร้างเจดีย์42 เมืองได้จุดเทียนปูจาธรรม1 เล่มที่หน้าพระประธานขอเจริญพรองค์เทศกำลังเดินทางมารอสักกรรมก็เพื่อเป็นการบังเอิญได้เสียเวลานิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคได้สุมาควตารขั้นเวลาไปก่อนขอนิมนต์ครับเอาท่านทั้งหลายไหว้พระด้วยกันก่อนเนาะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภคะวันอภิวาเทมิสวากขาโตธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรัคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงรัคณาทายา
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินดาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขาติงยันติสิเรนะโภคะสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสสมาสิรังวิโสทะเยศรัทธาที่มีสวยถ้าบ่มีกับปนมมือเนอะเราจะใจสวยนั่นน่ะเป็นเครื่องสุมาสักการะสุมาครัวกินครัวตานของเราทั้งหลายช่วงที่ท่านพระโคชลทานพิทักษ์นี่กล่าวกรรมสุมาครัวตานญาติโยมกับปนมมือตั้งใจไผ่มีสวยก็กรรมสวยไหวอย่างตั้งใจเนอะโดยเจตนาการกินการทานในวันนี้
ขอนิมนต์ครับนิมนต์ครับตอนนี้องค์เตศติดภารกิจอยู่ก็จะสุมาควตานโอกาสเวนตานไปก่อนเนาะวันตามิสาธุโอกาสสังฆาเดสัมปัญญังเครื่องควตานหลายหลากพร้อมทุกภาคนานนาหลายสิ่งบัดนี้เจ้าเก้าเงาปัฏฐามมูลาศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระคุณนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเปาพร้อมกับโดยภิกษุสงฆ์องค์เนนเจ้าวัดวาอารามต่างๆถึง2 อำเภอและมูลศรัทธานายอำเภอเวียงป่าเปานายอำเภอดอยสะเก็ดพร้อมกับโดยญาติกาสัมพันธวงศาจู้ผู้จู้คนก็จักได้เคาะคอนขิงสละสวะสว่างวางไว้เฮือเป็นอุตตมตานอันพาเสดหมดใสอันเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้คาตั้งหลายหากได้ห่างแต่งดาคงควายตกแต่งแปลงยางไตยะวัตถุขวตานตั้งหลายมวลมากหลอนว่าผู้คาตั้งหลายได้สลั่งปั้งปาดโดยความประมาทโดยกายะเจนโตสาบุพาภาคาเจตนามุนจนะเจตนาอัปปลาภาคาเจตนากระทำสิ่งใดหลอนบ่จอบอันใดปากตานตอบผิดเถียงกันได้จ้าเดือดนันคิวโคดผู้คาตั้งหลายก็กลัวเป็นโทษแก่ของตานแถมประการหนึ่งนั่นนาหลอนว่าผู้คาตั้งหลายได้นำมายังเครื่องกินขวตานตั้งหลายน้อยใหญ่บดใดสวยล่างขัดสีตกปัทวีแก้มฝุ่นเกือกมุกมุ่นผ้าสุธาอันหนึ่งนั่นนาผู้คาตั้งหลายหากได้ห่างดาคงควายตกแต่งแปลงยังสับปะเยื่องเครื่องขวตานตั้งหลายมวนฝูงนี้หลอนว่าได้กินเสียก่อนแล้วหือตานเมื่อยามลูนบดใดปองปุ้นไว้เป็นส่วนมือรีบด่วนยุบเอาอันใดดังอันก็ดีศรัทธาผู้คาตั้งหลายก็กลัวแต่ผิดอันโบราณแห่งนักปราชญ์อันนักปราชญ์เจ้าผู้ล่วงแล้วเป็นมายังเจตนา3 สิ่งอย่าได้กากาดก้อยลิงชิบหายยังสัพพะวัตถุตานตั้งหลายเป็นอันมวลมากผู้คาตั้งหลายหากได้สั่งวิภาคไว้เฮือมวลมากสัพพะวัตถุตานตั้งหลายมวลฝูงนี้อันหนึ่งหลอนผู้คาตั้งหลายได้ประมาทประมาทในสัพพะเยื่องเครื่องขวตานตั้งหลายฝูงดีแล้วหากได้ผิดโดยกายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3ในตอนทั้ง3และอิริยาปาทะทั้ง4หู้แจ้งทีได้กระทำบ่หู้แจ้งทีได้กระทำหลอนว่าผู้คาตั้งหลายประมาทประมาทโดยอิริยาบถโดยภาการสันได้ดังอันก็ดีผู้คาตั้งหลายจิ้งขอสมมากาละวะยังเครื่องวิเศษนาตานเจ้าโดยบุภาปะพระจันจนะดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนน้ำอบน้ำหอมน้ำข้าวมินสมปล่อยตั้งหลายมวลผูงนี้เลี้ยวคอจุ้งขมาปันนาโตดขออย่าได้เป็นปาปะกรรมและนิวรณธรรมกรรมอันจักหามเสียยังโหนต่างอันขึ้นไปสู่เมืองฟ้าและเนรปานแก่ศรัทธาผู้คาตั้งหลายสักเยื่องสักประการนั้นจุงจักมีโดยดังผู้คาได้ยังเสวยอันนี้สังสะตาลายสีกว้างขวางแล้วขอเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย
กั้มจูผู้คาทั้งหลายไปจุภาวะญาติตลาดต่อเต้าเข้าสู่เวียงแก้วยอดมหาเดลปานอันบ่หูตายบ่หูเกิดอันเป็นทรัพย์ที่พาเสดกว่าเวียงตั้งมวลนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกายะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันจิตจโตสังอาสันจิตจโตสังอาติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปันนาโตสังปมาตะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุรานันตุเทวาพมมาญะมะราชากัปปราธรณีจักขุตาสิริมาพิธานาอาวาสาลคาภูภากาลาตะสมาตุเมหิอนุโมตมานาพ้นโตเตวะสังขโยดุกาลาเตปกนาเจ้าทั้งหลายมวลหมู่อันตังทอยน่าอยู่วิมานสุรานันตุจุ่งจักฟังเสียงสารผู้คาจักเป่าปวัติกล่าวของตานยังเทวดาอันรักษายังกาญขันธสันดานแห่งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้คาทั้งหลายจุภูอนักษายังเกหะกู้ย่าวเรือนอนักษายังแม่น้ำฝ่ายเมืองฝูงอันลักเย็นเมืองโขงเขตห้องพับแผ่นต้องจุอนาอันรักษายังวัดวาศาสนาเสียงจุติอันรักษายังมอนพระเจ้าสีสองเมืองตีนี่เป็นเก้าเป็นประธานตังภูมิเทวดาจื่นเจียงคานใสสะอาดปัปปตาลูกขจาดสายสินทุวหาลกมณีเจิญติบเทพจุงมาน้อมนิ้วเนตรอนุโมทนาซึ่งวาระขีญาตานันมูลศรัทธาภูคาทั้งหลายอันจักได้หือตานและสักการะปูจาในตีคากาละบัดนี้ยามนี้นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีโยสันนิสิโนวลาโพธิมูเลมาลังสะเสนางมานติงวิจโยสัมโพธิมาการจริงว่าอนันตัญญาโนโยโลกุตโมตังปานามามิพุทธังอาตังกิโกอริยะปัทโธจนานังโมคปเวสายะอุจุกรรมโกสันติกโรปนิยานิโกตังปันนามามิธรรมังสังโฆวิสุทโธวลาตะคินโยสันตินตัดโยสัพพะมาลาปโนคุเนเนเกหิสมิติปัตโตอะนาสโวตังปนามามิสังฆังสาธุโอกาสะสิริวิสุทธมกุตาปวโรโสสดมพระบรมพุทธาตะไรรัตนาผ่านเพลวปะเกียวเจ้าทั้งสามประการในตีคากาลบัดนี้ก็เป็นวันปูจุปาตะรักขณาพิรุบาทศาสนาโกดมบรมติโรกาจารย์ยังคงกี่บานสะเตืองเลืองเลือเพื่อได้กระทำยังตาหน้าปาลมีศีลปาลมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปจุภาวะจาดใจตลาบใดวายนาเข้าสู่จุจอดลอดถึงยังโลกิยาสุขโลกุตละสุขมีพระนิพพานเป็นเขตเหตุนั่นอาจจะในวันนี้ก็เป็นฤดูเดือน12เหนือออก2ค่ำค่ำบัดใดวันเสาร์ที่16กันยายนพุทธศักราชได้2566ปีกาเมาเป็นเขตเหตุอาจจะในวันนี้หมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อตันพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเปาหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดพร้อมกับโดยภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุวัดวาอารามและมูลศรัทธาอันมีตัน
สียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมท่านบารมีสีขาวคลื่นคันนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเปาหลวงพ่อพระครูมงคลศีลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดพร้อมกับโดยภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุวัดวาอารามและมูลศรัทธาอันมีตันผู้ตนใดก็ปากันเอาไปเกณฑ์เจ้าภิกขุตนนั่นว่าสันนี่แต่ดีหลีบัดนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาบูชาทั้งหลายได้มากระทำปั้มเปงยังปารมีทำแล้วก็ขอแผ่บุญกุศลทั้งหลายมวลผูงนี้ไปหลอดไปถึงเติงดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7อดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเปาวาสนีแต่ดีหลีแล้วก็ขอแผ่กุศลส่วนบุญถึงแก่เทวบุตรเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายพญาทัพป่าประคอทั้ง8อันเตียวพัดแวดไปมาในตัวตัดสา12ราศีว่าสันนี่แต่ดีหลี โยกาวัจลาปันติตานักผัดเจ้าทั้งหลายได้กระทำมังกรกรรมได้สักการะปูจาอย่างพระเกี่ยวเจ้าทั้ง3ประการได้เสวยอย่างอานิสังสะเวสันตลาลอยสีมากน้อยโดยประการฉันได้ดังอันก็ดีก็ขอเฮอสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาบูชาทั้งหลายได้เสวยอย่างในสังสะเวสันตลาลอยสีเสมอดังโยกาวัจลาปันติตานักผัดเจ้าอย่าได้กาดได้กานั่นจุงจักมีเตียงเต้ดีหลีนะโมวิสุทธังติภเวโลกะนาทังสวาคาตังพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะทักขินาระหังติภาเวพินนาตังกาเยนะวาจามนัสสาสัพปังโตสังขมันตุโนบัดนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไข่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้สุมาขวตาลเวนตาลเป็นตีเรียบร้อยตอนนี้ไปก็จะได้ฟังเทศน์นะศรัทธาที่กำสวยกำดอกเป็นเครื่องหมายสักการะเป็นเครื่องสุมาขวตาลก็เอาสวยนั่นเสียบไว้ที่ขวตาลเสียบไว้ที่ต้นสลาก
แล้วก็ตั้งใจฟังเทศน์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะสามเณรที่จะได้เทศน์ธรรมในวันนี้คือสามเณรสุรดิษฐ์เหล่าพรสำนักเรียนโรงเรียนวัดป่างิ้วได้เดินทางมาถึงแล้วก็จะได้เทศน์ธรรมท่านพระโคชลทานฟังไปเตื้อนี่แห่มพระเนกอาราธนาธรรม อเนกประสงค์ได้นี่แถมยังนิมนต์ครับศรัทธาฟังธรรมเนอนิปปานังเยนะกาลังลัมมังเยนะกาลาไสยังปันติโตตังโนมะกังอุติสิตุงธรรมังธรรมะมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโลมะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอกสมิงสมัยเยสัตตาเจตวันเนวิหารันโตจันตปทุมมังอาราภกเทสิสัทธโวดุราสาปุริสัตทั้งหลายอันมานั่งใหญ่เวทเฝ้าเพื่อกระทำเหล่าของบุญจากฮือเจือหนุนไปนาบ่ฮือถอยจ้าเสียในแปลงจิตใจใส่ผ่องแผ้วเอาตัวเข้าสู่ขวางแก้วอารามด้วยใจงามดำเลิศได้บังเกิดสัตตาตกแต่งดาไตยาทานมีอาหารล้ำบ่อน้อยตั้งก้อยอ้อยสีใสเอาใส่ในสองกล้วยสลากเพื่ออุทิศฝากทานไปหาฝูงญาติกามวลหมากอันตายราคาไปนานหลังพ่องจากอุทิศทานไปหน้าหวังเอาสวรรค์จันทร์ฟ้าและเนรปานว่าอันเอกังสามายังมีในกาลคาบหนึ่งปังเมื่อพังเอาไทยสัพปัญญูตนเป็นกูแก่โลกนำสัตว์ข้ามโอกาสงสารเหือถึงเวียงนิพพานเป็นที่แล้วพระตนแก้วสถิตสำราญอยู่ทรมานในป่าเจตวันนารามอันเป็นอารามแห่งนายอนาคตปินดิกัสสมหาเศรษฐีผู้มีศรัทธาดีแต่งสร้างถวายทานแก่ตนดงการตีไว้อันมีที่ไกลเวียงสาวัตถีพระมารว่ามี500 เจ็ดกาธนูในกาลยามนั้นพระสัพพัญญูตนเลิศแล้วก็เฉพาะซึ่งนางแก้วปทุมมาวดีเป็นอุบัติเหตุพระตนแก้วหนอสัตตาก็ประวัติเทศนายังธรรมด้วยมีแต่แลส่วนว่านางปทุมมาวดีหากมีเจตนาดีแต่งสร้างนางก็ได้หางยังกุศลเป็นต้นว่าได้เข้าและอาหารก็นางก็สาละเป็นตานก็มีเป็นอันมากนักถาบต่อเต้าถึงมังปัญจกันแล้วก็กาผันเอาตัวไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์เทวโลกเสวยสุขสดสำราญสมบัติการวิเศษก็เพราะเหตุนางปทุมมาวดีได้มีเจตนาสละเข้าของเป็นตานกับทั้งหมู่อาหารและน้ำในกาลเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทาราสัพพัญญูตัญญาณเป็นพระในโลกนี้วันนั้นนางจันตปทุมมาวดีก็ได้จุติจากภาคเมืองสวรรค์เทวโลกลงมาเกิดในเมืองปาราณสีนางก็สมฤทธิ์ดีด้วยเข้าของสมบัติน้องมากนักหนาถึงวัยอาการเกินใหญ่นางอายุได้16 ปีนางบุญมีก็มีใจ
นางบุญมีก็ได้เข้าน้ำโภชนะอาหารข้าพาจีวรเป็นทานแก่ภิกขุทั้งหลายมีประมาณว่าได้7 วันในกาลเมื่อนั้นเจ้าภิกขุทั้งหลายก็มานั่งยายเจียนจ่าถึงนางบุญเรืองจันตาปทุมมาวดีว่านางประกอบด้วยศรัทธาดูกราชาทั้งหลายให้สวนนางจันตาปทุมมาวดีนางก็มีใจใส่ศรัทธาในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้านางหนอเนาก็ให้ทานมาประมาณ7 วันก็มีแลตาในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายนางจันตาปทุมมาวดีนี้ใส่หากมีใจใส่ศรัทธาสารโภกาเป็นทานอันมาก็หากบ่มีในกาลบัดนี้ในกาลเมื่อก่อนหนึ่งนานางก็ได้กระทำบุญให้ทานอันมาก็หากมีนักแลตาในกาลยามนั้นส่วนอันว่าเจ้าภิกขุตนฉลาดก็ยกมือขึ้นไว้อาราธนาขอพระพุทธตนองค์อาจจงมีใจขาดเทศนายังอติตากวงแล้วฮือภากฏแด่เตออาทาสัตตาในกาลยามนั้นเราพระสัพพัญญูเจ้าจริงเทศนาชาติเก่านานมาแก่ภิกขุสังฆาทั้งหลายว่าอติเตกะเลภิกขเวปาราณสียังพมมาทัตโตนามาราชาธรรมเมนารัจจังกะเลสีดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายอันมานั่งย้ายแวดเฝ้าในอติตะเก่าเหิงนานยังมีพระบูบาลอาคาวเจอพญาพมมาตัดเทวราชาก็อยู่เสวยนงการใหญ่กว้างน้ำเก่าอ้างว่าเมืองพาราณสีเป็นมหาธานีเอกอ้างเหตุพระเจ้าจ้างอยู่เสวยเมืองตาวบนเรื่องปฏิบัติเจ้าประกอบด้วยราชธรรม10 ประการไม่ฟ้าสุขบานยิ่งโยดบ่มีเหตุโทษโปรยภัยกังวลนั้นได้บ่ถูกต้องเมืองแห่งหย่อซ้อยหาก็กะสุขกะเสมแหลมนาตาในกาลยามนั้นเรายังมีนางหนอเนาสมหญิงรูปเป่าพิงบทเศร้าชื่อนางหนอเนาจันทปทุมมาถ้ารงรูปโสภาบ่เศร้านางนั้นเล่าหากมีศรัทธาก็อยู่ในเมืองปาราณสีแคว้นกว้างนางนั้นอ้างหุ่มต่างๆถ้าไหวแก่หมู่ศิกขาบาลบ่เศร้านางหากถ้าไหวแก่หมู่เจ้าภิกขุสังฆาสังกายาวาเสียงเขาของเหมือนคำมากนักก็มีแลอาเทกาติวาสังยังมีในกาลวันหนึ่งใส่นางหนอไทยจันทปทุมมาก็มาพิจารณาในใจว่าอาจารย์ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันดีสีวิเศษข้าน้อยเนตรจักถวายทานยังสลากกาพัดและเขานำโภชนาอาหารกันเข้าสลากเป็นทานแก่หมู่ศิกขาบาลบ่เศร้าคือว่าหมู่เจ้าภิกขุสังฆารติยาในกลางคืนลุงแจ้งนางก็ตกแต่งตามดายังวัตถุนานามากพร้อมตกแต่งซ้ำดาดีก็ด้วยศรัทธามีแต่เก่านางหนอเนาแต่งดาการปริปุณนาพร้อมแล้วนางแก้วก็ถือเอากันธมาลาดอกไม้เอาเข้าไปสู่ในกวางแก้วกูอาราม
เขาสลากาพัดนิเตวานในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้าเป็นพระดานบ่มกับด้วยภิกขุสังฆาทั้งหลายก็กตัมพัตตาอนุโมทนาซึ่งตนแห่งนางจันตปทุมมาวดีอุปาสิกาก็กล่าวคาถาว่าอิจิตังปะชิตังตุมังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโตปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาดูราอุปาสิกาอันว่ากัมบัตนาแห่งนางนั้นก็จงสมฤทธิ์ดังกัมมะกัมบัตนาแห่งนางจูเยืองจูปะกันเตเจ้าเบโกตั้งหลายก็กตัมพัตตาอนุโมทนาครับด้วยตานแห่งนางแล้วก็ปากันฉันเข้าในเรือนแห่งนางแล้วก็กลับคืนเมื่อไปสู่ป่าเจตวันนารามอันเป็นสถานที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลตาสามิงกาเนในคณะบัดนั้นบาวานางงานว่าหินปทุกรรมปาลาศีลาบาทอันเป็นติปะอาสนาแห่งพระยาอินตาเท้าฟ้าอุณหากาลังก่อฮ้อนกระดางแข่งในบัดเดียวอาทาสกโกอันว่าพระยาอินตาธิราชเป็นตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลายเต้าก็รำเบิงในหอระไตหูแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็หูสภาวะด้วยปัญญาทิพย์แห่งตนว่าในวันนี้นางจันตปทุมมาวดีมีศรัทธาหือตันเขาสลากาพัดแก่เจ้าเบกูตั้งหลายมากนักหวานพระญาอินตาเทราชก็เสียงสาธุการอนุโมทนากับนางแล้วก็หาฝนแก้ว7 ประการตกลงมาในเมืองปาราณสีเป็นมหาเมฆาอันใหญ่นักก็มีแลมหาจโนอันว่าเจ้าเมืองปาราณสีหันอัศจรรย์อันนั้นก็กล่าวคาถาว่าตานังนามามหาพลังโหติชื่ออันว่าเขาสลากาพัดก็มีอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักหวานในกาลยามนั้นพระยาพรหมทัตราชาก็หันรูปอันโสภาวันนะอันงามแห่งนางนงคันจันตปทุมมาวดีพระยาพรหมทัตราชาก็บ่อาจักตั้งตนอยู่ได้เต้าก็ฮือเสนาไปนำเอานางจันตปทุมมาวดีมาด้วยสีวิกายคำสุภาษาแห่งตนแล้วก็ตั้งฮือนางเป็นอัครมเหสีเป็นใหญ่กว่านางตั้งหลาย16,000 นางก็มีวันนั้นแลตาโตปัตตายาตั้งแรกแต่นั้นไปหน้านางจันตปทุมมาวดีก็จำเริญดีเข้าวินติบาตเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าและภิกขุสังฆาทั้งหลายจุวันบอกาสักวันนางก็กระทำมือตานเป็นอนิจจการบอกขาดนางก็บ่ได้ประมาทในกุศลผลบุญนางก็ได้กระทำหนุนไปบอกขาดดาบเสียงเขตอายุแห่งนางก็มีแลสลากาพัตตานางนี้ที่ตั้งขีญาสังวันนาเวเศษจาห้องเหตุยังอานิสงส์อันใดให้เขาสลากาพัดเป็นทานก็บรมนกาลกวนเต้านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์กิ้วแก้วได้เกณฑ์กันเทศอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลและอุทิศทานให้กับคุณนงลักษ์กิ่วแก้วพร้อมกับบรรพบุรุษทั้งหลายอุทิศทานถวายพระเดชพระคุณพระเทพปิสุทธิคุณอุทิศทานถวายแด่พระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเจิญญาติโยมฮับปอนกันเทศจากสมณเณรโรงเรียนวัดปะงิ้วเนอศรัทธาเฮามีน้ำหยาดก็หยาดน้ำ
ตั้งใจปนมมือฮับปอนเด้อยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติเอชิตังปะชิตังตุมังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาราโสยถามานิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุเฮาจะไปเอาปอนกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในตอนบ่ายเนอะทำความเข้าใจกับญาติโยมอย่าก่อนญาติโยมที่มีพระทหารเป็นข้าวกล่องญาติโยมที่เตรียมมาก็กันไว้ถวายพระสงฆ์ก่อนเนอะหลังจากที่พระสงฆ์เพิ่นได้เจริญพุทธมนต์ถวายพรพระเรียบร้อยก่อนจะถวายเพลญาติโยมกันไว้ถวายพระสงฆ์ส่วนมหาเถระประมาณ20 รูปนิมนต์ตั้งหลังนี่นะครับพระสงฆ์มหาเถระนิมนต์ฉันเพลตั้งหลังที่เหลือจากนั้นก็นั่งเก้าอี้ที่เก่านะครับที่เหลือจากนั้นพระเถระอนุเถระนั่งที่เก่าแล้วก็ญาติโยมเฮาจะทานอาหารพระทหารก็เอามาให้เปิ้นเนอะกำเดียวสักกรรมก่อนช่วงเวลานี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้สวดมาติกาและถวายพรพระสวดมาติกาถวายอุทิศถวายเพื่อกับพระเดชพระคุณทั้งสองพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมและนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้เจริญพุทธมนต์ถวายพรพระก่อนที่จะถวายพระทหารเพลนำโดยหลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศิลาสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าขอกราบนิมนต์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมากุศลธัมมาปัยยกตาธัมมาสุขายเวทนายะตาธรรมาทุกขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาทุกขามาสุขายเวทนายะสัมปยุตตาธรรมาวิภากธรรมาวิภากธรรมะธรรมาเนวะวิภากนาวิภากธรรมะธรรมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนานุปาทานิยธรรมาสังเกเรตาสังเกเรสิกาธรรมาสังเกเรตาสังเกเรสิกาธรรมาสังเกเรตาสังเกเรสิกาธรรมาสวิตกาสวิจาระธรรมาวิตกาวิจาระมัตตาธรรมาวิตกาวิจาระธรรมาปิติสากตาธรรมาสุขาสากตาธรรมาอุเบกาสากตาธรรมาทัสสะเนนะปะตาภาธรรมาภาวนายะปะหาธรรมาเนวะทัสสะเนนะนะภาวนายะปะปะธรรมาทัสสะเนนะปะตาภาเหตุกาธรรมาภาวนายะปะตาภาเหตุกาธรรมาเนวะทัสสะเนนะนะภาวนายะปะตาภาเหตุกาธรรมาจยกามิโนธรรมาปัจจยกามิโนธรรมาเนวะจยกามิโนนะปัจจยกามิโนธรรมาเสกาธรรมา
เสกาธัมมาเนวะเสกานาเสกาธัมมาปาริตตาธัมมามาคาตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปาริตตารัมมานามาคาตารัมมานาธัมมามานาธัมมาเอนาธัมมามัจจิมาธัมมาปานิตาธัมมามิจจตานิยตาธัมมาสัมมัตตานิยตาธัมมานิยตามัคการัมมานาธัมมามัคคาเหตุกาธัมมามัคคาติปติโนธัมมาอุปันนาธัมโนปันนาธัมมาอุปาติโนธัมมาธัมมาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาติตารัมมานาธัมมานาคาตารัมธัมมาปัจจุปันนารัมมานาธัมมาอัจจตาธัมมาปะเหตาธัมมาอัจจตาเอตาธัมมาอัจจตารัมมานาธัมมาปะเหตารัมมานาธัมมาตาปะเอตารัมมานาธัมมาสนิทัสสนาสัพพติมานิทัสสนาสัพพติกาธัมมานิทัสสนาปฏิกาธัมมาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอปัสสิโกปัญญิโกปัจจัตตังเวทิทัพโพวิญโยเอติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกสังโฆญาติทังจัตตาเรปุริสายุกานิอัตตาปุริสาอุเอสาวกโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยโยอัญจลิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติปาหุงสหสัมมาปินิมิตาสาอุตันตังคลีเมกาลังอุติตะโกรัสสะเสนามารังดานาติธัมมาวิตินามุนินโทตันเตสะสะภวัตุเตจยมังกาลานิมาราติเรกามะปิยุสิสะสัพปาระโกรัมปนารวักกามักกามัตตัตตยักขังกันติสุตันตาวิตินาจิตตวามุนินโทเตสะสะภวัตุเตจยมังกาลานินาราคิริงกัจจวาลังอติมัตตาโอวัตติจักมาสเนวะสุทารุนันตังเมตัมโปเสกาวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตสะสะภวะจยมังกาลานิอุกิตตะกักกามติหัตตสุทารุนันตังดาวันติโยจันนะปะลิมาลาวันตังอิทธิวิสังกัตตมโนจิตตวามุนินโทตันเตสะสะภวะตุเตจยมังกาลานิกัตวานะกัตตมุตวะกัปปินิยจินจายตุตตวะจานังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมาเวเตนะตวามุนินโทตันเตสะสะภวะตุเตจยมังกาลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทะปิตามานังอติอันตะโพตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตตวามุนินโทตันเตสะสะภวะตุเตจยมังกาลานินันโทปานัญจะปุจากังวิภูตังมาหิติงปุตเตนะเถระปุจาเกนะกามาอิทุปเตสาวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตสะสะภวะตุเตจยมังกาลานิทุกาติติปุจาเกนะสุตตตาทังลัมมังวิสุทธิจุติเมติปิดานังญาณกเทนะวิธินา
มุนินโตตันเตสะสะภะวะตุเตชะยมังคาลานิปิพุทธชะยมังคาลาอัตตะกะตาโยวาจโนตินาติเนสรเตมะตันเตตวานาเนกาวิวิตานิจุปัตตวานิโมกังสุกังอติกามายานาโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายาสัพพะปานินังโพเรตวะปารามิสัพพะปัสสัมโพธิมุตตังมังเอเตนะสัจจวัจเจนะเตชะยมังคาลังยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันเทวัตโนยวิจโยวิจยจุจยมังคาเลสิเสวะตาวิโภคาเลภิเสเกสัพพะอุตตานังอาคัปปะโมตติสุนักตังสุมังคาลังสุปปะตังโสติตังสุโตจะสุยิตังพระมจาริสุปัตตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตกินังนิติเตปะตะกินาปะตะกินานิกัตวานาลาปันตเตปะตะกิเนภวตุสัพพมังคาลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมนุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวันตุต่อไปเขาได้กล่าวคำถวายภัตตาหารกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.วิทยุคลื่นสีขาวมอบหมายให้กล่าวนำว่าพร้อมว่านโมพร้อมกันในสถานเนอร์ว่าแบบไทยเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตว่าดังว่าดังอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิโตอาทีนันจะปิยะชนานังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแด่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญสาธุ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ได้อุปโลกภัตตาหารอันถวายเป็นสังฆทานเพื่ออนุญาตปงปัน
ตอนนี้อาหารทั้งหลายเป็นของทุเจ้าอยู่เนอะถ้าตัวเจ้าบ่ได้อนุญาตปงปันศรัทธาเอาไปกินก็จะเป็นบาปเป็นกรรมเนอะบอกว่าศรัทธาปล่อยใจแม่ยิงสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ตั้งใจเนอะไผกลัวเป็นบาปเป็นกรรมก็หื้อระงับหับปากตั้งใจจะไปฟังกินเตื้อถ้ากินไปแล้วก็บ่เป็นอย่างอะไหวดีๆถ้าบอกไหวดีๆก็กรรมนักหรือเก่าเด้อยักเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้มีทายกทายิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาน้อมนำมาถวายภัตตาหารอันว่าภัตตาหารอันเป็นสังฆทานย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดก็หามีได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้แจกกันตามที่มาถึงฉะนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรถ้าเห็นไม่เป็นการสมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วจงเป็นผู้นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่าเป็นการสมควรที่จะแจกของสงฆ์แล้วกาลบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยักเคพันเตสังโฆมหาเถรสะปาปุนันติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ย่อมถึงแก่พระสงฆ์พระเถระผู้ใหญ่ตามลำดับอวะเสสาอามหกังสมณเณรนังอุปาสกะอุปาสิกานังสัพพะสัตตานังปาปุนันติที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่ย่อมถึงแก่พระสงฆ์มหาเถระตามลำดับจนถึงสามเณรรูปสุดท้ายที่เหลือแต่สามเณรรูปสุดท้ายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เหลือแต่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายย่อมถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายตัวน้อยตัวใหญ่ขอให้ท่านทั้งหลายได้ฉันได้บริโภคตามอัตภาพสมควรแก่ทุกท่านด้วยเถิดสังโฆลุจติสังโฆลุจติสังโฆลุจติสาธุนิมนต์พระสงฆ์ให้ปอนครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังเกปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติลาโสยะถานิวังจันตุสัมปโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอวันตันติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจะโคทักกินาเตนะสังฆามิสุปเตติตาเตกรัตตังอิตายาสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธรรมโมจะยังเนตัสส
สิโตเปตานาปุจาจักตาโอลาลาภาลังจะเปโกนามาโนปะเทนังโตเมปุญญังอสุตังอนาปกันติอายุโทปละโทติโรวันนะโตปฏิภาณโตสุขัสสะตาตานเมทาเวสุขังโสอติกังจติอายุทัตตวาภลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตเทกายุยัสสวาโหติยัตตายาทุปปัสสติเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะสนทิภวันตุเตภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพมานุภาเวนัสสัทธาสนทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพคาโนภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเตนิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเพลครับเอาจากอีตังหยาดน้ำในช่วงบ่ายนะหลังจากตีตาลสลักพัดเรียบร้อยก้อยตาลอีตังหยาดน้ำมหาเถระนิมนต์ตั้งหลังนะครับประมาณสัก25 รูปนะครับที่เหลือก็นั่งเก้าอี้ตามเดิมศรัทธาตามอัธยาศัยเนอะต่อไปก็จะเป็นการแสดงจังฟ้อนตามลำดับพิธีกรโฆษกภาคสนามก็สลับกันไปเบื่อได้เงียบตนหนึ่งไปฉันเข้าตนหนึ่งก็อู้ไปตนหนึ่งอู้แล้วก็เปลี่ยนกันไปฉันเข้าเวลาบ่ายโมงตรง13 นาฬิกาก็นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นมาตั้งบนนี่คือเต็มมดก่อนนะครับที่เหลือก็นั่งตั้งลุ่มญาติโยมตั้งหลายก็ตามอัธยาศัยครับนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับนิมนต์เลยครับนิมนต์ตั้งบนนี่ลงไปฉันพระทหารเพลตั้งหลังเลยนะครับพระสงฆ์ที่อยู่ชั้นบนนี่ครับส่วนชั้นลุ่มผมได้แจกพัฒหารไปถึงหมดแล้วนะครับชั้นลุ่มแจกไปหมดละชั้นบนนิมนต์ไปฉันตั้งหลังนี่นะครับจัดไว้อยู่ประมาณสัก20 กว่าตี้นิมนต์นะครับตั้งหลังพระมหาเถระที่อยู่ชั้นบนนะครับส่วนตั้งลุ่มได้แจกอาหารไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนิมนต์ฉันตามอัธยาศัยนะครับเพราะว่านี่บัจจัยวัดบะมีได้ครับได้ครับครับได้ครับบะมีคนพอกอยดูแลนิมนต์ตั้งหลังนี่เลยนะครับหัววัดที่บ่ได้ตาลเด้อมาจะตาลมาพร้อมจะปั่นปอนละโทรศัพท์ไผ่เปียโทรศัพท์ไปพ่องของแม่จันเพนคำโพธาอยู่หลังนี่โทรไปแล้วมีไผ่ฮับขอเอาส่งครับเนาะกรรมกรรมผาธนาของเจ้ามูลราชศรัทธาวัดสันปุเลยสลีเวียงแก้วมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุงฮือปันอุดมสมสละบุตรที่จุเยี่ยงจุภการนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลังเนื้อศรัทธาเขาก็ไปกินข้าวโฮงตาลได้เนาะไปกินข้าวโฮงตาลได้เลยเนื้อนิมนต์ตั้งหลังเลยนิมนต์ลงตั้งหลังส่วนพระคุณเจ้าก็นิมนต์ตามมัธยาศัยนะครับจะไหว้เก้าอี้หากันก็ได้เตะบ่พ่อหน้าไผ่ของไผ่มันก็ได้นิมนต์ตามมัธยาศัยนะครับเพราะบนดอยนี่จะใช้วิธีนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับท่านที่กำลังเดินทางมาถึงเป็นเตื้อแรกก็ดี
เตื้อสองก็ดีพอกอยเนอะตอนนี้เฮาจะฟ้อนวัดไหนดอนจันทร์นะวัดดอนจันทร์เวียงป่าเป้าเจ้าของเทปอยู่ไหนซีดีอยู่ที่ไหนเจ้าของซีดีใส่เปิดตุลุงยองตุลุงอย่างจะก่อนตุลุงสมชาติเวียงป่าเป้าเจ้าของเทปอยู่ไหนซีดีอยู่ที่ไหนเจ้าของซีดีใส่เปิดตุลุงยองตุลุงอย่างจะก่อนตุลุงสมชาติจกเจ๊กลำปังสถานเนอะสาวน้อยหมู่นั่นเขามาเตรียมตุลุงยองตุลุงอย่างจะก่อนตุลุงสมชาติสาวน้อยหมู่นั่นเขามาเตรียมเพลงแห่เนอะสาวน้อยหมู่นั่นนะละออนอนุบาลก็มาอันนี้ละออนปฐมอันพุนอนุบาลเมื่อ60 ปีปลายแล้วมาสำนักสงฆ์บ้านน้ำโก้งเด้อสถาไผ่จะให้จะหอมลูกหลานเป็นกำลังใจให้เขาเนอะวันนี้ฟ้อนเสร็จแล้วน้องเจ้าขุนจะมาโชว์เพลงใหม่ที่เป็นเพลงของน้องเจ้าขุนเลยเนอะชื่อเพลงว่าเพลงน้องเจ้าขุนนี่นะก็เดี๋ยวเพิ่นจะมาร้องให้ฟังแต่ตอนนี้ฟังดูฟ้อนก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีแม่อีพ่อทั้งหลายคนที่มีบาปแปลงแห่งนักหันคนเท่านั่งที่ไหนเปิ่นไปยกเอากับเขาคนเดียวบ่ได้เนอะเมตตากรรมเอามาตัวแล้วก็เอามาแบ่งปันให้เปิ่นกินตะกี้คนเท่ามาลู่เอาของตัวเจ้านี่ มันอยู่ไกลทั้งปุ้นก็มีนะตะกี้นี่ข้าวห่อนั่นเนอะที่มีจิ้นเป็นข้าวกล่องนั่นมาจากลำปางพุ่นเนอะโยมแม่เปิ่นทำมาจากลำปางโยมแม่ศิลวันสุรินทร์มงคลเจริญพรอีแม่โอ้เก้าอี้ล่ะไอ้แม่เขียนแล้วเนาะเจ้าสาธุแม่เขียนแล้วก็จะได้ไปเขียนเก้าอี้ให้อีแม่ตามนั้นตุลุงสาธุเนอะตุลุงอันไม่ใช่ตุลุงเปมาลำอันนั้นอย่างก็โอ้ของโต๊ะล่ะโอ้ทองก็อย่างบอกโอ้ทองได้ทองก็ว่าพระไผ่ไผ่ที่พกวัตถุมงคลมาเนอะเป็นพระเป็นทองเป็นอย่างบอกว่าบัตเตนะอยู่ในซองวัตถุมงคลสีแดงเนอะของไผ่หายยุบพอกระเป๋ากำลังมันเป็นวัตถุมงคลน่าจะเป็นทองหรืออย่างเนี้ยอยู่ข้างในนี่นะบับเปิดพอเนอะของไผ่หายสีแดงถุงสีแดงของไผ่หายจะแจ้งย้ายรถเบอร์บน8865พะเยามิตซู
จอจาน2 ตัว 7112ต้องเขียนไว้เพราะว่าประกาศกำเดืองจะเขาไม่ใช่หู้เขียนไว้อ้าวเด้อศรัทธาอีปอยอีแม่กินข้าวกันอยู่จังฟ้อนชุดนี้บ่ได้ตังค์อะ เพิ่นกินข้าวอยู่ได้เอาสตังค์มาให้ลูกหลานเนอะแต่เอาสลุงเอาขันไว้นี่ก่อนเนอะก็เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวกินปลาแล้วจะมาให้รางวัลกับลูกกับหลานเนาะตุลุงตะกี้เดินไปทางพุ่นเสียงฮอนมันสูงเบาได้ก่อฮอนมันรวมพ่วงกันล่ะถ้ามันพ่วงกันแล้วไปถ้ามันลดฮอนได้ก็ได้มันเข้าหูไปนะงิดเลยน่ะล่ะลีแล้วล่ะตะกี้เขาไปแต่เจ้าแล้วของไผ่หายเนอะของไผ่หายที่เป็นถุงนะวัตถุมงคลอยู่ตรงไหนจะเป็นผ้ากระวัดตองทองบ่หูเนอะของไผ่บ่หูนะถุงสีแดงนี้จกพอกระเป๋ากำแต่สีจะดำขี้ลิน้อยนะแสดงว่ายุบมันพ่อง ของไผ่เนอะมาประกาศรถเนอะบนนะอันจะบนหลังนะบน8865เนอะ8865พะเยารถมิตซูขยับมือกำเตะรถตัวเจ้าจะออกแล้วก็จ7112เชียงใหม่รถฟอร์ดเนอะขอรบกวนกำขยับรถมือกำเตะแล้วก็มากินข้าวกินปลาแหมไม่ก็ได้เนอะก็ขอบคุณกับอีปออีแม่ตั้งหลายวันนี้ท่านตั้งหลายก็อาจจะบางคนจะว่าอย่างใดแต่ว่าอันเก้าอี้กับป้อมมีหนังอันบัดสะดวกสบายเลยอินาก็ต้องขอสุมาอภัยกับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญตั้งหลายเนื่องจากว่าในบนสาธุครับท่านอาจารย์กำลังมาเนาะท่านอาจารย์นี่เป็นสลากกะเป็นสลากเนาะครูบา40,000อยู่ตั้งได้ สลากอันนี้สลากอันสลากก๋วยหนึ่งแหมก๋วยหนึ่งตานพระเจ้าเนาะตานพระเจ้าเอาไว้ที่หันเลยเนาะอันนี้ขนมได้ขนมด้วยเส้นสลากเปิ้นอีแม่อีปอนึกว่าบ่มาคำปะแล้วก็มาอีแม่ซุกคำปะแล้วมาแต่เจ้าแล้วกะของแม่แล้วแม่นก็พอละแม่นถ้าแม่นก็ใจดีละสาธุใดเจ้าของแล้วเนอะหมู่อีน้องเขาอยู่ไหนเจ้าอีแม่ล่ะอยู่แจงพุ่นกะเจ้าเดี๋ยวไปหาแม่ฮันเนอะอีแม่มาด้วยไผ่ไปแม่บุเย็นกะเจ้าโอเคนะเจ้าสาธุนี่เหรอกินเข้ากันเนอะไผ่จะให้รางวัลกับลูกหลานเนอะอีพ่ออีแม่ตั้งหลายพอเปิ่นฟ้อนแล้วอยากจะให้ลูกหลานเป็นทุนการศึกษาเนาะละออนมูนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าจันเนาะโรงเรียนบ้านป่าจันซึ่งเป็นลูกหลานที่ได้ฝึกฝนโดยแม่ครูธนวรรณชัยวงศ์ซึ่งแม่ครูเป็นก่อมหันละออนที่โรงเรียนป่าจันมีความตั้งใจในการที่จะอนุรักษ์รักษาศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองของเราโดยเฉพาะการฟ้อนการไล่รำซึ่งเป็นแบบฉบับต้นฉบับของล้านนาตั้งเหนือของเราวันนี้ก็ซ้อมฝึกลูกหลานเพื่อมาได้ฟ้อนที่นี่ไผ่อยากจะสนับสนุนลูกหลานเนอะจะเอาปัจจัยมาร่วมบุญคนละ10คนละ20นะอีแม่มาแล้ว100อนุโมทนาบุญเนอะอีแม่สลุงทั้งเก็บเด้อเนอะคนเฒ่ากำลังกินข้าวอิ่มนะคนเฒ่ากำลังกินข้าวอิ่มก็เดี๋ยวก็จะได้เป็นชุดต่อไปเนาะแม่ครูของเฮาเสร็จแล้วเนาะไกด์ไลน์แห่งชุดหนึ่งรอก่อนเนอะน้องๆอนุบาลนะไกด์ไลน์ไก่ไลน์เพลงที่อย่างเอาเปิดไปก่อนแม่ครูมาเตรียมเพลงคนหนึ่งท่านแล้วก็จัดเลยเนอะเวลาไม่น้อยใช้สอยประหยัดครูบาอาจารย์ฉันเสร็จแล้วพิธีตั้งพุ่นเสร็จแล้วศรัทธาเฮาไผ่มาได้กินข้าวซ้อหาโฮงทานเนอะ
โรงทานมีแวดสลานี่นะไอติมเปิ่นถอดปลักออกแล้วเป็นอย่างก็ไอติมถอดปลักออกเป็นอย่างกินได้เลยเนอะไอติมในเนี่ยไอติมในถังนายกอบจก็บะหมี่ละบะหมี่ละเรือกระถังก็ว่าเปิ่นถอดนั่นออกตัวลุงดอยเอามากี้มถังอยู่ตั้งหน้าป่ะครับเอาไผ่ห้อนติมไปตั้งหน้าเนอะไผ่ห้อนอกห้อนใจไปซ่อไอติมตัวลุงเนอะโอ้ท่านตัวลุงมานิดตัวลุงมานิดนะได้ร่วมบุญให้ลูกหลานเนอะไกลไลน์อันใดตัวลุงกับมัวกินเข้าอยู่ ตัวลุงฉันเข้าบัดแล้วจะไกลไลน์ก็ได้ไกลไลน์ก็ได้เอามาแล้วลูกหลานแม่นก็เลื่อนไปฟังก่อนอีแม่ว่ายังได้หมดอะกะโอ้ยอตานมาเฮ้ตัวลุงปั่นปอนนี้เอามาเฮ้ตัวลุงปั่นปอนเฮ้เอาวางหั่นมาเอาไข่ออกเหก่อนเอาไข่เอาเปิ่นต้มแล้วมันเป็นอย่างก็ตัวลุงโอ้ไข่เอาไข่ออกไปก่อนนะเอาไปแจกกันเลยไข่น่ะเอาแจกคนแก่นใส่ถุงไปเลยอีแม่ยิบไปเลยใครเอายิบไปยิบไปเลยนะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็กินข้าวกินปลาแล้วก็ใจมากปากดีก็เนาะตะกี้พอหน้าสีหมางามไว้ พิธีมันเหมือนบางพ่องมาได้กินข้าวไงมากำเตะพี่น้องเมืองฝางเอาเป็นเอาอันมีมาเนอะศรัทธาถ้าอิ่มแล้วก็เอาใส่ถุงไปเนอะเพียถึงกลางตังหิวนะอันนี้มีเมืองฝางเนอะเจ้านี้นี่พัดต่อใดก็มดแซ่ดนะอีแม่เจ้านี้ลุกเมืองฝางมาไก่เนอะเอามีคุณกนกพิษชัยนาเป็นทายกทายิกาอยู่เมืองฝางเนอะเป็นอุบาสิกาอยู่เมืองฝางได้ร่วมบุญกับครูบาอาจารย์กินอิ่มแล้วก็เป็นอย่างใส่ถุงไว้ฮั่นเอาไปคำผาธนาของเจ้าสมณะเอาด้วยกันศรัทธาอีปออีแม่ตั้งหลายพ่องก็กำลังเอาเข้าสลากมานี่โอ้เข้าจีแหมเนาะโอ้เข้าจีตุลุงขออันหนึ่งมีตั้งแต่ดีนี้โอ้ดูลูกเขาเก็บประกันนะโอ้เข้าจีหมดละอีแม่จะเอาอย่างเข้าจีกะเอาจะปั่นขึ้นนะเอาตุลุงฉันเรียบร้อยแล้วเนาะเอาตุลุงเอาไม้ไปเปลี่ยนท่านมหาได้ฉันพัฒหารเพลก่อนพี่น้องต่อไปจะเป็นฟ้อนไก่ลายของน้องๆเด้อเจ้าหาเพลงบัดได้เดี๋ยวดีเจเจ้าหาเพลงกันตัวลุงฟ้อนไก่ลายครับจะไก่ต้มนะ ตอนนี้ก็จะปอนเดียวไก่ลายเอาอีแม่เอาปอนก็ดีปอนฟ้อนก็ดีพอ หยาดน้ำเลยแม่ยะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนติสากัลลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโทปันนรโสยะถามณิโจติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุปอดใจจิตอาสาผู้ชายขอเจิญตั้งผักตั้งขวาศาลานี่กำเนิดตั้งขวามือพระเจ้านี่จิตอาสาปอดใจคน10 คนขอจิตอาสาจะช่วยยกวตารนี่ไปไว้บนถาดขอจิตอาสา10 คนเนาะปอดใจต้นน้องมานี่ครับโยงไปเนาะโยงนี่ไปไว้บนถาดซุปเข้ามาเลยเกือบไม่ต้องถอดอนุญาตพิเศษพ่อน้องมานี่ครับปอดใจมาแหม4-5 คนช่วยยกนี่ไปไว้บนถาดเอาไว้ตัดได้ก็ได้แหวนถาดขอเนื้อปอดใจจิตอาสา4-5 คนขึ้นบนศาลาตั้งใต้นี่ตั้งขวามือที่เขายืนอู้นี่เลยเอาครัวนี่ไปใส่
ไว้บนถาดกรรมกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกรรมเพราะว่าบนนี้หัวมันเติกขึ้นบนศาลาทางใต้นี่ทางขวามือที่เขายืนนี่เด้อเอาครัวนี่ไปใส่ไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกบนศาลาทางใต้นี่ทางขวามือที่เขายืนนี่เด้อเอาครัวนี่ไปใส่ไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกทางใต้นี่ทางขวามือที่เขาทางใต้นี่ทางขวามือที่เขายืนนี่เด้อเอาครัวนี่ไปใส่ไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกช่วยยกมือที่เขายืนนี่เด้อเอาครัวนี่ไปใส่เขายืนนี่เด้อเอาครัวนี่ไปใส่ไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกช่วยยกครัวนี่ไปตีบนถาดขึ้นครัวนี่ไปใส่ไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกช่วยยกครัวนี่ไปตีบนถาดขึ้นนะอย่าตั้งหัวเขียนไว้บนถาดกำกดใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีมาช่วยกันกำเพราะว่าบนนี้ครัวมันเติกช่วยยกครัวนี่ไปตีบนถาดขึ้นนะอย่าตั้งหัวเขียนว่านี่อันนั้นยอดใจกำเนาะ
อย่าตั้งหัวเขียนว่านี่อันนั้นยอดใจกำเนาะ112เชียงใหม่รถฟอร์ดเลยขอความกรุณาย้ายกรรมขวางจราจรประกาศเป็นฉบับที่2จอจาน7112เชียงใหม่รถ112เชียงใหม่รถฟอร์ดเลยขอความกรุณาย้ายกรรมขวางจราจรประกาศเป็นฉบับที่2จอจาน7112เชียงใหม่รถฟอร์ดเด้อขอเพื่อโชเฟอร์สารถีคนขับรถขยับรถฟอร์ดเด้อขอเพื่อโชเฟอร์สารถีคนขับรถขยับท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายกินข้าวกินน้ำกันแล้วขอช่วยบริหารละขอจิตอาสาเอาถุงดำขึ้นมาบนนี่สักแกนเหรอจิตอาสาเอาถุงดำขึ้นบนนี่กำจิตอาสาจะได้เก็บอาสาเนอะขออนุญาตประกาศคาถาญาติโยมที่เอาต้นมาแล้วก็ขอให้นั่งประจำเส้นเนอะบางครั้งเส้นมันก็ตามเลขที่ท่านได้ไป
แล้วก็ขออนุญาตบอกว่าห้องน้ำสถาอยู่ลายตะวันตกคุณดูอยู่ตรงลายเต็นท์นี่2 ห้องลายพุ่นแหมตังเวของทุกเจ้านะตะกี้ตะมาเกือบจนสยมนั่นนะออกโคจรออกห้องน้ำทุกเจ้ามานะตังเวของทุกเจ้าเนี่ยตั้งเหนือนี่นะต้องเข้าใจเนอะเพราะว่ามันเราแบ่งส่วนกันแล้วเนาะฝ่ายผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำพระสงฆ์นะนี่ก็แจ้งข้าทั้งหลายและทราบเนอะขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนเนอะแดดร้อนเนอะเข้าห้องน้ำคือถูกห้องนะห้องของศรัทธาญาติโยมอยู่ตังเชียงใหม่ห้องของตังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ตังเวียงป่าเป้าทิศเหนือกับทิศใต้เนอะศรัทธาตังเหนือท่านอาจารย์นี่ตุลุงกันเลยไปสาธุเนอะเอาสันมานะเนอะศรัทธาสันมานะเอาตุลุงปั่นปอนเนื้อเปิ้นเนอะศรัทธาสันมานะมาแล้วนะโอ้ลูกสาวน้อยลูกสาววัดห้องกูวันนี้มาได้แสดงเนอะวันนี้บัดเตรียมชุดแสดงมานี่น้องๆอนุบาลสมัยเมื่อ60 ปีก่อนกำลังไล่ลำอยู่เนอะลูกจังใดมาก่อนตุลุงนี่จังฟ้อนที่ไหนเชียงใหม่ก็ว่าดอยสะเก็ดก็ว่าเวียงป่าเป้าจังฟ้อนวันนี้จะมีการไร่รำฟ้อนรำเนาะศรัทธาเวลามีการทำบุญสุนทรทานมีกินมีทานอย่างนี้ครับผมติพระธาตุเลยครับจันไว้ได้เลยครับเอาไว้ได้เลยครับสาธุครับวัดพระธาตุแม่เจดีย์เนอะได้มาถึงอันนี้นะจ้างฟ้อนวัดพระธาตุแม่เจดีย์พระธาตุเนาะบ้านเฮากะโอ้จ้างฟ้อนบ้านเฮาเอามาตุลุงตั้งเพกอะโอ้ป้องคามความปลอดภัยนี่เนอะเอาจ้างฟ้อนเวียงป่าเป่าเฮาเนอะศรัทธาฟ้อนพองามแต่ใดแต่ยิ้มงามเนอะยิ้มกันงามเนี่ยจ้างฟ้อนมันจะงามตอนยิ้มนะศรัทธาถ้าเบ่งไว้เองนะโอ้บังงามถ้ายิ้มเหี่ยน้อยนี่ฟ้อนงามก็จังบังงามก็จังมันตึงงามหมดแต่อันนี้งามตึงฟ้อนงามตึงยิ้มเนอะอนุโมทนาบุญวันนี้เอาฟ้อนมาเปาะมาหอมเนาะพี่น้องต่างบ้านต่างจองมาหันคนเวียงป่าเป้าเฮารักษาศิลปะตอนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยการฟ้อนรำเป็นขนมฟ้อนงามตึงยิ้มเนอะอนุโมทนาบุญวันนี้เอาฟ้อนมาเปาะมาหอมเนาะพี่น้องต่างบ้านต่างจองมาหันคนเวียงป่าเป้าเฮารักษาศิลปะตอนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยการฟ้อนรำเป็นขนมฟ้อนงามตึงยิ้มเนอะปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองมือ
บ้านสังจองมาหันคนเวียงปะเป้าเฮารักษาศิลปะตอนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยการฟ้อนรำเป็นขนมงามตึงยิ้มเนอะอนุโมทนาบุญวันนี้เอาฟ้อนมาเปาะมาหอมเนาะพี่น้องต่างบ้านต่างจองมาหันคนเวียงปะเป้าเฮารักษาศิลปะตอนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยการฟ้อนรำเป็นขนมน้องเจ้าคุณ ส
อสู้เป็นนักต่อสู้ศรัทธาต่อสู้ชีวิตใจเท้าเนาะในการทำกิจกรรมประจำวันต่างๆใจเท้าในการกินข้าวกินปลาล้างนาแปรงฟันสามารถจะใจเท้าของตัวเก่าได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้หลายๆคนประทับใจน้องเจ้าขุนเป็นลาดังแล้วบัดเดียวนะไปออกสถานีของเวกฟอยเนาะคุณปัญญาปันสุขเนะบัดเดียวเปิ้นมีเพลงเป็นของตัวเก่าเขาว่าเพลงบัดเดียวนี้คนฟังนะก็โอ้เป็นล้านแล้วตุลุงอีโลเป็นล้านวิวนะวันหลังเอาตีมันเป็นเพลงใดเพลงหนึ่งมาโอ้นะมันบัดได้นะอย่างอีมันจะจ้าเสียเวลาคนที่เปิดเนอะไล่เข้าไปหาเพลงเจ้าขุนนั่นวันหลังต้องเอาแฟดได้เพลงใดเพลงนั้นเอามารวมกันอย่างอีบางเตื่อคนเปิดก็งงเนาะเอานะเอาทำได้ล่องเหียกะนะเอาขึ้นมาน้องเจ้าขุนเป็นพ่อบาหันตั้งพุ่นขออนุญาตถอดรองเท้ากันป่ะเนื้อยืนนี้เขาพอตั้งหลังบาหันอันนี้ของไผ่ไหมจับมันเน้นรักกะฮะเฮ้ยเจ้าขุนกะเดี๋ยวก่อนไม่ฟังจ้ะเดี๋ยวเขาอุ้มมันบอกว่าไอ้ยังเป็นอย่างมันงงเอาละเพลงอะไรเนี่ยพอกันเมื่อใครคนนั้นพูดจังไม่เป็นเหมือนเก่าแบกความทุกข์มากับเพลงอะไรอ่ะเอากับเพลงเนาะเศร้าขอให้ฉันช่วยรักษาใจเธอศรัทธาบ้องพอละเนอะวันหลังจำไว้มาแล้วเหรอมาใจเพลงนี้โอเคดนตรีบ่เอาแล้วนักเลงปอร้องสดเอาปมมือดังๆแล้วโอ้เทวดาเปิดใครฟังเสียงสดนะวันหลังจำไว้คนเอาแฟดได้มาอันใดอันนั้น ด่าเหี่ยกำลังร้องสดเอาเพลงน้องเจ้าขุนคือชีวิตจริงของเขาเนอะจากบทประพันธ์ของอาจารย์ป้อที่ดูแลน้องเจ้าขุนมาตั้งแต่3 ขวบวันนี้อาจารย์เป็นบ่ได้มาก่อคือคุณลุงเป็นมาดูแลก็จะให้น้องเจ้าขุนได้ร้องเพลงให้ฟังเนอะสวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายรัตกิจภาศิลาครับจะเรียนชื่อน้องเจ้าขุนครับมาจากชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับผมก่อนคือคุณลุงเป็นมาดูแลก็จะให้น้องเจ้าขุนได้ร้องเพลงให้ฟังเนอะสวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายรัตกิจภาศิลาครับจะเรียนชื่อน้องเจ้าขุนครับมาจากชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับผมได้มาอยู่ชมรมผู้พิการวังเหนือไม่นานเจ้าขุนตั้นทุนแรงมีพูดจาไพเราะสนอเสียงดนตรี
รีจึงมีวันนี้ วันที่ทุกคนได้ฟังเก็บออมเก็บเงินทุกคนหยิบยืนแต่คุณส่งคืนช่วยเหลือคนพิการมากมายช่วยแม่คุณย่าสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนคุณย่าสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนคุณย่าสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนคุณย่าสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนสร้างสุขาคุณย่าผ่อนคลายสร้างสุขาคุณสุขาคุณย่าผ่อนคลายแสนมีความหมายเจ้าคุณได้กตัญญูชีวิตต้องสู้คุณครูพร่ำสอนเรียบร้อยแล้วก็ประจำ
ากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพเลื่อนทำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วได้เลยตอนนี้ผ่านแล้วบ่ายโมงโอ้ได้คือบ่ายโมงก่อนนะครับเพราะว่าก็ต้องรอหน่อยนะครับเนาะเพราะว่ามันดูว่าจะมีนายอำเภอ3อำเภอมากันนะครับโดยเฉพาะนายอำเภอพานนี่นะเปิดก็จะเปิดมาเป็นเจ้าต้นเจ้าตีอยู่ตัวกันแปลงที่มาแต่ก่อนนะครับนายอำเภอพานตัวอำเภอเวียงกับเป้าเนาะท่านบรรจงขุนเพชรช่วงนี้ญาติโยมที่อยู่ตรงบ้านก็ได้ยินเสียงออกตั้งแต่ตะวาจนถึงวันเจ้ามาตอนวันนี้ถ่ายทอดเสียงโดยคลื่นวิทยุบัดฝ่ายหินนะครับมานอนแฮมแก่มือตรงนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์จากดอยหล่อเช่นอาจารย์บรรยงตุลุงยองพระครูชลทานพิทักษ์กับนอนแฮมแก่มือตรงนี้แล้วก็ส่วนงานวันนี้ก็เป็นนาบุญร่วมกันในคณะที่เขาเป็นพระสงฆ์เหมือนกันหมดทุกท่านทุกตนบ่มีพิเศษสักตนนะครับ แต่ขายโจกได้โจกก็นั่นคือได้พิเศษเองแหละครับเนาะเส้นจะเป็นสีเหลืองต้นกล้วยธรรมดาจะเป็นสีชมพูนะครับตอนนี้ในที่คณะผู้ทำงานเปิ่นได้นิมนต์ไว้ประมาณกันไว้ที่ว่า194ลูกเฉพาะพระสงฆ์นะครับแล้วก็194รูปจนสำเนียงนั้นเปิ่นจะรับอย่างใดตีมานี่เดี๋ยวก็รอฟังตังธรรมครูเลขาเปิ่นอย่างเกินนะครับ194ลูกจะถึงนักน้อยเกินอย่างใดเพราะว่าเปิ่นนิมนต์วัดละตนนะครับเพราะฉะนั้นพระสงฆ์เขาเจ้าต่างวัดต่างอำเภอนิมนต์มาแล้วก็เข้ามาอยู่ศาลานะครับช่วงเวลาเขารอฝ่ายฆราวาสคือท่านนายอำเภอพานนายอำเภอเวียงป่าเป้าก็ท่านก็จะได้มาร่วมกับเขาตัวนะครับวันนี้พระมหาเถรานุเถระได้มากับหลวงราชเจ้าก็ได้นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณหลวงพ่อก็ได้มาร่วมตรงนี้ก็สงสัยติดภารกิจค่อนคงจะกลับไปแล้วตอนนี้ก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพระครูนิเวศศรีราชสวรหลวงพ่อรองเจ้าหน้าอำเภอเวียงเป้าท่านพระครูพิสุทธธรรมเจ้าคณะตำบลพระสังฆาธิการทุกลูกหลายตนหลายองค์ที่มาในวันนี้นะครับมารับปฏิฆาหกมาเป็นปฏิฆาหกรับทายทานวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลครั้งแรกบนม่อนวัดศรีสองเมืองซึ่งได้ก่อสร้างห้างแปลงด้วยแรงกายแรงใจแรงศรัทธาแรงทรัพย์ต่างๆที่ท่านได้ถวายกันมาจากนั้นพระสงฆ์นิมนต์นะครับนิมนต์ต้องให้แล้วครับตรงบนว่างอยู่นะครับเก้าอี้ว่างอยู่นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ครับด้านเหนือนี่ก็มีพระสงฆ์ทั้งนั้นนะครับตอนนี้ก็นั่งรอกันอยู่ขออดใจรอสักครู่นะครับส่วนครูบาอาจารย์ท่านใดอยากฉันกาแฟนิมนต์อัตตาหิอัตโนนาโถครับอยู่มุมตะวันตกไปนะครับเนอะกาแฟชงเองเลยน้ำฮ้อนเป็นคูลเลอร์เลยครับนะครับจะชงกันเองเนาะส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะครับโรงทานทุกโรงทานนะครับทุกที่ทุกทางมาเอาอาหารมาถวายเป็นตาลแล้วถวายมาเลี้ยงดูปู่เสือเท่ากับว่าท่านทั้งหลายได้เลือดเนื้อชีวิตสติปัญญาของบุญบารมีที่ท่านได้ทำกันวันนี้ส่งผลย้อนท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนนี้แดดออกแล้วจะเจ้านี่เป็นเทวดาเป็นความจุ่มเย็นหันคนมานักเนาะประเด็นแดดออกละเนาะพระธาตุสีสองเมืองก้าวกับผมธรรมาภาพเข้าใจว่าอนาคตวันหน้าคงจะเป็นสีเหลืองแต่ก็ด้วยบุญบารมีที่เขาจะได้ร่วมบุญร่วมทานกันไปวันหน้านะครับตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่ก็ต้องอนุโมทนาท่านประธานตีได้เริ่มสร้างคือคุณเชิดพงษ์กิวแก้วท่านของครอบครัวตีท่านได้เป็นประธานสร้างพระธาตุ3องค์ตอนนี้วัดชัยลังกาป่าป้องท่านพระครูประหลัด
ปางงิ้วตัวเนอร์ปางงิ้วสุวรรณสิงห์พรีได้มาลำปันหลังอันนี้มนต์นะครับรับพรจากพระเดชพระคุณนะครับผมยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตบันตรายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุนะครับตอนนี้วัดเจริญกาป่าป้องท่านพระครูประหลัดแล้วก็วัดสุวรรณสิมพีปางยิ้วอำเภอดอยสะเก็ดนะครับมาร่วมกินร่วมทานกันวันนี้ก็ประตานุโมทนาสาธุกับครูบาอาจารย์ตัวนะครับในส่วนของงานบุญวันนี้ก็จะได้ลำดากันช่วงนี้เรารอแขกผู้จริงๆนี่เก้าอี้ตั้งหน้านี่จัดให้ท่านนายอำเภอพอดีโยมนักจะโยมครูบาอาจารย์ครับโยมนักขนาดเริ่มมีที่นั่งก็เลยให้คนนั่งไปก่อนเบิดก็ค่อยว่ากันนี่นะวันนี้โอ้บนดอยนี่ก้าวกับผมมันนึกเลยว่าจะแน่นถนัดกันด้วยสายทานบุญกุศลดีมาไก่ก็คือเมืองฝางที่เพิ่นได้มากันที่อำเภอฝางเนาะนะครับแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอหลายอำเภอครับที่มาร่วมกันวันนี้ส่วนที่งานที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าความสมานสามัคคีขององค์หมู่คณะของครูบาอาจารย์ของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันวันนี้น่ารักกึศใจกันว่าโอ้วันนี้งานฉลากเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะมาเป็นยังไงคนจะนักจะน้อยหมดใดกับท่านพระครูชลทานก็พอก่อนปรากฏว่าเกินความคิดเกินจริงๆนักขนาดก็อนุโมทนานะครับส่วนบนพระธาตุนั้นหั่นสังฆทานถวายเป็นตานที่บนยอดพระธาตุนั้นก็นี่บนนี้แหละครับยะทาวาริวหาภูราปริภูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันดรายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุนะครับโอ้นมาอยู่ครับผมกราบขอบพระคุณครับเจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุตะกูครูบาเจ้าศรีวิจัยมาร่วมทำบุญตัวท่านติดภารกิจได้อยู่นะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนำเรียนครูบาอาจารย์มาพวกท่านคงจะไม่ได้ทราบว่าองค์พระธาตุตะกอนนั้นเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าศรีสองเมืองนะครับอยู่ตรงโน้นเป็นศาลาหลังน้อยๆคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าได้ทำกิจกรรมประเพณีส่งน้ำพระธาตุทุกวันแฮมค่ำหรือเข้าพรรษาและได้วันก็จะมาร่วมกันส่งน้ำพระธาตุพระศรีสองเมืองแล้วก็ได้นาบุญกุศลทาญาติโยมเนี่ยได้ประธานใหญ่ที่มาสร้างพระธาตุตรงนั้นจุดตรงนั้นแต่ก่อนเป็นศาลาหลังเล็กๆนะครับพระสงฆ์อำเภอเวียงเป้านั่งแทบพอก็เลยได้มีนำที่ร่วมกันสร้างมาก็ไปขออนุญาตตั้งอุทยานตอนนี้จะเป็นเชิงอนุรักษ์ร่วมกับอุทยานแล้วมาสร้างศาลาตรงนี้แล้วก็ยกประดิษฐานพระศรีสองเมืององค์นี้องค์เดิมนะครับมาประดิษฐานตรงนี้แล้วก็ปิดทองโดยมีคุณโยมถวายเป็นเจ้าภาพทองนี้นำเรียนและแจ้งญาติโยมว่าห้ามเอาน้ำส้มปล่อยเข้าพระเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวรองนี้รุดหมดเลยองค์นี้องค์เก่าองค์เดิมเลยครับองค์เก่าองค์เดิมเมื่อมีเปลี่ยนแปลงยกห่างกันมาเนี่ยครับด้วยบารมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนความศักดิ์สิทธิ์ยกเนี่ยมันแค่จะมานักเลย
รูตังรุ่มขึ้นมาบนนี้แล้วก็ศรัทธาญาติโยมช่วยกันตรงนี้แต่ก่อนสมัยก่อนจะแปลงพระธาตุครับสมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอท่านครูพิสุทธธรรมนี่เป็นเนนแล้วเป็นสามเณรนะครับตรงนี้ตีเอาดินกีอย่างมาเนี่ยนะศาลาตรงนั้นสร้างเมื่อ2500 ซาวถ้าจำผิดนะครับนะผมก็ยังเป็นขยมเป็นพระน้อยอยู่นะครับตรงนี้ก็เลยฐานตรงนี้ใจผมได้เพิ่มขึ้นแปลงมาตะกอนมาเยอะนี่ก็หอเพิ่นหอบินวนตุ๊บนะครับก็เริ่มได้เยอะห้างไปเนี่ยโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุนทรปริยัติวิกรมและหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยประมาณดำริตรงนี้มาจนถึงรุ่นของบุญเฮาเนี่ยครับได้ช่วยกันศรัทธาญาติโยมติวทรายตักขันไดลุ่มขันไดบุญกับหินยื่นส่งโดยแรงศรัทธาจนเป็นฐานณเวลานี้ตรงวันนี้นะครับแล้วสารปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพพื้นคำสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรพระจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพดอยตุงผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสั่งสมทันบารมีสีขาวคลื่นคำนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขในทุกถิ่นที่เปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคืนบางคืนร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีทอง
ศรัทธาญาติโยมตอนนี้นะไฟที่สถานที่นะจัดงานก็เกิดการติดขัดดับลงไปเนาะแต่ว่าก็ยังพอจะ สื่อสารกันได้อยู่ในส่วนที่อาตมานั่งอยู่นี้เนาะก็ยังมีสัญญาณไฟเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไฟโดยรวมทั้งหมดนั้นก็ดับอยู่เนอะก็ตีเสียงเงียบไปเมื่อสักครู่ตะกี้เนื่องจากว่าเกิดความคัดข้องเรื่องของไฟดับตอนนี้ก็รอสักกรรมถ้าไฟยังบ่ดีขึ้นก็คงจะดำเนินการต่อไปส่วนตังบนนี้วันนี้เนอะศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มาร่วมบุญในวันนี้ก็มาจากหลายที่หลายแห่งหลายวัดหลายวาเนาะหลายวัดวาอารามที่ได้นิมนต์ให้มารับสลักกภัตซึ่งก็มาจากทางเชียงใหม่ทางฝั่งเชียงใหม่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงไกลๆแถวนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวตึงสองฝั่งตึงฝั่งเชียงใหม่แล้วก็ฝั่งเวียงป่าเป้าแล้วก็มีตังลำปางอีกส่วนหนึ่งนะที่ได้เดินทางการไฟเนอะศรัทธาญาติโยมมีปัญหาฉะนั้นตั้งบ้านตั้งจองอีพ่ออีแม่ก็ดีที่ฟังรายการอยู่สัญญาณเสียงอาจจะบาชัดอาจจะบาดีเท่าที่ควรก็ขอสุมาอภัยจิมก็ขออนุญาตรายงานสดอยู่ทางบนเพก่อนก็แล้วกันตั้งแต่เจ้ามาเนาะก็มีตั้งแต่ 8-9 นาฬิกาเป็นต้นมามีศรัทธาอีพ่ออีแม่เท่าแก่นักศีลนักบุญจากจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงก็มีจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงรายก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เชียงใหม่นี่มาจากหลายพื้นที่มาเพื่อนก็เอากล้วยสลักมากันเอาอาหารภัตตาหารมาถวายแก่ครูบาอาจารย์กันซึ่งก็ทำให้ตั้งบนนี้นะศรัทธาญาติโยมบ่มีความเดือดร้อนในเรื่องของอาหารการคบฉันแต่ประการใดแต่อย่างใดมีความพร้อมในเรื่องอาหารบริบูรณ์ทุกอย่างเนอะอาหารที่เลี้ยงดูแลครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่อยู่ที่นี่ก็พร้อมบริบูรณ์บ่มีปัญหาส่วนก็ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายที่เปิ่นมาส่วนใหญ่ก็ดูแลตัวเองห่อเข้ามาก็มีหรือว่าบางท่านบางคนบ่ได้ห่อมาก็มีโรงทานบริการโรงทานก๋วยเตี๋ยวนี่ตลอดงานจัดมา 2-3 วันแล้วศรัทธาญาติโยมก็มีโรงทานตลอดงานวันนี้ก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานหลายอย่างเนอะเป็นโรงทานของคุณโยมแต่ละที่และแห่งที่เป็นเดินทางมาเนาะคุณโยมมาจากตังเมืองฝางก็เอาโรงทานมาโดยคุณโยมจากตังเชียงใหม่จากในพื้นที่ของเฮาจากลำปางแต่กี้อีแม่เอาอาหารมาจากลำปางเป็นร้อยห่อเนาะก็ต้องขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมพี่น้องจากลำปางที่เฮามาติวอาหารหิ้วอาหารเอามาเปิดเอามาออกโรงทานกับเปิ่นที่นี่ตัวก็ต้องขอขอบคุณครับศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายทุกท่านทุกคนเนาะตอนนี้เสียงคงบัดได้แล้วก็ศรัทธามีเสียงฮัมเสียงคงจะออกไปทางสถานีวิทยุปลายสายถ้าอย่างใดเนอะทางปลายสายทางสถานีต้นสายที่ฮับสัญญาณไปท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจก็สามารถสลับเนอะสลับไปเป็นตั้งเพลงพ่องอย่างพ่องเข้ารายการไปสักกรรมเดี๋ยวตั้งเพลงก็จะรอส่วนสัญญาณของไฟเนาะของสัญญาณของไฟว่าจะเป็นอย่างไรถ้าไฟมาก็จะเข้ารายการตามปกติส่งสัญญาณเข้าไปเนอะแต่ตอนนี้คือทางสถานีวิทยุของเปิ่นเนาะได้จัดการเกี่ยวกับระบบพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินที
างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสอง
านบารมีพระธาตุเจดี
สิอดีตอาจารย์มหาไงก็ตอนแรกใช้ของอ้วนไงก็แก้ไขอยู่มันจะไม่แก้ไขเราแก้ไขอยู่เพราะว่าเน็ตเอเอมันใช้ไม่ได้เลยไงผมก็เอเอมันใช้ไม่ได้ไงของเอาของแดงก็ใช้ไปหมดปานน้ำงดงามสูงดินรอยทำเทระนีฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยันมังกรทำแสงส่องฟ้าอำไพทำสีขาวถ้าเราแช่มชื่นเป็นผู้เบิกบานทั้งกายและใจไม่ใช่เอาตามสบายใจตามที่คนขจรกว้างไกลเฝ้าสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งผู้ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นทางนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางทีร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืแล้วจะก็บนกี้มาแล้วเมื่อกี้มาแล้วอ่ะกล้องเมื่อกี้เสียบอะไรก็เสียบไปนั้นแหละได้ย้ายเลยอ่ะแล้วกล้องได้โถมาเส้นแต่ย่อทำที่ปักเต้ามาเลิกบางคนก็ใส่มา50 บาทบางคนก็ใส่มา100บางคนก็ใส่มา500สลากนี่นั่งหลังกันเลยนั่งหลังกันเลยอ๋อกล้องไหนอ่ะให้กล้องวงจรใช่แล้วกล้องแม่ขั้นไหนเนี่ยอันนี้กล้องวงจรแล้วไม่แล้วสายมันไปเสียบปลั๊กที่อื่นได้ไหมเพราะว่าปลั๊กไฟมันไม่ติดไม่รู้แต่เนี้ยเสียบตรงมุกเสียบตรงปลั๊กตู้เย็นอ่ะกล้องวงจรอ่ะถ้าไฟแม่มันกับแม่เนาะแล้วทำไมมันมาแค่กล้องวงจรกล้องอื่นกล้อง2แล้วกล้อง2นะกล้อง2กล้องแดงอ่ะกล้องแดงข้างบนไม่แข็งกันได้เหมือนกันนี่ก็มาไม่เหรอล่ะไฟตัวเนี้ยขยับนี่เหรอมาไฟมันตกอ่ะ
อยากจะเอาแล้วประเด็นนี้ทุกคนตามต้นตลาดที่อยู่กับหลังตั้งหลักตั้งหลายที่ไปหาข้างหน้าเลยที่ลอยได้บอกเรียนรู้แต่เดียวในส่วนตัวผ่าตัวทำงานเขาทางที่เป็นคณะทำงานกรรมการได้เงินเอาแต่พวกสถานเอาไว้เพื่อบริหารจัดการแยกเงินค่าการรักษาว่ามีการวิจัยเงินเท่าไหร่และการเป็นยังไงเพราะว่าเจ้าที่เป็นยักษ์และการมีเส้นหมายได้บอกในการติดรถหลายเขาเนี่ยสถานีวิทยุในคณะที่เขาเล่าหลายว่าเนี่ยแห่งแก่จังหวัดเป็นคนคุยที่เรียกว่าสิปีโตออกเวลาของใครเขาหลายมองไปลองถ่ายได้ไหมครับมันติดแล้วได้พูดสองข้อกับรถกันในที่จะได้ต่อครับถ้าว่าคนเราไปเก็บคนละหลายแล้วนั่นแหละเพราะแน่ต่อเพราะว่ามันเรียกว่าเก็บแค่นี้ก่อนที่พอมันซื้อฟ้าที่ว่าหนูฟ้ามึงกับไปนี่เสียงก็ได้หรอแค่เดินนะได้หมดนั่นหนูฟ้าเข้าไปลำโพงไม่เอาการไปไม่มีทำมาใหม่เอามาสถานเขาเอามาลูกสถานในเอาพักสถานปักสถานต้นทำหน้าพวกเราแต่ตาดีที่บอกว่าซื้อพันเจ้าที่ว่าเห็นฟังกับไปนี่เสียงที่ได้บอกแต่ละได้ของฟังยกมือได้หมดนั่นหนูพาได้รับโอ้พาคณะอำเภอไม่ใช่เอาอะไรไม่เอาอันนี้เป็นการไม่ต้องใจสถานเขาเอามาลูกสถานในเอาพักสถานปักสถานต้นทำหน้าพวกเราแต่ตามหาผู้ลุงหลวงปู่เจ้าคุณพระเสด็จพิสุทธิคุณวัดทุกอารามและหลวงปู่เจ้าคุณพระขุนทองวิทยาธิคมเจ้าคณะอำเภอเพียงกับเบาตอนนี้ก็นายอำเภอได้โดนเฉยๆครับเรียกอะไรเนี่ยจะต้องใจอะไรอ่ะไม่ต้องใจอะไรเท่าไหร่คุณข้างในมาคิดอยู่คุณข้างในมาคิดอยู่เราต้องยึดกับนายเจ้าหน้าที่ก่อนน้ำไม่ขังเราเรารับกับส่วนการทำงานก่อนมาน้ำมาถวายได้เลยจะได้บุญยกน้ำมาถวายเจ้าที่อยู่ในส่วนส่วนเดียวได้ไม่ต้องต่อไปมาต่อไปจะต้องต่อคอยตลอดในการบอกว่าแย่รับรองจานทำไงอ่ะหยุดถ่ายก่อนนะตามนี้แหละไม่ได้แล้วอ่ะบอกอาจารย์แล้วปิดแล้วนี่ก็กินแล้วนี่บอกอาจารย์วิทยาวัฒน์เหรอครับอาจารย์บรรยงเมื่อกี้เขาพูดในรายการบอกให้อาจารย์วิทยาวัฒน์อาจารย์คุยกับอาจารย์ให้เข้าใจหน่อยทำไมมันดักเข้าใจจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาเริ่มต้นนี่ขอให้เกียรติจากพระบรมลงเพชร
นายอำเภอเวียงป่าเป้าได้เลือกเกียรติขึ้นบนศาลาจุดเทียนถ้าไฟมันดับมันแก้ไขอะไรไม่ได้เรื่องนะเรื่องนี้นะกล้องชาวทั้งหลายองค์บุญคุณเลิศเรียกว่าพระเดชเพชรกล้องแบบนี้รับกล้องแบบกล้องแม่โบก็ดูกันแล้วควรขยับออกมาหน่อยมันได้หรอมันได้ก็อาจารย์เดี๋ยวเสียงเข้าก็มันเข้าในกระเสียงมันเข้ามันใจลำโพงเลยมันก็เบาใจลำโพงอันแบตเตอรี่มันใช้อันนี้ได้อาจารย์สนใจไหมมันใช้อันนี้ได้นะเนี่ยมันใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอาจารย์นั่งพูดตรงนี้ใช่อาจารย์นั่งพูดตรงนี้ได้นะมันหลังคลิปมันอาจารย์นั่งพูดตรงนี้ได้นะอาจารย์สนใจไหมเดี๋ยวผมจะไปไหว้เดี๋ยววัดบรรพตสถิตแบบไม่ดีใจเนี่ยอันนี้พูดได้พูดว่าออกอากาศไงออกอากาศไงพูดไปไม่ได้เพราะมันต้องอยู่ในส่วนที่ก็อาจารย์ก็พูดในขนาดนี้นายอำเภอกำลังอยู่ก็พูดเองตีนพูดเองไม่ได้ก็หน่อยอาจารย์เนาะลองแล้วเนาะเขาทยอยเจ๊ของไปหน่อยแล้วว่าพอผ่าไปนี่มันที่ข้างเมืองเรียงเป่าในชุดเทียนชุดผู้ดีได้อาจารย์มหาช่วยอาจารย์ว่าไงบ้างครับความพระธรรมเทศนาการถวายอาจารย์เอาแต่ทำแต่เจ้าหมดละอาจารย์ตอนนี้จะได้กล่าวคำถวายสิ้นสละขอแสกใต้เลยเนี่ยอันนี้แสงมันเข้าพระราชวัตรสุทธิยาโลทุกเจ้าหลวงวัดอาวรรังสีโลกโตมได้เป็นผู้นำของท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายสิ้นสละพระพักตร์ถึงไปแต่วันนี้อาจารย์สาธุชนญาติโยมทุกท่านจะได้กล่าวคำถวายมหาสังฆทานแบบยิ่งใหญ่จะคือสละพระพักตร์ต้นโตนั้นน้อมถึงพระรัตนตรัยด้วยการตั้งนะโมสามจบพร้อมกับหลักการนั้นว่าการสมาทานได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตสระกะมัตตานิสัพพะนิวารานิเนี่ยอาจารย์มีเสียงด้วยเทโกสัพพะสาโอโตเทยามาสันโฆพันเตเทโกสังโฆอิมานิสระกะมัตตานิสัพพะนิวารานิปฏิปันหาตุอัมหากังวิครัตตาทิตายะสุตายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสัตว์กรรมพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดจงรับซึ่งสระกะพัดพร้อมกับของบริ
ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายด้วยและแก่ดวงวิญญาณของบรรพชนทั้งหลายอาจารย์บอกใช้ได้แล้ว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญวัดเอากระเป๋าคอมให้กัน ร้องโดยออกกำลังโอกาสหายใจได้นำเส้นสลากไว้ถวายประธานสงฆ์ขอนิมนต์หลวงพ่ออำเภอได้จับก็เป็นอะไรที่เป็นสรุปนึ่งให้มันขึ้นไปคุมกล้องบาทหนึ่งเส้นนะครับอย่างละหนึ่งเส้นก็ขึ้นไปคุมกล้องนี่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวต้องดูแลเกณฑ์ก่อนครับเกณฑ์ก่อนเนี่ยกล้องจอเนี่ยต้องสตาร์ทของเราคุมยังไงก็แพนหน่อยดิให้มันได้มุมอ่ะให้มันได้มุมอ่ะดูก็ดูไม่ได้ครับหนึ่งเส้นมาแบ่งแล้วเห็นเปิดกระดิ่งบนหลวงพ่อจับนะครับกระดิ่งเส้นกระดิ่งเส้นพอลงมาลุ้นเกณฑ์ก่อนถ้าผ่านจะเอาไหนมาเป็นพอลงแต่พอส่วนยืนถือของมหาเถระกระดิ่งบนหลวงพ่อเก็บหนึ่งเส้นนะครับที่อาศัยนี้หนึ่งเส้นอาศัยนี้เลยนะครับแล้วที่หลวงพ่อจับนะพอลงครับมาพุ่งเส้นออกมาเพื่อเอาติดจับนะเอาพอลงต่อไปจะได้ประกอบพิธีทำอัปโลกนกรรมตามสาเหตุสืบไปนะครับยักเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุขอพระสังฆเจ้าทั้งปวงจุ่มฟังกรรมข้าพเจ้าวัดนี้ได้มีตายกตานิกาหนุ่มน้อยใจยิงทั้งหลายได้นำสลากพระยังได้พิธีอยู่พระปนาถวายเป็นทานลองเปิดดูดิอยู่หน้าที่โน้นขอจังพระพุทธเจ้ามีพระบรมพุทธานุญาตสั่งวันนากล่าวเอาไว้ว่าคือพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรได้แบ่งปันกันตามบรรดาที่มาถึงวัดนี้ข้าพเจ้าจักสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์จะหลอนว่าภิกขุสงฆ์องค์เนรลูกนึ่งตนใดหันบอกเป็นการสมควรจุ่มปากันทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์วัดนี้พระสังฆเจ้าทั้งปวงได้ตะลงสุขิอยู่บ่ป่าข้าพเจ้าผู้โดยในยักษ์ดังกล่าวแล้วจะได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ขึ้นไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะยังปัตถมคาโภสังฆเถระสะปาปุนาติอันว่าสลากพัดอันปฏิดีงามย่อมเถิดแก่พระสังฆมหาเถระเจ้าผู้นั่งอยู่เหนือข้าพเจ้านะวะเสสาภาคาเสสานังภิกขุนังสามเณรานังภูคลานังสัพพะสักกานังยะถาสุขังปฏิพุญจังตุเศษสะหลอเหลือควรนั่นย่อมเถิดแก่ข้าพเจ้าและภิกษุสงฆ์องค์เนรตามบรรดาที่มาถึงนักสิ่งนี้เหลือจากพระสงฆ์องค์เนรย่อมถึงแก่ภูกละยิงใจทั้งหลายเหลือจากภูกละยิงใจทั้งหลายแล้ว
ย่อมเป็นของสรรพสัตว์ทั้งหลายอันมีสัตว์สี่ตีนสองตีนโตนตัวอยู่ใต้ฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินได้กินได้ฉันได้บัวละโภคแล้วพอเพื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมสังโฆรุจยติสังโฆรุจยติสังโฆรุจยติสาธุนิมนต์นะครับเอาที่แจกนี่ไว้หลวงพ่อได้หลวงพ่อเนี่ยเดี๋ยวต้นแม่แจกเองเอาสัมมาแจกโอ้รักที่ลองนะเหมือนกันสองข้างเลยเหมือนกันสองข้างเลยตอนนี้เหมือนกันสองข้างเลยก็เมื่อกี้ข้างนี้ไม่ปึ๊บแล้วก็ข้างนี้กันเหมือนกันสองข้างเลยเหมือนแล้วถ้าไม่เหมือนบอกมาหลายวัดอาจจะอุปโลกก่อนนะมาแบ่งมาดูมันอุปโลกเจ็บทั้งสองข้างเลยอ่ะมันเจ็บจะทำร้ายเหรอที่เสมอหนึ่งอันที่บาทหนึ่งอันแจกเพิ่มหนึ่งแล้วก็จะไปแจกเพิ่มครับได้แล้วถึงสองเพิ่มก็จะลงทั้งลูกต้องจัดการมันไหมเดี๋ยวพอมันส่วนที่เขียนไว้ว่าสลากพิเศษที่ไม่หมายความว่าครูบาอาจารย์จะได้เบอร์นั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มีนอนหลวงพ่อไม่มีนะมันมีเพราะว่าสลากพิเศษสลากโยกมันมีแค่เจ้าต้นไหนปันของผู้ว่าหลวงตาน้อยกาได้จานทำไมต้องเก็บปลั๊กผมไปด้วยครับจานชันแบบนี้ปลั๊กอาจารย์ก็ไม่ดีอะครับปลั๊กก็ใช้ไม่ได้จริงผมเสียบผมไม่ติดมีบางตัวใช้เต็มเลยจกแดนสีแดงถ้าที่จกอะที่จกเกลือนี่ก็เฮ้ยพี่จกจะปลอมดีแน่นอนแต่20ก็ดียังได้สลากคราวนี้นะครับเราได้พูดบอกว่าจะต้องได้โถนั่งสมาธินะครับเพราะว่ามันเป็นประเพณีหลวงพ่อที่แล้วนั่งนี่ไหมว่าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเกี่ยวกับเป้าที่เนี่ยก็จะเป็นการพูดจาพูดของทำแรงได้ไหมต้องพูดเท่าแรงยาพูดเปิดในชุดทำสร้างที่ต่อยแค่ทำนี้เราลุมมันเจ้าแต่ละคนจะได้ผลละเข้าใจของผู้เสื่อมต้นฟันมีแค่59ต้นอันต้นนั่นนี่10 บาทมี3 บาทมี100 200มี500มีส่วนที่ตาเขาเจ้าตาไว้ดูได้ไงนั่นเป็นประเพณีนะครับอาจจะได้น้อยคนที่มุกขาน้ำมันอะไรอาจจะได้นักคนที่เหลือจากการน้ำมันอะไรรัฐกำนันแจกตำบลเรียบร้อยนิมนต์แจกทั้งลูกยังผมในซึ่งนั้นนะครับเดี๋ยวมีใช้ผ่านของบัวแบบแจกอีกครั้งหอมอยู่ลองดมดูเมื่อแจกครบหมดแล้วจะได้นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจับเส้นสลากพิเศษให้บาทดำที่บ้านผู้สันตลักษณ์สลากพิเศษจะได้พันขึ้นหรือสลากพิเศษอ่ะสลากพิเศษนี่เป็นยังไงครับนี่ได้5,000พิเศษไม่แก่ใหญ่นะผมขายอย่างเดียวเลยถ้าอาจารย์ได้5,000ที่ผมแบมือเลยให้ไปแล้วให้ตอนไหนร้านเกี่ยวโอ้ผมโอนดีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่2 ล้านฮะของ5,000จุ่มมันไม่สูงรุ่นไหนไม่ถึง 10% น่ะเท่าไหร่ 10% น่ะ500ได้เดี๋ยวจะจัดให้นะจะกลับยังไงสตาร์ท
เดี๋ยวจัดให้นะท่านดับเป็นครับของหลวงเจ้าเลยต้องใช้วิธีนี้นะครับมาสักพาเอามาขอทักความมั่นใจเลยว่าต้นใดหมายเลขใดไอ้อะไรกันไรไอ้ยังโอ้หันละเอาเน้นเนาะเดี๋ยวเน้นด้วยกันอันนี้เดี๋ยวกันผิดแล้วอะไรต้นไผ่ต้นมันให้ดูหน่อยให้มาดูให้เอ๊ะเห็นละมาดูไปดูเนี่ยเดี๋ยวให้เนี่ยไอ้อ้วนมันไปเซอร์เวย์ให้ว่าตรงนี้จะวางแผนไปเช้ามาให้อย่างนี้ตู้ลุงเองถ้าเอาไปโพสต์ตัดกองหมายไว้ทำสีไว้หมายไว้หมดเลยถ้าได้ทำงานตามแผน3-4ตัวแจกหมดเลยยังนี่ไม่มาแจกเขาบอกให้แจกเน้นรอก่อนนะพูดอะไรเน้นสีเหลืองแล้วต้องมีสับปะเนี่ยมาแล้วเน้นไปก็ได้ยืนนี่ไปยืนนู่นเลยมีเรายังปีแล้วนี่นะยืนให้เรายืนให้หน่อยทุกเจ้าเขาหน้าก่อนเลยที่ว่าจะเลือกพาเลือกไทยเอาต้นโต๊ะออกแม่ซิเก้าโซนเนี่ยจะเลือกเอาไว้เผินไทยเอาต้นโต๊ะมาไว้เผินไทยเรียง3 เลข1 2 3 4 5ก็จะรู้ว่าเราต้องทำตามนี้นะครับเนี่ยการจัดการบริหารนี่มันจะยุ่งยากรบกวนว่าวัดงานพอขนาดนี้จำได้กินเลยท่านเลขาไหว้ที่แม่ครับอันนี้มึงเยอะเอาครับที่บนครูบาเนี่ยเขานี่มันจัดไม่อันนี้พูดจริงเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวไม่จะดูเลขให้แล้วก็ได้ให้เดี๋ยวให้ใครไปปันเลยให้ตัวหนุ่มเกี่ยวไว้แม่นี่เอาเจ้าอะไรพี่จำได้ไหมมันปันไม่เป็นพี่ต้องไปปันให้มันผมไม่ให้มันโซชาได้แล้วครับอันนี้ว่าสิคนนี้ไปเดินได้แล้วให้พูดแล้วไปเดินครับผมครับดูได้ที่มีเด็กคือของเราตัวแก่เนี่ยยังมองได้ยังไม่มาพูดเลยคุณเจ้าที่อยู่กับลูกชาวบ้านอย่าพึ่งมาก่อนพึ่งมาดีโมกนะดีโมเดอร์ถ้าได้มี2 ตัวเนี่ยว่าไปดูแรก218เดี๋ยวให้ตุ๊กบอกแล้วไปบอกพี่กัดตัวนึงอันนี้เลขนั้นเอาไปกลับไว้ก่อนโตโจจับแรกหรือไม่ที่สีขาวจับแล้วอันนี้ข้าวแผ่นม้านี่มันที่สีขาวเดี๋ยวโม้เห็นเส้นเรียนทำงานอ่ะเราจะรับหรอกเดี๋ยวจะได้โมโตก็ทางเบอร์ยัดตลาดพิเศษวันนี้ตลาดพิเศษแจกโคกแล้วตัวได้ยังไง2 สลากพิเศษขนาดไปดูเซอร์เวย์ก่อนอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ธรรมดาไงสีเหลืองไงมันมีสีเหลืองกับสีขาวไปดูให้ตุ้มมือกันอยากให้ตุ้มมือไปบ้างถ้าเราปันไม่เป็นยังเรียบร้อยแล้วแหมไหนมาดูหน่อยต่อไปเขาจะอาราธนาที่สองก่อเจ้าคณะอำเภอเมียงปลาเป้าโกหกยักษ์ตลาดสาวมา5 เส้นตรงที่เคยเห็นไหมไอ้อ้วนมันไปถึงนึงแล้วมีสาว2 ใบอ่ะมันมีสาว2 ใบไอ้ต้นมันมีสาว2 ใบอ่ะที่ไหนเจ๊ที่ไหนหมายเลขมีสาว2 ใบหมายเลข48เจ้าไหนครับจำได้ไหมสุเมธเดี๋ยวนี้ไปปากคอนะครับทางข่าวโมฆะแล้วหรอพ่อต้องเลขให้เลขอะไรมาดิ1 2 2นะต่อไปหมายเลข39อยู่ไหนครับเน้นตั้งหลังได้ยินก็ลูกตั้งหลังได้ยินก็
จำไว้112กับ218 เอาข่าวบ้างได้เลยหมดข่าวนะต่อไปหมายเลข14ที่ไหนครับวัดสังเลยเฉลี่ยเพียงแก้วต่อไปหมายเลข50อยู่คุกใหญ่นะลูกต่อไปหมายเลข35ไม่เอาก็ เดี๋ยวผมให้ อะไรก่อนจะรับพิเศษครับสีขาวอ่ะอันน้อยก่อนนะครับ124มูลกันนี่อันนี้100 ต่อ 2ตลาดพิเศษหมายเลข35เน้นขยับมาให้ไปผมจะยินนะไปอยู่ให้เน้นทำไมมีแต่เลขน้อยมีหรือไม่อยู่ด้านหลังไม่บอกด้านหลังเน้นมาข้างหน้านี้อยู่ตรงหน้าฟังลูกฟังเลยนี่ก็หมายเลข35ตั้งใต้ถ้าตรงเลขเขาขึ้นไปแล้วก็ไปไงสลักโจกนี่มันก็เป็นโจกเศษอันใหญ่ๆกันเศษน้อยนี่เนี่ยประเดี๋ยวเนี่ยพิเศษอันละเกิน1,000นะครับเดี๋ยวสีขาวก่อนสีขาวเบอร์สีขาวแล้วเขาจะเรียกสีอันนี้สีนะครับเดี๋ยวสีขาวอยู่สีขาว20สีขาวก้อนเท่าไหร่นะว่ามันจดให้2เท่าไหร่124นี่ถึง128ตลาดพิเศษหมายเลข20ก็71มูนิ่มถึงก็ว่าสีขาว105นะครับว่าอย่างไรเงินของเรื่องมี2-3ต่อไปสลากพิเศษหมายเลข34ยกมือครับ34มั่นใจว่าไม่ขาวไม่มือเลยพร้อมกับกระดาษสีขาวครับ34อาไปครับซึ่งสูงเขียนนะครับสลากด้วยใช่ไหมต่อไปหมายเลข25 พอมันขาวนะครับต่อไปหมายเลข21มันมีแต่เลขน้อยๆอ่ะทำไมมีแต่เลขน้อยเลขน้อยเขาว่ามันมีไม่เยอะก็เลขเยอะๆนี่ไม่ได้จริงเหรอครับต่อไปหมายเลขเดี๋ยวเพิ่งเอาทิ้งเหรอเอาทิ้งเลยใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งเขาต่อไป124มาที่ขาโตนี่ก่อนตั้งกองมือที่ไหนเทปมาครับลองทีม2ได้ลองขาที่ทำแรงต่อไปตลาดพิเศษหมายเลข49อยู่อะไร49เขาจะสุ่มหรือเรียกไม่ใช่เหรออาจารย์เขาไม่ใช่ว่าไล่เลขเขาก็สุ่มเลขเยอะก็มีโอกาสแล้วอาจารย์บอกว่าทำไมให้สุ่มมันเองอันนี้ไม่สุ่มก็ดูมีใครมีเลข100 กว่าขึ้นไหมที่ฟังมีเขาหยิบมาไม่เหรอเขาทำ1 2 3 54เอาก็ใส่แล้ว71ไปไหม71 แห้งถ้า71ได้ไหม42ไม่ใช่ดูเจ้าคนบ้านไม่ใช่ดูเจ้า
สีขาวข้อสีขาวสีขาวสีขาว สถาปัจจัยสถาทุนเจ้า สถาเลยสถาเลยสถาของเก่าแก่เลยเนี่ยของเก่า42นะครับเห็นนี่เนาะ ข้อสีขาวนะครับ แต่พอเข้ามาสีขาวอยู่ด้วยนะครับอันนี้คือสลักจุ่ม มีเนาะมีเก็บ ตื่นเต้นเลยวะ อันที่สองเนี่ยกระถาง ตื่นเต้นเหรออ้วนคิดว่าจะได้ไหมฉีดที่ไหนมาอ้วนเบอร์ครับ7N 71 มีบอลขอรอ เอาหนังคนนี้อีกหมายเลขสลากพิเศษหมายเลข30มีสไลด์30ก่อนต้องทำก่อนเล่นพอสนุกเถอะอันนี้จบลอกไปกัน ได้ลอกเลยขอร้องเพลงสมกับ เช็คแสงของคนเดียวนะ 56หมายเลข56วันมีลุ้นวันมีลุ้น วัดสันต้นม่วงเหลือ คนต้นก็วันมีลุ้นต้นใหญ่ หมายเลข55ต่อไปหมายเลข27อะไรครับลุงบนรถหนีได้27ด้านหลังอะไรกันไหนอะไร27คำที่1ก็มันอยู่ตรงนั้นน่าจะไปดู27คำที่2ครับผมไม่ตรงนี้ไม่มีนะ27คำที่3ผมเลยเอาเลขต่อไปเมื่อวานลูกอมมินี่เมื่อวานเรามินี่ถ้ามันอยู่นี่มันก็อยู่นี่มันไม่เป็นหลวงปู่แห่ง5ที่5เบอร์เปิดออกก็หมายเลขเศร้าเอ็ดเบอร์วะเศร้าเอ็ดเบอร์หมายเลข31เอาให้เข้ามามีอาจารย์มีลิขิตไหมลิขิตมีอาจารย์ไม่เคยเขียนอะไรผิดจะเอาลบเนี่ยไปแก้22อ่ะเดี๋ยวโดนปรับอีกเสียงนี่ไปรับกับได้เลยอยู่พวกอาศัยหลวงพ่อครูบวรมาที่หลังวันนี้เราได้ยินก่อนนะได้ยินก่อนได้ยินอยู่เขากับเพื่อนเสียงมาหลายแต่ได้รู้เสียงเลยหมายเลข53ที่ไหนนี่เป็นกล้ามเหนือหรอผมไม่ทำเพียงแค่หมายเลข2เลขเดียว2เลข2ก็ถูกไหมมีครบไปทำตู้หมูข้างหลังโอ้โหซุปมันเก็บใส่ตัวที่2เนี่ยหมายเลข18ไปแล้ว18เนี่ยที่ต้องห้องอย่างนี้นะครับเพราะว่าสลากโจกมันมีแค่59คนแล้วเจ้ามี100ฝ่ายลบเลย59คนยังไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับไม่ได้แล้วต่อไปหมายเลขโอ้โห57
57มีกอ57มีกอโชคนี่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าสลากเจ้าโตเจ้ามีร้อยขายเดี๋ยวไปตามไหวไปต้องยักษ์สลากเบอร์เจ็ดหมายเลขเจ็ดกันตัวได้กันตัว หมายเลขต่อไปเบอร์40ตัวไม่ได้ยินไปปนมาทำไรต่อไปข้อสีขาวไม่รับเลยต่อไปหมายเลข52มันขึ้นเลข6เลข7เลยใช่ครับตูนต่อไปหมายเลข41ยอดครับ41นี่ก็41ครับนี่อะไรเดี๋ยวอะไร41มีก็ครับพอสีขาวครับ41อยู่นู่นบอกบนเหรออันกลุ่มกำนันอยู่กำนันก็หลวงอย่างนี้ไม่ครัวอยู่ลุ่มบุญสถานครับแม่นอันนั้นแบบเจ้าแต่เบอร์นั่น41เป็นยังคะแนนนี่ก็รู้นี่ก็รู้โอ้แต่คะแนนเจ้าของวัน7ครับเองลูกเบอร์33ฝั่งในด้วยไม่ต่างไม่บอกได้เบอร์37แค่3เนี่ยทำบุญมาโตมาไปเบอร์36ข้อสีขาวครับ36โอ้ยตายเนี่ยอายุมีเสียขาวด้วยครับผมไปดูขยมเลยน้ำเลยแฟนนะครับ40นี่ของชมรมกำนันปีมากที่ลุ่มว่ะที่ลุ่มพูดครับได้ยังไงได้ครับได้นะครับได้เลยว่าเขาทำเขามีตัวนี่อันนี้ขยมตัวลุงคนนี้เลยเหรอวันนี้เลยเหรอก็จะพอออกแล้วโอ้2,000ตามตัว2หมายเลข4ชมรมกำลังคุยบ้านหรือไม่เลข4เฉยตัวเดียวนะครับสลากพิเศษของตู้ปีนอกข้างนอกปีจนลง38ครับทำยังไงได้บ้างเลยแฟนเอาเล็กขึ้นมาหมายเลข1จะพอเดี๋ยวดู1ตัวเดียวคุณเราโอเคหมายเลข2
จะไม่ยังไปลูกกันเลยได้ก็หมายเลข29ปากแพงกับแพงหมายเลข6เนี่ยจะขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอตะลุกนะเขาดูโบนดูประมาณไปมีด้วยกระโบนแล้วนายอำเภองานอำเภอเราว่าแดงไปแล้วอะไร71ครับมันเต้นแต่กี้มันอยู่นี่44อะไรครับคนเลิก44พี่อยู่จะลงไปดูรถก่อนนะมีรถตัว44ต่อไปหมายเลข11ได้เปิดมีคนเพ่ท่านเลขาเจ้าหน้าที่เอาสิขอให้2 11 ผู้เลขาผู้ไหนนี่46ไปไหนคนเพ่ขอให้รับเกียรติจากท่านกำนันโอกาสตั้งใจถ้าเกิดตอนนั้นไม่ได้สั่งแก้ขนาดผู้เจ้าเหมือนคุณบอกเขาแยกกันหมายเลข23ตัวคอยนะเพื่อนเป็นต้องเลือกคอยไปนะ2 3ตัว3ตัวมาเลือกคอยมา3ที่มาใหม่เอาสลากถวายเขาครับ26แม่อะไรสำนักอะไรต่อไป3เลข3ข้อสีขาวเยอะครับเลข3ภาษาไม่ยากหรอก43เยี่ยมเลยตั้งหลังถึงจะเจ้าอะไรหมายเลขต่อไป13มาเข้าแข่งเลยเลข3ออก3ครับผมถามว่า45เบอร์สุดท้ายแล้ว45ได้ถวายเส้นสลากพิเศษระบบละ59 เส้นแต่ตรงนี้กลับเป็นปุ๊บเลยต่อไปเราจะได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพียงเป้าและกล่าวสัมโภชนียคาถาและก่อนนำพระเจ้าประโยชน์ทั้งหลายชื่อพรรับสิทธิ์ไปนะครับมีผลครับนี่เลย
แต่นี่มีเนี่ยมีนี่เส้นมีเส้นบอยลืมไปแค่การอันนี้พี่ครับเบอร์ซาวมีอยู่ก็มีครับพูดนะครับC1นะครับC1นะครับได้ยังแบบนี้โอ้ยเนี่ยครับเวลาแน่เปิดในดูอยู่มามันมีสีเดียวกันเหมือนกันเอาหลอดไหนหลอดที่พี่เอาให้หลอดตรงนี้ไหนใส่หลอดยาวอ่ะอันนี้อันสีอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้แต่ว่าสีขาวนี่ก็เบอร์อย่างนั้นตัวลุง201โอ้ไปไหลพ่อ201เดี๋ยวมันจะหุ่นว่าหุ่นไหมไหลพ่อเบอร์จิตยังไงอ่ะมันอยู่ล็อกไหนอ่ะยิงมันไม่ต้องทานต้องใส่นี่ไว้อันนี้มันตั้งใจ16ไอ้มัน3แต่นัดน้อยเข้าไปได้เบอร์หยังได้เบอร์218ครับ218ร้องเฉยเลยจะได้เบอร์น้อยแล้วก็เทสด้วยเนี่ย218ได้มีเลยมันมีถุงใส่เล่นเลยกรอบมันที่ยังไงกรอบมันที่ยังไงดูดูนะครับเขาสีเหลืองนะเขาสีเหลืองนะเขาสีเหลืองนะเขาดูนั่นได้เลขอย่างงานเร็วได้เลขเสียงมาที่หนกงานเร็วเสียงมาเพื่อโชคดีเบื้องดีสิเป็นอารมณ์สวยอ๋อตายแย่ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกัน11ไม่เอาเราเล่นคืออะไรนะเราต้องไปหาอันแนวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตียวสองแล้วก็ก็ต้องเล่นอย่างนั้นฮะเล่นอย่างนั้นเอาไปแต่งครับเล่นโอ้105นะครับ105เข้า6ครับ218เลข68อ่ะที่2 3 68แล้วตัวที่ของนี้เขาอีกครั้งเอาไก่กับเป็ดด้วย143ไหมเอาอันนี้
ยะถาวาริวหาภูราภเวปุราราเอวะเมวะโยตังเตตังอุปติอิจิตังปฏิตังลุมหังนิโพเมวะสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามณิโสติระโสยะถาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขังภาลังเลขคันติสัพพัญญาวะธัมโยนิตมัสสราคาเรนะทินังอริยสุทุโกเตสุนาทิสุเวปัสสังนะมานาสัมมิปุราโหติตากินาเยนาตานุโมทันติวัยยาวัจจังกโรติวาเตนะรักตินาโอนาเตปิปุญญาสัพพะคิโนตัสมานะเวนะปัจจิปันนะเจโตยะตตินังมหังวรังปุญญาภิปรโลทัสมิภะปิอาโหติปันนินานิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสกาสุขีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสกาสุขีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุอาเวนัสสกาสุขีภวันตุเตตังสนะกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจามิตังสีลากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจามิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังยินจิตุสารกะตาปังกัมมังสัพเพหิกะเตหิกะตังปุญญังโมอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอาสามิงาเนอาดิกาตาติกายุกัสสะกะโหนโตสัพพะสังฆานังสุขีอาตานังปาริหารันตุมาตาพิตาสุขิตาโหนโตปะปามุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุจันตุสัพเพกาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุจันตุสัพเพปัตตาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุจั
จันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยสุขิกาหุนตุตุกะปังโกจันตุสัพพะสัพพะตินังสาอิจันตุโอวันตามิสุธรรม สัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิธัมมังสัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิสังฆังสัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิโลปัจจายาจาริเยสัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิอาราเมปัสสสิมายังสัพพังเนโรสังฆังมาทังเทวันเทวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะเทโสปะติติตาสาวิราคาตุมหาโพธิพุทธะโลภังสักการังสัทธานาคโลเกเทวะโลเกรัมมะโลเกกัมปุทิเตลังกาทิเตสาวิราคาตุโยเกสาคาตุโยอาระหันตาคาตุโยเจติยังกันทะปุติจักขุราเสติสาหัสเสอัมมะขันเกสะเปสัมภาระเจติยังอะหังวันตามิภัสโสการร้อยประมาณหลวงปู่ลูกและพ่อเจ้าคณะอำเภอในเวลาเดินวันตามิวันเตสามาให้มันกัดผมไปเลยมาทังเมวันเตมยังกังปุญญังสามินาอนุโมทิตาวังสามินากังปุญญังไม่อันตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโลสุขังภะลังสาธุเจ้ามีมนต์ฝากลูกเลยเนี่ยมีมนต์ลูกมีมนต์ฝากลูกเลยเจ้าของสลากโยกตั้งแต่เบอร์159ยกต้นสลากออกไปของมันไปผักไต้พอผักไต้ไปตั้งไว้เดินเด้อไปเอาสลากโยกมาใบสีเหลืองยอดตั้งแต่ปันขึ้นเนี่ยเอาไปผักไต้ปันปอนไม่เสร็จอ่ะเส้นสีเหลือง50%นะแบงค์ต้องลุงบอก50%อ่ะเส้นสีเหลืองได้ครับเดี๋ยว20%ของพี่50%